ต้องจัดให้มีผู้รับผิดชอบควบคุมการปฏิบัติตามมาตรการโควิดฟรีเซตติ้งและมาตรการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัดทั้งนี้กรุงเทพมหานครได้จัดชุดปฏิบัติการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับประชาชนและผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตให้เปิดบริการโดยเฉพาะการจำหน่ายและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่เกินเวลา 24 นาฬิกางดกิจกรรมดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก้วเดียวกันการสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีเพื่อความปลอดภัยทั้งผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการทั้งนี้ชุดปฏิบัติการจะออกตรวจติดตามสถานประกอบการทุกแห่งอย่างต่อเนื่องให้ครบ 100% ภายใน1 สัปดาห์นายกรัฐมนตรีเตรียมเป็นประธานเปิดงานสัมมนาวิชาการระดับชาติเรื่องความปลอดภัยทางถนนเช้าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นประธานในพิธีเปิดงานสัมมนาวิชาการระดับชาติเรื่องความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ 15 ณ ศูนย์ประชุมวายุพักถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครโดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผลักดันติดตามประเมินผลควบคู่บังคับใช้ด้านกฎหมายเพื่อความปลอดภัยเพื่อให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายลดการเสียชีวิตให้เหลือ 12 คนต่อแสนประชากรให้ได้ภายในปี 2570 นำไปสู่การสร้างระบบวิถีแห่งระบบที่ปลอดภัยเกิดเป็นวัฒนธรรมความปลอดภัยของประเทศภายใต้ทศวรรษใหม่วิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยต้องมาก่อนทั้งนี้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนได้จัดทำแผนแม่บทความปลอดภัยทางถนนฉบับที่ 5 พศ 2565 ถึง 2570 โดยมีจุดเน้นแก้ไขสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนและการเสียชีวิตซึ่งผลสรุปจากการจัดงานสัมมนาในครั้งนี้จะประมวลความรู้และจัดทำข้อเสนอนโยบายต่อศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมการสัมมนาผ่านระบบออนไลน์และมีการถ่ายทอดผ่าน Facebook Live ของศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปและในช่วงค่ำวันเดียวกันนายกรัฐมนตรีจะเดินทางร่วมการประชุมนิเคอิฟอรัมครั้งที่ 27 ที่ประเทศญี่ปุ่นพร้อมแสดงวิสัยทัศน์ในการประชุมเพื่อความร่วมมือและก้าวข้ามผ่านความท้าทายร่วมกันของภูมิภาคเอเชียเวทีการประชุม International Conference on the Future of Asia หรือ Nikkei Forum ครั้งที่ 27 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 พฤษภาคมนี้นายธนากร วังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเข้าร่วมการประชุมตามคำเชิญของบริษัทนิเคอิซึ่งเป็นสื่อรายใหญ่และมีอิทธิพลมากที่สุดในกลุ่มนักธุรกิจญี่ปุ่นโดยถือเป็นการเข้าร่วมประชุมครั้งแรกก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีได้เข้าร่วมการประชุมนิเคอิฟอรัมครั้งที่ 26 เมื่อปี 2564 ผ่านระบบการประชุมทางไกลซึ่งการประชุมครั้งนี้หัวข้อหลักของการประชุมคือการทบทวนบทบาทของเอเชียในโลกที่แบ่งฝ่ายจะมีผู้แทนระดับสูงของประเทศต่างๆเข้าร่วมการประชุมด้วยเช่นนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์รองนายกรัฐมนตรีเวียดนามและอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียประธานาธิบดีศรีลังกานายกรัฐมนตรีกัมพูชานายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและนายกรัฐมนตรีบังกลาเทศโดยในการประชุมครั้งนี้นายกรัฐมนตรีจะใช้โอกาสนี้ในการแสดงวิสัยทัศน์ของไทยในการรับมือกับความท้าทายและความชะงักงักของภูมิภาคเอเชียรวมถึงการก้าวข้ามสถานการณ์ความท้าทายต่างๆที่ทุกฝ่ายต้องทำงานร่วมกันเพื่อให้ภูมิภาคเอเชียคงความเข้มแข็งต่อไปนายกรัฐมนตรีมีประเด็นที่จะนำเสนอในที่ประชุมเพื่อส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยเพื่อหาโอกาสร่วมมือและช่องทางในการรับมือกับความท้าทายที่สร้างความชะงักงันต่างๆเพื่อสนับสนุนความร่วมมือต่อการสนองตอบต่อความชะงักงันของภูมิภาคเอเชียและไทยอาทิการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจการสนับสนุนระบบผู้ภาคีความยั่งยืนและความสมดุลเพื่อกระตุ้นการก้าวข้ามสถานการณ์ความท้าทายต่างๆและยังคงเป็นความเข้มแข็งในภูมิภาคเอเชียโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่าในการเยือนประเทศญี่ปุ่นครั้งนี้นายกรัฐมนตรีจะได้พบหารือกับนายคิชิดะฟูมิโอะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นอีกครั้งหลังจากที่นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1-2 พฤษภาคมที่ผ่านมาวาสนาตระเกตรายงานรัฐบาลผลักดันมาตรการจัดการบรรจุภัณฑ์ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนให้เกิดขึ้นในประเทศตั้งเป้าบรรจุภัณฑ์ทุกประเภทจะสามารถย่อยสลายได้70%ภายในปี 2030 งานสัมมนาพิเศษเรื่อง EPR ทางรอดของธุรกิจไทยและการมุ่งสู่เศรษฐกิจหมุนเวียน
จัดโดยกรมควบคุมมลพิษร่วมกับสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อมหมุนเวียนและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยวันนี้โดยนายอัธพลเจริญชันษาอธิบดีกรมควบคุมมลพิษกล่าวว่ากรมควบคุมมลพิษพร้อมให้การสนับสนุนเรื่องของความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นของผู้ผลิตเพราะเชื่อมโยงกับหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนส่งผลให้เกิดความคุ้มค่าของผู้ผลิตสินค้าและบรรจุภัณฑ์ผู้บริโภคที่ไม่ต้องมาแบกรับภาระเรื่องของความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นของผู้ผลิตมากเกินไปผู้รับซื้อของเก่าหรือซาเล้งผู้ที่ทำกระบวนการรีไซเคิลหรือแปรรูปเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งซึ่งวงจรระบบนี้ต้องคุ้มค่ากับการลงทุนเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์สิ่งสำคัญประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ได้อย่างไรถือเป็นโจทย์ที่ท้าทายอย่างมากเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำได้ในเวลาสั้นๆดูได้จากการขอความร่วมมือประชาชนเริ่มต้นคัดแยกขยะจากครัวเรือนยังไม่ประสบความสำเร็จจึงต้องทำไปพร้อมกันในทุกส่วนถึงจะก้าวไปได้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเห็นถึงความสำคัญตั้งทำการขับเคลื่อนการจัดการบรรจุภัณฑ์ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วยหลักการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิตเพื่อที่จะกำหนดร่างกรอบแนวทางและมาตรการในการจัดการบรรจุภัณฑ์ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนรวมไปถึงเรื่องของเสนอกลไกทางด้านเศรษฐศาสตร์แล้วก็พัฒนากฎหมายเพื่อใช้ในการบริหารจัดการบรรจุภัณฑ์ขับเคลื่อนการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดการบรรจุภัณฑ์ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนด้านนายจิรัตน์อิสรางกูลณอยุธยาผู้อำนวยการส่วนยุโรปกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกล่าวว่ากฎระเบียบทางการค้าของสหภาพยุโรปให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดพร้อมกำหนดขอบเขตและการจัดทำวัสดุบรรจุภัณฑ์สารที่ใช้ผลิตอีกทั้งส่วนประกอบต่างๆที่ต้องมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคโดยเฉพาะกลุ่มพลาสติกรวมถึงสิ่งเหลือใช้ย่อยสลายได้ทางชีวภาพพร้อมตั้งเป้าบรรจุภัณฑ์ทุกประเภทจะสามารถย่อยสลายได้70%ภายในปี 2030การออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ผลิตจากวัสดุที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพภายในปี 2024 อยากจะให้ EPR มีผลบังคับใช้ที่เข้มงวดมากกว่าเป็นสิ่งที่ดำเนินด้วยความสมัครใจนอกจากนี้กำหนดเป้าหมายให้กับสหภาพยุโรปในการรีไซเคิลจะเห็นว่าสำหรับบรรจุภัณฑ์ทุกประเภทจากเดิมที่มีเป้าหมายที่จะให้รีไซเคิลได้ 55% ภายในปี 2030 ก็จะให้เพิ่มไปถึง 70%สำหรับพลาสติกเพิ่มจาก 25 เป็น 55 ไม้ 15 เป็น 30 อลูมิเนียมจากเดิมที่ไม่มีเป้าหมายให้มีเป้าหมายเมื่อปี 2030 ที่60%สำหรับแก้วจาก 60 เป็น 75 แล้วก็พวกกล่องกระดาษต่างๆเพิ่มขึ้นเป็น 85% ในปี 2030 สำหรับรูปแบบของบรรจุภัณฑ์และการรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อมนายโกสิทธิ์สุขสิงห์รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกล่าวว่าสภาอุตสาหกรรมในฐานะหน่วยงานเอกชนพร้อมตอบสนองนโยบาย BCG ของรัฐบาลสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนและสร้างมูลค่าต่างๆเข้าสู่ชุมชนปิยาพันธ์ยังเทียนรายงานคณะรัฐมนตรีอนุมัติดำเนินโครงการที่พักอาศัยผู้สูงอายุรามาธนารักษ์วงเงินงบประมาณกว่า 1,345 ล้านบาทนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้กรมธนารักษ์และบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดดำเนินโครงการที่พักผู้สูงอายุรามาธนารักษ์บนที่ดินราชพัสดุจังหวัดสมุทรปราการกรอบวงเงินประมาณกว่า 1,345 ล้านบาทซึ่งจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างโครงการเมื่อมีผู้เช่าห้องพักแล้วทั้งหมดเท่านั้นซึ่งปัจจุบันมีผู้สูงอายุสนใจจองสิทธิ์เช่าพักอาศัยแล้ว 1,310 รายโดยผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆเช่นสิทธิการพักอาศัย30 ปีสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพสาระสำคัญของโครงการที่พักอาศัยผู้สูงอายุรามาธนารักษ์เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีที่พักอาศัยพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิตรวมทั้งยังเป็นการพัฒนาและใช้ประโยชน์จากที่ดินราชพัสดุที่ว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดและเปิดโอกาสทางธุรกิจและช่องทางการหารายได้ให้กับบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดและรัฐบาลวันนี้มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวออกให้บริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิที่หมู่ 2โรงเรียนบ้านหนองไฮโคกสง่าตำบลห้วยไร่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชุมพรที่หมู่ 11โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านพันวานตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดเชียงรายที่หมู่ 2บ้านศรีมงคลตำบลศรีโพเงินอำเภอป่าแดดจังหวัดมหาสารคามที่หมู่ 9วัดวารินทราวาสตำบลท่าตูมอำเภอเมือง
จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่หมู่ 7 โรงเรียนบ้านคลองวายตำบลตะกุกเหนืออำเภอวิภาวดี จังหวัดหนองคายที่หมู่ 1 บ้านโพตากตำบลโพตากอำเภอโพตากจังหวัดหนองบัวลำพูที่หมู่ 4 บ้านโนนสวรรค์ตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางส่วนหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่เพื่อประชาชนด้อยโอกาสมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจะออกให้บริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่หมู่ 1โรงเรียนนาปู่ป้อมตำบลนาปู่ป้อมอำเภอปางมะผ้าและที่หมู่ 4โรงเรียนบ้านน้ำฮูนผาเสือตำบลนาปู่ป้อมอำเภอปางมะผ้าจึงขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวไปรับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังไทยคู่ฟ้าค่ะรัฐบาลพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรองรับสังคมผู้สูงอายุโดยอนุมัติโครงการที่พักผู้สูงอายุรามาธนารักษ์บนที่ดินราชพัสดุในจังหวัดสมุทรปราการสำหรับผู้สูงอายุสัญชาติไทยที่มีอายุไม่ต่ำกว่า58ปีในวันจองหรือมีอายุ60ปีขึ้นไปในวันเข้าพักอาศัยจริงโดยผู้สูงอายุในโครงการจะได้รับสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพเช่นกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินในระดับไม่รุนแรงสามารถใช้ห้องพยาบาลได้ตลอด24ชั่วโมงกรณีเข้าสู่ภาวะที่ต้องพึ่งพิงอาศัยในห้องพักได้โดยมีญาติหรือผู้ดูแลกรณีไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในระยะยาวหรือเจ็บป่วยและเข้าสู่ระยะสุดท้ายของชีวิตจะได้รับการดูแลในสถานบริบาลผู้สูงอายุรามาธิบดีทั้งนี้เป็นโครงการนำร่องเพื่อพัฒนาที่พักอาศัยที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุแบบครบวงจรค่ะสื่อสารภารกิจรัฐบาลกับสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเราจะสืบสารรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปพระปฐมบรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่4พฤษภาคมพุทธศักราช2562ข้าราชการต้องแยกเรื่องส่วนตัวออกจากตำแหน่งหน้าที่และยึดถือประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนสารประโยชน์ของชาติและปวงประชาอีกหนึ่งหัวข้อเรื่องจริยธรรมที่ข้าราชการพลเรือนทุกคนพึงควรปฏิบัติทำความดีเพื่อชาติไทยขณะนี้เวลา 7:16 นาทีต่อไปเสนอข่าวต่างประเทศเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกล่าววันนี้ว่าสาธารณรัฐเช็กออสเตรียและสโลวีเนียรายงานผู้ติดเชื้อโรคฝีดาษลิงเป็นครั้งแรกหัวหน้าหน่วยงานโรคติดเชื้อของสาธารณรัฐเช็กกล่าวว่าตรวจพบโรคฝีดาษลิงในชายคนหนึ่งที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยทหารในกรุงปรากซึ่งเป็นไปตามที่คาดการเอาไว้แถลงการของสถาบันสาธารณสุขแห่งชาติระบุว่าผู้ป่วยแสดงอาการของโรคหลังกลับจากเทศกาลดนตรีในเบลเยียมช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในเมืองหลวงของออสเตรียระบุว่าชายคนหนึ่งซึ่งรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลในกรุงเวียนนาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีอาการของโรคฝีดาษลิงรวมทั้งมีไข้ซึ่งได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อโรคดังกล่าวด้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสโลวีเนียกล่าวว่าชายคนหนึ่งแสดงอาการของโรคหลังกลับจากหมู่เกาะคานารีและได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อฝีดาษลิงทั้งนี้ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลายประเทศในยุโรปและอเมริกาเหนือรวมทั้งอังกฤษฝรั่งเศสและสหรัฐรายงานผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงซึ่งเป็นโรคประจำถิ่นในหลายพื้นที่ของแอฟริกาอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่การแพทย์กล่าวว่ามีความเสี่ยงต่ำที่โรคดังกล่าวจะแพร่ระบาดเป็นวงกว้างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กลายเป็นประเทศแรกของอ่าวอาหรับที่ประกาศผู้ติดเชื้อโรคฝีดาษลิงเมื่อวานนี้พร้อมยืนยันว่าได้เตรียมการรับมืออย่างเต็มที่ต่อการระบาดของโรคดังกล่าวสื่อรายงานว่าเชื่อว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นประเทศที่2ของประเทศตะวันออกกลางที่พบการติดเชื้อโรคฝีดาษลิงหลังอิสราเอลพบการติดเชื้อโรคดังกล่าวก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่กระทรวงสุขภาพและการป้องกันของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กล่าวว่าผู้ติดเชื้อเป็นหญิงวัย29ปีที่เดินทางมาจากแอฟริกาตะวันตกและได้เข้ารับการรักษาแล้วทั้งนี้โรคฝีดาษลิงซึ่งปกติไม่ทำให้ผู้ป่วยถึงแก่ชีวิตสามารถทำให้ผู้ติดเชื้อมีอาการไข้สูงปวดกล้ามเนื้อต่อมน้ำเหลืองโตหนาวเย็นอ่อนแรงและมีผื่นคันคล้ายอิสุกอิสัยบนมือและใบหน้า
สหภาพยุโรประงับการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากยูเครนซึ่งได้รับความเสียหายจากสงครามบรรดารัฐมนตรีของประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ EU เห็นชอบที่จะระงับการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าทั้งหมดจากยูเครนเพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจของยูเครนหลังถูกรัสเซียรุกรานนายวอลดิส ดอมบอฟสกิสรองประธานคณะกรรมาการยุโรปกล่าวว่าการระงับดังกล่าวเป็นมาตรการชั่วคราวซึ่งจะทำให้ง่ายขึ้นสำหรับยูเครนในการทำการค้าอย่างต่อเนื่องท่ามกลางการเผชิญการกระทำที่ก้าวร้าวของรัสเซียและจะให้การสนับสนุนในภาพรวมต่อเศรษฐกิจของยูเครนซึ่งการค้าทวิภาคีระหว่าง EU กับยูเครนมีมูลค่า 52,000 ล้านยูโรหรือ 56,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อปีที่แล้วขณะที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF เตือนว่าการโจมตีของรัสเซียจะเป็นสาเหตุให้เศรษฐกิจยูเครนพังทลายลงถึง35%ในปีนี้นายแพทย์ทีโดส อัดฮานอม เกเบเยซุสซึ่งเป็นชาวแอฟริกันคนแรกที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้รับเลือกให้เป็นผู้อำนวยการ WHO เป็นสมัยที่ 2 หลังไม่มีเสียงคัดค้านสื่อรายงานว่านายทีโดสได้รับเสียงสนับสนุนมากกว่า2ใน3ของผู้ลงคะแนนเสียงขณะที่แหล่งข่าวในห้องลงคะแนนเสียงแบบลับกล่าวว่าเขาได้รับเสียงสนับสนุน155เสียงจากทั้งหมด160เสียงต่อไปติดตามรับฟังข่าวกีฬาค่ะนายธนกร วังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีชื่นชมความสำเร็จของทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่31ที่ประเทศเวียดนามจากผลงานคว้ามาได้92เหรียญทอง102เหรียญเงิน138เหรียญทองแดงพร้อมทั้งมีนักกีฬาสร้างสถิติใหม่ในบางประเภทการแข่งขันเป็นความภาคภูมิใจของชาติในการพัฒนาทรัพยากรบุคลากรด้านกีฬานายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการบูรณาการผลักดันศักยภาพนักกีฬาไทยให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องซึ่งรัฐบาลพร้อมสนับสนุนการแข่งขันทุกระดับทั้งนี้นักกีฬาที่ยังไม่ประสบความสำเร็จไม่ต้องเสียกำลังใจให้ถือว่าทำหน้าที่ที่ดีที่สุดเพื่อประเทศชาติแล้วทางด้านดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการเตรียมทัพนักกีฬาไทยเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่32ในปีหน้าที่ประเทศกัมพูชาการเก็บตัวฝึกซ้อมจะทำต่อเนื่องเหลือเวลาอีกไม่ถึงปีสำหรับการเตรียมความพร้อมเชื่อว่าจะมีความสนุกตื่นเต้นเนื่องจากกัมพูชาไม่ใช่ชาติที่ตั้งเป้าครองเจ้าเหรียญทองนักกีฬาไทยต้องเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดพลเอกเดชาเหมกระสีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าจากผลงานนักปั่นไทยในกีฬาซีเกมที่คว้ามาได้3เหรียญทอง2เหรียญเงิน4เหรียญทองแดงเกินเป้าหมายที่วางเอาไว้ส่วนที่พลาดไปต้องมาทบทวนและแก้ไขเนื่องจากในระยะเวลาอันใกล้นี้มี2รายการสำคัญก็คือกีฬาซีเกมที่กัมพูชาและเอเชียนเกมครั้งที่19ที่นครหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งคาดว่าจะแข่งขันในปีหน้าเช่นเดียวกันสำหรับเงินรางวัลอัดฉีดกีฬาซีเกมจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเหรียญทอง 300,000 บาทเหรียญเงิน 150,000 บาทและทองแดง 75,000 บาทคาดว่าไม่ต่ำกว่า120ล้านบาทการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษเตรียมจัดการแข่งขัน SAT ศรีสะเกษฟุตบอลอินวิเทชั่นนัดอุ่นเครื่องเก็บคะแนนสะสมฟีฟ่าแรงกิ้งระหว่างทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่อันดับ111ของโลกพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานอันดับ134ของโลกดวลแข่งกันในวันศุกร์ที่27พฤษภาคมที่สนามกีฬากลางจังหวัดศรีสะเกษจะเปิดจำหน่ายตั๋วเข้าชมในวันแข่งขันที่หน้าสนามเวลา 13 นาฬิกาเทนนิสกรานด์สแลมคอร์ตดินเฟรนช์โอเพ่นที่โรลังการอสกรุงปารีสนักเทนนิสชั้นนำยังไม่พลาดโนวัค ยอโควิชมือหนึ่งของโลกจากเซอร์เบียผ่านเข้ารอบ2ไปพบกับอเล็กมันแคนจากสโลวาเกียขณะที่ราฟาเอลนาดาลเต็ง5จากสเปนเข้าไปพบกับกอลังตินมูสเตสเจ้าถิ่นฝรั่งเศสส่วนอีกาสเวเทคมือหนึ่งของโลกฝ่ายหญิงชาวโปแลนด์ผ่านเข้ารอบ2หรือ64คนพบกับอดิสันริสจากสหรัฐอเมริกาพงษ์เกษมสมศุขรายงานต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะกรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศทั่วไปร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านภาคเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรสำหรับพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรสุโขทัยและตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีนครพนมสกลนครมุกดาหารนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีสุพรรณบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกและปราจีนบุรีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ปัตตานียะลาและนราธิวาสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงาตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 3:05 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร9เซนติเมตรและเวลา 13:38 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง53เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 10:16 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง32เซนติเมตรและเวลา 19:40 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง14เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:40 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:39 นาที1 นาทีกับกปท.ผู้ขับขี่บางรายเตรียมอาหารหรือของว่างมาทานบนรถขณะขับขี่ซึ่งนอกจากมีส่วนในการลดสมาธิการขับขี่แล้วยังยากต่อการควบคุมเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเพราะผู้ขับขี่จะเหลือมือสำหรับการจับพวงมาลัยเพียงข้างเดียวทำให้ไม่ถนัดในการหักหลบได้ทันท่วงทีหากเกิดเหตุกระทันหันนอกจากนี้ความมันของอาหารอาจเลอะเปื้อนพวงมาลัยทำให้พวงมาลัยลื่นกว่าปกติจนบังคับได้ไม่ถนัดและอาจเกิดอุบัติเหตุได้สุภาพสตรีที่ยังนิยมแต่งหน้าบนรถขณะรถติดอาจเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะหากผู้ขับขี่ต้องออกรถขณะที่ยังแต่งหน้าไม่เรียบร้อยผู้ขับขี่ก็จะพะวงกับใบหน้าที่ยังสวยไม่สมบูรณ์สมาธิในการขับขี่ก็จะลดลงเพราะขับไปก็จะมัวมองกระจกเพื่อส่องดูหน้าตัวเองโดยไม่รู้ตัวและบางครั้งอุปกรณ์การแต่งหน้าเช่นลิปสติกตลับแป้งอาจจะตกหล่นบนพื้นขณะรถวิ่งก็จะยิ่งเสียสมาธิในการขับขี่จนอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันครับด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าแพลมและพลอมแพลมคำว่าแพลมเขียนสระแอพอพานลอลิงมอม้ามีความหมายว่าแลบออกมาเช่นทุเรียนภูนี้เนื้อบางมากเห็นเม็ดแพลมออกมาเสื้อตัวนี้คอกว้างไปใส่แล้วเห็นสายเสื้อชั้นในแพลมออกมาความหมายที่2มีความหมายว่า
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์053-226-058-053-810-406-053-943-691ความเจริญมั่นคงอยู่ที่ความเสียสละอดทนมั่นคงแข็งแรงแสวงหาความรู้ต่อสู้อุปสรรคกำจัดสิ่งเสี่ยงติดเสริมสร้างชีวิตพอมีพอเพียงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งให้ใช้ชีวิตพอมีพอเพียงเราก็อยู่กันได้เพราะฉะนั้นคนไทยต้องสมัครสมานสามัคคีหันหน้าเข้าหากันปรึกษาหากันรักกันฉันพี่น้องเราก็จะอยู่ได้เพราะเวลานี้ยุคโลกาภิวัตน์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางขนบธรรมเนียมจริตประเพณีบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้นึกถึงบรรพบุรุษของชาติว่าบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเราได้สั่งสมอบรมลูกหลานของคนไทยทุกคนให้ตั้งอยู่ความสามัคคีมีความสมัครสมานกลมเกลียวเมตตาปราณีเอื้ออารีเอื้ออาทรในราชการเวลานี้ประเทศชาติของเราก็เจริญมั่นคงเพราะเหตุว่าคนไทยรวมน้ำจิตน้ำใจกันสร้างสรรค์ความเจริญงอกงามเพื่อความเจริญงอกงามแก่ชาติพระพุทธศาสนาสำนักงานของพระมหากษัตริย์ ธรรมะข้อคิดจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่นธรรมะเพื่อประชาชนถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ปัญญาปรมัตติกาจารย์จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่านรำ31 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรือง
จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าในบุญธรรมสารคาหลวงเมืองเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษาเจริญสุขศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการธรรมประทีปส่องต่างก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมแห่งครั้งหนึ่งวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่เป็นวันพุธที่25เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช2565ซึ่งตรงกับเดือน8เหนือเดือน6ใต้แรม10ค่ำญาติโยมวันนี้ก็เดือนพฤษภาก็ย่างเข้ามาปลายเดือนแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่25ทุกเดือนของปีก็จะมีการประชุมคณะสงฆ์ของจังหวัดเชียงใหม่ทุกครั้งที่ผ่านพ้นมาก็มีการประชุมหรือว่าทางออนไลน์คอนซัลเลนต์หรือว่าออนไลน์แต่วันนี้ยังมีการประชุมที่วัดเจ็ดยอดวัดเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่มีการประชุมเจ้าคณะพระสังฆาธิการระดับการปกครองเจ้าคณะจังหวัดรองจังหวัดเจ้าคณะอำเภอรองอำเภอและก็เลขานุการของอำเภอทุกอำเภอหลวงพ่อก็จะได้เดินทางเข้าไปประชุมที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ประมาณสัก9 โมงก็ไปเพลพวกกลางตางเที่ยวเชียงดาวแม่แตงแล้วก็จะได้ไปร่วมประชุมและค่ำคืนวันนี้ก็จะได้กลับมาแสดงธรรมเทศธรรมหน้าที่ศพของเจ้าเถนเจ้าอาวาสวัดห้วยหมักเลี่ยมซึ่งเป็นคืนสุดท้ายในค่ำคืนวันนี้โดยมีคณะสงฆ์ทุกตำบลของอำเภอฝางเฮาได้ร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอันนี้ก็เชิญชวนญาติโยมมีโอกาสและเวลาก็ไปร่วมกันทำบุญสุนทานวันพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมเพลิงหน้าที่บ้านห้วยหมักเลี่ยมวัดสำนักสงฆ์บ้านห้วยหมักเลี่ยมก็แจ้งข่าวบุญข่าวกุศลการมรณภาพของตุเจ้าพระสงฆ์ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบเพื่อจะได้ร่วมด้วยช่วยกันในการทำบุญสนทานส่งสการตานคาบในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธร่วมกันมีความสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวทำบุญสุนทานร่วมกันวันนี้ญาติโยมก็จะได้ร่วมประชุมที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ว่ากลับมาก็เลิกประชุม4 โมง 5 โมง 6 โมง 7 โมง 7 โมงก็จะได้ขึ้นไปที่สำนักสงฆ์บ้านห้วยหมากเลี่ยมอยู่ตำบลบ้านปิ่นในวันนี้
ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายก็อากาศท้องถิ่นบันนี้ก็ครึ้มๆเหมือนกันฝนก็พอจะมีแต่ว่าฝนตกฝนซึงที่ผ่านพ้นไปนั้นทำให้น้ำฝนน้ำฟ้าเนี่ยไปค้างอยู่ตามภาชนะต่างๆนะญาติโยมนะภาชนะต่างๆเป็นยางรถยนต์เก่าเป็นถ้วยโถโอชามในบ้านในจองในวัดในวาช่วยกันสอดส่องดูแลเพราะเป็นเหตุนำพาของโรคไข้ป่าไข้มาเรียของยุงนะญาติโยมมันไปเพาะเชื้อไปเกิดที่น้ำขังไข่แล้วก็เกิดได้เวยไข่ก็นักด้วยหนอนยุงนี่ทางอสม.ทุกหมู่บ้านอาสาสาธารณสุขทุกหมู่บ้านก็คงจะได้ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ข่าวสารที่มาแต่คงจะมาถึงเมืองไทยเตื้อก็คือข่าวไข้ระบาดลิงญาติโยมไข้ระบาดลิงเกิดขึ้นต่างประเทศก็ยังโจทย์จันกันว่าจะมาถึงเมืองไทยเมื่อใดเราต้องเฝ้าระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยหลังจากที่โควิด-19 นี่ก็ยังบ่ให้จางหายไปเตื้อยังมีติดกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันมันอยู่ที่คนและสุขภาพของคนเฮาในปัจจุบันอย่าอดรนทนต่อสู้กับสิ่งที่ได้รับผลกระทบนี้ได้มากน้อยแค่ไหนญาติโยมบางคนก็ตายแต่หนุ่มบางคนก็ตายเท่าบางคนก็ตายทลามบังเคิมเมื่อได้รับผลกระทบจากโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเราก็ต้องดูแลตัวเองดูแลตัวเก่าจะไปฮื้อทำตัวเองตัวเก่าเนี่ยเปลืองญาติโยมคำว่าเปลืองนั้นบ่ดูแลไปกินอย่างเอาเบาไปกินน้ำกินไฟเปิ้นบอกเปิ้นกล่าวเปิ้นเตือนว่าอันนี้มันเป็นพิษเป็นภัยบ่เชื่อแน่ไปลักสูบยาสูบบุหรี่ไปกินเหล้าท่วมปอดท่วมตับเมื่อร่างกายเขายังสมบูรณ์อยู่นี่ญาติโยมมันเป็นอย่างที่นะร่างกายมันสมบูรณ์ลูกมันต่อต้านโรคได้ถ้าโรคร่างกายมันทดถอยลงเมื่อใดเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นภาวะจำยอมที่ต้องไปรักษาโรงพยาบาลมีเงินมีทองมีสวัสดิการต่างๆก็ไปเสี่ยงกับโรคภัยไข้เจ็บดีหมดเพราะฉะนั้นเปิ้นจึงบอกเป็นฐานเบื้องต้นการต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บคือเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและออกกำลังญาติใหญ่ออกกำลังเป็นประจำอยู่ตลอดเวลาว่าจะไปนอนนักเกินไปวันหนึ่งนะญาติโยมคือเอ็กเซอร์ไซส์นี้เป็นภาษาฝรั่งคือออกกำลังเคลื่อนไหวในตัวเองแล้วก็ต้องดูว่ามันกินนักมันอ้วนเกินไปมันไปกินน้ำหวานเดี๋ยวก็หิวอันนั้นมาหิวอันนี้มากินเนี่ยญาติโยมต้องพิจารณานะมองตัวเก่าตัวเองตัวว่าผลกระทบที่เกิดจากสภาวะสิ่งแวดล้อมกับหมู่เฮาและท่านทั้งหลายนี่ต้องระมัดระวังและแถมอย่างหนึ่งญาติโยมอาหารประจำท้องถิ่นฤดูกาลที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี่คือเห็ดหอนเห็ดหอนหน่อหางนางไม้เกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันเราจะไปเอาเห็ดมาต้มเห็ดมาแกงต้องรู้แหล่งที่มา ต้องรู้แหล่งที่มาเห็ดทอบกำลังเกิดขึ้นมาแปลงหน่อยเห็ดทอบนี่เห็ดทอบเห็ดแดงเห็ดขอนเห็ดคนวันนั้นลูกจังใหม่มาลูกมอป้ามาวันซืนนี่แหละเนาะวันซืนที่ปางโม่ในเปิ้งก็แวะดูเห็ดที่มันออกก็คือ
เฮ็ดลมหยัดเฮ็ดลมนี่เป็นจีนี่ขายว่าอันจานเท่าไรนี่ตัวจาน50 บาทว่ะบดโตแปลงเหมือนกันเด้อถ้ามันเป็นบานนั่นก็จาน30จานถ้าเฮ็ดลมบานนี่เปิ้นเอามาตำน้ำพริกเนอะญาติโยมตำน้ำพริกเฮ็ดลมใส่พริกหนุ่มใส่หอมใส่กะปิรอแลเหี่ยหน่อยแล้วก็ตำเสร็จแล้วก็เอาไปหมกหรือบางอันเอาไปเจ้าไปคั่วนะไปเจ้าไปคั่วคือมันสุกเหี่ยหน่อยนี่นะพริกเฮ็ดลมกับบะแตงกับผักลวกกาน้ำพริกเฮ็ดลมนี่ถ้าเป็นจีเป็นอย่างมันก็เอามาพัดเอามาต้มนี่ก็อู้ถึงเฮ็ดถึงหอนในปัจจุบันก็ต้องรู้แรงที่มาเด้อญาติโยมคนเบื่อเฮ็ดก็มีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเฮ็ดไข่ห่านนี่มันเกิดมาจากท้องถิ่นอาจจะเกิดมาจากพวกออกมาจากต้นเกี้ยต้นเกี้ยต้นสนเนี่ยอันนี้จังมีพิษออกมาจากสวนส้มสวนส้มเฮ็ดที่มันเกิดมาจากสปอร์มันสะสมมันไปดึงดูดเอาอย่างต่างๆเข้าไปสะสมในตัวใบเฮ็ดตัวต้นเฮ็ดต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันอาหารประจำท้องถิ่นนอแหมญาติโยมนอเนี่ยเมื่อนี้นอในดินนะนอบูนนอในดินไปเสาะไปขุดไปกุ่นเอาโรคประจำตัวเฮาที่เปิ้นแนะนำว่าจะไปกินนอเด้อเนี่ยเช่นว่าโรคเกาต์เบาหวานโรคปวดกระดูกโรคอย่างเดียวนะญาติโยมนอนี่มันมีพิษเหมือนกันนะถ้าเขาจะกินก็กินให้เตื้องญาติโยมกินเหี่ยเตื้องกินเหี่ยลองดูมันปวดก่อนอนางห่างไม้สิ่งที่ยาที่เป็นระคายปิดนอนนั่นคือพักยอยนางญาติโยมพักยอยนางญาติโยมทางบ้านคงจะมีก็ที่บนสำนักวิปัสสนานี่นักนะพักยอยนางอันนี้เฮาก็เก็บเอาไว้มาตำกับน้ำพริกละเลงใส่แกงนอพักยอยนางญาติโยมนะนี่แก้พิษนอนี่ก็อู้จาเรื่องของสภาพท้องถิ่นอาหารการกินที่อยู่ที่อาศัยฝนตกหลายวันเอาผ้าไปตึงไปตากมันเด้อผ้าจะเพื่อมันมักมันหมมญาติโยมผ้ามักหมมเลยเหม็นตึงตัวเองตัวเก่าบาซาบนะตัวเก่าบาซาบที่นอนหมอนมุ้งก็อย่างนั้นหมอนขี้ไข่นี่ก็ยังเป็นยังนะนอนเนี่ยบาซาบตัวเก่านี่มันมาเหม็นลูกถ้าเปิ้นอยู่ใกล้อยู่หิมเหม็นละอย่างการสูบบุหรี่เหมือนกันญาติโยมหลวงพ่อนี่บสูบมาเมินละก่อนก็สูบถ้าคนสูบสัก50 เม็ดเนี่ยสัก30 เม็ดได้กลิ่นพอดีนะได้กลิ่นคนกินเหล้าเมายาก็เหมือนอยู่ใกล้สัก3 วานี่ก็ได้กลิ่นละเหม็นแล้วก็เจ็บหัวงวบนี่เขาก็อดทนอยู่ได้นะของตลาดตั้งปวงนี่ต้องฝึกหัดดัดเอาญาติโยมขยันหมั่นเพียรวันนี้จะเอาเรื่องปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ปกครองกรุงธนบุรีเปิ้นได้ไปปะจารึกวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพนะเปิ้นเขียนจารึกไว้คำปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเปิ้นว่าอันตัวพ่อชื่อว่าพญาตากทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนาถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชาแด่พระศาสนาสมณะพระพุทธโคดมให้ยืนยงคงท่วน 5,000 ปีสมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสมเจริญสมถะวิปัสสนาพ่อชื่นชมถวายบังคมรองพระบาทพระศาสดา
คิดถึงพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตราพระศาสนาฝากไว้ให้คู่กันญาติโยมนี่เป็นคำปณิธานของพระเจ้าตากสินมหาราชที่เปิ้นได้กู้ชาติร่วมกับพระนเรศวรมหาราชญาติโยมได้ต่อสู้ข้าศึกตำศึกขึ้นอยู่บนหลังม้าถือดาบฟาดฟันต่อสู้อริราชศัตรูป้องกันประเทศชาติบ้านเมืองกู้ชาติเพื่อจะเอาไว้แผ่นดินเนี่ยให้เป็นแผ่นดินของเจ้าพุทธญาติโยมนะพุทธศาสนาที่เรารับนับถือกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ญาติโยมได้เจริญรุ่งเรืองเข้ามาในแคว้นสุวรรณภูมิเฮาเกือบจะ 2,000 ปีได้เข้ามาเนี่ยนะเฮาก็นับถือกันเป็นทอดมาตั้งภาคเหนือไปอย่างทางภาคใต้ไปอย่างอีสานภาคอย่างได้มาผนวกกับวัฒนธรรมประเพณีได้ดีมากพุทธศาสนาเนี่ยญาติโยมเมื่อเรายอมรับนับถือแล้วไผจะมาแย่งมาชิงมาทำลายพุทธศาสนาเราเนี่ยก็ยอมตายนะยอมตายอย่างพระเจ้าตากเนี่ยเปิ้นยอมทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนานะถวายแผ่นดินเป็นพุทธบูชาญาติโยมให้แก่สมณะนักบวชชาวพุทธเฮาได้ปฏิบัติศีลธรรมกรรมฐานดุปฏิทานของเปิ้นนะญาติโยมนะเดียวคนเฮาบ่เดียวบ่ใครสนใจเนี่ยบ่ใครสนใจบ่เข้าวัดเข้าวาศาสนานี่เอาไว้ให้ก่อนวะขอเสาะว่าหากินก่อนวะญาติโยมเสาะว่าหากินนั่นกินนี่ปักกะวัมคืนบันบ่ไหว้พระสวดมนต์บ่ทำตนเป็นชาวพุทธที่ดีเนี่ยเฮาละเหลิงไปหน่อยนะละเหลิงและศาสนาอื่นที่เปิ้นมาเผยแพร่ญาติโยมมาเผยแพร่ในประเทศเฮาเนี่ยถ้าเอาไปเวิ่งไปกับศาสนาอื่นที่มาเผยแพร่จากต่างประเทศในประเทศพ่องก็ทำให้ประชาชนพี่น้องคนไทยชาวไทยเราแยกกันละเช่นว่าผัวไปศาสนาหนึ่งเมียไปศาสนาหนึ่งก็ยังมีนะครอบครัวญาติโยมเมื่อเราถือศาสนาแตกต่างกันไปเนี่ยความแตกแยกทั้งความคิดวัฒนธรรมประเพณีมันก็แยกกันไปตัวและความสมานสามัคคีเนี่ยก็บ่ค่อยจะมีละในบ้านในจองในครอบในครัวเฮาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำจะทำไปตามที่เขาเคารพนับถือถ้าเป็นอันเดียวอันหนึ่งกันเนี่ยนับถืออันเดียวกันจารีตประเพณีวัฒนธรรมศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธศาสนานี่ก็จะทำให้เฮาเนี่ยรักและกลมเกลียวมีทิฏฐิมีความเห็นเสมอกันอย่างผัวก็นับถือพุทธศาสนาเมียก็นับถือพระพุทธศาสนาส่งต่อไปถึงลูกถึงหลานญาติโยมส่งต่อไปถึงลูกถึงหลานถ้าเอามาแตกแยกต่างคนต่างความคิดบันับถืออย่างเดียวกันเนี่ยต่อไปเนี่ยประเทศชาติเราก็จะต้องแตกต้องแห่งกันไปแต่ในสมัยรัชกาลที่3ที่2ในสมัยกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยามีศาสนาอื่นลัทธิอื่นเปิ้นเผยแผ่เข้ามาแล้วก็แผ่อิทธิพลเข้ามาพระมหากษัตริย์ไทยเฮานี่ก็เปิ้นว่าเรามีศาสนาอยู่แล้วคนที่จะนับถือศาสนาอื่นนั่นก็แล้วแต่เขาแต่เฮาก็ต้องมองพอคนที่อยู่ต่างบนเฮาญาติโยมพ่อแม่บรรพบุรุษตลอดถึงพระบรมมหากษัตริย์
ต่างๆทุกๆพระองค์ล้วนแต่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างในกฎมนเทียนบานของระบบกษัตริย์ไทยว่าทุกพระองค์ต้องเป็นศาสนูปถัมภกและเป็นพุทธศาสนิกชนอย่าต้องบวชอย่างพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยต้องบวชต้องเราเป็นชาวพุทธและก็เป็นผู้อุปถัมภกย่อยกพระพุทธศาสนาเนี่ยญาติโยมนะรัชกาลที่9ที่ผ่านพ้นมาก็ทนุบำรุงพระพุทธศาสนารัชกาลที่10จะได้สืบสานต่อมาอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคำปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยเปิ้นกู้ชาติเพื่อพุทธศาสนาเพื่อให้เกิดมีวัดวาอารามเพื่อเกิดอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายตามท้องถิ่นอันนี้เอาก็สร้างบ้านแต่งเมืองสร้างวัดวาอารามแต่ก่อนนี่ญาติโยมพอหิมฝางนะริมแม่น้ำฝางนี่มีวัดห่างนักวัดห่างนักแต่ก่อนการสร้างวัดสร้างวาเปิ้นสร้างริมน้ำเป็นจะสร้างริมน้ำเพราะว่าการสัญจรมันมีรถลูกบ่มีรถมีรางก็ต้องเดินทางโดยทางเรือฝ่ายเรือจะมีชุมชนต่างๆตามริมน้ำแล้วก็เปิ้นสร้างวัดแล้วก็มีสัก10หลังคา20หลังคาก็แปลงวัดแล้วก็ก่อสร้างห้างแปลงมีวังนั่นวังนี่ดินกีเต็มไปหมดริมน้ำฝางแล้วก็การหล่อพระพุทธรูปก็สวยจดงดงามอย่างต่างวัดพระบาอุดมนี่ก็มีหลายองค์นะญาติโยมพระพุทธรูปนะหลวงพ่อก็มีความคิดว่าต่อไปเนี่ยจะสร้างวิหารพระพุทธนะวิหารพระพุทธเป็นที่ประดิษฐานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธรูปเก่าแก่นี่ญาติโยมนะเอาสืบสารรักษาจารีตประเพณีอันดีงามไว้อันนี้เป็นข้อคิดที่จะมีต่อไปเพราะฉะนั้นความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาทั้งศาสนวัตถุคือวัดวาอารามก็ช่วยกันปัจจันแปลงช่วยกันเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาศาสนธรรมก็ต้องเข้าไปประพฤติปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์ศาสนบุคคลก็ส่งเสริมกันดูเจ้าอยู่วัดอยู่วาก็ศรัทธาส่งเสริมส่งเข้าจังหารอาหารการกินแล้วก็ญาติโยมก็เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีศาสนพิธีการทำบุญจะต้องถูกแบบถูกบทที่ได้กำหนดมาเราก็จะนำพาให้เกิดความสุขความเจริญอย่างนี้เป็นต้นเอาละเวลาที่เหลือนี่ขออนุโมทนาเน้อญาติโยมท่านสาธุชนเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพปราสาทไฟฟ้าบนหัวเสา15ต้นเนี่ยนะญาติโยมตอนนี้ได้มา9ต้นแล้วเนอะพ่อหลวงสีมาแม่จันโสมยอดแก้วเหลืองบันสันต้นมือนี่4ต้น2ต้น1เอาตาลให้ฝ่ายพ่อภายแม่ของพ่อหลวงสีมา2ต้น1เอาตาลให้ฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ของแม่จันสมแล้วก็ทัดมากับแม่จันคำยอดคำบ้านเด่นชัยม่อนปิน1ต้น 2,500 บาทถัดมานายประพันธ์จันแจ้งนางประกายพันอุบเงิน1ต้น1หลัง 2,000 บาทนี่เอาเงินมาทำระเนอโมทนาสาธุถัดนั้นมาก็มีแม่รำดวนเป็นแก้วเต่าดินประสาทดับไฟ1หลัง 2,000 บาทแล้วก็ถัดนั้นมาคุณกนกพิษชัยนาด้านนาพันธ์บ้านสันทรายด้าน2พี่น้องบ้านสันทราย1ต้น 2,000 บาทถัดนั้นมาหมายมีคุณครูทิลินรัตนดาวทิตะชัยบูรณ์อาจารย์ดาวครูดาวเฮาเนาะและเป็นเจ้าภาพ1หลังเจ้าภาพปราสาทไฟ1หลังตาลเทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรป้อเหลาแม่พันปาคำแล้วก็อาจารย์อรุณรัตน์โพธิกุลโมทนาสาธุเนอหลังละ 2,000 บาท
ได้มา9 หลังละญาติโยมข้าง6 หลังเนี่ยหลัง2,000 บาทข้าง6 หลังถัดมาก็เป็นเทวดาญาติโยมเทวดารายรอบองค์เจดีย์ของวัดพระบาทอุดมเทวดาตนหนึ่งก็ตน1,000 บาทก็มีคุณกนกพิชัยนารานธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยแค่ล้วนหมายรักษาบังยินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพลังประเทศชาติไทยต้องมีชัยชโยภัยทั้งหลายที่ผ่านพ้นไปนั่นสุขบ้างทุกข์บ้างมันเป็นธรรมชาติของชีวิตแต่ขอทั้งวัดทั้งบ้านทั้งราชการทั้งโรงเรียนครูบาอาจารย์ได้สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวอย่าแตกความสามัคคีกันรู้รักสามัคคีประสานกายใจกันไว้เพราะประเทศไทยพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยเพราะฉะนั้นคนไทยมีคุณธรรมประจำใจประจำกายรักษากายวาจาใจให้เจริญมั่นคงเพื่อเป็นการผูกสัมพันธไมตรีโดยพรหมวิหารธรรมคือให้มีเมตตาปราณีเอื้ออารีซึ่งกันและกันไว้จะแตกความสามัคคีกันให้สัมพันธ์กายสัมพันธ์ใจในกันและกันไว้อย่าแตกความสามัคคีประเทศชาติเราก็เจริญมั่นคงเศรษฐกิจเราก็เจริญมั่นคงสังคมเราก็เจริญมั่นคงธรรมะข้อคิดจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่นธรรมะเพื่อประชาชนขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ก่อความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนคนดีทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้ง3บุญศีลบุญทานที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแต่อดีตและปัจจุบันเสื้อบ้านเสื้อเมืองเสื้อวัดเสื้อวาพระสยามเทวาธิราชคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระธาตุเจ้าดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นโปรดมาปกปักรักษาเพื่อท่านทั้งหลายทุกคนที่ฟังรายการนี้มีความสุขความเจริญเหมือนกันทุกคนทุกท่านได้เทินวันนี้ตุลุงยังปิกมาคือความรู้เรื่องธรรมะแก่พี่น้องวงศาคณาญาติทั้งหลายเช่นเคยดังที่มีคนเฒ่าคนแก่บอกออกไม่ออกหลายคนบอกว่าตุลุงจัดไปเมินๆนานๆ
ถึงมันจะเจ้าน้อยก็ถึงเวลาที่เราจะลุกกันแล้วทำการทำงานก่อนที่จะได้นำเอารายการนี้มาเสนอให้ท่านทั้งหลายฟังขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อหนานพ่อน้อยพี่ป้านาอาลูกเต้าหลานเหลนทุกคนพร้อมใจกันไหว้พระก่อนเนอว่าโตยเนออะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบอันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสาธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกะละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามสบายใจแล้วบ่แถมน้อยหนึ่งทำตึงวันเนอะโตยตุลุงตึงวันแถมน้อยหนึ่งก็ว่าคนเดียวได้แล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะสำหรับคนที่ได้แล้วก็บ่มีปัญหาหยังก็ว่ากัดตัวกันไปเพราะว่าเขาถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพนะพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยมีพ่อมีแม่ยังบอกปอมีเมียมีลูกตัวทำซ้ำเป็นผู้หนีออกจากกามคุณทั้งหลายแล้วไป
ไปปฏิบัติธรรมบวชสร้างบารมีเรียกว่าเนกขัมมะบารมีในการบวชจะบวชเป็นพระเจ้าบวชเป็นเณรบวชเป็นชีถือศีลแปดเป็นพระฤาษีจีไพรก็ชื่อว่าปฏิบัติเนกขัมมะบารมีไม่ใช่ว่าเอาเวลาไปเสียเอาเวลาไปทรงปฏิบัติเนกขัมมะบารมีคนที่บอกเข้าใจว่าบวชแล้วเอาผ้าเอาเสียเวลาอย่างไรก็ตามเด้อมันก็เป็นของไผของมันเศรษฐีมหาเศรษฐีคนทุกคนเนี่ยเปิ้นบ่ใจว่าเอาฮื้อสำหรับเศรษฐีเอาฮื้อคนเป็นหัวหน้าคนฮื้อหมดถึงคนทุกคนเนี่ย อันนี้คือธรรมชาติเวลานี่สุดแล้วแต่ไผจะตักตวงเอาได้นักน้อยเท่าใดนั้นวันหนึ่งได้ทำประโยชน์ในอย่างพ้องทั้งส่วนรวมและทั้งส่วนตัวเปิ้นบ่ฮื้อไผคนใดคนหนึ่งฮื้อกูคนธรรมะในทางพระพุทธศาสนาที่พระองค์แสวงหามานี่ก็เช่นเดียวกันบ่อาศัยบ่มีพรรคบ่มีพวกบ่มีหมู่บ่มีคณะฮื้อกูคนสำหรับคนที่ปฏิบัติบ่จำกัดบ่มีพรรคบ่มีพวกบ่ว่าภัยเหล่านั้นจะเป็นคนใดคนทุกข์คนยากคนร่ำคนรวยคนมั่งมีสีสุขคนเศรษฐีคนทุกข์คนจนหัวหน้าคนลูกน้องคนฮื้อเท่าเดียวกันหมดธรรมะก็เช่นนั้นคนใดปฏิบัติก็ได้ดีก็ปฏิบัติก็ได้ดีกรณีที่บางคนเข้าใจเกี่ยวกับว่าทานก็ทานแต่ทานว่าไปพระธาตุพระบาทพระธรรมที่ไหนเปิ้นไปก็ไปโดยเปิ้นยังเป็นพญาติอยู่ อันนั้นเป็นการเข้าใจผิดมันอยู่ด้วยกันมาได้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บกับบุญนี่บ่ได้บ่ใช่อันเดียวกัน เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้นเกี่ยวกับอากาศมันร้อนเกินไปมันหนาวเกินไปเคยทำเมื่อคนป่วยฝนตกลงมาเป็นวัดเป็นอานเนี่ยไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปสองความร้อนความหนาวสามอาหารที่เรากินเข้าไปนักลำไปน้อยลำไปกินอาหารที่บ่เป็นประโยชน์กินของแสลงเข้าไปสูบบุหรี่อีกาดื่มเหล้านี่เป็นประจำเนี่ยอันเนี้ยทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บไปได้เกี่ยวกับบุญกุศลนอกจากนั้นอุบัติเหตุจนคอคดแข้งคกขาหูหนวกตาบอดมาได้เกี่ยวกับบุญกุศลพี่น้องที่กำลังเจ็บกำลังป่วยอยู่จะไปยู้ฮือบุญฮือบาปเนอะอันใดเป็นอันนั้นเป็นเรื่องของทางร่างกายไปเจอเรื่องของบุญของบาปบุญก็คือคนคุณงามความดีนะที่เปิ้นเคารพนับถือสักการะบูชานะไปที่ไหนเปิ้นต้อนรับเปิ้นฮักเปิ้นแปลงนะคือตัวบุญมีลูกก็เป็นคนดีมีเมียมีผัวก็เป็นคนดีมีพี่น้องวงศาคณะญาติก็เป็นคนดีเมื่อตะวานี่ตู้ลุงเอากรรมที่ว่าแม่หญิงคนใดถ้าเป็นอย่างอี้คือเว้นเห็นเนอพอจ่ายนี่บอกให้อยู่ตัวพอไม่ออกไม่หญิงได้ยินเขาใส่โทรศัพท์มาตั้งหน้าไม่หลังไม่บอกว่าตู้ลุงว่าคือก็ไม่หญิงอย่างเดียวเอาพอจ่ายลงพองเนอ เกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วทั้งที่ลุงบอกตู้ลุงบอกเขาแล้วว่าบอกว่าเฮือไผ่เนอว่าไปตามน้ำทำไปตามตัวเนี่ยตามธรรมมันออกมาที่ได้ศึกษาเราเรียนมาที่ได้ไปหูไปหันไปอ่านหนังสือไปปะเขาใส่นำมาเสนอไปได้ว่าเฮือไผ่คนใดคนหนึ่งนำมาเสนอจะเนี้ยเพื่อปรับปรุงแก้ไขนิสัยของตัวเองแล้วมีไม่ออกหลายคนบอกว่าคือพอใจพองเด้ออีแถมะก่อนไหนละบ่ฮือบัวจำน้ำที่เขาว่ารักพี่เสียดายน้องเอาถึงพอใจไม่ยิงตำนานของพอใจก็มีฟังเด้อใครมีปากกามีกระดาษจดไว้เหี้ยพอใจนี่มีอยู่10อย่างพอใจ1พอใจ2พอจ้า3พอท่ากิ่งกับเมีย4พอตาเพียอุภิ5ปอดจายทะลิเอี่ยวกาด6ปอดจายน้ำหยาดค่อนโคน7ปอดจายน้ำต้นปักน้ำต้นคอกุด8ปอดจายสุดขี้เหือด9ปอดจายเดือดเหมือนผี10ปอดจายหนีแสนเตื้ออั อันนี้เป็นนิสัยพอใจที่พอดีละเอกละอ่อนลูกหลานเหลน
ของตุลุงผู้คนที่ฟังตุลุงถ้าใครได้ผัวนะจะไปนับได้นับเอาเปเลอะพ่อจายไปทางใดก็คล้องใส่พ่อจายเอากันแล้วบ่ใจว่าวัน2 วันมันขว้างกันเหมือนกับงัวกับควายบ่ใจอย่างนั้นคนเฮาจะต้องอยู่กับกันกินกับกันมีลูกมีเต้า มีหลักมีฐานไปนับได้นับเอาไปเลยมันจังยุ่งมีแม่ออกหลายคนมาโทรศัพท์มาหาตุลุงว่ามันเป็นจะได้ไม่ยิง3 ผัวพ่อใจ3 บทแค่เตื้อไปได้ผัวที่มันบ่ดีเนี่ยก็จำเป็นต้องละปัดละก็บ่ได้อยู่ด้วยกันมันทุกอกทุกใจมาเดียวนี้ละ2 ผัวไปเอาผัวที่3ดีขึ้นมาแล้วเพื่อนเอาอกเอาใจอันนี้เขาขอยอมอ่ะเพราะว่ามันบ่ดีกินเหล้ามาบุบมาตีลูกเมียด่าสะปะสะปืนดูแคว้นเมียใครบ่ได้รับได้นอนสักคนอันนี้ก็จำเป็นได้ละก็จ่าย3 โบสถ์กันเดียวกันไปบวชอยู่วัดนี้โอ้ได้ความทุหลวงบ่มีปฏิปทาอะไรอย่างจะให้ลูกศิษย์ลูกหาสักอย่างจำเป็นต้องสีก็เนี่ยบ่มีปฏิปทาอย่างไว้ให้ลูกศิษย์ปฏิบัติจังน้อยเอากะหันแก่ได้หันแก่ตัวเก็บเอาครอบเอาครัวเหตุตนแล้วคนอื่นบ่ดูแลบ่ใจใส่มันก็อยู่ตัวบ่ได้อะจำเป็นต้องสิกบวชแถมไปปะแสดเอาทำแล้วเหลือเก่าก่อนเนี่ยหินเหล้าเหียเล่นหวยกำปึกเนี่ยบ่มีไอ้อย่างสักอย่างอยู่วัดอยู่ว่าบ่เฟี้ยวบ่พัดบ่มีปฏิปทาอย่างให้ลูกซื้อเรื่องหาซื้อกูจำเป็นต้องสิกอ่ะถ้าไปบวชทำวัดหนึ่งดี ผู้เจ้าบ่เอาใจใส่ลูกศิษย์ลูกหาอันนี้ก็อยู่ในดุลพินิจพิจารณาของไผของมันตุลุงบอกว่าคือไผแต่ว่าตามไม้ตามแบบที่เปิ้นบอกมาอย่างนั้นปอดใจปอดจ้าปอดทากินกำเมียดปอดตาเพียอุพิปอดทะลิเอวกาดปอดน้ำหยาดคนก้นปอก้นระน้ำต้นพอกุดปอสูดขี้เหือดปอเดือดเหมือนผีปอหนีแสนเตื้อจะได้ขอเมตตาเวลากับท่านผู้ฟังทั้งหลายอธิบายเรื่องปอดใจปอดจ้าปอดทากิกำเมียปอดตาเพียอุพินี่คือฟังถ้ามันตันจบก็จะจบถึง10 ข้อนี่ถ้ามันบ่จบก็จะต่อวันพูกแหลมเพื่อบ่ให้แม่ออกเสียใจพ่อออกเสียใจดีคนอย่างง่ายคนอย่างปอดใจนี่ข้อแรกนี่ดีสมบูรณ์แบบโอบอ้อมอารีคือเกียรติไม่ยิงไปที่ไหนยกย่องเอาไปโดยว่าเป็นคนยิงคนนายก็เอาละเอาทิ้งไว้กับบ้านกับจองออกการออกงานเอาไปโดยงานที่ว่านี่ไม่ใช่งานกินเหล้ากินยาในบาร์ในคับนะคืองานที่ดีๆมีหน้ามีตาเอาไปโดยนับถือว่าเป็นลูกเป็นเมียมันขยันเนี่ยเวียกเนี่ยการออกไว้กับบ้านกับจองบ่ฮือเมียได้ตุกได้ยากใจอันใดแต่การนี้บอกว่าจำเป็นจะต้องทำไปเนี่ยผู้ยางจักเปี่ยวผ้าเปี่ยวสิ้นให้เมียนั้นก็บ่ถูกต้องคือหมายความว่าพ่อใจดีทุกอย่างบ่กินเหล้าบ่สูบบุหรี่บ่เล่นไพ่บ่เจ้าชู้วางอกวางใจกันกูอย่างหมายคำว่านอนตาลับไปเถอะจะไปที่ไหนพี่ไหนก็บ่ต้องเป็นห่วงแล้วก็ต้องไปไล่ดมเสื้อดมผ้าก็ต้องไปจกกระเป๋อย่างไงละไปการไปงานมาไปต่ำเวลามาต่ำเวลาอันนี้ปอจ่ายไปเซาะเอากะละเอกละอ่อนใครได้ผัวใครได้สามีใครได้คู่ครองเซาะเอาคนนี้อีกอะไปได้กำกลางกาดกำลีต่ำที่ไหนที่เบาบุหูไปเนี่ยการไปปะใส่การเอามาแล้วมันจะได้ความอย่างบ่ถูกก็พ่อแม่เมียเหี่ยกินดีเหี่ยอู้ดีเหี่ยมาเตอร์กำกืดเทวดามีลูกมีเต้าก็ยุ่งยากปัจจัยใส่บ่พ่อบ่คอยเอาละก็จ่ายแต่สมบูรณ์แต่ ถึงมันจะบางงามบรรลุบ่หล่อแต่เป็นก็จ่ายที่สมบูรณ์อันนี้ควรจะแต่งงานตัวอันนี้ข้อ1เนอะ2ก็จ้าอันนี้ก็บอกยี่ห้อไปเต็มตัวแล้วก็จ้าเนี่ยอย่างจ้าหูแล้วสักเตื้อไปเนี่ยให้ใส่สวนเอาเขาบกวางนั่นตับดินท่านนั่งอู้กันเหียหน้าที่อย่าบกดินบกสวนได้ไปสักวา2 วาก็บกละนั่งอู้กันเหียวันนี้กูจะบกถึงหั่น
วันเฮอจะบกถึงหั่นวันหนึ่งจะบกถึงหั่นบกงบไว้สัก6-7 วันมันก็แล้วเต็มสวนนี่ละบกเสร็จแล้วก็จะปิกมากะปิกมาใส่หญ้าแถมบกงบไว้หั่นแล้วก็มาซอยแถมใส่หญ้าออกฟังพอเต็มแล้วก็เสร็จแล้วก็จะขึ้นฮอนขึ้นฮอนไหนเม็ดกาปลากาก็จะเอาน้ำเขาใส่ฮอนเอาน้ำเข้าเต็มแล้วดินมันจุ่มแล้วก็จะปลูกค่ำไปเหี่ยตะวันตกไปเหี่ยแบบนี้อย่างตัวอย่างเอาเขาบกซับดินแล้วก็นั่งเขาบกคนโบราณเพิ่นว่าจะไปนั่งเขาบกจะไปนั่งกันเขาบกจังเจ็บแอวเพิ่นว่าความจริงหัวใจก็มานั่งกล้ามเขาบกแล้วมันใครลูกมีแถมนักหลายอย่างด้วยกันจ้าบัดตันบ้านตันเมืองเพิ่นลูกขวายอันเนี้ยพดจ้ารับก็รับเด้อแกเพิ่นรับอันโรเสี่ยงตัวยังบ่รับเตื้อพอใกล้จะแจ้งรับลูกขวายอันนี้เคยไปมาเป็นเชื้อไม่ยิงคนใดเอามาเป็นเชื้อจบลายไหนลายนั้นเป็นตู้เจ้าของลูกขวายเป็นตู้หลวงของลูกขวายตอนเป็นตู้หลวงลูกขวายนี่ลูกศิษย์ลูกหาลูกขวายหมดมันเหียนแบบตู้หลวงหรอกพ่อลูกขวายลูกกับลูกขวายอย่างเดียวกันเป็นตู้หลวงต้องลูกเจ้าตี 5ลูกแล้วทำวัดทำวาแล้ว ห้องลูกศิษย์ลูกหาลูก เมินเข้าเขาจะเฮียนแบบตู้หลวงเอาไปอยู่ที่ไหนก็ได้ตกน้ำก็ไหลตกไฟก็ไม่อยู่ที่ไหนก็ลูกศิษย์ลูกหาก็จะได้เฮียนแบบเจ้าสูตรโยโกห้องอันนี้ห้องว่าปอดจ้า2ปอดหากินกับเมียอันนี้จะบ่มีก็หา ไปได้ยินได้ก็ฟังถ้ากินกับเมียนี่ผู้ย่างเลยเป็นหัวหน้าครอบครัวก็บ่ได้นี่อย่างก็กลัวประตกประเสียงเอาเมียว่าประตกประเสียงอินดูไม่ยิงพองกาเป็นเพศที่อ่อนแอจะเอาเป็นหัวหน้าบ้านหัวหน้าจองก็บ่ได้สักอย่างบักกล้าบักเก่งสักอย่างจำไปเนี่ยอย่างที่ไหนก็บักกล้าบักเก่งเอาเมียว่าประตกประเสียงอย่างก็จะไปมาเป็นเชื้อลูกหลานของผู้ลุงผู้คนเสียเวลาพ่อตาเพียอุพิอันนี้จุเมียโกหกเมียอุพินี่ก็อุตลิเก่งตาเพียอุพิที่ว่าตาเพียนั่นไม่ใช่ตาเพียแต่เพิ่นเอากรรมที่มันคล้องจองกันถ้ากินกับเมียแล้วก็ตาเพียอุพิสระเอียนะเอามาเข้ากันความจริงไม่ใช่ตาเพียเพิ่นจะเอามาเข้ากับอุพิก็อุตลิจุได้จุเอาว่าได้ว่าเอาสะปะสะปืนจุลูกจุเมียตาเพียอุพิอุตลิบ่ฮู้ก็อวดฮู้บ่ลวกก็อวดลวกเหลือเมียอะไรเนี่ยบ่ถูกต้องเมียดีนี่มีลายหนึ่งมันเนี่ยอย่างก็บ่เป็นมันก็ว่ามันเป็นนั่นนะตาเพียอุพิใส่เมียยังบ่พออุพิใส่คนอื่นแถมคนใดเป็นคนเก่งก็ขุนเปิ้นจะเอางูออกน้ำบ่องูเห่าตกน้ำบ่อไผ่เอาก็มาเอาสักคนบาดที่อุพิเนี่ยไปเอามานั่งเงากงกเมียมาถามสู่นั่งเงาอย่างเปิ้นจะจำข้าไปเอางูเห่าในน้ำบ่อนี่ใดนี่เมียก็ไปยากอย่างข้าจะทำเอาเมฆถึงมันเทียนสุกฟักเมฆนี่เปิ้นเอาเน็บเอวนี่เปิ้นเอานับเน็บปังเนาะเอาเน็บแล้วสุกไปทางขวาแล้วก็สุกไปทางซ้ายมือตึดทางขวาออกง่ายถ้าจ้างเบื้องซ้ายก็เอาสุกไปทางขวามือตึดซ้ายง่ายเมียมันเอามัดเอาตังชื่อพดไปเผียโป้นบุญเกิดยากจะลงน้ำบ่อไปเอางูจำเป็นต้องไปลูกก็ขุนคนจำบอกกองยอบนั่งฟักมีดตั้งที่ดินเอาหัววำลงน้ำบ่อลงน้ำบ่อวิวไปเอาคองูได้ทันทีกำคองู2เบื้องเอาถูกลางน้ำบ่อปากงูจมพอเถอะพอตกพอเสียน อันเนี้ยจำไว้เลยตัวเนี้ยบ่จ้างแล้วก็ไปอวดทุกเปิ้นอุพิอุตลิ
พอดีบุญของมันดีจมลงน้ำบ่อพุ่นเปียคองูได้ก็ถูกับน้ำบ่อถูข้างน้ำบ่อปากงูจุดพอเถอะพอหินได้งูออกน้ำบ่อมา เป็นที่แค่หัวอันเนี้ยเนี่ยบัดจ้างแล้วก็ไปอุพิทะลิแต่งเอาปดจายปดจ้าถ้ากิ่งกำเมียทะเลียอุพิได้ได้4ผัวแล้วเนอะได้4ปดจายแล้วเนอะแล้วก็ข้อที่5ทะลิเอวกาดจายนี่นะทะลิเอวกาดเอวเนี่ยหยั่งไปเอวกาดส่วนมากไม่ยิงลูกเปิ้นไปเอวกาดมีเมียแล้วฮือผัวไปจ่ายกาดปกตินี่เปิ้นฮือไม่ยิงไปจ่ายกาดเพราะไม่ยิงปากย่อยอักเปิ้นห้องปลูกหิมไต่หิมยังไปต่อของเปิ้นอยู่เปิ้นขายมัด10 2 มัดสาวไปต่อเปิ้น3 มัดสาวเนาะอยู่ ก็จ่ายมันบัญยากมัด10ก็เอามัด10นาทีจะได้3 มัด10ยังไม่ยิงไปต่อก็จ่ายต่อไปจ้างก็ได้2 มัดแล้วนะมันเสี่ยงไปต่างไปจากนักเปิ้นฮื้อไม่ยิงไปจ่ายกาดมันย่อยดีซื้อกิโลขอเปลือกซะน้อยเด้อเนี่ยเปิ้นเผื่อได้ก็จ่ายนี่มันไปจ้างต่อของเปิ้นแล้วก็เสี่ยงกระต่างนักหรือไม่ยิงทะลิแอวกาดเสื้อกอกบัดซื้ออย่างซะยังไปสุ่มจุ่มนมกันสั่งลาบมากินเสียงเหล้ามากินมะเจ้าจดลาบจดเหล้าเมาละอ่องแอละ ถึงวันยามเตื้อ2 วัน 3 วันนัดกันไปเตื้อก็ไปถึงวันมันยามเสี่ยงสตางค์1เสี่ยงสตางค์2กินลาบกินเหล้ากินแกงอ้อมแล้วไปละเป็นเวียกเนี่ยการได้ดีพ่องบ่ดีพ่องเพราะเมาบ่เต็มที่บ่เต็มตังท่านผู้ฟังทั้งหลายตุลุงได้นำเอากรรมหมู่นี้มาเสนอมันถึงมี10ข้อก่อนวันนี้บทตานสักกรรม1ปวดใจ2ปวดจ้าจดไว้เนอะ3ท่ากินกับเมีย4ตาเพียอุภิ5ทะลิเอวกาดวันพูกกาวันฮือกาวันใดกาจะเอาน้ำหยาดก้นน้ำต้นคอปุดทุดขิงเหือดเดือดมันพีนี่เซนเตอร์มาอธิบายให้พี่น้องทั้งหลายฟังแถมที่ว่ามานี้เพราะเขามีเจตนาดีต่อคนทุกคนเพราะว่าคนนั้นจะเป็นไผเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเต้าหลานเหลนวงศาคณาญาติกับนาคนอยู่กับกันนี่ไปใจธรรมดานะเปิ้นจะเอาคนมาเนี่ยการเนี่ยเปิ้นยังเลือกเอาก่อนมาหายบดีเปิ้นมาเอาลูกทางอบต.เปิ้นประกาศเนอะละอ่อนไผใครเนี่ยเวียกเนี่ยการไปติดต่อไปเอาหนังสือมาแล้วเปิ้นจะสอบประวัติพอว่าไผเนี่ยการดีเนี่ยการบดีก่อนถ้ามาอ่านเปิ้นมาเอาจำไว้เถอะแม่ยิงที่จะเอาปอจายเป็นผัวน่ะเพราะว่าตุลุงอยู่วัดนี้นะมันเหมือนกับนาให้โฮงในป่ามันไปค้อนทุ่นโบลงต่ำบนดอนบนเดินเปิ้นเกี่ยวเข้าดอเห็นแกเกี่ยวเข้า เอาไปย่ำให้ก่อนแล้วกับป่ามันก็ไหลลงไปค้อนนาให้โฮงคุณคำว่านาให้โฮงนี่ก็คือนาที่มันต่ำหรือเปิ้นป่าไปค้อนผูไปค้อนทั้งหมดที่ว่ามานี่คือหมายความว่ากรรมดีก็จ้างกรรมให้ก็จ้างกรรมจะได้ก็จ้างมันมาค้อนอยู่วัดนั่นเพราะว่าที่วัดนี่มันเก็บกรรมอยู่มันไปอู้ไผไปเล่าไผไม่ยิงก็มาอู้ปจายก็มาอู้มันไว้ใจเพราะฉะนั้นบางคนจะสงสัยว่าตุลุงไปหู้ได้อย่างไรอยู่วัดท่านตั้งแต่อายุ13 14มาแล้วต้องฮอดประเดี๋ยว70ปลายละไปหู้กรรมอี้ได้ไดก็มันนาให้โฮงแล้วเนาะมาทักผัวน่ะว่าสิทธิ์ว่ากายว่ายังบดีบดักใส่ตู้เจ้าบัดทักผัวน่ะหูหมดแต่ว่าปากบ่ได้ใครมีนิสัยอย่างใดบอกว่าประจายไม่ยิงเอาครัวมาขายเอามาเสนอขายมีหลายคนเขาว่าอยู่บ่ได้ไปซื้อรถเก่ามาเอามาซ่อมเอามันขายให้ตู้เจ้าม่วนบ่ท้อเฮ้ได้เงินสดแถมต่างหากเพราะตู้เจ้ามันหมูเรื่องรถอันนี้มันเป็นความจริงอ่ะแต่เรื่องอย่างอื่นนี่ปอจะโหยิ่งอยู่เมืองเข้าก็โหคนใดมีนิสัยจะได้
จมแต่กาจมอวดกาโหเขาเป็นนาให้ห้องวันพุกจะนำมาเสนอแถมเนอร์ก็ออกไม่ออกแน่นใจแล้วบอที่ว่าคือก็ไม่ยิงก็ใจยังว่าพ่องมันมีตึงไม่ยิงตึงบ่ใจตึงตุเจ้าตัวมี ตึงก็กามีแม่กามีหัวหน้าคนมีลูกน้องมีตึงผัวตึงเมียตึงลูกตึงพ่อตึงแม่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อเมียแม่เมียมีกรรมหมดอะมีกุอย่างในวัดในวานี่จำเป็นศึกษาเราเรียนก็หูเข้านักเข้าก็เลยอยู่วัดเท่าเนี่ยที่คานไปยุ่งทางนอกทางฝ่าเมื่อหูมาแล้วเอาละไว้ก็เสียสาระเสียประโยชน์ก็เลยเอามาเผยแพร่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังก็ใจคนใดได้เมียที่เขาว่าตะวานั่นคือจัดกับเลือกเอาไปได้นับเอาไม่ยิงคนใดได้ผัวที่ตุลุงว่านี่ก็เลือกเอาเพื่อเขาจะเดินทางให้มันบอกคุกคักเดินทางไปด้วยความเรียบเคียงเอาขี่รถหนทางคุกคักนี่เขายังบ่ม่วนเจ็บโค่นพ่องยังพ่องรถกระแทกพ่องการเอาผัวเอาเมียอยู่กับกันเหมือนก็เดินทางเนี่ยถ้าพอใจคนใดไปปะใส่เมียชอบทะเลาะวิวาทชอบพูดจาหยาบหยามเห็นแก่ได้จนออกหน้าชอบกินจุกกินจิกชอบกินคนผัวชอบอยู่บ้านคนอื่นอันนี้คนนักแกพอใจคนใดได้อย่างอี้และไม่ยิงคนใดเป็นอย่างอี้ก็ให้ปรับปรุงแก้ไขไงพอใจคนใดถ้าเป็นพ่อจ้าพวกท่ากีกเมียตาเพียอุพิทลิเอวกาดนี่ก็ให้แก้ตัวแล้วเขาจะได้เดินทางต้อยกันได้สะดวกสบายม่วนอกม่วนใจขอขอบคุณกับพี่น้องวงศาคณะญาติทุกคนเนิดที่ฟังตัวตุลุงกูวันแล้วก็บางคนก็รับสารภาพว่าโอ้ผมดีขึ้นมาจัดนักได้ยินตุลุงเอาธรรมะมาประกาศมาสั่งมาสอน เพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเองอันเนี้ยเพื่อนว่าระบบฉบับหักหญ้าระบบหักหญ้าขึ้นไปหาต้นมันต้องแก้ไขที่พื้นมันก่อนคนใดได้ฟังแล้วนำไปปฏิบัติก่อนยินดีตัวเพราะครอบครัวจะได้มีความสุขบานหวั่นใจและอยู่เจริญรุ่งเรืองร้องกองเข้าในงานไทยจะจบวันนี้แล้วถึงวันที่26แล้วเนอะแล้วก็ที่อื่นที่ไก่แถมไปค่ายเอาลูกเอาเต้าบวชก็ได้เนอะที่วัดตอนแก้วคือไปถามเปิ้นบวชวันใดอบรมวันใดเปิ้นฮับบวชละเปิ้นจะเอาเพียว100 ป่ายผู้ก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำบลตอนแก้วเนี่ยที่ว่าละอ่อนบดีเนี่ยจุซวยเขาไปบวชทุเจ้าจะได้อบรมสั่งสอนทุเจ้าก็ใครสอนตึกอะพ่อแม่บอกเอาไปตุลุงตั้งโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ได้30 กว่าปีมาแล้วเปิดกูปีพ่อแม่บ่ส่งลูกต้องเรียนมาสนับสนุนเสื้อเขามาเรียนให้มาก็มาบอกให้มาก็มาพ่อแม่บ่ได้ช่วยได้เหลืออันนี้ไปว่าจะได้ละอ่อนบอกเขาวัดเขาว่ามันเป็นตาไผขึ้นใจพอเถอะตุลุงมีตุเจ้าจบปริญญา6-7 ตนก่อนในวัดนี้พร้อมตลอดเวลาที่จะสอนศีลกรรมธรรมกรรมฐานให้ละอ่อนแต่มันพ้นบ่สนับสนุนเมื่อเข้าก็เลยหุยหายตุตายไปเหตุก็มีละอ่อนมันบอกมาประเดี๋ยวนี้ใครจะถามมาอย่างตุลุงก็ถามเนอะตุลุงจะตอบว่าพอใจ10 อย่างจะถามว่าพอใจ10 อย่างที่ว่ามานี้ไผ่จำได้พ่องลองตอบตุลุงมาลอง ไผ่ตอบได้พ่องลองตอบตุลุงมาลอง1211058ฮัลโหลเจ้าพระเจ้าตุ๊กเจ้ามาแล้วส่งมาหาตุ๊ก30 บาทจ้ะอันเป็นยังไงมันบ่สบายสบายเนาะปันหอมปันหายถ้าเมื่อคืนมันดีนะเจ้าแมลงก็ดีแล้วมันเจ้ามาอากาศเย็นมันเจ้ามาอากาศเย็นลูกตอบตุลุงเหรอใน5 ข้อที่ตุลุงอธิบายเนี่ย1ป้าจาย2ป้าจ๋า3ถ้ากินกับพี่ตาเพียอุปิเนี่ยแต่ตอนเนี่ยน้องไข้หัวติดเพียที่ไปจับงูที่ในบ่อกำลังฉีดยาอยู่
อันนี้ปัจจุบัน ยาชนหกปากเลยกะ เมียมันหลอกแต่ มาเอาปักมีดตั้งน่ะกองยอบนั่งปักมีดตั้งขี้ดินวำลงน้ำบ่อวะน่ะ แปลคองูได้อยู่ เปี่ยวคองูถูกับปากน้ำบ่อปากเถอะก็เมียมันเป็นใจแล้วก็ยังทำทะลิยังทะลิแล้วก็ได้5 ข้อเนาะ5 ข้อกำ5 ข้ออยู่นะน้ำหยาดคอนก้นน้ำต้นคอปุดสุดขี้เอื้อเดือดเมืองผีหนีเซนเตอร์อันนี้นี่ปังพุกเนี่ยปังพุกได้สั่งต่อนะเจ้าข้อนดีจ้ะข้อนดีเหมือนกันเจ้าโชคดีนะเจ้าแล้วไปทำ5 ข้อนั่งไปได้ไปได้ตอบผู้ลุงมาเนอะ1211058เก่งเนอะฮัลโหลอันนี้บ่ได้ตอบปัญหานะบ่ได้ตอบกู้ตัวตุลุงบ่ได้ถามว่าถามมือที่ว่านักขันเจ้านะคนเป็นยังไงเนาะคนก็ทักมาว่ากองทัพนักขันเจ้าองค์เนี่ยเอามาคุ้มครองไปห้าขันทุกเจ้าเหรอเอาขันเข้าตอกดอกไม้ทูบกับเทียนไปขอศีล 5ศีล 8เอาอย่าถือศีล 5ก็ได้ศีล 8ก็ได้ไปขอขันกับทุกเจ้าอีนะเจ้าที่บ่ได้ฝากประธานกันดอกทุกเจ้าแต่ๆนี่กะทุกเจ้าเนี่ยเอาแก่ๆหน่อยเอาขันตอกดอกไม้ไปขอศีลแล้วรักษาศีลจนแน่นแฟ้นเนอะแม้แต่มดแต่แมงก็บ่ฆ่าของเปิ้นนี่ไม่ใช่ของตัวก็บ่ฮื้อรักบ่เล่นจู้ไผบ่จุบ่ไล่ไผเปิ้นว่าอย่างนี้นะน้อง ฮัลโหลได้ยินก็เปิ้นว่าถ้าเปิ้นว่ามักเข้าเฮาแล้วเฮาบ่มีศีลมีธรรมมันบ่ศักดิ์สิทธิ์ถือศีลให้แน่นแฟ้นมันศักดิ์สิทธิ์ถ้าอย่างอันแล้วก็ยาคนก็ได้อย่างคนก็ได้ตามที่ตุลุงเคยเรียนมานะที่หูมานะบางคนนะมารักษาเนื้อรักษาตัวเนี่ยแล้วก็พระเจ้าเจ้าก็บ่คุ้มครองเจ้าก็บ่ปกปักรักษาบ่รักษาเนื้อรักษาตัวหมายความว่าบ่ถือศีล 5ถือศีล 5ให้มันเข่งจะถือศีล 8ก็ต้องเข่งศีล 8นี่ก็มีบ่กินข้าวตะวันบ่ายแม้แต่หัวมันลูกไม้ก็บ่กินเนี่ยบ่ทาแป้งบ่ทาหน้าทาตาบ่ฟังเพลงบ่ฟังวิทยุ อันนี้เข่งไปหน่อยเข่งไปเอาก็ศีล 5ก็พอละอันนี้เอาขันกำขันนะเข้าใจแล้วเนาะแล้วที่ไหนอ่ะอยู่ที่บ้านเจ้าว่าบ้านไหนบ้านแม่ริมเจ้าแม่ริมเนี่ยกะเจ้าเข้าใจแล้วเนาะเต็มใจก็โชคดียังจุอยู่นะอยู่แม่ริมนี่ เนี่ยมันจะรักษาบ่ได้กับไอ้เอาเนอะใครจะตอบถามยังถามมาเนอะ1211058ถ้าไผ่บัดถามผู้ลุงจะถามของเหม็นกินได้ของหาง่ายกินดีของอย่างนี้คนชอบถึงจะกินคนไม่ชอบจะกินฮัลโหลผู้ลุงเจ้าไหว้ตาเจ้าตอบข้อ6ข้อ7เจ้าข้อ6ข้อ7ครับข้อ6น้ำยาท่อนต้นข้อ7น้ำต้นคอฟูดข้อ8นี่อะไรอย่างฮะสุดอะไรอย่างข้อ8ข้อ9นี่เจ้าบ่ได้เหรอเจ้าได้เอาจนได้น้ำต้นคอฟูดสุดขี้บ่ได้เหรอเจ้าสุดขี้เหือดสุดขี้เหือดหูจักเหือดหรอเจ้าเหือดที่ไตต่ำสลีที่นอนนั่นน่ะสุดขี้เหือดนั่นมันบ่ชักสุดขี้เหือดข้อเก่าเดือดเจ้าดูบ่ได้เหรอเจ้าเดือดเหมือนผีอีกแล้วแล้วก็นีแฟนเตื้อเจ้าน่ะเจ้ามีแฟนเราตุลุงหน่อย10ข้อที่มาข้อ1ได้ยังแฟนนั่นนะเจ้าประจายนี่นะดีคนเดียวก็ดีก็ประจายน่ะข้อ1เนี่ยนะเจ้าถ้าปลาข้อ1นี่ก็ดีนะเจ้าประจายนี่ดีหมดอ่ะเจ้าประจานี่บ่ดี
แฮมเก้าข้อนี่บดีเนาะเจ้าโอ้ข้อนี้พอก่อนถ้าได้ข้อหนึ่งนี่ยังแฟนได้นะเจ้าแม่กับพอข้อหนึ่งเนี่ยเจ้าสุภาพบุรุษเอเจนเนาะเจ้าปัจจัยไปดอกไปได้นะเจ้าปัจจัยเต็มตัวถ้าปะเก้าข้อทั้งลูกนี่ไปได้ความนะเจ้าเว้นไก่ๆนะเจ้าเจ้านมัสการขอบคุณตุลุงจันนักเจ้าโชคดีนะเจ้าเฮ้ยนับใบเถอะจดไว้เถอะมันแบบมีแล้วนะมันจะบ่มีไผว่าแล้วนะแล้วก็มันมีอยู่ในหนังสือปุ้นมันมามีไผเอามาฮัลโหลนมัสการตุลุงพี่น้องคือเป็นวัดเป็นมหาดีแกเป็นหายบดีนะเพิ่นว่าเมื่อวันดิ้งแล้วมาเจ้านี่ว่าได้มาอากาศเย็นเพิ่นกำลังฟังอันบอกเพิ่นไปแทนเจ้าก่อนในวีนวันเกิดอันกันแล้วก็ไปใส่บาตรวันเกิดเปิ้งอย่างก็ใส่หมดเลยเนี่ยแล้วเอาของแหวนอย่างเป็นแหนมมะพร้าวก็ดีผลไม้ก็ดีไปเย็นไว้ที่ท่าตัวเปิ้งไปท่าตัวเปิ้งเจ้าเปิ้งยำหมูจ้ะเปิ้งยำมะฮูเจ้าไปแทนท่าตัวเปิ้งของเจ้าแล้วแทนให้เจ้าก่อนในวีนวันเกิดของเฮาเจ้าแล้วมันจะได้ปันหายแผ่เมตตาแผ่เมตตาเจ้ากรรมในเวรพ่อเพราะว่ามันไม่เบียดมาเบียนะเจ้าเอาของหวานเนาะเจ้าเป็นน้ำมะพร้าวกับผลไม้ก็ได้มันมาเบียดมาเบียน่ะไปไหว้ธาตุตัวเปิ้งเนี่ยเจ้าเพื่อเขาเกิดมาเปิ้งหรอแม่เนาะเปิ้งได้กินได้อย่างกะเพราได้กระไปใส่จะแตงเนี่ยธาตุที่เขาว่านะกันเจ้าไปที่ไหนก็ได้กระใส่แบบมันเกิดเขาก็ไปนี่เปิ้งห้องเนี่ยจุธาตุไหนเนาะเจ้ามันมาเบียดมาเบียนะเจ้าแห้งจริงแก้พระธาตุพระสิงห์พระธาตุพระสุเทพเนาะมันดีนี้เสียงเจ้าจะดีกันเนี่ยเป็นวัดเหมือนกันอ่ะดีขึ้นแล้วแกเจ้าเป็นการวันนั้นแล้วหรอวันเดือนตึงอ่ะไปตานแล้วเหรอเจ้าธาตุไหนอ่ะไปธาตุไหนเอาไปจุธาตุไหนไปไหว้ธาตุไหนไปใกล้อันแค่วัดที่แบบที่มันมีแบบนั่นเกินน้อยอ่ะอันกันที่วัดประจำวัดเขาก็มีอ่ะใส่พระประจำวันก็ได้กะเจ้าติดจันการพุทธพระศุกร์เสาร์นะถ้าเขาเปิดวันใดเขาใส่นอนแล้วก็ก้อยหมดลึงอ่ะเกิดวันใดก็เอาใส่ใส่หมดลึงก็ได้เนาะเจ้ามันมี8กันเนาะมี8วันละหูเนาะ8ถึง10ละหูอ่ะเจ้าละหูเนี่ยสำคัญเนี่ยเนี่ยมันไม่คือ7 วัน8 วันเนี่ยมันเนี่ยทั้งมวลเป็นวันเนี่ยเนาะจ้ะว่าเอ็นแต่เพิ่งได้กับวัดสีจำตองนี่กับเจ้าวัดสีจำตองอันอย่างวัดจำตองหลวงเนี่ยอันอย่างอันนั้นพระธาตุวัดอย่างหมูเจ้าเพิ่งงัวกะมันต้องมีงานหมดหรอมีงานทุกอย่างมาเดี๋ยวนี้ก็กำลังทำมันนี้อยู่เจ้าเกิดปีใจเพิ่งหูจุกระทบจุธาตุเจ้าจอนตองเกิดปีเป้านั้นบอกเจ้าทั้งสองงูเขาท้องจุลำปางใต้ไปเนี่ยเจ้าเพิ่นจะมีลูกข้าวเพิ่นน่ะเจ้ามีทางใต้ว่าลำปางว่าเจ้าไปไหว้แล้วจะลุงเกิดปีงัวนี่จุลำปางบุญเจ้าไปไหว้แล้วเจ้าลุงเจ้าวันนี้น้องสนามบินอย่างดักตุ้งไหว้นะไปทำงานนะหมอนะถ้าอย่าปันตันจะกล้ามันเจ้าเลยลูกถ้าน้องสนามบินได้ยินขอโทรมาหาปีเตอร์เนอร์อันกะพี่จ๋าบ้านหางดงเจ้าหางดงเนาะบ้านประมากเนาะเจ้าที่ไปอ่านหนังสือมาคือวันนี้อยู่ได้ไปเจ็ดแต่อันไปรถเหมาจะเปิ่นไปตังเวียงว่าไปปวดแท้บนนี้นะเจ้าดีเจ้าแต่คืนนี้ก็ปล่อยปวดไซโมเนี่ยอันกะเจ้าบอกว่าจะลุงมาคืนแต่แวร์บอกกองหูไม่เจ้าจะลุงบอกว่าไม่เจ้าอ่ะโอ้แต่คืนนี้ม้วนสองธรรมะเหรอถามตอบที่มาออกกระแหนแกดตุอันท่านมหาไพศาลน่ะโอ้วันนั้นเป็นเฮียกของพระคุณของแม่เฮียกขวนรอเจ้าดีเลยโอ้อิ่มอกอิ่มใจทีเดียเพื่อนแน่จะลุงเจ้านมัสการเจ้าบุญรักษาเนอจ้าสนามบินเนอสนามบินโทรไปหาเพิ่นเนอเพิ่นผู้หาฮัลโหลไปสาเจ้าตุลุงเจ้าขอบคุณพี่อมพรตั้งแต่พี่อมพรเนาะเจ้าอันความจริงน้องเงินอยู่ตานตลอดนะเรื่องกับในเวรนี่นะตานทำน้องกดตานเนาะสังฆทานน้องกดทำมาตลอด
แล้วก็ครั้งปีนี้น้องยังไม่ได้ไปไหว้ที่วัดพระสิงห์เตือเนาะจุท่าพระสิงห์กะไปไหว้เหรอกะไปครั้งเพิ่นว่าเอาปะเป้าบัดลังเนี่ยไปไหว้เหรอหมดกับหมดเว้นเนี่ยมันก็เป็นเมื่อนักแก11 วันนี้แหละนั่นเพิ่นเป็นห่วงหมดกับหมดเว้นเนี่ยเพิ่นว่าเฮียเนาะเจ้าขอบคุณไปเหียเนอไปเหียไปไหว้พระธาตุพระสิงห์เหียเอาของหวานผลไม้ไปไหว้เหียคือหมดกับหมดเว้นเหียของเหม็นกินได้ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีคุณลุงสบายดีแล้วเนาะครับผมสบายดีนะครับผมเสียงดีก็ถึงตุลุงดีก็ดีนะครับดีแล้วงานแล้วก็กำลังหาคนนี้ครับอันไงครับวันนี้วันสุดท้ายกันครับพุทธาเขาปลูกครับออกวัดไหนแล้วเขาครับไปเจ้วันที่20ถึงวันที่26เดี๋ยวมันใช่กันไม่ใช่กันครับผมกำลังห่างอยู่กันครับวันนี้เริ่มกันครับผมถึงวันที่ยังนะครับถึงวันที่ยังถึงวันที่พูกครับถึงวันพูกครับวันพูกกันยังครับอีเจมีอยู่นี่อะไรเจมีเจมีก็คือดีโมนเนาะครับผมมันมีโปรยหลงมันก็โมนให้เตือนกันเนาะครับลูกนี่ก็ไปโมนจะปีใหม่ทำโชคดีเนอะครับโชคดีเนอะสวัสดีไปตอบได้ตอบมาเนอะของเหม็นกินได้ของหาง่ายกินดีสวัสดีเจ้าสวัสดีครับไม่ได้ตอบเจ้าไม่ได้ตอบจะถามเจ้าถามว่าใหญ่จะถามว่าดาบยังไม่ยิงเจ้าดาบยังไม่ยิงชอบเจ้าดาบยังไม่ยิงชอบเจ้าประธานตุ้มเจ้าประธานตุ้มอุ้ยเนาะเจ้าไปถามคนอื่นพูดเจ้าน้องเพลงกะเจ้าบัดตอบแต่จะถามว่าดาบยังไม่ยิงชอบไปตอบได้ตอบมาเนอะดาบยังไม่ยิงชอบของทุลุงเลยว่าของเหม็นกินได้ของหาง่ายกินดีของอย่างนี้คนชอบถึงจะกินคนบ่ชอบก็บ่กินอย่างดาบยังไม่ยิงชอบฮัลโหลคนนมัสการเจ้าน้องป๊อบขอตอบคำถามตุ้ลุงเจ้าตอบว่าใบตาเสือมันก็จะเมื่อยตาเสือมันก็จะของเหม็นกินได้ของหาง่ายกินดีของอย่างนี้คนชอบถึงจะกินคนบ่ชอบบ่กินหน่วยใบตาเสือมันก็เจ้าเนาะเพิ่นตอบทำยังนะโอเคมันใบตาเสือก็กินได้เหมือนกันได้เหม็นก็กินได้เนาะหาง่ายกว่าหาง่ายกินดีของอย่างนี้คนชอบกินได้คนไม่ชอบกินไม่ได้ถูกต้องเนอะน้องป๊อบเนอะยินดีเนอะแล้วก็ของน้องพิมพ์เหรอไปตอบได้พ่องดาบยังไม่ยิงชอบดาบยังไม่ยิงชอบไปตอบได้ตอบมาเนอะฮัลโหลไว้สาเจ้าทุกพ่อเจ้าอันขอบคุณพี่อภรให้เจ้าที่ถามหาพี่อภรที่ถามหาฟังตั้งแต่เจ้าจะไม่ตีซีละแต่ช่วงนี้บอกใครแหละลืมก็ได้ให้อันไงวันก่อนไปฉีดยาฉีดไม่ได้กงเข็มหมอเปลี่ยนเข็มใหม่ตกใจเนาะตกใจโมเลยอันฉีดที่แรกกับบัตรใจเข็มมันยาวไปเลยเนาะฉีดไปได้เกินเข็มสั้นแล้วเปลี่ยนเข็มก็จะสะดุ้งเลยการได้ยินนี่ก็น่ากะมาแก่แล้วค่อยม่วนเจ็บแผลอยู่อันปัญหาน้องตะกี้วันว่าได้ดาบอีกอะดาบหยังไม่ยิงชอบดาวสกรรมในดาบตำรวจมาใจกันเพราะว่านะน้องเจ้าท่านอย่างใดดาบตำรวจอีกเจ้าท่านอย่างใดจะทุกคนแล้วจับแล้วก็ว่ากันเนาะเจ้ากับนักมัสการวันษาเจ้ายินดีกับมิเปียพรเนอะเนาะก็ถามหายก็ยังห่วงหายอยู่เนาะบ้านประมากกว่าปูนะกัลยาณมิตรที่ดีเนาะกัลยาณมิตรยินดีห่วงหายเจ้ารักษาเจ้าโชคดีน้องพิมพ์ว่าถูกก็หมดถูกหูดาบตำรวจว่ะไม่ยิงชอบอ๋อ
ฮัลโหลสวัสดีเจ้าบัดใจตัวเจ้าไม่ใช่เจ้าน้อเจ้าเอาถ้าคนอื่นตอบแล้วเนาะเจ้ารอทำสักกรรมเนาะเจ้าเวลาอย่างเกือบ7 โมงแล้วฮะก็อู้กำลังม่วนแต่เนาะนกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายไอ้หยังอ้อนกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายไอ้หยังอ้อไปได้ตอบมาเนอะฮัลโหลเจ้าไว้สาเจ้าตัวลุงเจ้า กลมเนี่ยเจ้ากลมตะเกียงนั่นกัดโกมันบ้านนอกบ้านบ้านเฮาเพิ่นว่ากลมเหรอน่าก็เนาะก็อยู่ก็อุ้ยแต่ก่อนอุ้ยเดี๋ยวมีละเคยหันเจอตัวลงเคยหันตะเกียงเดี๋ยวต้องถามปัญหาต่ออยู่เนาะมาถามปัญหาต่อว่าขนาดสบายนะขอล่าเริงสักวันกับแฟนเนาะก็ต้องเหงาถามว่าจ้างเนี่ยไปอยากไปจังหวัดไหนเจ้าจ้างไม่อยากไปจังหวัดไหนเจ้าใครตอบก็ได้เหมือนกันทุลุงมาตอบด้วยเนาะรู้สึกว่าปังม่วงหายไปไหนปังม่วงอ่ะเจ้ามันบัดตานเปิ้นมันจ้าไผ่ซับไผ่ซอยเลยเนาะมันได้ยินเสียงซับเปินแล้วเนี่ยมันจ้ามันตานเปิ้นพวกดีเนอะจ้างฮัลโหลสวัสดีครับน้องอามครับขอตอบปัญหาพี่สมัยครับเพราะว่าจ้างว่าอยากไปจังหวัดพังงาครับกลัวงาฮักเนาะครับงาพังเนาะครับน้องอาร์มนี่ยังเก่งอยู่รักไปจันเมินเนอะฟังตุลุงทุกวันนะครับครับยินดีนะครับครับการนมัสการจ้างกลัวจังหวัดไหนกลัวจังหวัดพังงาเอาท่าไม่เอาท่าแต่งามมันจะพังแต่ในดาบในดาบมันยังไม่ยิงชอบดาบตำรวจยังบ่ถูกเก้อฮัลโหลน้องอามนี่เก่งสุดเลยนะมันได้ยินเสียงน้องอามจับเปิดเลยแต่เหมือนเสียงหล่อเนี่ยตัวลุงเสียงหล่อแอมเนี่ยชุดหล่อเสียงเพื่อไปดีครับอุ้ยปุกลุกว่ะเก่งดาว จานเปียกจานซ่าก็ได้เก่งนะเป็นน้องนี่มีความสามารถสามารถเก่งแต่ได้รางวัลไปลูกวันเด็กอ่ะเจ้าขอบคุณนักดาบไปอย่างที่ไม่ยิงชอบนกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายคือตะเกียงฮัลโหลไปสาจ้ามาแล้วป้นอ่านตะวากับคืนวันที่มาเปิงใจเกี่ยวกับมันการต้านกันเข้านอกวัดนอกว่าเขาก็ถามเกี่ยวกับอธิบายไปวันนี้กำขันทำละกำขันทำละมูนี่มันจังมันมาใจแต้น่ะมันมาจุกมาหลอกกันบาดายอ่ะขันเข้าขันน้ำเนี่ยไปต้านอย่างนอกวัดคุณเดี๋ยวการดูเจ้าเตียวไปเตียวมามันในวัดนึงจักดีหมดอ่ะอยู่ไม่อเมริกาเพิ่งกันนึงซึ่งจะได้ครับมันก็ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ครับมันนอกตำรานะมันนอกตำรานอกตำราจะเอาอย่างใดกับก่อนน้อยก่อนนานของก็ดังกันดวงหวานที่เจ้าเขาก็ได้นะก็ช่วยกันช่วยกันน่าจะอธิบายให้เขาฟังเรื่องเนี่ยว่าจริงเงินฉันแก่เขาว่าจูนประตูว่าต้นอันนี้มนต์พระเจ้าผมไปหันใครบอกโอ้มาใจละบอกเอามานี่น้องมาเนี่ยเปิ้ลว่านะเปิ้ลว่าใครเป็นปุ๊บเปิ้ลนะใครห้องมาตั้งห้องมาโอมาถามก่อนมันเอาที่ไหนเอาตำราที่ไหนนั่นเอาปากกระตือนอันใดมาว่ามันเป็นแบบนี้อย่างวันนี้ก็อย่างฮะจะห้าพันก็เป็นใจอย่างไรต้อง50 50 8ดังทุกว่านั่นนะสดจัดดีอ่ะเข้าทางเอาพอดีอ่ะก็ถือแค่เนื่อยอ่ะก็ถือเขียงแค่คนก็ได้คนดีไปคนนั้นมาก่อนมันจะถือเป็นไหนนั่นน่ะว่าอย่างเงี้ยถูกแล้วเจ้าทับสินเนี้ยนี่เนาะทับขันทับสินเนี้ยทับสินนั่นทับสินบันได้ก็เอาสินคือมันขั้นเข่งนะลองปฏิบัติดูนะจบดีอ่ะเข้าทางแล้วลงเจ้าก็มีหลายคนนะโหเอาจนเพราะว่าโหปลาไปดูที่บ้าน
เป็นว่าไปตบไปแต่งบ้านหันหน้าไปตั้งไหนบ้านนี้ตั้งนั่นบ้านนี้ว่าไปแล้วก็ตัวปัญญาขนาดก็ยังบอกฟังเถอะยังเป็นนั่นเป็นนี่โดนบางมากับเสียจริตไปละมันไปเสาะหาไปเสาะหาแกว่งตีนหันน้ำเป็นว่าปืนขอนหันจะเข็บปืนขอนหันจะเข็บเปิดอยู่ปืนมันเดิมยากอย่างไรน้องไว้ปืนมันมีไล่ครบเสาะดูเหมือนดูหมอเสาะหาเรื่องเนาะอยู่ดีๆน่าจะอยู่ดีมันจึงดีนะเพราะนั้นว่าอยู่ดีมีสุขถ้าอยู่บ่ดีมันก็มีสุขโอ้ก็เสาะหาเรื่องหรอเสาะหาเรื่องแต่ยังตรงว่านะอยู่กับกันนั่นน่ะผัวกับเมียนั่นน่ะเข้าบ้านมาแล้วก็มันจะด่าผัวนะด่าไก่ด่าหมาพุ่นด่าหมาแต่มันกระทบตอนนี้ก็มีเรื่องล่ะไก่วอกมันนี่เนาะห่างเรื่องก็เล่าเนาะถ้ามันส่งแทงมาว่าโอ้ตัวพี่มาชอบกินข้าวกินน้ำไอ้เนาะโอ้ม่วนไม่ตายเลยอาบน้ำแบบไปกินข้าวไอ้น่ะโอ้มันจะใจจิ้มน่ะเพิ่นแห่โคตรเขาวัดทางนี้ฮับเนาะแห่กองไปฮับม่วนเลยเนาะเอาขันเขาไปเกณฑ์ดูเจ้าเขาวัดมามันม่วนไม่ตายได้อันนี้ของตาไก่ลวดเสียโคนเว้ยมันไม่จะได้เลยปากมี5 ปากก็ปืนถึง5 ปากนี่แหละนอกบนหนานไก่กินเหล้าป่ะไก่กินเหล้าตอนรับมันดีกับโอ้พ่อมันมาแล้วเมากะไอ้เนาะไปถอดผ้าถอดครัวมันเนี่ยน้ำมันเจ็ดหน้าเจ็ดตามันเนี่ยมันจะอยู่บ้านได้เป็น3-4 วันบนนั้นอย่างเอาอย่างใดเอาน้ำอุ่นน้ำเย็นเจ็ดหน้าเจ็ดตามันเนี่ยไปนอนไปพ่อมันเนี่ยเนาะยกฝนตกมาสู่มันเนี่ยมันจะดึงใจมันต้องกระตุ้นการใดบอกก็เพื่อทั้งเงี้ยคือพ่อหรอกโบราณเขาวัดเพื่อถึงไปฮับโบราณโมนี่มันประจ้างว่ามันประจ้างโอ้มันจ้างโอ้นะมันมีไฟสอนนะมันไปเอากรรมที่ไหนบ่ฮู้อันที่เปิดมาแนะนำไปทางที่บดีบัดใจมาแม่นบ่แม่นอ่ะไปทางนั้นตั้งบดีบัดดักก็อย่างที่ลุงเนี่ยเปิดโรงเรียนไปคือแล้วเนี่ยจริงๆมันนั่นละอ่อนของใครมาถ้าพ่อแม่เขานับสนุนเนี่ยน้องเอาไปส่งเอาสตังค์เป็นไง5 บาท10 บาทแต่มันจะได้อย่างของมันอยู่กับตู้เจ้ามันจะบางวัดซื้อขนมไว้เนื้อพนานเนื้อซื้อน้ำแข็งไว้ซื้อน้ำแดงน้ำขาวไว้เขียวไว้เฮ้ยนะโอ้เลี้ยงจัดเตี้ยเขาได้กินได้ว่าจัดเตี้ยซื้อขนมมาเฮ้ยมาก็มันไปมาอย่างไรเล่าตอนมันรู้มาตอนจากใครได้อย่างจังหวัดใจลูกไปมันไปอย่างมันไปแล้วไปละหัวอย่างหมู่เฮาเนี่ยหันโทษตั้งแต่น้อยๆหามเข้าหามของไปตรงไปอุ้ยตั้งแต่นั้นมันก็เลยตีตามตัวเบิร์มันก็เป็นแขกไปอยู่วัดว่าเก่งขยมเป็นยุคต้องปวดที่ปวดติ้วกินโตยังแก่คนแล้วล่าไปพุกระโดมกันน่ะคนใดโดนตุลุงด่าซอยเนื้อบ่ายเลยมาวัดมาวาล่ะหัวตุลุงด่าคือคล้ายๆกับว่าตุลุงบ่ล่ำด่าไผไอ้เนาะคนใดโดนด่าคนนั้นซวยก็เลยพุกระดมกันน่ะก็แค่มาวัดมาว่ากันละอ่อนคนนุ่มคนกำสมัยพ่ออุ้ยตะกอนน่ะเพิ่นบอกว่าท่านพระเจ้าด่าเนี่ยเพิ่นว่าเป็นมงคลเป็นมงคลกะเป็นมงคลเพิ่นจริงๆเพิ่นไม่ได้ด่าใครคือคำด่าเนี่ยคือคำสอนนั้นคำสอนนั้นเนาะโอ้มันเข้าใจคิดเข้าไปเอาบอกก่อยเอาก็ยังลูกได้ตัวใดก็เอาตัวนั้นต้องไปได้ก็แล้วไปเอาแล้วหรอกแต่งคนต่างแต่มันกวาดจนบ่หมดที่เชี่ยนมีนะปูที่นอนนั่นแหละครับปูที่นั่นโอ้จะเอาอย่างตาก็2 วัน3 วันเราไม่ได้โรงอาทิตย์เป็นแจกกระลังรายการเนาะใส่บาตรเจ้าเขาอยู่บางอย่างก็ถึงปัดไปหาพ่อหนานมาเด้อเจ้าพ่อหนานต่อวันนั้นเขาก็โทรมาละเด็กคนเจ้าตรงๆนั่นทีบอกโอ้ก็ต้องไปปวดเสียงเงินยังเคยนั่นหรอถ้าเรามันพ่อหนานมีเวลานี่ไปยากเงื่อนมาได้พ่อหนานต้องลงไปยากก็เปิดเถอะมันเดินเป็นอย่างเอาบุญสอนกันเราสบายใจเนาะแล้วจีบีใหม่เขามาดำหัวเอากระสตางได้กับพอดีเรียกว่าเที่ยงมากำเดียวหนึ่งกับมดได้บุญได้กุศลได้น้ำใจหนึ่งมดได้น้ำใจมดเพื่อเจ้าพอมาหาเนบุญรักษาเนบุญนานเนไหว้ศาลวันดีสวัสดีเนพอออกแม่ออกพี่น้องทั้งหลาย7 โมงฝ่ายละตุ้ลุงจะไปขึ้นนั้นใหม่อยู่นี่
ขอเงินได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนหิมากาขึ้นมีโชคมีลาภผู้คนยกมือไหวสัพปีติโยวัจจันตุสัพพะโลกโกวินัสตุมาเตภวะตวนตรายโยสุขีที่กายโยโกภวะอภิวาทานาสิริสนิจังพุทธาปจายโนจตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ความเจริญมั่นคงอยู่ที่ความเสียสละอดทนมั่นคงแข็งแรงแสวงหาความรู้ต่อสู้อุปสรรคกำจัดสิ่งเสื่อมติดเสริมสร้างชีวิตพอมีพอเพียงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งให้ใช้ชีวิตพอมีพอเพียงเราก็อยู่กันได้เพราะฉะนั้นคนไทยต้องสมัครสมานสามัคคีหันหน้าเข้าหากันปรึกษาหากันรักกันฉันพี่น้องเราก็จะอยู่ได้เพราะเวลานี้ยุคโลกาภิวัตน์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางขนบธรรมเนียมจริตประเพณีบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้นึกถึงบรรพบุรุษของชาติว่าบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเราได้สั่งสมอบรมลูกหลานของคนไทยทุกคนให้ตั้งอยู่ความสามัคคีมีความสมัครสมานกลมเกลียวเมตตาปราณีเอื้ออารีเอื้ออาทรในราชการเวลานี้ประเทศชาติของเราก็เจริญมั่นคงเพราะเหตุว่าคนไทยรวมน้ำจิตน้ำใจกันสร้างสรรค์ความเจริญงอกงามเพื่อความเจริญงอกงามแก่ชาติพระพุทธศาสนาสำนักงานของพระมหากษัตริย์ ธรรมะข้อคิดจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่นธรรมะเพื่อประชาชนที่ปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นคำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียน
เทพดอยตุงคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสรรสมทันบารมี สีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นความร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยตุงคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นความร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองพระเทพวิสุทธิคุณพระผู้มีกรุณช่วยเหลือปวงประชาเมตตาชนชั้นถึงคนรากหญ้าได้สมญาพระแผ่นดินธรรมหลวงพ่อกุศลช่วยบันดาลดลประชาชนน้อมนำปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมตั้งสติให้แน่วมั่นเทพเทวาทั่วแผ่นฟ้าทั่วลาจงได้โปรดบันดาลคุ้มครอง
นมัสการเจ้าค่ะวิกฤตโควิด -19 จะมีหลักธรรมใดช่วยได้บ้างไหมเจ้าคะ เจริญพรสมัยพุทธกาลเกิดเหตุโรคระบาดในเมืองไวสาลี พระพุทธเจ้าให้คณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านเมืองและให้ประชาชนมีสติเกิดปัญญารอดพ้นจากภัยพิบัติได้ สถานการณ์นี้ทุกคนตระหนักแต่อย่าตื่นตระหนก คนไทยต้องมีสติเพื่อฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์
วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงขอเชิญร่วมบุญใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์กับการบูรณะโบราณสถานที่มีอายุเก่าแก่กว่า500 ปีเป็นวัดที่พระเจ้าติโลกราชกษัตริย์ล้านนาแห่งราชวงศ์มังรายทรงสร้างขึ้นและยังเป็นสถานที่สำคัญในการทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 8 ของโลกซึ่งการบูรณะในครั้งนี้วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงร่วมกับสำนักศิลปากรที่ 7 เชียงใหม่กรมศิลปากรได้จัดให้มีการบูรณะโบราณสถานทั่วบริเวณวัดกว่า 9 จุด 12 รายการจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมาร่วมบุญใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ซึ่งโอกาสบุญในครั้งนี้500 ปีจะมีเพียงครั้งเดียวโดยสามารถร่วมบุญได้ที่บัญชีวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงเพื่อการบูรณะโบราณสถานเลขที่บัญชี839-222-7594 ธนาคารไทยพาณิชย์สาขานิมมานเหมินหรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงโทร 089-261-3849 และ 0878630155ว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่ชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขา
วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงขอเชิญร่วมบุญใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์กับการบูรณะโบราณสถานที่มีอายุเก่าแก่กว่า500 ปีเป็นวัดที่พระเจ้าติโลกราชกษัตริย์ล้านนาแห่งราชวงศ์มังรายทรงสร้างขึ้นและยังเป็นสถานที่สำคัญในการทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 8 ของโลกซึ่งการบูรณะในครั้งนี้วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงร่วมกับสำนักศิลปากรที่ 7 เชียงใหม่กรมศิลปากรได้จัดให้มีการบูรณะโบราณสถานทั่วบริเวณวัดกว่า 9 จุด 12 รายการจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมาร่วมบุญใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ซึ่งโอกาสบุญในครั้งนี้500 ปีจะมีเพียงครั้งเดียวโดยสามารถร่วมบุญได้ที่บัญชีวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงเพื่อการบูรณะโบราณสถานเลขที่บัญชี839-222-7594 ธนาคารไทยพาณิชย์สาขานิมมานเหมินหรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงโทร 089-261-3849 และ 0878630155ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักสมัครคิดไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพระดวงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยภัยทั้งหลายที่ผ่านพ้นไปนั่นสุขบ้างทุกข์บ้างมันเป็นธรรมชาติของชีวิตแต่ขอทั้งวัดทั้งบ้านทั้งราชการทั้งโรงเรียนครูบาอาจารย์ได้สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวอย่าแตกความสามัคคีกันรู้รักสามัคคีประสานกายใจกันไว้เพราะประเทศไทยพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยเพราะฉะนั้นคนไทยมีคุณธรรมประจำใจประจำกายรักษากายวาจาใจให้เจริญมั่นคงเพื่อเป็นการผูกสัมพันธไมตรีด้วยพรหมวิหารธรรมคือให้มีเมตตาปราณีเอื้ออารีซึ่งกันและกันไว้อย่าแตกความสามัคคีกันให้สัมพันธ์กายสัมพันธ์ใจในกันและกันไว้อย่าแตกความสามัคคีประเทศชาติเราก็เจริญมั่นคงเศรษฐกิจเราก็เจริญมั่นคงสังคมเราก็เจริญมั่นคงธรรมะข้อคิดจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่นธรรมะเพื่อประชาชนขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ก่อความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนคนดีทุกท่านพ
พร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้งสามบุญศีลบุญทานที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแต่อดีตและปัจจุบันเสื้อบ้านเสื้อเมืองเสื้อวัดเสื้อวาพระสยามเทวาธิราชคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระธาตุเจ้าดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นโปรดมาปกปักรักษาเพื่อท่านทั้งหลายทุกคนที่ฟังรายการนี้มีความสุขความเจริญเหมือนกันทุกคนทุกท่านได้เทินวันนี้ตุลุงยังปิกมาเพื่อความรู้เรื่องธรรมะแก่พี่น้องวงศาคณาญาติทั้งหลายเช่นเคยดังที่มีคนเฒ่าคนแก่บอกออกไม่ออกหลายคนบอกว่าฮือตุลุงจัดไปเมินนานๆถึงมันจะเจ้าน้อยก็ถึงเวลาที่เราจะลุกกันแล้วทำการทำงานก่อนที่จะได้นำเอารายการนี้มาเสนอให้ท่านทั้งหลายฟังขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อหนานพ่อน้อยพี่ป้านาอาลูกเต้าหลานเลนทุกคนพร้อมใจกันไหว้พระก่อนเนอว่าโตยเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบอันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสาธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลา
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกะละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามสบายใจแล้วบ่แถมน้อยหนึ่งทำตึงวันเนอะโดยตุ้ลุงตึงวันแถมน้อยหนึ่งก็ว่าคนเดียวได้แล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะสำหรับคนที่ได้แล้วก็บ่มีปัญหาหยังก็ว่ากันตัวกันไปเพราะว่าเขาถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพนะพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยมีพ่อมีแม่ยังบอกปอมีเมียมีลูกตัวทำซ้ำเป็นผู้หนีออกจากกามคุณทั้งหลายแล้วไปปฏิบัติธรรมบวชสร้างบารมีเรียกว่าเนกขัมมะบารมีในการบวชจะบวชเป็นพระเจ้าบวชเป็นเนนบวชเป็นชีถือศีล8เป็นพระฤาษีจีไพรก็ชื่อว่าปฏิบัติเนกขัมมะบารมีไม่ใช่ว่าเอาเวลาไปเสียเอาเวลาไปทรงปฏิบัติเนกขัมมะบารมีคนที่บอกเข้าใจว่าบวชแล้วเอาผ้าเอาเสียเวลาอย่างไรก็ตามเด้อมันก็เป็นของไผของมันเศรษฐีมหาเศรษฐีคนทุกคนเนี่ยเปิ้นบ่ใจว่าเอาฮื้อสำหรับเศรษฐีเอาฮื้อคนเป็นหัวหน้าคนฮื้อหมดถึงคนทุกคนเนี่ย อันนี้คือธรรมชาติเวลานี่สุดแล้วแต่ไผจะตักตวงเอาได้นักน้อยเท่าใดนั้นวันหนึ่งได้ทำประโยชน์ในอย่างพ้องทั้งส่วนรวมและทั้งส่วนตัวเปิ้นบ่ฮื้อไผคนใดคนหนึ่งฮื้อกุคนธรรมะในทางพระพุทธศาสนาที่พระองค์แสวงหามานี่ก็เช่นเดียวกันบ่อาศัยบ่มีพรรคบ่มีพวกบ่มีหมู่บ่มีคณะฮื้อกุคนสำหรับคนที่ปฏิบัติบ่จำกัดบ่มีพรรคบ่มีพวกบอกว่าภัยเหล่านั้นจะเป็นคนใดคนทุกข์คนยากคนร่ำคนรวยคนมั่งมีสีสุขคนเศรษฐีคนทุกข์คนจนหัวหน้าคนลูกน้องคนฮื้อเท่าเดียวกันหมดธรรมะก็เช่นนั้นคนใดปฏิบัติก็ได้ดีก็ปฏิบัติก็ไปได้ดีกรณีที่บางคนเข้าใจเกี่ยวกับว่าทานก็ทานแต่ทานว่าไปพระธาตุพระบาทพระธรรมที่ไหนเปิ้นไปก็ไปโดยเปิ้นยังเป็นพญาติอยู่ อันนั้นเป็นการเข้าใจผิดมันอยู่ด้วยกันมาได้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บกับบุญนี่บ่ได้บ่ใช่อันเดียวกัน เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้นเกี่ยวกับอากาศมันร้อนเกินไปมันหนาวเกินไปเคยทำเมื่อคนป่วยฝนตกลงมาเป็นวัดเป็นอานเนี่ยไม่ใช่บุญไม่ใช่บาป2ความร้อนความหนาว3อาหารที่เรากินเข้าไปนักลำไปน้อยลำไปกินอาหารที่บ่เป็นประโยชน์กินของแสลงเข้าไปสูบบุหรี่อีกาดื่มเหล้านี่เป็นประจำเนี่ยอันเนี้ยทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บไปได้เกี่ยวกับบุญกุศลนอกจากนั้นอุบัติเหตุจนคอคดคกแข้งคกขาหูหนวกตาบอดไม่ได้เกี่ยวกับบุญกุศลพี่น้องที่กำลังเจ็บกำลังป่วยอยู่จะไปยู้ฮือบุญฮือบาปเนอะอันใดเป็นอันนั้นเป็นเรื่องของทางร่างกายไม่ใช่เรื่องของบุญของบาปบุญก็คือคนคุณงามความดีนะที่เปิ้นเคารพนับถือสักการะบูชานะไปที่ไหนเปิ้นต้อนรับเปิ้นฮักเปิ้นแปลงนะคือตัวบุญมีลูกก็เป็นคนดีมีเมียมีผัวก็เป็นคนดีมีพี่น้องวงศาคณะญาติก็เป็นคนดีเมื่อตะวานี่ตู้ลุงเอากรรมที่ว่าแม่หญิงคนใดถ้าเป็นอย่างอี้คือเว้นเห็นก็จ่ายนี่บอกให้อยู่ตัวพอไม่ออกไม่ยิงได้ยินเขาใส่โทรศัพท์มาตั้งหน้าไม้หลังไม้บอกว่าทุลุงว่าคือก็ไม่ยิงอย่างเดียวเอาประจายลงพองเด้อ เกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วทั้งที่ลุงบอกตู้ลุงบอกเขาแล้วว่าบอกว่าเฮือไผ่เนอว่าไปตามน้ำทำไปตามตัวเนี่ยตามธรรมมันออกมาที่ได้ศึกษาเราเรียนมาท
ที่ได้ไปหูไปหันไปอ่านหนังสือไปปะเขาใส่นำมาเสนอไปได้ว่าฮือไผ่คนใดคนหนึ่งนำมาเสนอจะเนี้ยเพื่อปรับปรุงแก้ไขนิสัยของตัวเองแล้วมีแม่ออกหลายคนบอกว่าฮือพอใจพองเด้ออีแถมะก่อนไหนละบ่ฮือบัวจำนำที่เขาว่ารักพี่เสียดายน้องเอาถึงพอใจไม่ยิงตำนานของพอใจก็มีฟังเด้อไผ่มีปากกามีกระดาษจดไว้เหี่ยพอใจนี่มีอยู่10อย่างพอใจ1พอใจ2พอจ้า3พอท่ากิ่งกับเมีย4พอตาเพียอุภิ5พอใจทะลิเอี่ยวกาด6พอใจน้ำหยาดค่อนโคน7พอใจน้ำต้นปักน้ำต้นขอกุด8พอใจสุดขี้เหือด9พอใจเดือดเหมือนผี10พอใจหนีแสนเตื้ออันนี้เป็นนิสัยพอใจที่บดีละเอกละอ่อนลูกหลานเหลนของตุลุงผู้คนที่ฟังตุลุงถ้าใครได้ผัวนะจะไปนับได้นับเอาเปเลอะพอใจไปทางใดก็คล้องใส่พอใจเอากันแล้วบ่ใจว่าวัน2 วันมันละมันขว้างกันเหมือนกับงัวกับควายบ่ใจอย่างนั้นคนเฮาจะต้องอยู่กับกันกินกับกันมีลูกมีเต้า มีหลักมีนับได้นับเอาไปเลยมีไม่ออกหลายคนโทรศัพท์มาหาตุลุงว่าไปจะได้ไม่ยิง3 ผัวแค่เตื้อไปได้ผัวที่มันดีนะก็จำเป็นต้องละอยู่ด้วยกันทุกใจมาเรียกวันนี้ละ2 ผัวไปเอาผัวที่3ดีขึ้นมาแล้วเพื่อนเอาอกเอาใจอันนี้เขาขอยอมอ่ะมันดีกินเหล้ามาบุบมาตีลูกเมียด่าสะปะสะปืนดูแคว้นเมียใครไม่ได้รับได้นอนสักคนอันนี้ก็จำเป็นได้ละก็จ่าย3 โบสถ์กันเดียวกันไปบวชอยู่วัดนี้โอ้ได้ความตุหลวงบ่มีปฏิปทาอะไรอย่างจะให้ลูกศิษย์ลูกหาสักอย่างจำเป็นต้องสีก็เนี่ยบ่มีปฏิปทาอย่างไว้ให้ลูกศิษย์ปฏิบัติจังน้อยเอาก็หันแก่ได้หันแก่ตัวเก็บเอาครอบเอาครัวเหตุตนแล้วคนอื่นบ่ดูแลบ่ใจใส่มันก็อยู่ตัวบ่ได้จำเป็นต้องสิกบวชแถมไปปะแสดเอาทำแล้วเหลือเก่าก่อนเนี่ยกินเหล้าเหี่ยเล่นหวยกำปึกเนี่ยบ่มีไอ้อย่างสักอย่างอยู่วัดอยู่ว่าบ่เฟี้ยวบ่พัดบ่มีปฏิปทาอย่างให้ลูกซื้อเรื่องหาซื้อกูจำเป็นต้องสิกถ้าไปบวชทำวัดหนึ่งดี ผู้เจ้าบ่เอาใจใส่ลูกศิษย์ลูกหาอันนี้ก็อยู่ในดุลพินิจพิจารณาของไผของมันตุลุงบอกว่าคือไผแต่ว่าตามไม้ตามแบบที่เปิ้นบอกมาอย่างนั้นปอดใจปอดจ้าปอดทากินกำเมียดปอดตาเพียอุภิปอดทะลิเอี่ยวกาดปอดน้ำหยาดคนก้นปอก้นน้ำต้นพอกุดปอสูดขี้เหือดปอเดือดเหมือนผีปอหนีแสนเตื้อจะได้ขอเมตตาเวลากับท่านผู้ฟังทั้งหลายอธิบายเรื่องปอดใจปอดจ้าปอดทากิกำเมียปอดตาเพียอุภินี่คือฟังถ้ามันตันจบก็จะจบถึง10 ข้อนี่ถ้ามันบ่จบก็จะต่อวันพูกแหลมเพื่อบ่ให้แม่ออกเสียใจพ่อออกเสียใจดีคนอย่างง่ายคนอย่างปอดใจนี่ข้อแรกนี่ดีสมบูรณ์แบบโอบอ้อมอารีคือเกียรติไม่ยิงไปที่ไหนยกย่องเอาไปตัวว่าเป็นคนยิงคนนายก็เอาละเอาทิ้งไว้กับบ้านกับจองออกการออกงานเอาไปตัวงานที่ว่านี่ไม่ใช่งานกินเหล้ากินยาในบาร์ในคับนะคืองานที่ดีๆมีหน้ามีตาเอาไปตัวนับถือว่าเป็นลูกเป็นเมียมันขยันเนี่ยเวียกเนี่ยการออกไว้กับบ้านกับจองบ่เฮ้อเมียได้ตุกได้ยากใจอันใดแต่การนี้บอกว่าจำเป็นจะต้องทำไปเนี่ยผู้ยางจักเผี่ยวผ้าเผี่ยวสิ้นถึงเมียนั้นก็บ่ถูกต้องคือหมายความว่าพอใจดีทุกอย่างบ่กินเหล้าบ่สูบบุหรี่บ่เล่นไพ่บ่เจ้าชู้วางอกวางใจกันกูอย่างหมายคำว่านอนตาลับไปเถอะจะไปที่ไหนพี่ไหนก็บ่ต้องเป็นห่วงแล้วบ่ต้องไปไล่ดมเสื้อดมผ้าบ่ต้องไปจกกระเป๋า
อย่างไงละไปการไปงานมาไปต่ำเวลามาต่ำเวลาอันนี้ปจ่ายไปเซาะเอากะละเอกละอ่อนใครได้ผัวใครได้สามีใครได้คู่ครองเซาะเอาคนนี้อีกอะไปได้กำกลางกาดกำลีต่ำที่ไหนที่เบาผู้ไปเนี่ยการไปปะใส่การเอามาแล้วไม่ใช่ได้ความอย่างบ่ถูกก็พ่อแม่เมียเหี่ยกินดีเหี่ยอู้ดีเหี่ยมาเตอร์กำกืดเทวดามีลูกมีเต้าก็ยุ่งยากปัจจัยใส่บ่พ่อบ่ก้อยเอาละก็จ่ายแต่สมบูรณ์แต่ ถึงมันจะบางงามบรรลุบรรลอดแต่เป็นก็จ่ายที่สมบูรณ์อันนี้ควรจะแต่งงานตัวอันนี้ข้อหนึ่งเนอะสองก็จ้าอันนี้ก็บอกยี่ห้อไปเต็มตัวแล้วก็จ้าเนี่ยอย่างจ้าผมแล้วสักเตื้อไปเนี่ยให้ใส่สวนเอาเขาบกวางหั่นตับดินหั่นนั่งอู้กันเนี่ยนาทีอย่าบกดินบกสวนได้ไปสักวาสองวาก็บกละนั่งอู้กันเนี่ยวันนี้กูจะบกถึงหั่นวันเฮอจะบกถึงหั่นวันหนึ่งจะบกถึงหั่นบกงบไว้สัก6-7 วันมันก็แล้วเต็มสวนนี่ละบกเสร็จแล้วก็จะปิกมากะปิกมาใส่หญ้าแถมบกงบไว้หั่นแล้วก็มาซอยแถมใส่หญ้าออกฟังพอเต็มแล้วก็เสร็จแล้วก็จะขึ้นฮอนขึ้นฮอนไหนเม็ดกาปลากาก็จะเอาน้ำเขาใส่ฮอนเอาน้ำเข้าเต็มแล้วดินมันจุ่มแล้วก็จะปลูกค่ำไปเหี่ยตะวันตกไปเหี่ยแบบนี้อย่างตัวอย่างเอาเขาบกซับดินแล้วก็นั่งเขาบกคนโบราณเพิ่นว่าจะไปนั่งเขาบกจะไปนั่งกันเขาบกจังเจ็บแอวเพิ่นว่าความจริงบ่ใช่ก็มานั่งก้ามเขาบกแล้วมันใครลูกมีแถมนักหลายอย่างด้วยกันจ้าบัดตันบ้านตันเมืองเพิ่นลูกขวายอันเนี้ยกดจ้ารับก็รับเด้อเขียเพิ่นรับอันโรเสี่ยงตัวยังบ่รับเตื้อพอใกล้จะแจ้งรับลูกขวายอันนี้เคยไปมาเป็นเชื้อเนอะไม่ยิงคนใดเอามาเป็นเชื้อจบลายไหนลายนั้นเป็นตู้เจ้าลูกขวายเป็นตู้หลวงกับลูกควายตอนเป็นตู้หลวงลูกควายนี่ลูกศิษย์ลูกหาลูกควายหมดมันเฮียนแบบตู้หลวงหรอกพ่อลูกควายลูกกับลูกควายอย่างเดียวกันเป็นตู้หลวงต้องลูกเจ้าตีห้าลูกแล้วทำวัดทำวาแล้ว ห้องลูกศิษย์ลูกหาลูก เมินเข้าเขาจะเฮียนแบบตู้หลวงเอาไปอยู่ที่ไหนก็ได้ตกน้ำก็ไหลตกไฟก็ไม่อยู่ที่ไหนก็ลูกศิษย์ลูกหาก็จะได้เฮียนแบบเจ้าสูตรโยโกห้องอันนี้ห้องว่าปอดจ้าสองปอดหากินกับเมียอันนี้จะบ่มีก็หา ไปได้ยินนี่ก็ฟังเนอะถ้ากินกับเมียนี่ผู้ย่างเลยเป็นหัวหน้าครอบครัวก็บ่ได้นี่อย่างก็กลัวประตกประเสียงเอาเมียว่าประตกประเสียงอินดูไม่ยิงพ่องกาเป็นเพศที่อ่อนแอจะเอาเป็นหัวหน้าบ้านหัวหน้าจองก็บ่ได้สักอย่างบักก้าบักเก่งสักอย่างจำไปเนี่ยอย่างที่ไหนก็บักก้าบักเก่งเอาเมียว่าประตกประเสียงอย่างอี้ก็จะไปมาเป็นเชื้อเนอะลูกหลานของครูลุงผู้คนน่ะเสียเวลาพ่อตาเพียอุภิอันนี้จุเมียโกหกเมียอุภินี่ก็อุตลิอู้เก่งตาเพียอุภิที่ว่าตาเพียนั่นไม่ใช่ตาเพียแต่เปิ้นเอากรรมที่มันคล้องจองกันถ้ากินกับเมียแล้วก็ตาเพียอุภิละเอียนะเอามาเข้ากันความจริงไม่ใช่ตาเพียเปิ้นจะเอามาเข้ากับอุภิก็อุตลิจุได้จุเอาว่าได้ว่าเอาสปะสปืนจุลูกจุเมียตาเพียอุภิอุตลิบ่หูก็อวดหูบ่ลวกก็อวดลวกเหลือเมียอะไรเนี่ยบ่ถูกต้องเมียดีนี่มีลายหนึ่งมันเนี่ยอย่างก็บ่เป็นมันก็ว่ามันเป็นนั่นนะตาเพียอุภิใส่เมียยังบ่พออุภิใส่คนอื่นแถมคนใดเป็นคนเก่งก็ขุนเปิ้นจะฮื้อเอางูออกน้ำบ่องูเห่าตกน้ำบ่อฮื้อไผ่เอาก็มาเอาสักคนฮื้อบาที่อุภิเนี่ยไปเอา
มานั่งเหงากกงกเมียมาถามสู่นั่งเหงาหยังเปิ้นจะจำข้าไปเอางูเห่าในน้ำบ่อนะเนี่ยอีใดนี่เมียก็ไปยากหยังข้าจะทำเพื่อเอาเมฆถึงมันเทียนชุกฟักเมฆนี่เปิ้นเอาเน็บเอวนี่เปิ้นเอานับเน็บปังแล้วเนาะเอาเน็บแล้วซุกไปทางขวาแล้วก็ซุกไปทางซ้ายมือตึดทางขวาออกง่ายถ้าจ้างเบื้องซ้ายก็เอาซุกไปทางขวามือตึดซ้ายง่ายเมียมันเอามัดเอาตังซื่อพดไปเผียโป้นบุญเกิดยากจะลงน้ำบ่อไปเอางูจำเป็นต้องไปลูกก็ขูนเปิ้นจำบอกกองยอบนั่งฟักมีดตั้งขี้ดินเอาหัววำลงน้ำบ่อลงน้ำบ่อวิวไปเอาคองูได้ทันทีกำคองู2 เบื้องเอาถูปากน้ำบ่อปากงูจมปะเถอะปทุกปะเสียนอันเนี้ยจำไว้เลยตัวเนี้ยบ่จ้างแล้วก็ไปอวดทุกเปิ้นอุตริพอดีบุญของมันดีจมลงน้ำบ่อพุ่นเปียคองูได้เอาถูกับน้ำบ่อถูข้างน้ำบ่อปากงูจมปะเถอะโกหินได้งูออกน้ำบ่อมาเป็นที่แค่หัวอันเนี้ยบัดจ้างแล้วก็ไปอุพิทลิแต่งเอาปอจายปอจ้าถ้ากิ่งกำเมียทะเลียอุพิได้ได้4 ผัวแล้วเนอะได้4ปอจายแล้วเนอะแล้วก็ข้อที่5ทะลิเอวกาดจายนี่นะทะลิเอวกาดเอวเนี่ยหยั่งไปเอวกาดส่วนมากไม่ยิงลูกเปิ้นไปเอวกาดมีเมียแล้วคือผัวไปจ่ายกาดปกตินี่เปิ้นฮืบไม่ยิงไปจ่ายกาดเพราะไม่ยิงปากย่อยอักเปิ้นห้องปลูกหิมไต่หิมยังไปต่อของเปิ้นอยู่เปิ้นขายมัด10 2 มัดสาวไปต่อเปิ้น3 มัดสาวเนาะอยู่ก็จ่ายมันบันยากมัด10ก็เอามัด10นาทีจะได้3 มัด10ยังไม่ยิงไปต่อก็จ่ายต่อไปจ้างก็ได้2 มัดแล้วน่ะมันเสี่ยงไปต่างไปจัดนักเปิ้นฮื้อไม่ยิงไปจ่ายกาดมันย่อยดีซื้อกิโลขอเปลือกซะน้อยเด้อเนี่ยเปิ้นเผื่อได้ก็จ่ายนี่มันไปจ้างต่อของเปิ้นแล้วก็เสี่ยงกระต่างนักหรือไม่ยิงทะลิแอวกาดเตื้อกอกบัดซื้ออย่างซะยังไปสุ่มจุ่มนมกันสั่งลาบมากินเสียงเหล้ามากินมะเจ้าจดลาบจดเหล้าเมาละอ่องแอละ ถึงวันยามเตื้อ2 วัน 3 วันนัดกันไปเตื้อก็ไปถึงวันมันยามเสี่ยงสตางค์1เสี่ยงสตางค์2กินลาบกินเหล้ากินแกงอ้อมแล้วไปละเป็นเวียกเนี่ยการได้ดีพ่องบ่ดีพ่องเพราะเมาบ่เต็มที่บ่เต็มตังท่านผู้ฟังทั้งหลายตกลงได้นำเอากรรมหมู่นี้มาเสนอมันถึงมี10 ข้อก่อนวันนี้บทตาลสักกรรม1ปอจาย2ปอจ้าจดไว้เนอะ3ท่ากินกับเมีย4ตาเพียอุภิ5ทะลิเอวกาดวันพูกกาวันกาวันใดกาจะเอาน้ำหยาดก้นน้ำต้นคอปุดทุดกิ้งเหือดเดือดมันพีนี่แสนเตื้อมาอธิบายให้พี่น้องทั้งหลายฟังแถมที่ว่ามานี้เพราะเขามีเจตนาดีต่อคนทุกคนเพราะว่าคนนั้นจะเป็นไผเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเต้าหลานเหลนวงศาคณะญาติกับนะคนอยู่กับกันนี่ไปใจธรรมดานะเปิ้นจะเอาคนมาเนี่ยการเนี่ยเปิ้นยังเลือกเอาก่อนมาหายบดีเปิ้นมาเอาลูกทางอบต.เปิ้นประกาศเนอะละอ่อนใครเนี่ยเวียกเนี่ยการไปติดต่อไปเอาหนังสือมาแล้วเปิ้นจะสอบประวัติพอว่าไผเนี่ยการดีเนี่ยการบดีก่อนถ้ามาอ่านเปิ้นมาเอาจำไว้เถอะแม่ยิงที่จะเอาปอจายเป็นผัวน่ะเพราะว่าตุลุงอยู่วัดนี้นะมันเหมือนกับนาให้โฮงในป่ามันไปค้อนพุ่นบนลงต่ำบนดอนบนเดินเปิ้นเกี่ยวเข้าดอเห็นแกเกี่ยวเข้า เอาไปย่ำให้ก่อนแล้วกับป่ามันก็ไหลลงไปค้อนนาให้โฮงพุ่นคำว่านาให้โฮงนี่ก็คือนาที่มันต่ำหรือเปิ้นป่าไปค้อนปูไปค้อนทั้งหมดที่ว่ามานี่คือหมายความว่า
กรรมดีก็จ้างกรรมให้ก็จ้างกรรมจะได้ก็จ้างมันมาค่อนอยู่วัดนั่นเพราะว่าที่วัดนี่มันเก็บกรรมอยู่มันไปอู้ไผไปเล่าไผไม่ยิงก็มาอู้กระจายก็มาอู้มันไว้ใจเพราะฉะนั้นบางคนจะสงสัยว่าตู้ลุงไปหู้ได้อย่างไรอยู่วัดท่านตั้งแต่อายุ13-14มาแล้วต้องฮอดประเดี๋ยว70ป่ายละไปหู้กรรมอี้ได้ไดก็มนาให้โฮงแล้วเนาะมาทักขัวน่ะว่าซิดว่ากายว่ายังบดีบดักใส่ตู้เจ้าบัดทักขัวน่ะหูหมดแต่ว่าปากบ่ได้ใครมีนิสัยอย่างใดอย่างใดบอกว่าประจายไม่ยิงเอาครัวมาขายเอามาเสนอขายมีหลายคนเพราะว่าเขาอยู่บ่ได้ไปซื้อรถเก่ามาเอามาซ่อมมันขายให้ตู้เจ้าม่วนบ่ท้อเฮ้ได้เงินสดแถมต่างหากเพราะตู้เจ้ามันหมูเรื่องรถอันนี้มันเป็นความจริงอ่ะแต่เรื่องอย่างอื่นนี่ปอจะโหยิ่งอยู่เมืองเข้าก็โหคนใดมีนิสัยจะได้จมแต่กาจมอวดกาโหก็เป็นนาให้โค้งวันพุกจะนำมาเสนอแถมเนอพอออกไม่ออกแน่นใจแล้วบอที่ว่าคือก็ไม่ยิงก็ใจยังว่าพ่องมันมีตึงไม่ยิงตึงบ่ใจตึงตุเจ้าตัวมี ตึงก็กามีแม่กามีหัวหน้าคนมีลูกน้องมีตึงผัวตึงเมียตึงลูกตึงพ่อตึงแม่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อเมียแม่เมียมีกรรมหมดอะมีกุอย่างในวัดในวานี่จำเป็นศึกษาเราเรียนพอหูเข้านักเข้าก็เลยอยู่วัดเท่าเนี่ยที่คานไปยุ่งทางนอกทางฝ่านเมื่อหูมาแล้วเอาละไว้ก็เสียสาระเสียประโยชน์ก็เลยเอามาเผยแพร่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกระจายคนใดได้เมียที่เขาว่าตะวานั่นคือจัดกับเลือกเอาไปได้นับเอาไม่ยิงคนใดได้ผัวที่ตุลุงว่านี่ก็เลือกเอาเพื่อเขาจะเดินทางให้มันบอกคุกคักเดินทางไปด้วยความเรียบเคียงเอาขี่รถหนทางคุกคักนี่เขายังบ่ม่วนเจ็บโค่นพ่องยังพ่องรถกระแทกพ่องการเอาผัวเอาเมียอยู่กับกันเหมือนก็เดินทางเนี่ยถ้าพอใจคนใดไปปะใส่เมียชอบทะเลาะวิวาทชอบพูดจาหยาบหยามเห็นแก่ได้จนออกหน้าชอบกินจุกกินจิกชอบกินคนผัวชอบอยู่บ้านคนอื่นอันนี้คนนักแกพอใจคนใดได้อย่างอี้และไม่ยิงคนใดเป็นอย่างอี้ก็ให้ปรับปรุงแก้ไขไงพอใจคนใดถ้าเป็นพ่อจ้าพ่อท่ากีกับเมียตาเพียอุพิทะลิเอวกาดนี่ก็ให้แก้ตัวแล้วเราจะได้เดินทางต้อยกันได้สะดวกสบายม่วนอกม่วนใจขอขอบคุณกับพี่น้องวงศาคณะญาติทุกคนที่ฟังตัวตู้ลุงกูวันแล้วก็บางคนก็รับสารภาพว่าโอ้ผมดีขึ้นมาจัดนักได้ยินตู้ลุงเอาธรรมะมาประกาศมาสั่งมาสอน เพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเองอันเนี้ยเพื่อนว่าระบบฉบับหักหญ้าระบบหักหญ้าขึ้นไปหาต้นมันต้องแก้ไขที่พื้นมันก่อนคนใดได้ฟังแล้วนำไปปฏิบัติก่อนยินดีตัวเพราะครอบครัวจะได้มีความสุขบานหวานใจและอยู่เจริญรุ่งเรืองร้องกองเข้าในงานไทยจะจบวันนี้แล้วถึงวันที่26แล้วเนอะแล้วก็ที่อื่นที่ไก่แถมไปค่ายเอาลูกเอาเต้าบวชก็ได้เนอะที่วัดตอนแก้วคือไปถามเปิ้นบวชวันใดอบรมวันใดเปิ้นฮับบวชละเปิ้นจะเอาเผียว100 ป่ายผู้ก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำบลดอนแก้วเนี่ยที่ว่าละอ่อนบดีเนี่ยจุซวยเขาไปบวชทุกเจ้าจะได้อบรมสั่งสอนทุกเจ้าก็ให้สอนตึกอะพ่อแม่บอกเอาไปตุลุงตั้งโรงเรียนพุทธศาสนาวันทิศได้30 กว่าปีมาแล้วเปิดกูปีพ่อแม่บ่ส่งลูกต้องเรียนบ่สนับสนุนเสื้อเขามาเรียนให้มาก็มาบอกให้มาก็มาพ่อแม่บ่ได้ช่วยได้เหลืออันนี้ไปว่าจะได้ละอ่อนบอกเขาวัดเขาว่ามันเป็นตาไผขึ้นใจพอเถอะตู้ลุงมีตู้เจ้าจบปริญญา6-7 ตนก่อนในวัดนี้พร้อมตลอดเวลาที่จะสอนศีลกรรมธรรมกรรมฐานนี่ละอ่อนแต่มันพ้นบ่สนับสนุนเมื่อเข้าก็เลยหุยหายตู้ตายไปเหตุก็มี
ละอ่อนมันบอกมาประเดี๋ยวนี้ใครจะถามมาอย่างตู้ลุงก็ถามเนอะตู้ลุงจะตอบว่าพจจาย10อย่างจะถามว่าพจจาย10อย่างที่ว่ามานี้ไผ่จำได้พ้องลองตอบตู้ลุงมาลอง ไผ่ตอบได้พ้องลองตอบความเจริญมั่นคงอยู่ที่ความเสียสละอดทนมั่นคงแข็งแรงแสวงหาความรู้ต่อสู้อุปสรรคกำจัดสิ่งเสี่ยงติดเสริมสร้างชีวิตพอมีพอเพียงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งให้ใช้ชีวิตพอมีพอเพียงเราก็อยู่กันได้เพราะฉะนั้นคนไทยต้องสมัครสมานสามัคคีหันหน้าเข้าหากันปรึกษาหากันรักกันฉันพี่น้องเราก็จะอยู่ได้เพราะเวลานี้ยุคโลกาภิวัตน์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางขนบธรรมเนียมจริตประเพณีบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้นึกถึงบรรพบุรุษของชาติว่าบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเราได้สั่งสมอบรมลูกหลานของคนไทยทุกคนให้ตั้งอยู่ความสามัคคีมีความสมัครสมานกลมเกลียวเมตตาปราณีเอื้ออารีเอื้ออาทรในราชการเวลานี้ประเทศชาติของเราก็เจริญมั่นคงเพราะเหตุว่าคนไทยรวมน้ำจิตน้ำใจกันสร้างสรรค์ความเจริญงอกงามเพื่อความเจริญงอกงามแก่ชาติพระพุทธศาสนาสำนักงานของพระมหากษัตริย์ ธรรมะข้อคิดจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่นธรรมะเพื่อประชาชนท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการเสียงธรรมจากสามเณรดำเนินรายการโดยสามเณรสมพงษ์ถ้าโลกนี้มีธรรมประจำที่เมื่อทำดีจะไม่ดีมีที่ไหนมีสุขบ้างทุกข์บ้างช่างประไรเป็นวิสัยของมนุษย์ปุถุชนขอกราบไหว้สาธุบาอาจารย์ทุกนั้นขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้ใฝ่ในศีลในธรรมทั้งหลายมาแล้วมาแหมแล้วรายการเสียงธรรมจากเน้นน้อยสังเรือจากวัดประแดงทั้งนี้โดยการนำของท่านพระครูโคสิทธิ์ปริยัติยาภรณ์เจ้าวัดวัดประแดงเจ้าคณะตำบลสุเทพเขต1เป็นประจำทุกวันพุธจาก 10 โมงจนถึง 11 โมงโดยประมาณดำเนินในการสมาภาพสามเณรสมพงษ์จากวัดประแดงนั่งดำเนินในการอยู่ที่วัดประแดงส่งเสียงมายังสถานีวิทยุ FM 104.5 ของวัดไฟหินซึ่งทางวัดไฟหินก็มีท่านพระครูวิสุวัตรมรกิจโยในสถานีและเจ้าอธิการในเมตตาแบ่งเวลาเมื่อธรรมภาพได้มีโอกาสฝึกได้มีโอกาสหัดในการน้อมนำเอาน้ำธรรมคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามามาจากญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกันอย่างนี้เป็นประจำเป็นมาหลายปีดีดักโดยเฉพาะสถานีนี้สถานี FM 104.5 ของวัดไผ่หินเป็นสถานีเพื่อพระพุทธศาสนาเป็นสถานีเผยแผ่พระธรรมคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะมีครูบาอาจารย์พระนักบัณฑิตนักปราชญ์ผู้รู้หลายท่านด้วยกัน
ได้ดำเนินรายการกันตลอด 24 ชั่วโมงออนไลน์ไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายสถานีเกิดขึ้นได้ก่อตั้งขึ้นได้ต้องสำนึกบุญคุณในครูบาอาจารย์ที่เป็นก่อตั้งโดยเฉพาะท่านพระครูปริยัติยานุศาสตร์ท่านพระครูปริยัติยานุศาสตร์หรือท่านอาจารย์มหาดร.สวัยที่ว่าปุญโญเป็นบุตรก่อตั้งอาตมาก็ได้นั่งดำเนินในการนี้มาได้13 ปีนับว่าได้เป็น10 ปีสถานีก่อตั้งมาได้10 กว่าปีตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้และจะยั่งยืนยงต่อไปครับอาตมาเคยบอกญาติโยมทั้งหลายทุกวันว่าถ้าโลกนี้มีธรรมประจำดีเมื่อทำดีจะไม่ดีมีที่ไหนมีสุขบ้างทุกบ้างช่างประไรเป็นวิสัยของมนุษย์ปุถุชนก็ขยายใจความให้ญาติโยมฟังได้มาหลายอันหลายอย่างหลายเตือกหลายครั้งหลายหนยังมาจบกันถึงโดยสุขภาพก็บอกว่าจะเต็มร้อยเอาต่อที่สู้กันได้เดือนนี้อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่พุทธศาสนากันลงสืบทอดพระพุทธศาสนาซึ่งเท่าที่ผ่านมาเมื่อวันที่14-15วันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันเสาร์วันอาทิตย์วันที่14-15 พฤษภาคมที่ผ่านมาวันที่15เป็นวันวิสาขบูชาคนทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศไทยของเรามีการน้ำนึกถึงคุณองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายตอนที่ผ่านมาเราจะหันได้ว่าพุทธศาสนาของเรายังจีรังและยั่งยืนต่อไปแห่งนานแสนนานแต่ก่อนนั่นแหละญาติโยมทั้งหลายพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกโดยเฉพาะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก่อนที่จะออกบทอย่างที่กู้เมื่อพุทธิผ่านมา พระเจ้าของเราเดิมทีก็อย่างที่รู้ว่าเป็นเจ้าชายและออกมาบวชปะสิ่งก่อนที่ออกบทปะสิ่งที่น่ากึดอันอย่างที่เป็นสิ่งที่น่ากึดญาติโยมทั้งหลายเป็นปะคนแก่งอมคนเจ็บคนตายเป็นเลยเลยก็เลยนึกว่านั่นคือยมทูตเทวทูตแปลว่าผู้มาเยือนแต่มาญาติโยมฟังเทวทูตมีอยู่ในตัวของเราทุกคนเพราะชีวิตของเราทุกคนญาติโยมทั้งหลายเริ่มต้นด้วยการเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายทั้งนั้นทุกคนเป็นเรื่องที่หนีบ่พ้นจะยากดีมีจนจะเป็นคนทุกข์จะเป็นคนรวยจะเป็นเจ้าคุณจะเป็นพระอรหันต์จะเป็นร้อยโทพันโทอย่างกระจ้างตายเหมือนกันทุกคนต้องมีการแก่การเจ็บการตายทั้งนั้นเป็นเรื่องที่หนีบ่พ้นทุกคนและเป็นความจริงที่ต้องโคทุกคนต้องปะต้องเจอแต่คนทั่วโลกเอาแต่ประเทศไทยของเราผู้มัวเมาในกามพอหันเทวทูตแล้วก็บ่เคยนำมาคิดมาตักมาเตือนตัวเก่าเพราะตาของเรามัวเมาอยู่ในหมอก
ฝ่าฟางด้วยความหลงเมื่อความหลงไหลยุ่งความจริงจะปรากฏได้อย่างไรญาติโยมทั้งหลายครั้งนั้นสมัยครั้งพุทธกาลนั้นนักบนหันคนแก่แล้วก็มานั่งกึด แล้วก็มานั่งกึดในสมองของเปิ้นกึดว่าเปิ้นแก่แล้วเฮาก็ต้องแก่พ้นจะหนีจากกันอาการอย่างนี้บ่พ้นความแก่เป็นสมบัติของชีวิตที่ทุกคนต้องได้รับไว้ด้วยความมาเต็มใจก็อย่างที่บอกบางคนมันยอมแก่ที่อู้นะมันยอมแก่ขนาดอย่างขนาดอายุ40-50หน้าเหี่ยวหน้าย่นก็ไปดึงหน้าดึงตานี่เป็นสาวรุ่นนี่เป็นหนุ่ม50-60ก็ยังไปดึงหน้าดึงตาจ้างเงินเป็นล้านแบ่งที่ประเทศไทยบ่ได้ไปแบ่งที่ต่างประเทศแม้กระทั่งผมบนหัวของเฮามันเริ่มงอกแล้วตมานี่ก็มีพ่อเริ่มงอกแล้วบางคนย้อมหล่อญาติโยมทั้งหลายย้อมพอจุตัวเก่าว่าตัวเก่านี่ยังมาแก่เถอะญาติโยมลองกึกก่อนสักหน่อยเถอะเข้าไปในการในงานยังก็ยากเปิดมาตักเขาบ้างปีนี้เท่าไปเนาะเมื่อเรามาได้ปะกันปีนี้เท่าไปเนาะแก่ไปเนาะทุกคนจะบ่พอใจญาติโยมทั้งหลายมาน้อยเลยที่บ่พอใจแต่เราต้องนึกถึงความจริงว่าแก่ก็ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเมื่อคิดที่จะเบื่อหน่ายในการได้อยู่แบบนี้ยังไร้ความหมายโดยเจ้าชายสิทธัตถะเปิ้นเบื่อหน่ายในความสุขแบบสุขเนื้อหนังมังสาทั้งที่เจ้าชายสิทธัตถะนั้นเป็นเจ้าชายนะมีเครื่องบำรุงบำเรอทุกอย่างมีความสุขเปิ้นยังออกบทสละหมดสิ่งที่เป็นความสุขแต่ว่าเป็นความสุขที่จะจีหลังพอทำอย่างนึง เจ้าชายเปิ้นมีหัวใจที่ประกอบไปด้วยเมตตาต่อสัตว์โลกทุกๆคนทุกๆอย่างที่พอมีดังใดที่พอจะช่วยคนทั้งโลกให้พ้นจากทุกข์ได้เปิ้นจะกระทำในความที่ปะคนแก่ก็กึดว่าโลกนะโลกสภาพความเป็นอยู่ของเจ้าช่างทรมานใจแต่คนแก่คนนี้เป็นหนึ่งในจำนวนที่ต้องถูกทอดทิ้งโดยขาดผู้เอาใจใส่ดูแลทำไมถึงถูกทอดทิ้งญาติโยมทั้งหลายมันเป็นมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลตอนนี้ก็เป็นแต่มาย้ำเสมอทุกครั้งหลายๆครั้งว่าญาติโยมเฮาจังใหม่ไปอยู่ไปพอที่บ้านธรรมประกรณ์บ้านพักคนชราบ้านบางแคอย่างนั้นก็ยังมีคนแก่ที่โรคหลานดันเต้าเอาเพิ่นไปไว้ที่เพิ่นเอาไปไว้ที่นั้นเพราะอย่างลูกหลานดันเต้า
มัวสารวนแต่จะแสวงหาความสุขส่วนตัวเลยลืมนึกถึงคนอื่นถึงขนาดนี้ยังดีได้ไปกว่านั้นเมื่อหาความสุขใส่คนนั้นยังบั่นทอนความสุขของคนอื่นแหมเนี่ยญาติโยมตั้งหลายเป็นเรื่องที่น่าเศร้าขนาดอย่างที่อาตมาอู้หลายครั้งว่ามีครอบครัวหนึ่งเพิ่นไปทำงานเป็นข้าราชการอยู่ต่างจังหวัดทิ้งพ่อทิ้งแม่ไว้ที่บ้านโดยบอกเขาจะดูแลกับเปิ้ลส่งใจสตางค์มาเปิ้ลทุกอย่างต้องว่าเววิโวกเวเศร้าส้อยก็เติงหาลูกหาเรื่องก็เติงหาหลานจนในที่สุดเปิ้ลไปปะใส่ลูกบ่าวลูกสาวเปิ้ลไปปะใส่มูลนิธิไม่ใช่มูลนิธิเป็นหน่วยงานหน่วยหนึ่งที่เปิ้ลบริษัทหนึ่งที่เป็นหับเลี้ยงคนชราแบบบ้านธรรมะประกอบเท่านั้นแต่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายพอแต่ในอินเทอร์เน็ตในเพจของเปิ้ลในเฟซบุ๊กของเปิ้ลสวยหรูน่าดูน่าอยู่ก็เลยเอาพ่อเอาแม่ไปอยู่โดยที่บัตรวจดูบางคนถูกล่ามโซ่อยู่บนเตียงบางคนอยู่ในห้องอาหารหื้อเหี่ยวโดยเฉพาะคนที่ดูแลเป็นคนต่างชาติบางทีก็บอกอู้กันมองเรื่องจนเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพิ่นไปดูตรวจดูสอบสวนยังมาได้รับอนุญาตทำเรื่องเปิดบริษัทอันนี้เรื่องก็ได้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมานี่แหละญาติโยมทั้งหลายเอาแต่ความสุขส่วนตัวอย่างเดียวไม่สนใจครอบครัวไม่สนใจพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าญาติโยมทั้งหลายแล้วนึกถึงเจ้าชายสิทธัตถะป้นเลยสละโลกออกบทเพื่อส่วนรวมมีความหันอกหันใจต่อกันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันสันติสุขจะได้โดยวิธีนี้โดยวิธีนี้ได้ก็ถึงตอนนั้นก็ทำให้หันว่าความกรุณาเป็นคุณธรรมที่สำคัญที่นำป่าเจ้าชายสละโลกและช่วยผู้อื่นให้รอดพ้นจากความทุกข์สมกับกรรมที่ว่าความกรุณาเป็นเอกลักษณ์ของคนผู้มีใจใหญ่ญาติโยมทั้งหลายแต่มาบอกเอาใกล้บ้านเขาเนี่ยกลุ่มคิดดีทำดีกลุ่มคิดดีทำดีถ้าจำบ่ผิดมีคุณตวีคุณยศยิ่งและครอบครัวของเปิ้ลและกลุ่มพี่กลุ่มน้องของเปิ้ลจำมาได้บ้างอย่างพ้อง ตอนที่ผ่านมาโควิดเข้ามาในบ้านในจองของเฮาเปิ้ลก็เอาข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มอย่างต่างๆไปแจกไปจ่ายโดยมูลนิธิของเปิ้ลไม่ใช่มูลนิธินะโดยมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลกันเขาก็จะหันได้ญาติโยมทั้งหลายประเทศไทยของเรามีโควิดเข้ามาก็มีหลายหน่วยงานที่เปิดตู้กับข้าวเปิ้ลห้องว่าตู้ปันสุกมีอาหารการกินไปไว้ก็จะหาได้ยากสักน้อยหนึ่งญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นในสมัยนี้ถ้าหากคนทั้งโลกจะหันเข้ามาหาของหันมาฐานทางของพระและบำเพ็ญคุณธรรมข้อนี้
เมื่อเกิดขึ้นในใจหันอกหันใจเปิ้นเอาใจเปิ้นมาใส่ใจเฮาก็ต้องตรองเห็นก่อนว่าการทำการอู้การคิดเนี่ยเป็นไปเพื่ออะไรถ้ามีความหันแก่ตัวเป็นรากฐานอยู่แล้วคนควรจะใช้สติปัญญายับยั้งความคิดนั้นเนี่ยเพราะถ้าปล่อยไว้ก็จะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์แก่ตัวได้อย่างอาตมาก็เหมือนกันญาติโยมทั้งหลายมีคนถามว่าลุงเนนจัดเนนน้องเนนพี่เนนทำรายการนี้เพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไรจะได้เลื่อนขั้นจะได้ยศตำแหน่งกันมีเงินเดือนกินกันตอบได้คำเดียวญาติโยมทั้งหลายทุกอย่างที่อู้มานี้บอกมีจะมาถึงบอกว่าครูบาอาจารย์เพิ่นสอนตั้งแต่วันแรกว่าอยู่วัดจะไปอยู่บ่ได้มันไหว้พระสวดโยโกห้องแล้วก็นำธรรมคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอู้มาจาญาติโยมฟังพ้องรายการวิทยุที่จะมาทำอยู่นี้ก็ทำอย่างนึงที่ได้เอามานั่งอู้นั่งจาให้โยมฟังญาติโยมทั้งหลายบางคนบางท่านในหลายครอบครัวตอนที่ผ่านมายุคนี้ยิ่งยุคนี้เป็นยุคโควิดไปไหนกันมาได้กักตัวกันอยู่บ้านก็เปิดวิทยุฟังไปนี่เป็นเวลาที่เหมาะ10 โมงถึง11 โมงบางคนบางท่านก็กำลังกวาดกำลังค้างกวางซักเสื้อซักผ้าทำกับข้าวกับป่าหุ่นลูกหลานต่างเต้าได้กินก็เปิดวิทยุฟังไปตมามีลูกมีหลานมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ต่างประเทศส่งไปทาง YouTube ค่ำมาญาติโยมทั้งหลาย4 โมงมาดังจนถึง2 ทุ่มตมาจะส่งเทปที่บันทึกไว้ไปใน Messenger Facebook ทั้งไลน์เป็นวันนี้หรอถึงวันญาติโยมทั้งหลายที่เป็นเพื่อนกันในไลน์พ้องใน Facebook พ้องใน YouTube พ้องส่งไปให้เพื่อนมาได้ประส่งไปเพื่ออดตัวนะส่งไปเพื่อความแก้เหงาพ้องส่งไปขอความคิดหันจากครูบาอาจารย์เพื่อนจะได้ฟังหนักก็ดีน้อยก็ดีเพื่อนจะได้คอมเมนต์หรือว่าติเตือนมาเพื่อว่าวันนั้นอู้ผิดวันนั้นอู้ถูกตัวธรรมภาพมันจะได้มาปรับปรุงเพื่อเพิ่มเติมแก้ไขให้มันดีขึ้นไปอย่างที่เคยบอกญาติโยมทั้งหลายแต่มามีคนเป็นคนที่มีความรู้น้อยเห็นมาก็น้อยก็เอาเท่าที่รู้แบบเจ้าบ้านแบบโอ้กันง่ายๆฟังกันก็ง่ายมันต้องไปกึดอย่างนักเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายในเวลาส่วนมากในการศึกษาค้นคว้าทางใจนี่สำคัญต้องทำต่อไปอย่างน้อยๆเพื่อบางคนเป็นการคลำงมหาทางลับอันไปสู่ความพ้นทุกข์การค้นหาคนเดียวคงจะลำบากญาติโยมทั้งหลายคงจะลำบากเพราะเป็นผู้ใหม่อย่างเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเป็นคนใหม่สมัยนั้นต่อไปกับปรึกษาหารือกับคุณครูกับครูที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นเจ้าชายสิทธัตถะผลที่สุดก็ได้ปะครูผู้สามารถถึง2เลยเฮียนและปฏิบัติจนสำเร็จเต้าหูโดยที่ครูยกขึ้นเป็นผู้ช่วยสอนศิษย์ต่อไปขนาดนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ยังบ่พอใจเรื่องในตำแหน่งนั้นเพราะหันว่ายังมาแจ้งหนทางพ้นทุกข์อย่างแท้จริงก็เลยค้นคว้าต่อไปฮะญาติโยมตอนเนี้ย คนจะเป็นเยี่ยงอย่างแก่ญาติโยมและทุกๆคน
คืออย่าพอใจในสิ่งที่ตนได้ไว้ตอนนั้นเมื่อยังมาถึงจุดหมายที่ตัวมุ่งไว้เพราะการเดินทางเข้าไปพักเนี่ยกลางต่างตัวนึกว่าบอละก็มีทางที่จะถึงได้ลาภยศสุขเพียงเล็กๆน้อยๆทำให้คนติดแล้วคิดว่าพอแล้วเลยไปถึงจุดหมายที่ตั้งไว้เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายผู้มุ่งเรียนวิชาการผู้มุ่งเรียนจากพระธรรมคำสอนจงทำคนเยี่ยงพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์เจ้าติดเพิ่นถึงหรือว่าโดยเฉพาะพระเวสสันดรเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อถึงจุดหมายที่สมความประสงค์ญาติโยมทั้งหลายพุทธภาษิตบทหนึ่งว่าเมื่อยังมาถึงจุดที่ตั้งไว้ก็อย่าหยุดพักเลยจงเดินต่อไปถึงจุดนั้นเถอะเป็นกรรมที่น่าฟังการตั้งใจทำจริงเป็นคุณธรรมสำคัญที่คุณทุกคนควรจะต้องมีไว้ขาดความจริงใจแล้วงานทุกอย่างเลวหมดคนผู้หวังความสำเร็จต้องควรมีความตั้งใจจริงเป็นทุนยันสองและเดินทางด้วยความเพียรที่จะถึงจุดหมายได้สมใจญาติโยมทั้งหลายอาตมาเป็นผู้หนึ่งที่กำลังเฮียนเมื่อมาถึงจุดหมายเตื้อก็ต้องทำกันต่อไปไม่ได้หวังลาภสักการะยศสรรเสริญอย่างต่างๆอาตมามีการโฆษณาขายวัตถุมงคลเลยอย่างต่างๆในรายการแม้กระทั่งวัดประแดงเพราะฉะนั้นญาติโยมเอาธรรมะมาอู้กันให้ญาติโยมฟังอย่างน้อยๆเป็นเพื่อนคลายเหงาในยามยุคโควิดแบบนี้ต้นเสียสละมากับตัวอาตมาภาพนักกว่าอาตมาทำเสียสละการเสียสละอันเกิดจากความเมตตากรุณาของครูบาอาจารย์อาตมาก็ต้องตั้งใจศึกษาจริงๆเพื่อผลอะไรอย่างก็ตอบได้ว่าความบริสุทธิ์คือความสะอาดเป็นจุดหมายที่ต้องไปถึงชีวิตของชาวโลกย่อมแปดเปื้อนด้วยสิ่งบ่สะอาดมีนักด่าป้าป้านทั้งที่เป็นส่วนกลางหยาบละเอียดคนบอกหูเต่าบอกหูตันนึกว่าเป็นของดีโดยเข้าใจผิดซึ่งกิเลสนั้นเป็นเหตุทำให้จิตใจเฮาขุ่นมัวนั้นเป็นเรื่องคนเอาออกเนี่ยพ่อผู้บริสุทธิ์คือผู้บ่มีกิเลสเลยคนเฮาทุกคนมีกิเลสเหมือนกันอาตมาจึงบอกญาติโยมทั้งหลายในกระทั่งครูบาอาจารย์หลายผู้หลายท่านด้วยกันที่เป็นครูบาอาจารย์อาตมาบ้างอาตมาได้พอหันเปิ้นมีกิเลสตัวหนึ่งที่ใหญ่โตมากนั่นคือกิเลสอยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหามีความรู้ความอ่านมีความเจริญมีความรู้มีความอ่านมีความเจริญศึกษาลาเพศไปเจริญหน้าที่การงานปิดโทรศัพท์มามาจากกับเปิ้ลอย่างต่างๆมาประเด็นนี้ทำงานที่ฮันที่นี่เป็นปลัดเป็นอย่างต่างๆเพื่อก็ดีใจแล้วอันนี้คือกิเลสของครูบาอาจารย์อยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหามีความเจริญในหน้าที่การงานมีความเจริญในชีวิตเพราะฉะนั้นการถึงพระนั้นต้องถึงด้วยใจทำใจให้เป็นพระให้เหมือนพระ
ระก็อยู่ที่ตัวญาติโยมทั้งหลายสมัยนี้เขาชอบมีพระไว้กับตัว แต่หาได้มีพระแท้ติดตัวไหมญาติโยมทั้งหลายพระภายนอกเป็นเครื่องเตือนใจพระภายในคือความบริสุทธิ์เป็นพระแท้จะนิมนต์พระแท้ๆมาใส่ตัวของนิมนต์พระแท้ๆมาใส่ในตัวมาใส่ตัวจะปลอดภัยก็อย่างที่ในวาระอาทิตย์เดือนอาทิตย์นี้เดือนนี้อันเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของบรมครูของญาติโยมทั้งหลายและหมู่เฮาทั้งหลายควรสำรวมจิตระลึกนึกถึงพระองค์มากระทำสิ่งที่เป็นความชั่วความเสียหายแต่ให้คิดในใจก่อนว่าเฮาเป็นคนไทยเฮานับถือพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮาพระองค์มีความกรุณาอันยิ่งใหญ่มีความบริสุทธิ์บ่มีใครเลยเสมอเหมือนมีปัญญาความรู้แจ้งหันจริงในทางพ้นทุกข์พระองค์เป็นที่พึ่งที่อันแท้จริงของชาวโลกเฮายอมเป็นทาสของพระองค์จะประพฤติตนตามที่พระองค์สั่งสอนเฮาทุกประการเพื่อก่อให้เกิดความกรุณาความรอบรู้ความบริสุทธิ์เฮาจะไม่ยอมเป็นทาสของความชั่วร้ายมาว่าขนาดไหนเฮาจะมีสติสัมปชัญญะในการเป็นอยู่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปญาติโยมหุ้นส่วนธรรมทั้งหลายก็อย่างที่บอกอาตมาบอกว่าสังขารจะสะสวยต้องมันขัดสีคนจะดีต้องมันฟังเทศอยากเป็นคนพิเศษต้องสร้างเหตุแห่งความดีอาโหพุทโธพุทธเจ้าเป็นครูของเฮาอาโหธัมโมพระธรรมเป็นแนวทางแห่งชีวิตของเฮาอาโหสังโฆพระสงฆ์เป็นประทีปนำทางของเฮาอยากจมตั้งหลายเดินตามพระสงฆ์ด้วยความตั้งใจเฮาจะนำพระธรรมมาเฮาจะนำพระธรรมมาเป็นเส้นทางของชีวิตเพื่อเดินไปจนกว่าจะปะกับความบริสุทธิ์อันเป็นพระองค์ที่เฮาฮ้องหาเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายในเดือนของความวิสาขบูชาขอความพ้นทุกข์มีแก่ชาวโลกในเดือนวิสาขบูชาเพราะฉะนั้นญาติโยมจนทำทั้งหลายได้ญาติโยมทั้งหลายอาตมาก็ถึงบอกท่านโลกนี้มีธรรมประจำที่เมื่อทำดีจะไม่ดีมีที่ไหนมีสุขบ้างทุกบ้างจังปะไรเป็นวิสัยของมนุษย์ปุถุชนแต่เฮาขาดมันมีทำกันอย่างพอต่างประเทศลบราฆ่าฟันกันชิงเอาเมืองขึ้นกันสเปเหระประเทศไทยของเฮาก็เหมือนกันยุ่งไปทุกเมื่อเชื่อวันพระสงฆ์องค์เจ้ามีเป็น2-3 แสนจำได้ว่า200,000 กว่าตนเอาแก่ทุกเจ้านะน่ะเนนมานับ200,000 กว่าตนให้200,000 กว่าตน250,000ยังมีคนดีและคนบดีจะคนดีก็จ้างคนบดีก็จ้างก็เป็นลูกหลานของเจ้าบ้านเป็นลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องทั้งนั้นรู้ผูกเสื้อลูกหลานตันเต้าของญาติโยมทั้งหลายพุทธเจ้าเพิ่นฝากไว้เพิ่นแนะนำไว้2 อย่างบอกว่าภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอฟังไผก็ตามพ่อหันอะไรยังก็ตามจะอ้วอย่างเกี่ยวกับธรรมะเกี่ยวกับข้อวัดปฏิบัติอย่าขัดค้านอย่ายอมรับในเรื่องนั้นเพิ่นวางเราไว้2 อย่างนั่นคืออย่าขัดค้านแล้วก็อย่ายอมรับทันทีฟังไว้แล้วอย่าฟังไว้แล้ว
นำไปพิจารณาด้วยปัญญาของเราเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราเคยรู้เคยเข้าใจถ้าสิ่งนั้นมันเข้ากันได้กับเรื่องที่เราเคยเห็นเคยศึกษาก็ยอมรับสิ่งนั้นได้แต่ถ้าหากว่าเราเอาไปคิดไปไตร่ตรองมันเข้ากันมาได้กับมันอย่างหลายๆอย่างหลายประการเขาก็ว่ายึดในความคิดฐานะนั้นการสนทนากันในแง่อย่างอี้แบบนี้มันมีเรื่องทะเลาะกันมันมีการที่จะเถียงอย่างกันเป็นความวุ่นวายพอฮับสิ่งฮับฟังใครอ้วอย่างเขาก็ฟังด้วยใจเย็นถ้าจะอู้ด้วยขัดค้านหรือว่าท้วงติงก็อู้ด้วยใจเย็นมาอู้ด้วยอารมณ์ร้อนอย่างจะหันเอาพอทีวีพอข่าวต่างๆมีเงาหันได้ทุกเมื่อเช้าวันค่าดันปันแตงตั้งแต่ละอ่อนจนถึงคนใหญ่โดยเฉพาะหมู่กินยาบ้ายาม้ายาเสพติดอย่างต่างๆฆ่าหลันฟันแตงกันเมายามาฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าปี่ฆ่าน้องฆ่าลูกฆ่าหลานฆ่าสามีฆ่าภรรยาหันกันทุกเมื่อเช้าวันที่จริงวิ่งราวยุคนี้สมัยนี้นักญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งการอู้เรื่องอะไรก็ตามถ้าหาอู้ด้วยอารมณ์ร้อนมักจะเสียเปรียบยังจะหันได้ในเรื่องของคนที่ตายไปที่เป็นดาราที่ชื่ออย่างแตงโมอย่างนั้นนะเสพข่าวกันนักเกินไปยังมาจบประเสี่ยงกันที่ฟ้องร้องกันนักหนาป้าปั้นต้องมีการติดคุกติดตารางเสียเงินเสียทองเสียเวลานักหนาป้าปั้นนี่ญาติโยมทั้งหลายอู้อารมณ์ด้วยอารมณ์ร้อนเลยเสียเปรียบแต่อู้ด้วยอารมณ์เย็นมักจะได้เปรียบเพราะอย่างเพราะปัญญามันบักเกิดเมื่อไปอู้อย่างกำลังลุกไฟลุกในใจอยู่แต่ปัญญาจะเกิดเมื่อมันทางในมันสงบเพราะฉะนั้นบุคคลใดที่ทำตัวที่ทำอันอย่างด้วยใจที่ฮ้อนมักจะเสียเปรียบแต่ถ้าทำอันอย่างด้วยใจเย็นความทุกข์ความเดือดร้อนจะบังเกิดขึ้นอันนี้มันต้องฝึกฝนมันเพื่อหรือว่าเมื่อจะไปอู้กับอย่างกับไผหรือว่าจะไปสนทนาปาดีกับเรื่องอันอย่างกับไผในเรื่องอันอย่างก็ต้องเตือนตัวเขาไว้ก่อนว่าใจเย็นอย่าฮ้อนอย่าอู้ด้วยอารมณ์แต่อู้ด้วยเหตุผลสิ่งใดบอกควรอู้ก็อย่าอู้สิ่งใดที่ควรอู้ถึงอู้แล้วเรื่องที่ควรอู้ก็เหมือนกันต้องพอเวลาต้องดูบุคคลต้องดูสถานที่ต้องดูเหตุการณ์ว่าถ้าอู้ไปแล้วมันจะขัดกับไปอย่างพ้องเป็นประโยชน์กับคนฟังก่อนหรือว่าเป็นประโยชน์กับคนกับแก่เฮาโอ้เป็นประโยชน์กับเฮาที่คนอู้หรือไม่ถ้าหากมาเฮาอู้ออกไปแล้วมาได้เรื่องคือมาได้ประโยชน์กับคนฟังเฮาเองผู้อู้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอย่างเป็นการอู้ไปเพื่อแสดงว่าเฮาฮู้เรื่องนั้นเป็นการอู้เพื่ออวดตัวอวดกิเลสอันเนี้ยมีอยู่ในใจของตัวคนอื่นรู้ว่าตัวมีกิเลสต่ออันตัวอีกการอู้แบบนี้ญาติโยมทั้งหลายไม่ได้สาระอะไรอย่างแต่ถ้าหากว่าเฮาอู้โดยปัญญาเฮาก็พิจารณาด้วยก่อนว่าเรื่องที่เฮาอู้ไปนั้นเป็นเรื่องจริงเรื่องดีที่มีประโยชน์อย่างธรรมะอู้ญาติโยมฟังในเรื่องของเทวทูตอย่างเปิ้นมาอู้หูฟังว่าเปิ้นมาวางจดหมายไว้แล้วอย่างธรรมะภาพลายฉบับญาติโยมเป็นอย่างธรรมะก่อนวางไว้ที่บนหัวนั่นคือหัวงอก
เจ็บเก่าเมาหัวเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเคยมาแล้วทุกเมื่อเช้าวันนี้เปิ้นวางไว้ทั้งซีกจดหมายนะหลายฉบับเลยล่ะถึงหัวเข้าแจ้งมาสวดมนต์เสร็จเดินรอบบททั้งบนค่ำหมาแมลงสวดมนต์เสร็จเดินรอบบททั้งลุ่มยังเดินได้อยู่ก็เป็นบุญแล้วสวกไม่เต้าไปหมาตัวก้นเป็นปุกไปฉบับก่อนๆที่เทวทูตเปิ้นวางไว้ยมทูตที่เปิ้นวางไว้นั่นคือเขี้ยววางไว้ที่ปากเขี้ยวรูปไปหลายซี่ละญาติโยมทั้งหลายมาใส่ปล่อยมันมาเดี๋ยวนี้ก็ยังปวดอยู่ต้องกินยาแก้ปวดเปิ้นวางไว้ที่ตาตอนนี้อ่านหนังสือต้องใจแว่นตามืดตามัวนั่นแหละหูนี่ยังพอใจได้อยู่เปิ้นวางไว้ที่หัวเข่าเจ็บหัวเข่าญาติโยมทั้งหลายถึงสองข้างบางวันต้องนอนเหยียดหลานน้อยบีบปีก่อนนั้นต้องประคบทั้งน้ำเย็นน้ำอุ่นทั้งดึงปั่นด้วยผ้ากอดผ้าหยังต่างๆนี่คือเทวทูตญาติโยมทั้งหลาย2-3 วันก่อนมีโยมคนท่านหนึ่งมาทำบุญอายุสัก50เปิ้นบอกว่าเจ็บขาเจ็บหัวเข่าเพราะเปิ้นยืนหนักเปิ้นเป็นแม่กายืนหนักแต่มาก็บอกให้เปิ้นนั่งที่เก้าอี้มาต้องนั่งเบิ้นก็ได้นั่งเก้าอี้นั้นเพราะมามีเก้าอี้อยู่นี่คือสังขารของคนเราเนี่ยอยากจำต่างหลายเพราะฉะนั้นเรื่องที่จะมาอู้เนี่ยเป็นเรื่องที่อู้ออกไปแล้วญาติโยมไปกึดกว่าเถอะว่าจริงหรือไม่ว่าเทวทูตเปิ้นมาอู้มาวางเปิ้นมาเตือนเขาแล้วใกล้เวลาแล้วเนอะว่าจะต้องจากกับสิ่งนี้ไป3 วันดี4 วันไข้ทุกเก็บจะทุกคนต้องกินยาต้องเปิ่งหมอต้องกินยาต้องเปิ่งหมอบางคนมากินยาตามที่หมอมันสั่งบางคนบอกเคยเข้าโรงพยาบาลเลยตลอดจน50-60 ปีพอเข้ากรรมก็รวดเลยหนักเลยเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่จะมาอู้เนี่ยมันเหมาะกับเหตุการณ์เหมาะกับทุกๆคนแต่ถ้าคือทบทวนใจตองอย่างนี้แล้วคนนั้นจะเป็นผู้ฟังที่ดีและมีประโยชน์เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่โอ้ญาติโยมฟังเอาเรื่องที่เป็นความจริงมาโอ้เรื่องเป็นความจริงมาโอ้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราเปิ้นโหดีเปิ้นโหดีเปิ้นบอกให้ญาติโยมฟังแล้วตั้งแต่หมื่นต้องได้กันทั้ง 2,500 กว่าปีนะพระพุทธเจ้าเปิ้นโอในเรื่องของอริยอย่างเรื่องอริยสัจสี่เนี่ยญาติโยมลองกึกกระเตืองอริยสัจสี่เริ่มต้นด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคต้องวกกลับมาหำหลังวกกลับมาโอ้ญาติโยมฟังหำหลังถ้ามาฟังถ้ามาพิจารณาพอบทสวดมนต์ของธรรมภาพที่สวดมนต์ทุกๆวันอย่างพระปริตวิปติปฏิปหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขะปินาสายบริตังพุทธมังคลังทุกก่อนนะวิปติปฏิปหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาสัพพะโลกต่างๆหายไปวิปติปฏิสัพพะวิปติปฏิปหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะโลกะโลกต่างๆหายไปแล้วก็ยันยมต่างหลายต้องขึ้นด้วยต้องขึ้นด้วยทุกข์เหมือนกันก็อยู่ในอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมรรคก็คือหนทางตามมาชี้พระสงฆ์องค์เน้นเป็นผู้ชี้เป็นผู้บอกทางญาติโยมแค่นั้นตามมาโอ้ญาติโยมฟังก็อย่างน้อยๆก็ถึงบอกมาเป็นเพื่อนในยามเหงาเป็นเพื่อนในยามท้อแบบนี้เป็นเพื่อนกันในครั้งนั้นเองญาติโยมจะกึศอย่างไรจะเอาไปนำไปประพฤติปฏิบัติอย่างไร
ก็สมควรแก่ที่ญาติโยมจะต้องฟังกันไปเพราะฉะนั้นเรื่องที่เราควรจะเข้าใจกันก็คือข้อธรรมะที่เราจะพึงเรียนในเรื่องของอริยสัจสี่เนี่ยอย่างน้อยๆมันมีอย่างพ้องก็อย่างญาติโยมรู้เป็นสี่เรื่องใหญ่ๆนั่นคือทุกข์เรื่องเหตุที่เกิดความทุกข์เหตุที่เกิดทุกข์ห้องตามภาษาธรรมะเป็นภาษาสมุทัยแปลว่าเหตุเกิดทุกข์การดับทุกข์บนห้องวันนี้โรดทางที่จะปฏิบัติถึงความดับทุกข์เป็นห้องมากๆเรื่องย่อๆเอาอู้กันย่อๆทุกสมุทัยนิโรธมากเพราะฉะนั้นญาติโยมแต่ว่าคนโบราณป้นสอนจำอย่างที่บอกจำอย่างไรว่าทุสานิมะหัวใจของมรรคมีองค์8หัวใจของทุกหัวใจของสมุทัยหัวใจของอริยสัจสี่แต่คนโบราณป้นสอนให้จำเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของพุทธศาสนาอย่างเดียวเป็นเรื่องของพุทธศาสนาซึ่งทำเข้าใจหัวใจก็จะเป็นที่จะลึกกันได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นขอญาติโยมจำหัวใจไว้ตั้งว่าทุสานิมะทุคือทุกสะคือสมุทัยเหตุที่เกิดทุกนี่คือนิโรธหมายถึงความดับทุกข์ได้มะคือมรรคประกอบไปด้วยองค์8อันเป็นข้อปฏิบัติเพื่อนำเพื่อถึงความดับทุกข์ได้ญาติโยมทั้งหลายวกเข้ามาแห่งคำว่าทุกข์นั่นไม่ถึงอะไรอย่างหมายถึงความสบายที่เกิดขึ้นทางกายทางใจทุกข์กายก็มีทุกข์ใจก็มีแต่ว่าความจริงตัวทุกข์แต่มันอยู่ที่ใจเพราะว่าใจของเราเนี่ยเป็นหัวหน้าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเป็นบอกใจเป็นหัวหน้าของเรื่องการเป็นอยู่ความคิดความนึกอยู่ที่ใจมันมี2เรื่องญาติโยมทั้งหลายมันมี2เรื่องต้นหองมาเหตุทางกายแล้วก็เหตุที่เกิดในใจเกิดกับใจเหตุทางกายนั่นก็คือสภาพร่างกายที่บ่ปกติเช่นปวดแข้งปวดขามีความเจ็บไข้ได้ป่วยอันเป็นเรื่องธรรมดาของสังขารร่างกายเพราะฉะนั้นเป็นแบบนั้นอาตมาก็เป็นแบบนั้นญาติโยมทั้งหลายปวดแข้งปวดขาเจ็บไข้ได้ป่วยถึงมันไม่มียาเป็นปกเพราะฉะนั้นคนเราเกิดมาแล้วมันก็ต้องมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาถ้ารักษาอนามัยดีก็เจ็บไข้ได้ป่วยน้อยยิ่งตอนนี้โควิดเข้ามาผ้าแมสปิดปากปิดหูดังต้องอย่าขาดล้างมือบ่อยๆด้วยแอลกอฮอล์ด้วยเจลล้างมือเนี่ยเป็นอนามัยอย่างหนึ่งแต่ถ้ารักษาอนามัยบดีเฮาก็เจ็บไข้ได้ป่วยหนักเวลาใดที่ร่างกายมันผิดปกติก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ทางใจทุกคนเป็นแบบนั้นญาติโยมทั้งหลายความทุกข์นั้นต้นห้องว่าเป็นความทุกข์เนื่องจากร่างกายที่นี่ความทุกข์เรื่องใจล้วนๆมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความอยากที่เกิดขึ้นในใจอยากในเรื่องอันอย่างต่างๆ108 พันอย่างขณะใดใจอยากในอันอย่างก็เกิดความทุกข์เพราะเรื่องนั้นถ้ายังมาได้สมใจก็เป็นทุกข์ได้มาสมใจแล้วก็ยังเป็นทุกข์ต่อไปญาติโยมน้องเกิดก็หรอกถีกับยาจกใครมีความสุขกว่ากันเอาเศรษฐีกับยาจกใครมีความสุขกว่ากันบางคนเพิ่งก็ตอบว่าเป็นเศรษฐีก็มีความสุขเป็นความสุขอย่างไรเปิ้ลมีวันนี้100 ล้านมันพวกอยากจะให้มี1,000 ล้านมันหืออยากจะไม่ให้มี10,000 ล้านนอนมาหลับเราญาติโยมทั้งหลาย
เขาว่าประวงว่าทรัพย์สมบัติต่างๆจะแบ่งแยกแบ่งอย่างใดเป็นอย่างใดมีลูกหลานกี่ลูกหลานดันเต้ากี่คนจะแบ่งกันอย่างใดธุรกิจจะขาดทุนก็จะเป็นอย่างใดกายุคนี้เขาอยากหมากแป้งอันอย่างก็แป้งอย่างก็พูดก็แป้งมันจะพอกินก้าวอย่างต่างๆเดือดร้อนไปหมดกังวลไปหมดโดยจะยังใครว่ามีความสุขยาจกยำเห่าห่วงถึงหมอนก็หลับแล้วหรอหาเจ้ากินค่ำปลุกกันว่ากันทำไมเป็นอันหรอน่ะมีความสุขกระต่างกันนะญาติโยมตรงไหนเพราะฉะนั้นนี่แหละมันถึงต่างกันว่าสุขความสุขกับความทุกข์ความสุขของคนทุกข์ความสุขของเศรษฐีมันต่างกันแต่ถ้าบุคคลใดมีปัญญาหูเต่าหูตันเวลาได้ก็บ่เป็นทุกข์เวลาบ่ได้ปั้นก็บ่เป็นทุกข์เพราะเรื่องนั้นที่เป็นทุกข์ที่มันมาทุกข์นั่นก็เพราะว่าอย่างเพราะว่าอันอย่างมันเป็นอันอย่างญาติโยมทั้งหลายสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นตั้งอยู่ดับไปนั้นมันมีสภาพตามที่มันเป็นจริงอย่างใดก็บ่มีความทุกข์จากเรื่องนั้นอันนี้เป็นเรื่องความทุกข์ที่เราควรรู้ไว้ก่อนเป็นขั้นแรกธรรมะหรือว่าในประสูตรเปิ้นแยกความเกี่ยวกับอริยสัจสี่ไว้อย่างที่เราเคยสวดมนต์เจ้าทุกวันสวดมนต์บอกว่าชาติปีทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ญาติโยมทั้งหลายภัยพ่องเกิดมาแล้วค่อยหัวกับมือแน่นแท่งจนถึงขวบหรือว่า2 ขวบก็จะเดียวได้ก็จะกินคนเดียวได้จนในหน้ากาบันส่งหึงหับหึงเฮียนจนจบปริญญาเสี่ยงไปตัวใดญาติโยมต้องก็ลองนี่ยังมาโอ้กันเจ็บไข้ได้ป่วยนะความแก่ก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ลุกก็โอยนั่งก็โอยเป็นทุกข์หรอกวันนั้นลำปีทุกขังความตายก็เป็นทุกข์ตายไปแล้วก็นึกว่าได้เป็นอะไรตายไปแล้วนึกว่าจะบ่นทุกข์ใจอย่างอันตายไปแล้วคนต่างหลังมาแย่งสมบัติกันหันได้อย่างทุกเมื่อเช้าวันที่เป็นข่าวตายไปแล้วนึกว่าจะพ้นทุกข์หรอกคนตายขายคนเป็นบางครั้งคนตายขายคนเป็นอย่างใดญาติโยมลองเกิดสักหน่อยตอนเบิ้ลตายไปคู่นี้ยืมจีนเบิ้ลมาหวังว่าในตู้จะต่างเปิ้ลจะพอใจนี่ใช้จีนเปิ้ลไปยืมบ้านใต้บ้านเหนือมาเพื่อมาจัดงานน้ำท่วมมันมาเต็มหายญาติโยมทั้งหลายนั่นแหละญาติโยมทั้งหลายเป็นแบบนั้นความโศกความเหี่ยวแห้งใจความพลาดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์อยู่ร่วมกันกับคนที่บ่ชอบกับสิ่งที่เราบ่ชอบเป็นความทุกข์ความโศกความเหี่ยวแห้งใจความลำไรลำพันธ์ได้ปัญเรื่องปัญหาต่างๆเป็นความทุกข์รวบรัดย่อๆสั้นๆการเข้าไปยึดถือในขันธ์ห้าว่ามันเป็นตัวเป็นตนเป็นเฮาเป็นเขานั่นแหละเป็นก้อนทุกก้อนที่ใหญ่ที่สุดเฮาไม่ได้ที่ใจเราต้องรักษาเปรียบเสมือนรถหรือบัตรลูกจ้างเฮาใจเปิ้นเราต้องมีเงินเดือนให้เปิ้นร่างกายของเขาก็เหมือนกันเฮาใจเปิ้นเราต้องมีรางวัลให้เปิ้นมีเงินเดือนให้เปิ้นโดยการกินข้าวกินยกกินยาเจ็บป่วยที่ไหนก็รักษาไปตามอาการตามเรื่องญาติโยมทั้งหลายในประสูตรเปิ้นแยกเปิ้นแจกความทุกข์ให้ญาติโยมฟังที่มีอันหนึ่งซึ่งสำคัญเรื่องของชาติทุกข์เปิ้นว่าการเกิดเป็นทุกข์นั่นหมายถึงอย่างที่บอกของญาติโยมฟังออกบางผ่านมาตะกี้
เรื่องมาเกิดมาเป็นทุกข์ตอนก่อนนี่เราฟังกับมันอธิบายการเกิดจากท้องแม่การคลอดออกมาจากท้องต้นหอมว่าก็เป็นการเกิดที่เป็นทุกข์อันนี้ญาติโยมทั้งหลายเขาจะหันได้อย่างที่บอกเขาจะต้องนอนแบเบาะอยู่นั่นฟันขี้ฟันเยี่ยวอยู่นั่นขออภัยญาติโยมทั้งหลายที่ต้องอู้อย่างนี้เพราะอย่างเพราะลูกไปไหนมาได้น้อยอยู่น้อยอยู่กว่าจะกินคนเดียวได้อย่างได้ใช้เวลามาน้อยเลยอย่างน้อยๆ3 ปี4 ปีก็จะกินคนเดียวได้รู้จักกินอะไรอย่างรู้จักให้รู้จักอาบน้ำรู้จักเปลี่ยนเสื้อผ้าคนเดียวได้เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายฝากไว้ก่อนนี่มาจบเรื่องทันทีนะต้องไว้วันต่อไปละมาเดี๋ยวพอเวลาเหลือน้อยเดี๋ยวมาเพิ่มตอกญาติโยมทั้งหลายพุทโธอะโหพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นครูของเฮาอะโหธัมโมพระธรรมเป็นแนวทางชีวิตของเฮาอะโหสังโฆเป็นพระสงฆ์เป็นประทีปนำทางของเฮาญาติโยมทั้งหลายขอให้ญาติโยมทั้งหลายเดินตามพระสงฆ์ด้วยความตั้งใจเราจะนำพระธรรมมาเป็นเส้นทางของชีวิตเพื่อเดินทางไปจนกว่าจะพบกับความบริสุทธิ์อันเป็นพระองค์ที่เราจะห้องหาเพราะฉะนั้นขอความสุขจงมีกับชาวโลกของเราในวันในเดือนของวิสาขะเดือนญาติโยมทั้งหลายก่อนจะนำรายการนี้จากไปขอเอารายการงานบุญงานกุศลมาอู้เอิ้นให้ญาติโยมฟังสักน้อยซึ่งทางวัดประแดงของเรามีการก่อร่างห้างแปลงซ่อมแซมเสนาสนะที่วัดประแดงบอกว่าจะเป็นบันไดนาคซ่อมแซมเสร็จไปแล้วหรือว่ารางระบายน้ำกำแพงสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีด้วยจิตไม่ตีจากสตาญาติโยมทั้งหลายที่ช่วยกันบ่มบริจาคพอถึงวันพุธที่26พฤหัสที่26เป็นวันกตัญญูอันนี้ก็แหมงานหนึ่งที่ทำมาเป็นประจำยุคที่เป็นยุคโควิดเป็นการวันกตัญญูเป็นการนำมากองทุนพระเจ้าติโลกราชมาเพื่อมาแจกให้กับพระสงฆ์องค์เนนที่เป็นทุนการศึกษาของกองทุนพระเจ้าติโลกราชในวันที่26นี้เป็นวันกตัญญูครบรอบมาแห่งปีนึงเพราะฉะนั้นฝากเชิญญาติโยมทั้งหลายด้วยพระจะร่วมทำบุญทุนทานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอิฐินดินผุนทรายหรือว่ากองทุนพระเจ้าติโลกราชโทรศัพท์ไปถามท่านพระครูเจ้าวัดได้เบอร์ประมีอยู่ว่า0818815690 ญาติโยมทั้งหลายก่อนนำรายการนี้จากไปก็ขอขอบพระคุณในน้ำจิตน้ำใจของท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโยนให้สถานีพร้อมทั้งพวกเกี่ยวข้องทุกท่านที่เมตตาตรบาทสามเณรสมพงษ์ได้มีโอกาสฝึกมีโอกาสทำในครั้งนี้โดยและครั้งต่อๆไปด้วยหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ญาติโยมคงได้อันอย่างมานักน้อยวันนี้ว่าจะเป็นวันเกิดครบรอบวันเกิดของใครคนใดคนหนึ่งแต่มาภาพขออำนวยพรสถานญาติโยมทั้งหลายขอมีความสุขมีความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดส่งความมุ่งมั่นปรารถนาขอญาติโยมอย่าเจ็บอย่าไข้กันเลยขอเจริญพร ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการเสียงธรรมจากสามเณรดำเนินรายการโดยสามเณรสมพงษ์
ปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรม ความเจริญมั่นคงอยู่ที่ความเสียสละอดทนมั่นคงแข็งแรงแสวงหาความรู้ต่อสู้อุปสรรคกำจัดสิ่งเสี่ยงติดเสริมสร้างชีวิตพอมีพอเพียงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งให้ใช้ชีวิตพอมีพอเพียงเราก็อยู่กันได้เพราะฉะนั้นคนไทยต้องสมัครสมานสามัคคีหันหน้าเข้าหากันปรึกษาหากันรักกันฉันพี่น้องเราก็จะอยู่ได้เพราะเวลานี้ยุคโลกาภิวัตน์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางขนบธรรมเนียมจริยประเพณีบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้นึกถึงบรรพบุรุษของชาติว่าบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเราได้สั่งสมอบรมลูกหลานของคนไทยทุกคนให้ตั้งอยู่ความสามัคคีมีความสมัครสมานกลมเกลียวเมตตาปราณีเอื้ออารีเอื้ออาทรในราชการเวลานี้ประเทศชาติของเราก็เจริญมั่นคงเพราะเหตุว่าคนไทยรวมน้ำจิตน้ำใจกันสร้างสรรค์ความเจริญงอกงามเพื่อความเจริญงอกงามแก่ชาติพระพุทธศาสนาสำนักงานของพระมหากษัตริย์ ธรรมะข้อคิดจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่นธรรมะเพื่อประชาชนท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมเมืองยุทธหัตถีวรรณคดีขึ้นชื่อเรื่องลือพระเครื่องรุ่งเรืองเกษตรกรรมสูงล้ำประวัติศาสตร์แหล่งปราชญ์ศิลปินภาษาถิ่นชวนฟังองค์การศาสนาพุทธโลกประเทศไทยร่วมกับภาคีเครือข่ายองค์กรชาวพุทธทั่วประเทศขอเชิญร่วมโครงการกิจกรรมสวดมนต์สัญจรตลอดไปทั่วและทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนขององค์การเพื่อสร้างความสามัคคีเข้มแข็งและความมั่นคงทางพระพุทธศาสนาให้กับประชาชนชาวพุทธซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศได้เข้าถึงหลักไตรสิกขาคือทานศีลภาวนาในการนำไปประยุกต์ใช้ชีวิตประจำวันควบคู่กับการอภิปรายทางวิชาการให้ความรู้และสนับสนุนส่งเสริมอาชีพตามแนวทางหลักพุทธธรรมให้ปรากฏเด่นชัดไปทั่วประเทศวันอาทิตย์ที่ 29 เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2565 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาตลอดทั้งวันณศาลาอาสมพระพรหมเวทีติดกับแหล่งท่องเที่ยวเกษตรกรรมยุทธศาสตร์พระราชาสวนกล้วยบานานาสุพรรณบุรีภายในวัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองสุพรรณบุรีขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศจัดทัวร์ธรรมะรวมพลสวดมนต์คนรักพระพุทธศาสนาทอดผ้าป่าเพื่อความมั่นคงเป็นเจ้าภาพโรงทานถวายภัตตาหารสังสรรค์แบบครอบครัวชาวพุทธติดต่อสอบถามโทรศัพท์ หรือร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสมทบทุนธนาคารกสิกรไทยสาขาดาวคะนองเลขที่บัญชี 025-589-888
ชื่อบัญชีบมจ.การค้าเจริญรุ่งเรือง AEC International และร่วมเป็นสมาชิกขององค์การท่านละ399 บาทได้รับของที่ระลึกเช่นเสื้อองค์การพุทธโลกและหมวกสติกเกอร์ขององค์การพุทธโลกหลวงพ่อโตปางเลไลให้พรโตโตท่องเที่ยวเกษตรกรรมชุ่มฉ่ำศาสตร์พระราชาสร้างบุญวาสนาเมืองสุพรรณภูมิพบการปาฐกถาธรรมพระมหาเถระในภาคกลางอาทิเช่นพระธรรมพุทธิมงคลเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหารทานศีลภาวนาอุตสาห์สร้างเป็นหนทางนำชีวิตจิตแจ่มใสยามชีพอยู่สุขไม่ทุกข์ใจยามชีพไปปรโลกไม่โศกครวญ3 อย่างเนี่ยทำให้จิตมันคุ้นแล้วเราจะอยู่อย่างสุขสบายเขาเรียกว่าอยู่สบายตายก็ดีตายก็ไม่เดือดร้อนอยู่ก็สบายตายก็ไม่ลำบากพระพรหมเวทีเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ขอเชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมารักษาศีลกันเถิดชื่อว่าปฏิบัติธรรมการเจริญภาวนาคือการทำใจให้เจริญด้วยสติปัญญาโดยประการต่างๆเจริญด้วยการฟังธรรมเจริญด้วยการทำสมาธิเจริญด้วยการรอบรู้ในกองสังขารเจริญด้วยการให้ทำเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงและพระเถระวิทยากรอื่นๆอีกมากมายขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันวันนี้วันแรม10 ค่ำเดือน 6วันนี้ตรงกับวันพุธที่25 พฤษภาคมพระพุทธศักราช2565รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับท่านผู้ฟังเป็นปกติวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมขอเริ่มด้วยข่าวประชาสัมพันธ์เชิญชวนสาธุชนไปรวมกันที่วัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อเราจะได้มีข้อตกลงร่วมกันในฐานะที่เป็นชาวพุทธจะเป็นเรื่องใดอย่างไรนั้นคณะกรรมการบริหารและผู้ที่เกี่ยวข้องในแวดวงพระพุทธศาสนาหลายท่านจะรวมตัวกันอยู่ที่นั่นแล้วจะได้เสนอต่อที่ประชุมในวันนั้นร่วมกันการประชุมเป็นการประชุมในลักษณะของการจัดกิจกรรมร่วมกันแล้วก็มีข่าวสารข้อมูลอะไรต่างๆก็จะแจ้งให้กับพวกเราทุกท่านทุกคนที่ไปในงานนั้นทราบต่อหน้า
ต่อตาให้เห็นปรากฏการณ์ที่มันกำลังเป็นไปในแวดวงของสังคมไทยของเราให้ชัดเจนแล้วก็หาทางออกให้กับพี่น้องชาวพุทธของเราทั่วทั้งแผ่นดินให้ร่วมด้วยช่วยกันจัดช่วยกันทำในบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องที่เราสามารถสร้างสรรค์สังคมเราให้ดียิ่งขึ้นได้งานนี้ขอบอกว่ามีความมั่นใจว่าพวกเราสามารถร่วมแรงร่วมใจกันทำให้เกิดขึ้นได้ขอเพียงว่าให้เรามีใจเป็นหนึ่งเดียวกันเท่านั้นคำว่ามีใจเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นเป็นไวยพจน์ของคำหนึ่งที่สังคมไหนก็แล้วแต่ถ้ามีคำนี้อยู่ในใจและปฏิบัติได้ตามคำนี้นะฮะประเทศนั้นจะเข้มแข็งมากเข้มแข็งยั่งยืนมั่นคงถาวรตลอดกาลทุกเมื่อพวกเราต้องการเห็นประเทศชาติบ้านเมืองเรามีความมั่นคงถาวรตลอดกาลทุกเมื่อหรือไม่ถ้าเราต้องการวันอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่29พฤษภาคมศกนี้แหละญาติโยมเดินทางมารวมกันมาได้ทุกสารทิศไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินไม่ต้องห่วงเรื่องที่พักขอให้มาเถอะวัดป่าเลไลวรวิหารหลวงพ่อโตอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีมีเลี้ยงพี่น้องชาวพุทธที่มาทุกคนขอเชิญนะโยมนะวันอาทิตย์ที่29พฤษภาคมใกล้จะถึงแล้วอีก3 วัน 4 วันนี้วันที่5ก็จะถึงวันงานกิจกรรมนี้องค์การศาสนาพุทธโลกประเทศไทยเป็นผู้จัดการจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่2ต่อจากครั้งแรกที่เราไปจัดกันที่วัด3 ชุกเราไปเปิดหัวเขาเรียกเปิดงานกันที่วัด3 ชุกเป็นสิริมงคลเพราะว่าที่วัด3 ชุกนี้มีหลวงพ่อธรรมจักรมีรอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นั่นธรรมจักรกับรอยพระพุทธบาทมีความหมายก็คือก้าวไปข้างหน้าหมุนกงล้อแห่งธรรมจักรให้เป็นไปตลอดกาลทุกเมื่อนี่คือนิมิตหมายที่ดีที่องค์การศาสนาพุทธโลกไปจัดงานครั้งแรกที่วัด3 ชุกและครั้งนี้เป็นครั้งที่2อาทิตย์ที่29พฤษภาคมเราจะจัดงานรวมตัวชาวพุทธเราที่วัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรียังมีเวลาตัดสินใจนะครับครูบาอาจารย์ทุกรูปที่เป็นหัวหน้าเครือข่ายต่างๆถ้าท่านจะนำพาคณะญาติโยมมาทัวร์บุญที่วัดป่าเลไลมากราบหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุกว่า 1,200 ปีก็จะเป็นมหามงคลแก่ชีวิตของท่านแล้วก็ญาติโยมสานุสิทธิ์กลับไปก็จะได้เฮงๆรวยๆมีอาชีพสวยๆกลับไปประกอบกันด้วยอันนี้ขอยืนยันว่ามีอาชีพแน่นอนถ้ามาครั้งนี้ทุกคนจะได้อาชีพไปทำเลยและจะพลิกชีวิตใหม่เชื่อเถอะถ้าทำได้นะเพราะฉะนั้น29พฤษภาคมนี้นะครับวันอาทิตย์ครูบาอาจารย์ที่จะนำคณะญาติโยมมาเป็นจำนวนคันรถนะครับโทรศัพท์แจ้งบอกเจ้าหน้าที่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อย่าบอกในวันงานนะครับเตรียมการไม่ทันขอให้บอกภายใน3 วันนี้ฮะ25 26 27คอนเฟิร์มได้เลยว่าจะมาจำนวนเท่าไหร่ทางวัดป่าเลไลจะได้เตรียมการต้อนรับให้พร้อมหมายเลขโทรศัพท์0 9 5 7 5 3 6 9 8 8และ0 9 4 2 3 7 7 0 9 9ในวันที่15มิถุนายนที่จะถึงนี้ซึ่งตรงกับวันแรม1 ค่ำเดือน7ของทุกปีมีงานปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสกรรมของพระสงฆ์ที่วัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีวัดสามชุกได้จัดงานปริวาสกรรมมาเป็นระยะเวลากว่า20 ปีแล้วก็ถือวันแรม1 ค่ำเดือน7เป็นวันเริ่มต้นซึ่งปีนี้ตรงกับวันพุธที่15มิถุนายนแล้วไปสิ้นสุดงานในวันที่24มิถุนายนงานปริวาสกรรมนั้นเป็นงานใหญ่เป็นงานสำคัญเป็นงานช่วยเหลือพระสงฆ์โยมขอบอกเลยว่าเป็นงานช่วยเหลือพระสงฆ์ให้เป็นพระสงฆ์ที่สะอาดบริสุทธิ์ด้วยการส่งเสริมให้ท่านชำระศีลตัวเองโดยการอยู่ปริวาสกรรมอันนี้เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่มีมานานแล้วมีมาตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลโน้นแล้วเป็นเรื่องของพระวินัยเป็นการออกจากอาบัติและเป็นสังฆกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่มีสังฆกรรมไหนที่จะใหญ่เท่ากับงานปริวาสเวลาจะออกอภานหรือสวดอภานเนี่ยต้องใช้สงฆ์หมู่ใหญ่วีสติวรรคโยมมากกว่าพระสงฆ์บวชเป็นพระเสียอีกและมากกว่าสังฆกรรมอื่นๆใดในโลกทั้งหมดเพราะฉะนั้นการออกจากอาบัติสังฆาทิเศษที่พระสงฆ์ท่านต้องแล้วมีสงฆ์สวดให้เนี่ยเป็นงานใหญ่ฮะงานนี้ถือว่าเป็นงานบุญที่ทำได้ยากเพราะต้องช่วยกันดูแลครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นพระอาจารย์กรรมก็ดีดูแลพระสงฆ์ที่ท่านมาอยู่ปริวาสกรรมเขาเรียกว่าปริวาสิกะกับมานัตตจาริกะแล้วก็สำเร็จเสร็จเป็นปกติภิกษุหลังจากออกอภานแล้วท่านก็จะได้อยู่จำพรรษาปฏิบัติเจริญภาวนาได้ดียิ่งขึ้นเป็นบุญเป็นกุศลสืบเนื่องต่อไปเพราะฉะนั้นใครก็ตามได้มีส่วนร่วมทำบุญสนับสนุนปัจจัย4เครื่องอาศัยแด่พระภิกษุสงฆ์ที่มาอยู่ปริวาสกรรมไม่ว่าจะวัดไหนที่ใดก็แล้วแต่โยมจะได้บุญได้อานิสงส์มากถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเช่นกันเพราะฉะนั้นในวันที่15มิถุนายนจนถึง24มิถุนายนนี้ก็อย่าลืมนะโยมนะไปร่วมกันสนับสนุนทำบุญถวายภัตตาหารน้ำปานะแด่พระสงฆ์ที่มาอยู่ปริวาสกรรมที่วัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีใครสนใจที่จะถวายข้าวสารอาหารแห้งและเครื่องครัวต่างๆหรือปัจจัยอื่นใดก็ตามสะดวกให้โยมติดต่อโทรศัพท์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลข089 000 8462
เจ้าอาวาสวัดสามชุกหลวงพ่อพระครูสุวรรณวิจิตรท่านดูแลวัดนี้มานานแล้วก็สร้างสรรค์สังคมด้วยงานเผยแผ่ธรรมนำพาพระสงฆ์สามเณรแม่ชีวาสกบาสิกาญาติโยมปฏิบัติธรรมมาโดยตลอดแล้วยังมีสถานที่สำหรับอบรมศีลธรรมให้กับลูกหลานเยาวชนนิสิตนักศึกษานักเรียนโดยทั่วไปตลอดทั้งปีหนึ่งผ่านการอบรมจากโครงการของวัดสามชุกมากกว่า 20,000 คนญาติโยมลองคิดดูแล้วกันว่าพระเพียงรูปเดียวเนี่ยทำงานให้กับสังคมมากมายก่ายกองถึงขนาดนี้ถ้าเราไม่ช่วยส่งเสริมไม่ช่วยสนับสนุนหลวงพ่อแล้วเราจะไปส่งเสริมใครจะไปส่งเสริมใครโยมส่งเสริมหมอปลาไงส่งเสริมกันเข้าไปดินั่นน่ะดีไหมนั่นน่ะแบบนั้นน่ะดีไหมส่งเสริมกันเข้าไปจ้องจับผิดพระจ้องไปบุกรุกวัดไปทุบประตูอะไรต่างๆอาตมาไม่ใช้คำว่าเคาะหรอกทุบเลยไปอย่างนั้นเนี่ยไม่หวังดีฮะจนเป็นที่โจทย์ขานเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปกว้างขวางทีเดียวแล้วก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีหลายต่อหลายท้องที่ซึ่งตอนนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเองก็ออกมาแถลงข่าวแล้วก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวที่ไปสัมภาษณ์ว่าจะดำเนินคดีกับบุคคลผู้บุกรุกวัดทุกคนแม้แต่พวกที่เป็นสื่อสารมวลชนที่ร่วมขบวนการนี้ก็โดนด้วยนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับพวกเราชาวพุทธทุกท่านทุกคนว่าอย่าหลงทิศอย่าหลงทางไปกับคนเหล่านี้อย่าไปหลงเชื่อนี่คือกระบวนการสร้างเรื่องเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดในระหว่างชาวพุทธด้วยกันแล้วจะเกิดความทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกันในที่สุดคนเหล่านี้คือตัวจุดประกายความขัดแย้งตัวยงไม่ได้สร้างสรรค์ไม่ได้สร้างความสามัคคีดีงามอะไรขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวการกระทำแบบนี้นะหรือสร้างความสามัคคีสร้างความดีงามสร้างความรู้สึกที่ดีสร้างศรัทธาให้แก่ประชาชนเลื่อมใสศรัทธาพระสงฆ์มากขึ้นใช่หรือท่านสาธุชนลองพิจารณาดูให้ดีๆเวลาเราดูข่าวคนพวกนี้ไปบุกรุกวัดไปเคาะประตูเรียกพระอย่างนู้นอย่างนี้มีผู้หญิงวางก้ามเข้าไปเรียกว่าปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมกันเลยน่ะช่างกล้ากันเหลือเกินไปกระทำการอะไรไม่ดีไม่ร้ายเกิดขึ้นในวงการสงฆ์แล้วก็จ้างสื่อเหล่านี้ไปตีไข่ใส่สีข่าวกันสนุกสนานกันมาโดยตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาที่เราได้เฝ้าสังเกตดูคนพวกนี้พฤติกรรมของคนพวกนี้พฤติกรรมของพวกสื่อแมลงวันพวกนี้พอเจอหลวงปู่แสงเข้าไปเท่านั้นแหละเบรกแตกยางแตกไปกันไม่เป็นเลยตอนนี้แต่ขอบอกนะว่าอย่าประมาทคนพวกนี้นะคนพวกนี้มันไม่รู้จักตายหรอกโยมคนพวกนี้ไม่รู้จักตายเนี่ยอาตมาภาพเป็นแค่อุปมาเฉยๆอุปไมยก็คือไม่ใช่คนเรียกว่าอยู่ในร่างคนแต่ไม่ใช่คนแล้วคนพวกนี้ไม่ตายฮะสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ตายมันยังฝังอยู่ในจิตในใจเขาตลอดเวลาแล้วสิ่งที่ฝังอยู่ในใจเขานั้นท่านคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมล่ะดีไหมฮะนั่นแหละสิ่งนั้นแหละมันไม่รู้จักตายไปจากจิตใจของคนพวกนี้อาตมาภาพถึงบอกคนพวกนี้ไม่รู้จักตายเพราะคนพวกนี้กับสิ่งที่อยู่ในใจของเขานี้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันส่วนจะเป็นอะไรอย่างไรนั้นท่านก็ลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันว่า
พฤติกรรมคำพูดการกระทำความรู้สึกนึกคิดของคนเหล่านี้ที่แสดงออกมาให้เห็นพฤติกรรมต่างๆที่กระทำต่อพระสงฆ์เราเนี่ยมันเป็นเครื่องบ่งบอกหรือชี้วัดให้เราได้เห็นอะไรข้างในของคนพวกนี้ถ้าหากเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธรู้จักสังเกตรู้จักมองและพิจารณาให้ลึกซึ้งให้ละเอียดเราจะหายสงสัยคนพวกนี้เลยไม่สงสัยเลยฮะว่าคนพวกนี้เป็นคนประเภทไหนอย่างไรก็ที่อาตมาบอกเมื่อสักครู่ว่าคนพวกนี้ไม่รู้จักตายไงโยมตายไม่เป็นหรอกเพราะสิ่งที่เป็นตัวตนเขาจริงๆไม่ใช่ร่างกายแต่มันเป็นจิตใจที่มันอยู่ข้างในร่างกายนั้นและมันผลักดันให้ออกมาทางกายบ้างทางวาจาเรียกว่าวจีกรรมบ้างมโนกรรมบ้างกายกรรมบ้างอย่างที่เราเห็นในภาพนั่นแหละก็สื่อของพวกเขานั่นแหละที่นำมาเสนอสื่อของเขาทั้งนั้นน่ะช่องไหนจำกันได้ไหมแล้วยังดูกันอยู่สิพวกเราเนี่ยยังตามดูกันอยู่ใช่ไหมเอาเถอะรายการนี้เคยย้ำเคยบอกมาโดยเสมอว่าถ้าพวกเรายังไปเสพสื่อแมลงวันเหล่านี้กันอยู่พวกเราก็ติดเชื้อจากแมลงวันพวกนี้ตลอดแล้วเชื้อเหล่านี้แหละมันจะมาทำลายศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมในใจของเราให้หมดลงเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือแต่ความโลภความโกรธความหลงความบาปที่มีอยู่ในใจตลอดเวลาแล้วคนที่มีความโลภโกรธหลงมีบาปอยู่ในใจตลอดเวลาเนี่ยเวลาจิตใกล้จะดับหรือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือใกล้จะตายเนี่ยถามว่าจิตเหล่านี้มันเศร้าหมองหรือมันสดใสอ่ะแน่นอนไม่มีใครตอบว่าสดใสแน่เพราะจิตมันขุ่นมัวอยู่ตลอดจิตมันเศร้าหมองฮะทีนี้เมื่อจิตคนเหล่านี้เศร้าหมองในเวลาใกล้จะตายแล้วไปไหนล่ะเมื่อตายแล้วไปไหนจุติแล้วอ่ะไปปฏิสนธิเป็นอะไรล่ะก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยในขณะใกล้จะตายที่จิตเขานึกคิดในขณะนั้นหรือเกิดกรรมนิมิตคตินิมิตเกิดขึ้นในขณะจิตที่เขาใกล้จะดับแล้วคนที่มีจิตเศร้าหมองจะไปไหนองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสยืนยันไว้ชัดเจนว่าจิตเตสังกิลิเถทุคติปาติกังขาจิตที่เศร้าหมองย่อมมีทุคติเป็นที่หวังได้คือหวังได้เลยอ่ะคนที่มีจิตใจเศร้าหมองเนี่ยตกนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเท่านั้นเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยและดูสิฮะตามท้องถนนหนทางพื้นดินตามน้ำตามอากาศตามต้นไม้ตามป่าเขาลำเนาสัตว์เดรัจฉานทั้งนั้นทั้งสัตว์ปีกสัตว์แมลงสัตว์เลื้อยคลานสัตว์สี่ขาสัตว์สองขาสัตว์8ขาสัตว์ไม่มีขาทั้งนั้นเลยเต็มไปหมดเลยนั่นแหละอัตภาพที่ได้ก็เพราะในสมัยเป็นมนุษย์มันเสพบริโภคอยู่แต่สื่อแมลงวันกันนี่แหละนี่คือข้ออุปมานะสื่อแมลงวันก็คือเสียงและภาพที่มันเข้ามาอยู่ทางหูเข้ามาทางหูเข้ามาทางตาเราแล้วทำให้จิตใจปรุงแต่งไปในทางโลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้างอิจฉาบ้างริษยาบ้างวิจิกิจฉาบ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอกุศลจิตทั้งนั้นเลยแล้วถามว่าเวลาจิตใกล้จะดับจะไปไหนล่ะก็ในเมื่อเวลามีลมหายใจมีชีวิตร่างกายสุขภาพที่ดีแข็งแรงอยู่มันเสพแต่สิ่งเหล่านี้แล้วเวลาใกล้จะตายมันจะไปไหนเล่าไม่พ้นนะกลับไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทใดประเภทหนึ่งหรือไม่ก็เป็นเปรตชนิดใดชนิดหนึ่งหรือไม่ก็อสุรกายชนิดใดชนิดหนึ่งหรือเป็นสัตว์นรกก็มี
แล้วพวกนี้ไม่รู้จักคำว่าเกิดใหม่นะเพราะจิตมันเศร้าหมองอยู่ตลอดจะหาโอกาสที่จิตจะสงบสักแวบหนึ่งเนี่ยแทบไม่ได้เลยดีกว่าไม่ได้เลยไม่ได้จริงๆจนกว่าจะเกิดความโชคดีแล้วกรรมนั้นก็หมดอายุลงแล้วมาพบกับผู้มีฤทธิ์นั้นต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้นนะฮะมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นก็จะเสด็จไปโปรดด้วยญาณของพระองค์ท่านแล้วทำให้สัตว์นรกเหล่านั้นเปรตเหล่านั้นพ้นจากอบายภูมิได้หรือเกิดจากการทำบุญอุทิศแต่ถ้าไม่ใช่เปรตชนิดที่รับส่วนบุญกุศลจากญาติที่อุทิศได้ก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิได้เหมือนกันฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างญาติโยมกลัวกันบ้างไหมเล่านี่แหละเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนเลยการเสพสื่อสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมบ้างไม่ใช่ดาวเทียมบ้างนะจะเป็นดาวเทียมจะเป็นจันทร์เทียมอาทิตย์เทียมก็แล้วแต่ถ้าเนื้อหาสาระทำให้จิตใจเราขุ่นมัวเศร้าหมองสื่อนั้นแหละจะทำให้เรานั้นเกิดอันตรายต่อภพภูมิในขณะที่ใกล้จะตายมีความเสี่ยงสูงฮะเสี่ยงสูงมากๆด้วยในการที่จะลงนรกและไปสู่อบายภูมิใดภูมิหนึ่งเพราะฉะนั้นขอฝากพวกเราท่านทั้งหลายทั้งปวงว่าการที่เราจะเสพจะบริโภคสื่อทั้งหลายทั้งปวงหรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าดูหนังฟังละครดูโฆษณาดูข่าวอะไรต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าเราดูบ่อยๆดูเนืองๆโดยไม่หันกลับมาศึกษาดูชีวิตของเราด้วยหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเนี่ยทุคติเป็นที่หวังได้100%หนีไม่รอดสักรายไม่รอดเลยฮะแม้แต่ชีวิตในขณะนี้ในปัจจุบันที่ยังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่นี่ก็เหมือนกันลองดูสิฮะเวลาคิดมากเวลาเจ็บป่วยหรืออะไรต่างๆแล้วไม่มีใครมาเหลียวมาดูมาแลแล้วก็อยู่แบบคนเดียวดายอย่างเงี้ยจิตใจที่ไม่เคยฝึกไม่เคยฝนมาก่อนธรรมะไม่เคยฟังมาก่อนไม่รู้จักเลยว่าอะไรคือรูปอะไรคือนามอะไรคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่รู้จักในกองขันธ์ห้าไม่รู้จักเลยเมื่อไม่รู้จักแล้วมันก็พิจารณาอะไรก็ไม่ออกพูดง่ายๆว่าเหมือนคนไม่ได้เรียนหนังสือมันเวลาเอาหนังสือมาให้อ่านมันอ่านออกไหมเล่าอุปมาง่ายๆเหมือนกันการที่จะรักษาดวงวิญญาณของตนเองให้อยู่ในภพภูมิที่เหมาะที่ควรมีมนุษย์ภูมิเป็นต้นแล้วก็มีสวรรค์มีพรหมมีอะไรแล้วแต่ที่สูงขึ้นไปเนี่ยมันต้องผ่านการฝึกฝนอบรมตนอยู่ตลอดเวลาเนืองๆด้วยมันถึงจะสามารถหลุดพ้นจากอบายภูมินั้นได้โอกาสสูงมากด้วยที่จะไม่ต้องไปลงในอบายภูมิคือสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน4ภูมิที่เรียกว่าอปายภูมิภูมิที่ไม่มีความสบายเลยใครที่เฉียดตายแล้วหลับไปที่เคยลงไปในภพภูมิเหล่านี้ก็คงจะอะไรเขาเรียกว่าขนพองสยองกล้าวกันทุกคนกลับมาเนี่ยรีบทำบุญใส่บาตรเจริญจิตตภาวนารักษาศีลฟังธรรมกันจ้าละวันเลยคนพวกนี้เชื่อไหมเล่าเป็นเงี้ยทุกคนเลยลองไปดูในคลิปเถอะคนที่ระลึกชาติได้คนที่ตายแล้วฟื้นเนี่ยไปดูใน YouTube แล้วท่านจะรู้นั่นแหละคือเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องเล่นๆหลอกๆไม่ใช่นิทานหลอกเด็กเหมือนใครบางคนที่มันโกหกประชาชนอยู่ทุกวันว่าเอ้ยตำรับตำราวิชาศาสนาพุทธมาสอนหลอกเด็กให้ทำดีเท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอกพวกนี้เขาเรียกว่าพวกปากพร่อยไม่รู้แล้วเที่ยวชี้บ้านเมืองป่นปี้ศาสนาฉิบหายก็เพราะไอ้คนพวกนี้แหละพูดจาแบบนี้นี่แหละบ้านเมืองเรามันมีไหมเนาะมีนั่นแหละเตรียมได้เลยพวกเนี้ยพอตายจากชาตินี้ไปแล้วไม่ต้องพูดถึงอนันตรปัจจัยฮะ
โดนแน่ๆไม่มีระหว่างขั้นยมมาทูตยมพบาลมายืนรอยิ้มสะแยะให้แล้วนะพอจิตใกล้จะดับเท่านั้นแหละเห็นผ้าเตี่ยวสีแดงลากจูงคอกระชากลากถูลงกระทะทองแดงจบแล้วไม่ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อีกไม่รู้เท่าไหร่พระพุทธเจ้าทรงมาอุบัติขึ้นแสดงธรรมโปรดสัตว์ไม่รู้กี่รอบกี่พระองค์สัตว์นรกพวกนี้ก็ยังไม่สามารถจะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้เลยเพราะไม่หมดกรรมโอ้ยยาวนานมากและถ้าพวกนี้มาเกิดเป็นมนุษย์นะก็ใช่ว่าคนพวกนี้จะเป็นมนุษย์ที่ดีนะมันเป็นมนุษย์ใจร้ายใจบาปหยาบช้าฆ่าได้แม้แต่กระทั่งพระสงฆ์สามเณรมนุษย์พวกนี้อยู่แถวไหนโยมฆ่าพระฆ่าเนรฆ่าครูฆ่าตำรวจฆ่าทหารฆ่าเด็กฆ่าผู้หญิงท้องฆ่าหมดคนพวกนี้อยู่แถวไหนของเมืองไทยโยมนั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรมาเกิดจิตใจมันบ่งบอกไงถ้าเป็นเทวดามาเกิดมันต้องมีหิริโอตตัปปะเป็นพื้นแต่นี่มันเป็นสัตว์นรกมาเกิดมันจึงมีจิตใจโหดเหี้ยมทารุณโหดร้ายฆ่าได้แม้แต่กระทั่งพระเห็นไหมแล้วบ้านนี้เมืองนี้ก็สนับสนุนส่งเสริมกันอยู่ด้วยหรือเปล่าถึงไม่สามารถจะจัดการให้ราบคาบได้สักทีประชาชนหลายคนเขาสงสัยก็ฝากถามมาใช่หรือไม่อันนี้ก็อยู่ที่ท่านตอบเองนะถ้าไม่ใช่แล้วทำไมมันจึงไม่จบแล้วถ้าใช่แล้วทำไมไม่ยอมให้มันจบก็มีคำถามต่อมาอีกอย่างเงี้ยจริงๆแล้วต้องให้หม่อมหลวงกาญตพงศ์วรวุฒิหรือหม่อมช้างมาถามถึงจะได้ประเด็นซึ่งในสัปดาห์หน้าในสัปดาห์หน้าก็คงจะได้ถามในวันอังคารในรายการตระเวนคนตระเวนธรรมที่อาตมาภาพเป็นพิธีกรอยู่ทางสถานีโทรทัศน์ดีทีวีอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะ18:30 ถึง 20:00 ทางสถานีโทรทัศน์ดีทีวีจะดูทาง Facebook Live ก็ได้จะดูทาง YouTube ถ่ายทอดสดทาง YouTube ก็ได้หรือจะติดตามรับชมผ่านจอโทรทัศน์จานดำโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมจานดำช่อง232อันนี้เป็นจานดำกล่องรับสัญญาณ PSI อยู่ที่ช่อง232แต่ถ้าเป็นของ True ถ้าของ True นะจานดำเหมือนกันอยู่ที่ช่อง223ตัวเลขจะสลับกันนะข้างหลังสลับมาตรงกลางก็สลับไปข้างหลังแตกต่างจาก PSI ตรงนี้อีกช่องหนึ่งก็คือ GMMZ จานดำเหมือนกันอยู่ในช่อง154อีก2ยี่ห้อที่มีดีทีวีของเราออกอากาศอยู่ก็คือ Sunbox กล่องรับสัญญาณยี่ห้อ Sunbox มีช่องดีทีวีอยู่ที่หมายเลขช่อง120กล่องยี่ห้อสุดท้ายที่ออกดีทีวีก็คือ InfoSat DynaSat NanoSat ตระกูล Z ทั้งหลายเนี่ยออกดีทีวีอยู่ที่หมายเลขช่อง150ก็ขอเชิญชวนสาธุชนได้เปิดรับชมรายการตระเวนคนตระเวนธรรมในตอน18:30 ถึง 20:00 ได้นะโยมนะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีรายการดีๆตระเวนคนตระเวนธรรมติดตามรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยก็จะทำให้สื่อช่องนี้ได้ขยายวงกว้างออกไปอีก
นี่ก็เป็นการกล่าวประกาศงานบุญที่กำลังจะเกิดมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่29พฤษภาคมศกนี้ที่วัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีงานนี้องค์การศาสนาพุทธโลกประเทศไทยเป็นผู้จัดมีสถานีโทรทัศน์ดีๆทีวีถ่ายทอดสดเป็นแม่ข่ายให้แก่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติทั่วประเทศเกี่ยวสัญญาณออกอากาศงานนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเป็นงานสำคัญเพราะเป็นการรวมตัวกันของชาวพุทธเพื่อจะได้มารับรู้ถึงแนวทางในการที่เราจะร่วมด้วยช่วยกันสืบสารงานพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราสืบต่อไปซึ่งใครสนใจนะฮะก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะที่หมายเลขดังนี้นะโยมนะ095-753-6988และ094-237-7099เป็นเบอร์โทรศัพท์ขององค์การศาสนาพุทธโลกประเทศไทยกำหนดการของงานนั้นทางคณะกรรมการบริหารองค์การศาสนาพุทธโลกก็ได้ออกกำหนดการมาชั่วคราวซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์นะฮะใครที่ต้องการทราบถึงกำหนดการทางรายการก็จะขอนำมาอ่านให้กับท่านที่สนใจได้รับทราบถึงกำหนดการของงานในวันที่29เดือนพฤษภาคมที่วัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีให้ทราบดังต่อไปนี้หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว7 นาฬิกาเป็นต้นไปก็เริ่มลงทะเบียนเจ้าภาพต้นผ้าป่าหัวหน้าองค์กรชาวพุทธต่างๆที่เดินทางมาเป็นหมู่คณะเวลา8 นาฬิการ่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าเจริญสติภาวนาเวลา9:30 นาทีเป็นพิธีเปิดโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมเวทีเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารประธานในพิธีให้ศีลและกล่าวนำแสดงตนเป็นพุทธมามกะจากนั้นรองศาสตราจารย์นายแพทย์สำเร็จรุ่งเรืองประธานกรรมการองค์การศาสนาพุทธโลกประเทศไทยกล่าวถวายรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานดังกล่าวต่อท่านประธานในที่ประชุมจากนั้นประธานกล่าวปาฐกถานำและกล่าวเปิดงานเมื่อเปิดงานเสร็จเวลา10:25 นาทีมีการบรรยายธรรมในหัวข้อเรื่องสิทธิเสรีภาพของชาวพุทธในสังคมพหุวัฒนธรรมแบบไทยองค์บรรยายก็คือพระครูวิบูลย์เจติยานุรักษ์เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีจากนั้นเวลา11 นาฬิกาเราจะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ญาติโยมพุทธบริษัทที่มาร่วมงานก็จะได้รับประทานอาหารในเวลาดังกล่าวหลังจากญาติโยมสาธุชนรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วคณะอุบาสกอุบาสิกาที่มาร่วมงานก็จะประกอบพิธีสวดมนต์และมีกิจกรรมเสริมเวลา12:30 นาทีมีการเสวนาธรรมในหัวข้อเรื่องถอดรหัสพระธรรมวินัย
กับยุทธการทางข้อมูลข่าวสารหรือ I.O. ในสังคมยุคสื่อโซเชียลวิทยากรที่ร่วมเสวนาประกอบไปด้วยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมกิติเมธีปรริยนธรรม9ประโยคดุษฎีบัณฑิตประธานกรรมการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค16 17 18ธรรมยุทธ 2. พระศรีวิสุทธิวงศ์ในวงเล็บสุวิทย์ปวิชชัญญูปรริยนธรรม9ประโยคดุษฎีบัณฑิตเจ้าคณะอำเภอบางเลนผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร 3. ศาสตราจารย์พิเศษร้อยโทด็อกเตอร์บรรจบบรรณรุจิปรริยนธรรม9ประโยคดุษฎีบัณฑิตราชบัณฑิตสาขาวิชาศาสนศาสตร์แห่งราชบัณฑิตยสภาส่วนผู้ดำเนินการเสวนานั้นในกำหนดการนี้ยังไม่ได้ระบุตัวผู้เป็นผู้ดำเนินการเสวนาไว้นะฮะก็คงจะทราบในวันงานเมื่อเสร็จสิ้นการเสวนาในรอบแรกลงแล้วการเสวนาในรอบสองก็จะเกิดขึ้นในเวลา 14:40 นาทีโดยจะเสวนาธรรมในหัวข้อเรื่องบทบาทองค์การศาสนาพุทธโลกประเทศไทยต่อสังคมไทยโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สำเร็จรุ่งเรืองและคณะจากนั้นเวลา 16 นาฬิกาจะเป็นพิธีปิดโดยองค์ประธานในพิธีปิดงานก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมพุทธิมงคลเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหารเป็นประธานกล่าวปิดงานจากนั้นมีพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนองค์การเพื่อการขับเคลื่อนทำงานให้บรรลุเป้าหมายประธานกล่าวสัมโมทนียกถาพระสงฆ์ในที่ประชุมให้พรเจ้าภาพตรวจน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธีนี่ก็เป็นกำหนดการที่ได้กำหนดขึ้นมาคร่าวๆซึ่งยังไม่ได้ลงตัวนะฮะแต่แนวนี้นะเป็นไปในแนวนี้ก็ขอให้พระคุณเจ้าและสาธุชนที่สนใจนะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารขององค์การศาสนาพุทธโลกให้โทรศัพท์ไปสอบถามที่2หมายเลขนี้ได้เลย095-753-6988และ094-237-7099นี่เป็นเบอร์โทรศัพท์ขององค์การศาสนาพุทธโลกประเทศไทยกิจกรรมนี้ก่อนงาน1 วันคือวันเสาร์ที่28 พฤษภาคมสถานีโทรทัศน์ดีทีวีจะยกกองถ่ายทำไปที่วัดป่าเลไลวรวิหารเพื่อเตรียมการในการออกรายการสดเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ข่าวสารเป็นการยืนยันให้กับพุทธบริษัทในประเทศไทยของเราทุกฝ่ายได้ทราบว่าเราจัดกิจกรรมวันที่29 พฤษภาคมอย่างแน่นอนแล้วในวันที่28 พฤษภาคมวันเสาร์นั้นถ้าใครต้องการที่จะไปร่วมกิจกรรมในช่วงเย็นถึงช่วงค่ำคืนของวันที่28จะมีการถ่ายทอดสดรายการตระเวนคนตระเวนธรรมสัญจรเพื่อให้สาธุชนได้ติดตามรับชมรับฟังกันสดๆด้วย
เพื่อเป็นการยืนยันต่อท่านสาธุชนทั้งหลายในการจัดกิจกรรมของวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคมว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนงานนี้ขอบอกครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกรูปที่เคารพนะครับว่าเราเดินหน้าแล้วเราไม่มีคำว่าถอยเพราะถอยไม่ได้อีกแล้วผืนดินถิ่นแนวทะเลกว้างใหญ่เคยฟังเพลงนี้กันนะฮะสมัยก่อนเนี่ยกองทัพบกทหารเนี่ยเขาเปิดกันบ่อยนะเพลงนี้มีชื่อว่าแผ่นดินสุดท้ายเตือนจิตสะกิดใจลูกหลานไทยดีเหลือเกินแต่สมัยนี้ไม่ยักกระเปิดไปเปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้แนวแนวแรปบ้าๆบอๆขออภัยนะอาตมาภาพนี่เป็นคนที่อนุรักษ์นิยมอยู่แล้วความเป็นไทยเนี่ยดีที่สุดเป็นของตัวเองนะเป็นตัวของตัวเองไม่ตกเป็นทาสใครไม่เรียนแบบใครเป็นแบบไทยเนี่ยภูมิใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้แบบอื่นๆที่มันไม่ใช่แบบไทยเนี่ยแล้วจะมาล้างลักษณะไทยของเราเนี่ยนะฮะอาตมาภาพเองคนหนึ่งละคงยอมไม่ได้ยังไงก็ต้องรักษาไว้ใครไม่รักษาจะเป็นทาสใครก็เป็นกันไปแต่อย่ามาให้พวกเราเป็นทาสไปด้วยเพราะเราไม่ชอบและไม่ยอมที่จะเป็นทาสใครทั้งนั้นนี่เขาเรียกว่าเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นไทยพวกเราทุกคนก็ต้องรักษาไว้นะใครรักเกียรติรักความเป็นไทยนะอย่าลืมไปรวมกัน29 พฤษภาคมนี้ที่วัดป่าเลไลวรวิหารนะโยมนะแล้วไปพบกันที่นั่นสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะอาตมาภาพต้องขอล่ำลาท่านผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทานีรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุมจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆ
ดีธรรมที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ภัยทั้งหลายที่ผ่านพ้นไปนั่นสุขบ้างทุกข์บ้างมันเป็นธรรมชาติของชีวิตแต่ขอทั้งวัดทั้งบ้านทั้งราชการทั้งโรงเรียนครูบาอาจารย์ได้สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวอย่าแตกความสามัคคีกันรู้รักสามัคคีประสานกายใจกันไว้เพราะประเทศไทยพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยเพราะฉะนั้นคนไทยมีคุณธรรมประจำใจประจำกายรักษากายวาจาใจให้เจริญมั่นคงเพื่อเป็นการผูกสัมพันธไมตรีโดยพรหมวิหารธรรมคือให้มีเมตตาปราณีเอื้ออารีซึ่งกันและกันไว้จะแตกความสามัคคีกันให้สัมพันธ์กายสัมพันธ์ใจในกันและกันไว้อย่าแตกความสามัคคีประเทศชาติเราก็เจริญมั่นคงเศรษฐกิจเราก็เจริญมั่นคงสังคมเราก็เจริญมั่นคงธรรมะข้อคิดจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่นธรรมะเพื่อประชาชนที่ปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นคำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกที่กอบไปด้วยศีลความสุขนั้นก็บริสุทธิ์หมดจดผ่องใสท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่71หมู่ที่14บ้านใหม่หลังมอ
ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์0818818815690520000636-7ทุกท่านทุกคนรายการปกิณกะมาพบปะกันอีกแล้วเป็นประจำทุกวันในวันเวลาเดียวกันนี้และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ตัวเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่นำรายการนี้พบปะกับญาติกับโยมอย่างใดก็ต้องขออนุโมทนาขอบใจเนื้อต่อญาติต่อโยมพันแท้นะติดตามฟังรายการนี้มาด้วยดีตลอดอย่างใดก็ตามต้องทำจิตใจให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิโดยไม่ขาดสติในการที่เราจะได้ไหว้พระนบธรรมกันเพื่อนำเอาสิ่งดีๆมานั่งในจิตในใจเอาว่าแล้วต่อไปนี้เอาก็มาไหว้พระสวดมนต์ฉบับย่อพร้อมกันไปเนอะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์ต่อไปกล่าวคำนมัสการว่าพร้อมๆกันไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิกรมอุตุประกาศกรมอุตุประกาศเรื่องฟ้าเรื่องฝนเรื่องลมอากาศต่างๆแต่ว่านี้มาจนถึงปัจจุบันประเดี๋ยวนี้ที่บริเวณวัดหนองตองและใกล้เคียงนั้นเมื่อตะวันบ่าแดดออกเป่งลึงแต่ว่าตกบ่ายตกเย็นมาก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่มีลม พระเจ้าก็เลยเตียวรอบวิหารใน10 กว่ารอบถึงพระธาตุนั่นนะว่านี่ถ้าเป็นกิโลนี่ก็ได้ประมาณขอโทษ14-15 กิโลอยู่ประมาณนั้น
ญาติโยมท่านผู้ฟังแต่ว่าก็มีโอกาสไปงานพระราชทานเพลิงศพโอ้ดูบรรยากาศแล้วคนเฮานี่นะเมื่อมีชีวิตเนี่ยญาติโยมสร้างเพื่อนพ้องมิตรแก้วสหายคำสร้างกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมเป็นคนจิบาบจิแหงบจิความรู้ความสามารถของตัวเองใครมีปัญหาอย่างเขามาปรึกษาไปมีปัญหาก็ปรึกษาก็แก้ไขปัญหาได้แล้วเป็นคนนี่เรียกว่าการงานไม่ที่ไหนเพิ่งก็ไปแต่ก็เชียงกุฏิกุต่างบอกก็ไปบอกก็ไปนะมาดูแต่ว่านี่ญาติโยมโอ้โหคนพร้อมหน่วยงานราชการพึบเลยก็รอฟังโฆษกประกาศเมื่อถึงใกล้ถึง2 โมงไฟพระราชทานก็มาก็เป็นประธานส่งตวาพิจารณาพระไตรบังสุกุลปิฎแล้วก็ประธานฝ่ายเครือขัดจุดไฟพระราชทานจุดดอกไม้จันทร์ธรรมาก็ดอกไม้จันทร์ไปวางก็เสร็จพิธีก่อนที่จะจุดไฟนั้นก็พิจารณาผ้าบังสุกุลนั่นนะแต่ว่าทุกคนที่ไปนั้นตึงเท่าแก่นงกำใจยิ่งเยาวชนโรงเรียนอันเนี้ยญาติโยมมันก็สอนหันว่าคนเราเมื่อมีชีวิตมันมีคุณค่าต่อสังคมขนาดไหนมันมีคุณค่าต่อสังคมขนาดไหนเอาก็วัดได้กันอย่างเงี้ยตอนเมื่อเจ็บเมื่อเป็นตอนเมื่อตายตอนเมื่อจะเผาเนี่ยถึงมาก็ลกเพราะเวลาเผานั้นมีโรงทานหรอกพอได้มาแล้วก็ตั้งอกตั้งใจมาตั้งแต่บ้านแต่จองของใครของมันแต่ญาติโยมมาจะหันได้ว่าชีวิตคนเราทำดีที่สุดเถอะโยมทำอย่างดีๆนะจะไปขี้ค้านจะไปเกลียดความดีมันบ่ให้ผลทันตาหันมันก็ให้ผลต่อไปข้างหน้าจากนั้นญาติโยมไปงานข่าวตามพระราชทานเรียบร้อยในความตั้งใจอย่าไปเอาหาทุเจ้าที่เป็นป่วยกำลังนั่งรถน้องก็บอกว่าอันเอามางานศพนี่นะมันเขาปึงนะไปเอาคนป่วยนะเดี๋ยวไปจะถามไปที่ไหนมาแต่จะจุวันนี้มันก็จุมาได้มันก็จะทำให้บัคาละก็เลยกลับวัดเนี่ยเลยกลับวัดวันนี้มีโอกาสก็จะไปเยี่ยมท่านพอออกไม่ออกญาติโยมเมื่อไปถึงวัดแล้วพระโยมผู้หญิง2 คนแม่ลูกมานั่งอยู่ที่บันไดอาตมาก็ถามว่ามีธุระอย่างโยมจะมาหาครูบาตัวน้อยๆเห็นหรอนี่อย่างกับครูบาตัวนั้นจะมาดูดวงดูโชคดูลาภแล้วไปได้ตักได้หยังนี่หรอเอาตุลุงไปจ้างเนอะจ้างแต่ตุลุงไปอยากจะทำเนอะตุเจ้าที่ว่านะเพิ่งก็ปิกไปอยู่ดอยไปละเหลือตนเพิ่งก็พอใจได้อันญาติโยมมาลงก็ญาติโยมทั้งหลายมันได้จะมันนะได้เกือบไป2 ชั่วโมงวะนะ
ตึงยมแม่ตึงยมลูกคือเราจะเห็นได้ว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยบอกว่าจะได้ทำการทำงานได้ทำการทำงานจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ใดๆก็ตามจะใหญ่จะโตขนาดไหนก็ตามแต่มามันนึกดูเนี่ยตึกตองดูในที่สุดก็มันลงกับสิ่งเหล่านี้หมดขนาดเป็นเรียนด็อกเตอร์มั้ยนะโอ้ขนาดนะก็มีญาติมีโยมเหมือนกันบ่เคยเชื่อสิ่งเหล่านี้ดูเมื่อดูหมอผูกดวงชะตากาอย่างกาเปิ้นตึ้มเชื่อหาเลิกงามยามดีเปิ้นตึ้มเชื่อก็จะโต้แย้งอยู่ตลอดในที่สุดมาตัวเองกลับไปเห็นตำราดูเมื่อดูหมอดูดวงเป็นจะนั่นไปเนี่ยญาติโยมทั้งหลายในที่สุดก็มาลงกับสิ่งเหล่านี้กับไสยศาสตร์เนี่ยไม่ได้ปฏิเสธว่าไสยศาสตร์มันไม่ดีเอาละมันนึกถึงพุทธเจ้าเกิดมาไม่3 วันไม่ได้เนาะพามเข้าไปละก็ทำนายละ5 วันก็ทำนายกันละก็แสดงว่าเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยโหราศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันมีมาแต่เดิมแต่ไทยแต่ตุเจ้าประยากให้หลงล้ำไปหลงจนที่เรียกว่าถอนตัวแล้วก็มาขึ้นดังที่เคยอู้สถาฟังว่าแต่ก่อนมีไม่ออกคนท่านก็ไม่ฐานะเนาะแฟนของเปิ้นโยมพระจายเนี่ยโอ้มีเมียหลายคนหรอกเมียน้อยคนแรกเปิ้นฉลาดมาโอ้กับเมียหลวงเข้าหาเมียหลวงเข้าหาไม่ออกคนนี้มีอย่างซื้อมาฝากกินอย่างก็มาฝากมาปฏิบัติปัดปูแต่เมื่ออยู่ด้วยกันก็อยู่กับผัวเปิ้นเอาของเปิ้นไปแต่โยมผู้หญิงคนนี้ก็ชมว่าอีนี้มันดีลูกตัวหลง แสดงว่าทำใจได้เพราะไม่ยิงคนนั้นจ้างเอาจกอกเอาใจถามว่าประชาผิดก็ผิดก้าไม่ยิงผิดก็ผิดก้าต่อมาเพื่อกับปัดคนนี้ไปจ้างเอาใจเดือดร้อนกันวุ่นวายกันโยมแม่บ้านก็เลยหาหนทางออกด้วยการไปที่ไหนเปิ้นจังมีเตียนมีอย่างดีๆกับพาจานกันอย่างกาก็ไปหาหมอคนนั้นได้เตียนมากำหูกี่เล่มมาจุดหลายที่หลายต่างข่อยกาไปเหี้ยวปัจจาจุดของปอนกาสปะจะเป็ดในบ้านในจองก็จุดมันตึงบัลละมันตึงบะห่างมันตึงบันนี้ยมจะเป่าพูดสูดผอมเพราะสุขภาพจิตเนี่ยมันบ่ดีละกินข้าวก็ตึงบัลล้ำกินน้ำก็ตึงบัลลงก็ดีกับพระเพิ่นก็เลยถามว่าโอ้น้ำหนักลดเป็นนักแกกันเนี่ยโอ้มันบ่ได้รับตัวหลงรับถึงบัลลงกับปู่ห้านั่นเนาะด่าพวกเป็นปู่ห้าดูเนาะเพิ่นก็โอ้ไอ้อย่างนี้ฟังหมดเงินหมดทองไปประมาณ200,000 กว่าบาทโตมาช่วยทำมาแปลงพระเจ้ายังดีกว่าหมดไป200,000แล้วได้คืนก็ไม่ได้คืนนี่หรอกก็เลยบอกว่าไม่ออกลองสำรวจตัวเองเนอะต่อบ้านเข้าบ้านใหม่ทำจิตใจนั่นน่ะสงบมีสติจะไปดุจะไปด่ารู้จักหน้าที่ของสี่ภรรยาถึงคาบถึงมือมาก็ด่าขัดตกข
กันเข้าของกินของว่ามันนั่งกินตัวกันนั่นไม่ต้องอู้เรื่องนั้นอู้เรื่องการเรื่องขายเรื่องการทำงานดีกว่าแล้วมันต้องไปบูชาที่ไหนเนอะเสียงสตางค์มาได้บ่เหมือนมันต้องมาตายที่ข้อเก่าข้อเดิมนั้นเนาะเชื่อเตอะเนาะโอ้ยจะหนักในที่สุดแกก็เอาเรื่องธรรมะเนี่ยไปประพฤติปฏิบัติบาดุบาดาบักกึศอย่างใดๆทั้งสิ้นอยู่มาไปถึงปีก็ปิกมาที่ลังเก่าแหละอยู่ดีไม่สุขได้2-3 ปียมพระจาก็ล้มป่วยสืบชะตาก็เหี่ยวเนี่ยยังก็เหี่ยวลุกนั่งไปที่ไหนก็ลำบากลำบนพยาบาลก็คือเมียหลวงนั่นน่ะดูแลจนในที่สุดแห่งที่สุดพอออกคนนั้นก็ตายพอออกคนนั้นก็ตายโยมผู้หญิงก็ยังให้อยู่นะให้หาสามีตัวเองตอนดีพระใส่พื้นที่ได้รับนิมนต์ไปนั่งเทศให้อย่างมันล่ำมาเหลือโยมอย่างใดก็ดีแต่ตุลุงตะมันเรื่องที่มันแล้วไปก็อินดูเปิ้นทรมานทรกรรมเปิ้นโอ้โยมนายอะน้ำตาจะไปเป็นแม่น้ำกั้นขวางเปิ้นเนอแต่นี่ไปจะไปมันได้ไปอดีตคืออดีตนึกว่าเป็นกรรมเป็นเวรก็แล้วกันอย่างโยมว่านี่ถูกแล้วญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยบางครั้งเขาก็ลงจนที่เรียกว่างอหัวก็บกขึ้นหมดเงินหมดทองหมดเข้าหมดของหมดสัมปติทุกสิ่งทุกอย่างบางคนในเสื่องกำ4 สาอากันกำ10,000-20,000เป็นแสนเขาก็ยังยอมนะเพราะความเชื่อที่ไร้ปัญญาไร้เหตุไร้ผลนั่นนะมันจึงทำให้เสียทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นญาติโยมเชื่อได้ทำได้ปฏิบัติได้แต่หลงงมงายมันต้องอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนเอาก็จะต้องทำตัวทำตนของเราเนี่ยเป็นคนที่มีศีลมีธรรมประการสำคัญญาติโยมต้องเป็นคนที่รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักประมาณรู้จักการเวลารู้จักบริษัทคณะแล้วก็รู้จักบุคคลคนเฮาต้องรู้จักเหตุทุกสิ่งทุกอย่างนะญาติโยมมันเกิดมาจากเหตุทั้งนั้นยิ่งสามีภรรยาอยู่ด้วยกันบางคู่นี่หย่าร้างกันตั้งหลายครั้งแต่ก็ยังกลับมากันอยู่บางคู่ก็ทนอยู่ด้วยกันยึดเถียงกันถึงวันด่ากันถึงวันเป็นหมูเป็นหมาเป็นวอกเป็นก้างเป็นเงาเป็นเสอะดูถูกดูหมิ่นดูแคลนกันต้อยเหตุใดถึงเป็นอย่างนั้นมันต้องมาจากเหตุถ้ามีเหตุมันจะมาเกิดเรื่องดีเรื่องร้ายญาติโยมพ่อบ้านแม่บ้านก็ลองไปนึกดูดีๆนะที่เอาคนหูว่าสิ่งที่อู้จากันไปนั้นนะมันเป็นหลักแห่งความจริงหรือไม่ที่นำเอาไปพิษไปเถียงกันนั้นมาถูกกฎถูกเกณฑ์เมื่อด่ากันไปหนีกันไปมันจะทำให้เกิดผลอย่างไรเราต้องคิดถึง
มันมาจากความบ่เข้าใจกันมาจากการที่เรียกว่ามันบ่ได้อู้ได้จากันปรึกษาหารือกันมัวแต่งานเมื่อมีอย่างเกิดขึ้นก็เกิดความระแวงแข็งใจความบ่ไว้วางใจกันเกิดขึ้นอย่างพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเนาะเคยขายได้สตางค์ตะอันต่อมาเศรษฐกิจบดีขายบดีไม่ได้นักเท่าเก่าที่เคยได้ก็เลยสงสัยล่ะผัวบางคนสงสัยเมียยักยอกไม่ยิงบางคนก็สงสัยผัวยักยอกเก็บเอาไปไว้ที่ไหนซ่อนไว้ที่ไหนเอาไปให้ไผ่สักคนนะก้าดอกอย่ามาทันอย่างนั้นนะลัวลุบหลังโอ้ก็ลงไปเนอะอีน่ะแต่ได้ว่าพอออกไม่ออกก็นั่งฟังดูเจ้านี่นะคนเรามันต้องรู้จักเหตุว่าเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรอย่างเกิดจากความจริงกายเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญญาติโยมถ้าหูแล้วต้องพยายามเอาเชื่อมกันหรือใดทำให้เชื่อมกันหรือใดเข้าใจกันหรือใดมีสติดีๆนักไอ้ยังก็จ้างอันนี้ยังจะไปคาดจะไปฝันแบบลมแรงๆเนอะของที่ยังบ่มีเตื้องจะไปคาดเดาผลจะได้อย่างอันจะได้อย่างอีวันหน้าจะได้อย่างอันทำไมเท่าอีจะไปเดามันมาแน่หรอกทำไปต้องอู้กันเข้าใจระหว่างสามีภรรยามันอาจจะได้ผลนักอาจจะได้ผลน้อยหรืออาจจะบ่ได้อย่างก็ได้เมื่อทุกคนรู้จักสาเหตุเนี่ยญาติโยมท่านผู้ฟังแล้วก็ทำให้ก้าวหน้าเจริญได้เหมือนพุทธเจ้าพุทธสรู้อริยสัจน่ะเนาะสิ่งที่เป็นจริงอ่ะทุกข์ความทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ยนั่นเป็นจะได้มาเป็นทุกข์มาจากเหตุตัวนี้คือตัวตัณหาโลภความโลภความโกรธความหลงนี่มันทำให้เกิดทุกข์รู้เนี่ยใหญ่จะดับทุกข์ตัวนี้ก็คือดับตัวตัณหาตัวกิเลสเมื่อเอาบ่โลภเมื่อเอาบ่โกรธบ่เกลียดเมื่อเอาบ่หลงอยู่ในกามคุณเนี่ยจิตใจเขาก็ใสสะอาดสูงขึ้นนั้นก็ทำความทุกข์กายทุกข์ใจนั้นผ่อนคลายหายไปได้แล้วก็จะต้องนำหัวข้อต่างๆมาปฏิบัติอย่างในเรื่องอริยสัจสี่ก็มักมีองค์8นะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกอย่างนี้มาจากเหตุทั้งนั้นแม้แต่พระเจ้าวัดหนองทองพบปะญาติโยมทุกเวลาก็ด้วยเหตุมีหลายอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดจะมานึกอยู่เสมอว่าเอาเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเขาจะต้องเผยแผ่ธรรมะได้เพราะธรรมะนั้นทำให้คนได้เป็นสุขทั้งปัจจุบันและอนาคตและชาติหน้าต่อไปเป็นของบริสุทธิ์เป็นของจริงเป็นอมตะโดยเหตุอย่างนี้จึงได้นำเอาธรรมะมาเผยแผ่มาเทศนามาอู้มาจากญาติโยมได้ฟังแต่บางท่านเป็นบ่หุ่มเนื้อถ้าไม่เอาธรรมะไม่เอาไม่เห็นได้อะไรเลยธรรมะญาติโยมทุกคนก็ปฏิบัติกันอยู่ถึงวันเนี่ยแต่ปฏิบัติธรรมะโดยหมู่สึกตัว
ความชั่วมาปิดบังไว้ญาติโยมถึงวันเนี่ยเอาบางครั้งบางมีเหตุมันก็เลยได้รับผลดีก็เลยทุกข์เลยโจรอยู่อย่างนั้นทุกข์ตึงกายทุกข์ตึงใจแต่โยมขอหน่อยเหตุมันตายนะดับความทุกข์ความจนลงได้ว่าทุกข์กายทุกข์ใจได้ฝากไปกับญาติกับโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายตัวเนื่องลองนำไปคิดพิจารณาเอาละอันนี้จะมาพอสมควรแก่เวลาอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดผู้นำเชิญชวนท่านได้ร่วมคิดร่วมพิจารณากันทั้งคนไทยและชาวต่างชาติที่ฟังภาษาไทยเข้าใจนะครับเราก็มาร่วมกันคิดร่วมกันพิจารณาในหลักธรรมคำสอนที่มีอยู่วันนี้มีเรื่องเล่าที่ผู้ดำเนินรายการได้นำข้อมูลที่มีการโพสต์ไว้ในเมืองเหนือบ้านเฮากำบะเก่าเล่าอู้ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปริศนาธรรมที่เกิดขึ้นแล้วในยุคนี้ก็เป็นปริศนาธรรมที่เตือนจิตเตือนใจทั้งคนไทยและชาวโลกว่ามีอะไรเกิดขึ้นในยุค 2,500 กว่าปีหรือยุค2,000 เศษของคริสตศักราชก็ตามก็เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าปริศนาธรรมนี้ บ่งบอกถึงเหตุการณ์ของผู้คนต่างๆที่เป็นเรื่องของความประพฤติในสังคมประเทศไทยสังคม209ประเทศที่บ่งบอกไว้เราจะเชื่อถือหรือไม่ได้เชื่อถือจะเชื่อตามพุทธศาสตร์จะเชื่อตามวิทยาศาสตร์หรือจะเชื่อในเรื่องราวใดๆก็อยู่ในดุลพินิจของท่านปริศนาธรรมที่ปรากฏอยู่มีเรื่องราวเป็นข้อแรกทองแท่งจะไร้ค่าก็มีความหมายว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะมีคนสนใจศึกษาเล่าเรียนน้อยผู้คนก็จะไม่เห็นคุณค่าของพระสงฆ์สามเณรรวมไปถึงฆราวาสก็ช่วยกันบิดเบือนคำสอนในทางพระพุทธศาสนาถ้าในภาพรวมก็คือพระสงฆ์สามเณรฆราวาสที่เป็นชาวพุทธก็เบือนหน้าหนีจากการปฏิบัติตามคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าและศึกษาเล่าเรียนก็มุ่งไปศึกษาเล่าเรียนฝ่ายทางโลกจะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นอันว่าสวนทางในการที่คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าผู้คนที่เป็นชาวบ้านก็ไม่นิยมเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมเห็นวัดเป็นสถานที่ไม่น่ายินดีไม่น่าอภิรมย์เข้าวัดไปเพื่อไปท่องเที่ยวเท่านั้นแต่ไม่เห็นเนื้อแท้ของทองคำคือพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละทองแท่งจะไร้ค่านะครับเป็นข้อแรกที่เข้าวัดไม่ถูกวัดเรียกว่าไปวัดต่างๆหรือสำนักสงฆ์ต่างๆเพื่อไปท่องเที่ยวชมความสวยงามชมความเรียกว่าเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์บ้างเป็นเรื่องของทัศนศึกษาบ้างส่วนข้อที่สองนั้นพระปฏิมาเป็นกากปูนพระปฏิมาก็คือพระพุทธรูปเนี่ยเป็นกากปูนก็มีความหมายเป็นปริศนาธรรมว่าต่อไปผู้คนก็จะมองว่าเป็นเพียงรูปเรียกว่าเป็นรูปพระพุทธรูปที่ปั้นไว้ด้วยปูนด้วยดินด้วยปูนด้วยดินอะไรต่างๆก็เป็นเพียงรูปเคารพเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเป็นเพียงอิฐเป็นเพียงหินเป็นเพียงดินเป็นเพียงปูน
ก็เป็นของประดับเริ่มไม่เคารพพระพุทธรูปเริ่มเสื่อมศรัทธาในทางพระพุทธศาสนามากขึ้นกับมองว่าเป็นแค่วัตถุเป็นแค่สิ่งของนะครับท่านผู้ฟังนี่แหละคนเราไปตามเมืองประวัติศาสตร์ก็จะเห็นพระพุทธรูปที่เป็นการปั้นด้วยปูนด้วยดินหรือสกัดเป็นมาจากหินเป็นพระพุทธรูปโดยเฉพาะพระพุทธรูปที่ปั้นจากปูนหรือปั้นจากดินก็จะเป็นเพียงคำว่ากากปูนไม่เคารพมองแค่เพียงเป็นอิฐหินดินปูนเป็นของประดับไม่เคารพพระพุทธรูปก็มีตัวอย่างชาวต่างชาติที่ขาดความเคารพที่ไม่ใช่พุทธศาสนาก็ขาดความเคารพสำหรับพี่น้องชาวพุทธนั้นไปที่ไหนเห็นพระพุทธรูปที่ปั้นด้วยอิฐหินดินปูนก็ยังแสดงความเคารพกราบไหว้ก็ถือว่าใจของท่านเข้าถึงพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแต่ปริศนาธรรมข้อนี้ก็คือพระปฏิมาจะเป็นกากปูนคนมองว่าเป็นเพียงรูปเหมือนพระพุทธเจ้าคนไทยก็พระพุทธรูปก็เหมือนคนไทยพระพุทธรูปจีนก็เหมือนคล้ายๆคนจีนคนปั้นตามช่างปั้นอินเดียก็พระพุทธรูปเหมือนคนอินเดียญี่ปุ่นก็เหมือนพระพุทธรูปญี่ปุ่นก็เหมือนคล้ายๆคนญี่ปุ่นพัดไปตามช่างปั้นจินตนาการดังนั้นวันนี้อิฐหินดินปูนที่เป็นพระพุทธรูปนั้นก็จะขาดความเคารพจะขาดความสักการะบูชานะครับเป็นปริศนาธรรมข้อที่สองส่วนปริศนาธรรมข้อที่สามกรากเกลื่อนเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งก็จะเพิ่มพูนความหมายนี้ก็อาจจะเป็นข้อเปรียบเทียบอุปมาโรคผิวหนังที่เกิดขึ้นจากความไม่สะอาดสกปรกใส่เสื้อผ้าที่ไม่สะอาดร่างกายผิวพรรณที่ปล่อยให้เหงื่อใครสกปรกไม่ทำความสะอาดก็กลายเป็นโรคผิวหนังที่เราเรียกว่ากรากเกลื่อนอันนี้ก็ข้ออุปมาก็เหมือนความชั่วความเร็วความทรามของผู้คนและการที่ผู้คนทั้งหลายนั้นมีความเห็นผิดเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเห็นไม่เชื่อบุญไม่เชื่อบาปไม่เชื่อนรกไม่เชื่อสวรรค์ไม่เชื่อในบุญคุณของพ่อแม่ไม่เชื่อว่าโลกนี้มีจริงโลกหน้ามีจริงอะไรต่างๆความชั่วที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเหล่านี้ถือว่าเป็นความชั่วเลวทรามของผู้คนบนโลกใบนี้เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิที่มีความเห็นผิดแล้วก็จะเริ่มลุกรามทำให้คนที่เป็นสัมมาทิฏฐิเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริงโลกนี้มีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงคุณพ่อคุณแม่มีจริงกรรมที่ทำดีให้ผลเป็นความสุขความเจริญมีจริงกรรมที่ทำในเรื่องของการทำความชั่วก็ให้ผลเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนจริงจึกเป็นสัมมาทิฏฐิอย่างนี้ก็จะลดน้อยไปคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็จะลามปามมากขึ้นแผ่ขยายมากขึ้นก็เรียกว่ามีความหยาบมีความกระด้างก็คงเข้าข่ายกันแล้วนะครับพวกมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายเข้าไปรังแกพระคุณเจ้าอยู่ตามวัดวาอารามต่างๆเข้าไปจับผิดจับถูกอะไรกันก็ว่ากันไปเป็นข่าวทั้งพี่น้องสื่อมวลชนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็ยังมีอยู่หลงว่าตนเองเป็นสื่อมวลชนจะนำเสนออะไรก็ได้ถูกผิดเรายังไม่ได้สอบสวนทวนความดังนั้นแม้แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าไปจับกุมอะไรก็จะต้องมีหมายเรียกหมายสารหมายค้นอะไรต่างๆบางท่านที่หัวใสไม่มีมันสมองไม่มีความคิดก็นำสื่อเข้าไปตีข่าวไร้สดอะไรต่างๆเรียกว่าเป็นการไปเที่ยวเปิดเผยความชั่วความเลวของคนอื่นแต่ความชั่วความเลวของตนเองไม่ดูมองคนอื่นผิดไปหมดก็กลายเป็นว่าตนเองคิดถูกคนอื่นทำผิดอะไรอย่างนี้ลุกลามไปเหมือนกรากเกลื่อน
กากเกลื่อนนั้นเป็นโรคผิวหนังของคนที่สกปรกร่างกายสกปรกก็เป็นโรคผิวหนังกากเกลื่อนด้วยข้อเปรียบเทียบนี้ก็เหมือนคนที่จะเป็นคนที่มีความเห็นผิดมากขึ้นนะครับไม่เชื่อในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วอย่าลืมว่าความลับไม่มีในโลกตัวท่านที่เข้าไปบุกในวัดไปลุกลามพระสงฆ์องค์เจ้าพระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมท่านอาจจะอยู่เบื้องหลังของศาสนิกในต่างศาสนาถูกท่านเข้าไปทำลายด้วยเรื่องของนารีพิฆาตบ้างด้วยเรื่องของการใช้ทรัพย์สินเงินทองเป็นองค์การบังหน้าจ้างวานท่านจะเป็นศาสนิกในศาสนาใดก็ตามอย่ามีแผนชั่วร้ายด้วยความสกปรกนะครับไม่สะอาดความสะอาดของคนนั้นอยู่ที่การสันเลขาดกายวาจาและจิตใจให้สะอาดวันนี้ความไม่สะอาดทางกายก็เกิดขึ้นย่ำยีพระสงฆ์ผู้ทรงศีลส่วนพระสงฆ์ที่ทำผิดนั้นท่านก็จะถูกสังคมเรียกว่าบอยคอตเหมือนคุณของทะเลมีอยู่ข้อหนึ่งว่าสิ่งที่เป็นขยะเป็นมลทินเมื่อตกไปในทะเลก็จะถูกคลื่นนั้นซัดขึ้นฝั่งเหมือนกันกับบุคคลในศาสนาจะเป็นบรรพชิตคือพระภิกษุสามเณรหรือฆราวาสอุบาสกบาติกาก็จะถูกคลื่นของสังคมเรียกว่าซัดขึ้นฝั่งก็หาคนคบค้าสมาคมไม่ได้ดังนั้นวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราเห็นกันเป็นเรื่องชาชินเริ่มจะชาชินประเภทกราบเกลื่อนคนที่ไม่สะอาดกายด้วยข้อประมาทก็คือลุกลามเบียดเบียนด้วยอำนาจของความหลงผิดเข้าใจผิดในต่างศาสนาที่แทรกซึมหรืออยู่เบื้องหลังท่านนะครับองค์การต่างๆที่หวังจะทำลายพระพุทธศาสนาวันนี้คนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่อยู่ในพุทธศาสนาก็มีอยู่นอกพระพุทธศาสนาก็มีอยู่เพราะฉะนั้นก็ใช้แผนกลยุทธ์ต่างๆไม่ว่าจะใช้เรื่องของนารีพิฆาตพระสงฆ์องค์เจ้าหรือใช้เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับบ่อนทำลายพระคุณเจ้าที่เป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจว่ากลากเกลื่อนจะเพิ่มพูนก็คือคนชั่วคนเลวคนจามในสังคมที่เป็นคนมิจฉาทิฏฐิก็จะมีมากขึ้นเรียกว่ามีจนเต็มสังคมก็จะฟอนเฟะไปด้วยคนเลวคนชั่วอะไรอย่างนี้แต่ทางตรงกันข้ามคนดีมีศีลมีธรรมอยู่ในศีลในธรรมพระภิกษุสามเณรที่ทรงศีลทรงธรรมก็ยังมีปริมาณมากแต่ก็จะถูกอารัชชีทั้งหลายที่ไม่มียางอายเข้าเบียดเบียนส่วนข้อที่สี่ปริศนาธรรมพระพิรุณจะซบเซาคือฝนเนี่ยโดยธรรมชาติจะตกต้องตามฤดูกาลฤดูฝนก็จะตกตามลมพายุฝนฟ้าคะนองไปตามปกติของฤดูฝนพระพิรุณนั้นก็คือฝนนั้นถ้าได้ข้อเปรียบเทียบก็เหมือนจิตใจของคนเราเนี่ยคนในสังคมในโลกปัจจุบันจะน้ำใจก็จะแรงน้ำใจจะเหือดแห้งมากขึ้นมีแต่ความเห็นแก่ตัวมากขึ้นก็ด้วยข้อเปรียบเทียบว่าฟ้าฝนก็จะแห้งก็คือฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนั่นแหละครับคือคนที่แรงน้ำใจไม่แบ่งอะไรกันกินไม่แบ่งอะไรกันใช้ของกินของใช้หรือน้ำใจเข้าไปในชายคาของคนบ้านใดก็อาจจะแรงน้ำใจไม่เรียกไม่แบ่งของกินของใช้ให้แรงน้ำใจคำว่าแรงน้ำใจก็เหมือนพิรุณคือฝนฟ้าที่ซบเซาก็คือไม่ตกตามฤดูกาลตกน้อยมีน้ำใจแห้งแล้งคำว่าฝนตกน้อยก็อากาศก็ร้อนฝุ่นละอองก็เยอะหมอกควันก็เยอะอะไรทำนองนั้นด้วยข้อเปรียบเทียบว่าพระพิรุณจะซบเซาก็หมายถึงเป็นข้อเปรียบเทียบด้วยจิตใจของผู้คนในสังคมเราเนี่ยเห็นแก่ตัวกันมากขึ้นเห็นแก่ได้กันมากขึ้นก็เรียกว่าเป็นข้อเปรียบเทียบในปริศนาข้อ
4. ว่าพระพิรุณจะซบเซาก็เป็นสะท้อนสังคมให้เห็นว่าคนจะเห็นแก่ตัวมากขึ้นเอารัดเอาเปรียบกันมากขึ้นข้อที่ 4. ผ้าเหลืองจะโดนย่ำก็หมายถึงพูดถึงพระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมที่อยู่ตามวัดวารามต่างๆทั้งคณะสงฆ์ในประเทศไทยหรือคณะสงฆ์นานาชาติที่อยู่ในต่างประเทศก็ตามจะโดนย่ำยีก็มีข้อเปรียบเทียบให้เห็นว่าผู้คนจะไม่กลัวบาปกันแล้วไม่กลัวกรรมชั่วกันแล้วเมามันกับการติเตียนดูหมิ่นดูแคลนพระสงฆ์องค์เจ้าพระสงฆ์สามเณรก็ไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมอีกเช่นเดียวกันก็ไม่เมื่อไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมก็ไม่มีคนเคารพไม่มีคนนับถือไม่มีคนรักไม่มีคนนิยมก็เรียกว่าถ้าเป็นพระภิกษุสามเณรก็นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสผ้าเหลืองใช้ผ้าเหลืองนั้นแสวงหาราภสการะตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์จะหาผู้ที่มีศีลธรรมก็เหลือน้อยเต็มทีก็ทำให้ฆราวาสผู้ครองเรือนนั้นเหยียบย่ำไม่เคารพนับถือพระสงฆ์องค์เจ้าหรือพระภิกษุสามเณรเมื่อไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมก็ชาวบ้านก็ย่ำยีเหยียดหยามนะครับเป็นข้อที่5ในปริศนาธรรมส่วนข้อที่6ตะกรวดดำจะเป็นเจ้าตะกรวดนั้นก็เป็นตระกูลของคล้ายๆอย่างเหี้ยเนี่ยครับเป็นตะกรวดเป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งก็มีข้อเปรียบเทียบคำว่าตะกรวดดำจะเป็นเจ้าก็คือคนที่เกิดในตระกูลต่ำเป็นถ้าเปรียบเทียบกับคนอินเดียก็เป็นคนจันทานเป็นคนวรรณะต่ำอะไรอย่างนี้หรือถ้ามาเปรียบเทียบกับคนแต่ละชาตินะก็จะมีคนที่ทุกข์ยากเข็ญใจเกิดในตระกูลตกต่ำมีตระกูลยากจนนั่นแหละครับเมื่อคนเหล่านั้นมีจิตใจต่ำทรามเมื่อขึ้นมาเป็นผู้นำเป็นผู้แทนเป็นผู้นำเป็นใหญ่ในบ้านในเมืองมาเป็นใหญ่ครองอำนาจก็จะเหลิงในอำนาจหลงไหลในอำนาจจนพาบ้านเมืองเสื่อมเสียหายก็เรียกว่าทำให้องค์กรนั้นๆเสียหายกินสินบาทฆ่าสินบนอะไรทางที่กล่าวกันว่ากินเงินหลวงไม่อายชาวบ้านฆ่าไปกินต่อหน้าต่อตาก็ยังไม่เกรงกลัวกฎหมายของบ้านเมืองจะมีปปช.หรือจะมีอะไรก็แล้วแต่ตรวจสอบก็เรียกว่าตะกรวดดำเป็นเจ้าเริงอำนาจเรียกว่าคนในตระกูลต่ำขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตก็มาจากสายที่มีการคัดเลือกกันเนี่ยนะครับเรียกว่าผู้แทนในระดับต่างๆเป็นคนที่อยู่ในตระกูลต่ำแต่ว่าพอได้รับเลือกจากที่เป็นระบอบว่าประชาธิปไตยถูกเลือกตั้งกันเข้ามายกย่องกันเข้ามาคนที่อยู่ในตระกูลต่ำเมื่อเป็นใหญ่เป็นโตก็เรียกว่าหลงเหลิงอำนาจนะครับที่ตนเองเป็นใหญ่เป็นผู้นำองค์กรนั้นๆก็เข้าข่ายว่าตะกรวดดำจะเป็นเจ้าเพราะว่าคนที่มีฐานะสูงสักเท่านั้นที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นคนดีมีศีลมีธรรมก็อาจจะกลับกันนะครับตะกรวดดำเป็นเจ้าแต่สิ่งที่เป็นวรรณะกษัตริย์อย่างอินเดียเขาก็ยกย่องวรรณะพราหมณ์เขาก็ยกย่องก็จะถูกย่ำยีในวรรณะสูงก็จะถูกย่ำยีทำให้คนตระกูลต่ำขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตส่วนวรรณะข้อที่7นั้นดอกตูมโรยแต่เช้าก็หมายถึงเหมือนดอกไม้ดอกบัวอะไรที่เบ่งบานสะพรั่งในยามเช้าก็โรยลาเหมือนตะวันบ่ายตะวันตกพบเย็นพบค่ำอะไรต่างๆโรยลาก็พูดถึงเปรียบเทียบด้วยเด็กผู้หญิงที่เริ่มมีคู่ครองกันตั้งแต่อายุยังน้อยยังไม่โตเป็นสาวเต็มที่ก็เที่ยวหาคู่นอนประทุมก็ยังไม่เต่งตึงก็เรียกว่าเหมือนสาวรุ่นน้อยนะครับยังเด็กยังน้อยอยู่ก็เรียกว่าเป็นไปตามระเริงหลงไปตามวัยเล็กวัยเด็กนะครับที่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่เต็มที่สมบูรณ์เต็มที่
ก็ได้มีเพศสัมพันธ์แล้วก็ได้เสียกันแล้วก็เรียกว่าเมื่อได้เสียกันในส่วนของหญิงชายแล้วก็ออกห่างพ่อแม่ครับก็เรียกว่าแก่แดดตั้งแต่ยังเช้าอยู่นั่นแหละครับเรียกว่าอายุน้อยแต่ว่ามีแฟนเป็นหญิงเป็นชายกันแล้วนี่ก็เป็นเรื่องของดอกตูมที่โรยแต่เช้าไม่เป็นไปตามวัยนะครับส่วนปริศนาธรรมข้อที่8หมาหัวเน่าเพิ่งจะตอมก็มีความหมายปริศนาข้อนี้คนไม่ดีในสังคมคนในระคุณคนชั่วแต่สังคมก็จะยกย่องคนไม่ดีคนในระคุณคนชั่วเหล่านั้นชื่นชมยกย่องสรรเสริญกันเชื่อคำพูดคำเท็จที่เขาพูดเขากล่าวเขาปราศัยของคนเหล่านั้นดุจผึ้งนะครับโดยปกติผึ้งนั้นจะตอมกลิ่นพมรดอกเกสรดอกไม้ที่หอมๆแต่ว่าผึ้งนี้จะไปตอมหมาหัวเน่าก็คือจะไปยกย่องชมเชยคนไม่ดีคนเนรคุณคนชั่วที่มีอยู่ในสังคมแล้วก็เป็นปริศนาธรรมข้อที่8ปริศนาธรรมข้อที่9บุปผาคือดอกไม้จะเป็นหมันก็เหมือนด้วยข้อเปรียบเทียบคนดีนั้นผู้คนก็จะพากันด่าสาดเสียเทเสียไม่ยกย่องจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีนะครับคนดีๆหนีเข้าป่าอะไรทำนองนั้นกับเนี่ยคนดีถูกด่าทำความดีกับถูกมองว่าแอบทำดีเท่าไหร่ก็ไม่เห็นความดีนะครับคนดีถูกด่าแล้วไปยกย่องชมเชยคนมีอำนาจคนมีเงินทองว่าเป็นคนที่น่ายกย่องก็เข้าข่ายปริศนาธรรมข้อที่9ว่าบุปผาจะเป็นหมันคือดอกไม้ควรจะหอมคนดีควรจะถูกยกย่องชมเชยก็จะถูกเหยียบย่ำติเตียนปริศนาธรรมข้อที่10คืนและวันจะสั้นเข้าก็หมายถึงว่าผู้คนก็จะเพลิดเพลินไปกับการเสพสิ่งบันเทิงกินเที่ยวช้อปปิ้งเล่นโซเชียลกันจนเวลาในแต่ละวันผ่านไปจนไม่รู้ว่าเป็นกลางวันกลางคืนเรียกว่าไม่รู้วันไม่รู้คืน24ชั่วโมงก็หมดไปอย่างรวดเร็วกลางวันกลางคืนกลางวัน12ชั่วโมงกลางคืน12ชั่วโมงก็เรียกว่าใช้วิถีชีวิตทำงานทั้งกลางวันกลางคืนแลกกับเงินจนหมดเวลาไปกับการงานไม่มีเวลาที่จะพูดคุยกับคนในครอบครัวเวลาในครอบครัวก็สั้นลงไปก็คือคืนและวันจะสั้นเข้าก็มีข้อเปรียบเทียบว่าสถาบันครอบครัวพ่อแม่ลูกก็จะห่างเหินกันพ่อแม่ลูกก็ไม่ได้ค่อยได้คุยกันเวลาแทบจะใช้สื่อสารโทรคุยกันบ้างไม่ได้คุยกันบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปแล้วในปัจจุบันโลกก้มหน้าที่เกิดขึ้นในสังคมในยุคอินเทอร์เน็ตโลกโซเชียลโลกาภิวัตน์ในยุคปัจจุบันปริศนาธรรมข้อที่11นกน้อยจะลืมเหย้าก็จะลืมรังนั่นแหละครับนกน้อยด้วยข้อเปรียบเทียบเหมือนคนรุ่นใหม่วัยรุ่นเด็กรุ่นใหม่คนที่มองว่าตัวเองเป็นคนสมัยใหม่ก็จะลืมพ่อลืมแม่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนของตนแล้วก็ลืมไปถึงวัฒนธรรมประเพณีของตนรากเหง้าของตนเนี่ยนกน้อยจะลืมเหย้าก็คือลืมหลังนั่นแหละครับเคยกินที่บ้านอยู่ที่บ้านวัฒนธรรมประเพณีเป็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ส่วนปริศนาธรรมข้อที่12โคถึกเฒ่าจะวังเวงก็หมายถึงคนเฒ่าคนแก่นี่แหละจะถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพังขาดลูกหลานมาดูแลก็เข้าข่ายกันแล้วในปัจจุบันนี้นะครับท่านผู้ฟังชีวิตของคนแก่ๆจะเป็นปู่ย่าตายายพ่ออุ้ยแม่อุ้ยลุงป้าน้าตาน้าอาคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุก็ทางสงเคราะห์คนชรารับไปเลี้ยงบ้างเอาไปดูแลลูกหลานหายไปไหนไม่มีลูกหลานเข้ามาดูแลสิ่งเหล่านี้หลายคนหลายท่านก็ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นในปริศนาธรรมเหล่านี้เราอาจจะมาทบทวนให้เราได้เข้าใจว่านักปราชญ์ราชบัณฑิตในยุคอดีตท่าน
ผูกปริศนาธรรมว่าเกิดขึ้นแล้วในยุคนี้เป็นเช่นไรเป็นการสรุปประมวลทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังผู้มีสติปัญญาดีอยู่แล้วทองแท่งจะไร้ค่าพระปฏิมาจะเป็นกากปูนกากเกลื่อนจะเพิ่มพูนพระพิรุณจะซบเซาพระเหลืองจะโดนย่ำตะกรวดดำจะเป็นเจ้าดอกตูมโรยแต่เช้าหมาหัวเน่าพึ่งจะตอมบุปผาจะเป็นหมันคืนและวันจะสั้นเข้านกน้อยจะลืมเหย้าโคถึกเท่าจะวังเวงก็เป็นปริศนาธรรมในสิ่งที่บัณฑิตได้ผูกไว้จากยุคอดีตก็เป็นจริงในยุคปัจจุบันก็หวังว่าเราคงจะได้นำโบราณอาจารย์บัณฑิตที่ผูกปริศนาธรรมไว้มากมายที่เราหลายคนหลายท่านที่เป็นผู้ฉลาดก็จะใช้ปริศนาธรรมเป็นการกล่าวไว้ผูกไว้ให้คนรุ่นใหม่ได้คิดได้พิจารณากันก็หวังว่าจะก่อเกิดประโยชน์ชวนท่านได้มาคิดมาศึกษาในปริศนาธรรมเหล่านี้ก็คงจะเป็นไปตามกระแสสังคมตามยุคตามสมัยยุคโลกาภิวัตน์ยุคโซเชียลมีเดียเรื่องอำนาจยุคอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงก็เรียกว่ากระจายอย่างรวดเร็วด้วยสื่อสารที่รวดเร็วนะครับทั้งเสียงและภาพและข้อมูลต่างๆก็ทำให้ยุคใหม่กลายเป็นยุคของความเจริญด้วยรูปธรรมทำให้จิตใจเสื่อมทรามลงในเรื่องของไม่เอาศีลไม่เอาธรรมไม่เอาความถูกต้องไม่เคารพไม่ปฏิบัติตามในศีลในธรรมไม่เคารพกฎหมายของบ้านเมืองครับวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดชวนท่านคิดตามปริศนาธรรมก็ขอบคุณปริศนาธรรมที่กลุ่มคนล้านนาได้นำมากล่าวมาเสนอก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านทุกท่านทุกรูปทุกนามทุกท่านที่เป็นหญิงเป็นชายทั้งคนไทยและชาวต่างชาติก็ปฏิบัติตามในสิ่งที่ถูกต้องดีงามตามศีลธรรมตามกฎหมายของบ้านเมืองโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับฟังที่เคารพธรรมะสาระที่ท่านได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมนั้นก็จะมีส่วนชวนให้ท่านได้คิดได้พิจารณากันวันนี้ก็มาเชิญชวนท่านผู้ฟังได้ร่วมคิดร่วมศึกษากันส่วนใหญ่ก็เป็นธรรมะที่อาจจะไม่ไกลตัวอยู่ในตัวของเราทั้งหลายผมเกษตรเพชรสำริดนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเชิญชวนให้ท่านผู้ฟังธรรมวันละนิดจิตแจ่มใสให้สารที่ดีหลั่งไหลออกมาทำให้ร่างกายเรามีผิวพรรณหน้าตาสดใสด้วยการยิ้มด้วยอาการที่มีความแสดงออกในสิ่งที่เป็นความสุขสดชื่นสมหวังคนเราวันหนึ่งคืนหนึ่งนั้นอาจจะเครียดหลายเรื่องหลายอะไรที่ประดังเข้ามาทางอารมณ์ที่เรารับในช่องทางสื่อสารต่างๆแต่หลายคนนั้นก็เป็นผู้ฉลาดก็ใช้สื่อในยามที่มีความจำเป็นต้องใช้ไม่ได้ใช้แบบฟุ่มเฟือยแบบไม่ลืมหูลืมตาเหมือนติดเล่นเกมเล่นออนไลน์หรือเข้าไปในโซเชียลทั้งหลายบางคนทั้งกลางวันก็เล่นกลางคืนก็เล่นไม่ได้หยุดได้หย่อนก็ไม่ใช่ใครเขาไปตราหน้าว่าเราเป็นโรคก้มหน้าแต่ว่าเราก็ควรจะแบ่งปันเวลาที่มีเท่ากัน24ชั่วโมงนั้นใช้ให้เกิดประโยชน์ก็ในเรื่องของคนหนุ่มคนสาวก็สร้างบุญบารมีได้คนแก่ชราก็สร้างบุญบารมีได้ก็มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่วัดเจตวันมหาวิหารใกล้เมืองสาวัตถีก็มีพราหมณ์2 คนเป็นคนชราแก่เฒ่าในสมัยก่อนนั้นอายุขัยของมนุษย์เมื่อ 2,500 กว่าปีนั้นมีอายุเลย100 ปีเป็น120 ปีพราหมณ์คนแก่2 คนนั้นชวนกันไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็กล่าวสารภาพว่าข้าพระองค์เป็นพราหมณ์ชราแก่เฒ่าชราล่วงผ่านวันเวลามามากมีอายุ120 ปีแล้วแต่ก็ไม่ได้สร้างความดีอะไรในการที่เป็นการ
มิได้ทำกรรมอันเป็นการให้ทานก็เรียกว่าขอพระโคดมจงสั่งสอนพวกข้าพระองค์ด้วยเถิดถึงข้อที่พึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระองค์สิ้นกาลนานพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์โรคนี้ถูกชราความแก่พยาธิการเจ็บป่วยมรณะความตายนำเข้าไปเมื่อโรคถูกความแก่ความเจ็บป่วยความตายนำมาอยู่เช่นนี้การที่จะสำรวมทางกายการที่จะสำรวมทางคำพูดคือปากการที่จะสำรวมทางใจคือความรู้สึกนึกคิดนั้นย่อมเป็นที่ต้านทานเป็นที่หลีกเล้นเป็นเกราะเป็นที่พึ่งเป็นที่ยึดหน่วงของเขาผู้ละโลกนี้ไปแล้วชีวิตก็ถูกชราความแก่นำเข้าไปใกล้ต่อการมีอายุสั้นผู้ที่ถูกความแก่นำเข้าไปใกล้แล้วย่อมไม่มีที่ต้านทานเมื่อบุคคลเห็นภัยคือความตายก็ควรทำบุญเพื่อนำมาซึ่งความสุขสำรวมทางกายสำรวมปากสำรวมทางด้านจิตใจการใช้ความรู้สึกนึกคิดทางจิตใจและมันสมองโรคนี้ก็จะเป็นไปเพื่อความสุขแก่ผู้ที่ตายจากโรคนี้ไปแล้วและผู้ที่สั่งสมบุญไว้ก็ยังมีชีวิตอยู่ทานที่บริจาคออกไปก็เหมือนของที่พ้นแล้วจากไฟไหม้เรือนโดยทั่วไปเมื่อถูกไฟไหม้สิ่งของที่นำออกได้ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์สิ่งของที่ถูกไฟไหม้อยู่ในเรือนหาเป็นเพื่อประโยชน์แก่เขาไม่ได้ฉันใดความแก่ชราแล้วก็ความตายที่มาถึงในทุกคนก็ฉะนั้นบุคคลจึงควรนำออกด้วยการให้ทานเสียสละแบ่งปันของกินของใช้และให้ธรรมะที่เป็นวิทยาทานสิ่งที่ให้ไปแล้วย่อมเป็นการนำออกมาเป็นเรื่องที่ดีสำรวมทางกายสำรวมทางวาจาคือปากสำรวมทางใจคือความรู้สึกนึกคิดเมื่อสำรวมได้ทั้งสามทางกายวาจาและจิตใจก็ย่อมเป็นไปเพื่อความสุขเมื่อผู้นั้นละจากโลกนี้ไปแล้วผู้ซึ่งได้สร้างสมบุญไว้แต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ถือว่าโชคดีบุญซีดีธรรมบรรยายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรหมคุณาภรณ์ปอ.ประยุตโตวัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา 2539 ตอนที่ 38 เรื่องนับถือพระพุทธศาสนาไม่ใช่แค่มีที่พึ่งพาไว้ยึดเหนี่ยวหรือปลอบประโลมใจวันนี้ก็จะมาคุยกันต่อบ้างที่พูดไปแล้วนี่เข้าไปในเรื่องไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ชักจะเข้าในรายละเอียดไปบ้างพอสมควรอาจจะเลยไปบ้างเนี่ยทั้งที่ว่าความจริงก็ต้องการให้รู้หลักนั่นเองเพราะเรื่องไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาทั้งหมดนั้นก็หลักการก็มาจากที่คุยกันไปแล้วว่าให้เห็นว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ว่าเป็นสัตว์ที่ต้องฝึกคือต้องมีการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาจึงจะมีชีวิตที่ดีงามได้แม้แต่จะอยู่รอดก็ต้องมีการเรียนรู้ฝึกฝนแต่ว่าพร้อมกันนั้นเพราะความที่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้นั่นแหละมนุษย์ก็สามารถพัฒนาตนจนกระทั่งเป็นสัตว์ที่ประเสริฐยอดเยี่ยมจนกระทั่งสามารถเป็นพุทธะก็ได้ดังนั้นในเมื่อธรรมชาติของมนุษย์เป็นอย่างนี้เราก็ปฏิบัติให้สอดคล้องใช้ธรรมชาติของมนุษย์ให้เป็นประโยชน์คือพยายามที่จะ
เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนอยู่เสมอจะได้มีชีวิตที่ดีงามจนถึงจุดหมายสูงสุดแต่ว่าในการที่มนุษย์จะเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็จะต้องเป็นไปตามความเป็นจริงของธรรมชาติด้วยมนุษย์จะดำเนินชีวิตยังไงจะทำอะไรก็ตามก็ต้องทำให้ถูกต้องกับความเป็นจริงของกฎธรรมชาติเช่นทำให้ถูกต้องตามเหตุปัจจัยของมันผลจึงจะเกิดขึ้นดังนั้นก็เลยกลายเป็นความจำเป็นว่ามนุษย์จะต้องรู้ตัวความจริงนี้ที่เรียกว่าธรรมะเพื่อจะทำให้ถูกต้องแม้แต่การพัฒนาตัวเองต่างๆนี่มันก็เป็นกระบวนการที่เป็นไปตามกฎธรรมชาติทั้งนั้นนั้นเรื่องการฝึกฝนพัฒนาตนของมนุษย์เนี่ยจึงมาสัมพันธ์กับความจริงของกฎธรรมชาติและความจริงของกฎธรรมชาติอันนี้เราเรียกว่าธรรมใช่ไหมก็เมื่อเราต้องฝึกฝนพัฒนาตนเองถูกต้องตามกฎธรรมชาติทำอะไรก็ต้องทำให้มันถูกต้องตามนี้เพราะนั้นก็หนีไม่พ้นที่จะต้องมีปัญญาต้องพัฒนาปัญญาขึ้นมาปัญญาก็เป็นเรื่องสำคัญในการพัฒนามนุษย์แล้วก็เรื่องจิตใจเรื่องพฤติกรรมก็เป็นเรื่องที่อยู่ในด้านต่างๆของชีวิตของเราที่แยกกันไม่ออกจากปัญญานั้นก็ต้องพัฒนาไปด้วยกันแหละเราก็เลยบอกว่าเนี่ยเรื่องของการฝึกฝนพัฒนามนุษย์ก็ต้องให้ครบ3ด้านทั้งพฤติกรรมที่เรียกว่าศีลทั้งจิตใจที่มีสมาธิเป็นแกนหรือเป็นประธานแล้วก็ทั้งปัญญาเองแต่ตัวสำคัญที่สุดที่ไปเชื่อมโยงกับความจริงของกฎธรรมชาติก็คือตัวปัญญาเชื่อมมนุษย์เข้ากับความจริงของกฎธรรมชาติที่เรียกว่าธรรมพอมนุษย์มีปัญญาขึ้นมาก็ไปรู้ตัวธรรมะพอรู้ตัวธรรมะความจริงนั้นมนุษย์ก็สามารถที่จะทำอะไรต่ออะไรให้ได้ผลไปมามนุษย์สามารถเอาความจริงในกฎธรรมชาติมาใช้ประโยชน์นะทำอะไรต่ออะไรสร้างสรรค์จนกระทั่งว่าโลกมนุษย์นี่เจริญงอกงามชีวิตก็ดีสังคมก็เจริญงอกงามก็จุดที่เราต้องการจะพูดมันก็อยู่ที่เนี่ยแต่ในที่สุดเองมนุษย์ก็จะต้องรู้ความจริงขั้นสุดท้ายก็คือความจริงของชีวิตของตนเองธรรมะนี่ความจริงก็รวมถึงความจริงของชีวิตของตัวเองด้วยในฐานะที่ชีวิตของตนเองก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติหรือเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งมีความเป็นไปตามธรรมชาติไม่ใช่ว่ามนุษย์มีความรู้แล้วไปจัดการอะไรตามที่ตัวเองมีปัญญารู้กฎของธรรมชาติทำได้จริงแต่ว่าแล้วเสร็จแล้วไอ้ชีวิตของตัวเองเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันต้องการอะไรเป็นความดีกับชีวิตของตนทำเรื่อยเปื่อยไปบางทีทำแล้วนะทำได้จริงแต่เกิดโทษกับชีวิตของตัวเองกลับย้อนมาเป็นอันตรายดังนั้นในที่สุดก็หนีไม่พ้นมนุษย์จะต้องเข้าใจธรรมชาติแห่งชีวิตของตนเองนะแล้วก็จะได้สามารถรู้ว่าชีวิตที่ดีนี่คืออย่างไรนะทีนี้เมื่อมนุษย์มีความรู้เข้าใจชีวิตดีงามอะไรมันจะดีกับชีวิตของตนเองเนี่ยรู้ความจริงต่างๆที่เรียกว่าธรรมนี่กว้างขวางทั่วถึงมนุษย์จะสามารถจัดตั้งวางระบบความเป็นอยู่ของตนเองนะชีวิตของตนและการอยู่ร่วมกันสังคมของตนจัดทำอะไรต่ออะไรสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะให้สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่นั้นมันเกื้อหนุนในการที่ตัวเองจะมีชีวิตที่ดีงามขึ้นมาอีกนะอันนี้ก็จะกลายเป็นความเจริญของสังคมมนุษย์นะที่เราเรียกว่าวัฒนธรรมอารยธรรมการจัดตั้งวางระบบแบบแผนทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นเรื่องต่างๆเป็นระบบเศรษฐกิจระบบการเมืองการปกครองระบบการศึกษาระบบอะไรสารพัดในทางสังคมซึ่งเราใช้ศัพท์พระคำเดียวว่าวินัยใช่ไหมแล้วเราก็พูดกันไปแล้วว่าวินัยการจัดตั้งวางระบบความเป็นอยู่ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์สภาพแวดล้อมทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องให้มาเกื้อหนุนต่อชีวิตที่ดีงามเกื้อหนุนต่อการพัฒนาของมนุษย์เองนี่เองแต่ทีนี้มนุษย์นี่มันมีปัญหาก็คือว่าเวลาตนเองพยายามเรียนรู้นะเพื่อจะได้เข้าถึงความจริงของธรรมชาติแล้วจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้องแล้วก็เอาธรรมชาติมาใช้ประโยชน์หรือเอาความรู้ในความจริงของธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ม
มันรู้กับพร่องกับแพร่งรู้ไม่ทั่วถึงนะรู้ด้านนั้นไม่รู้ด้านนี้อะไรเนี่ยเช่นว่ารู้จักจัดการกับธรรมชาติภายนอกรู้จักต้นไม้เป็นยังไงเกิดจากอะไรรู้จักเพาะพันธุ์ปลูกต้นไม้นะต่อมารู้จักประดิษฐ์จอบเสียมรู้จักประดิษฐ์ของใช้อะไรต่างๆเหล่านี้แต่ทีนี้อย่างเช่นว่ารู้ไม่ทั่วถึงยังไม่รู้ความจริงเกิดชีวิตแกก็ไปเข้าใจว่าไอ้ชีวิตที่ดีคือการที่จะได้เอาชนะคนอื่นได้ครอบงำเขาได้นะกำจัดคนอื่นได้หมดใช้โทสะเป็นหลักหรือตัวเองต้องมีผลประโยชน์ให้มากมีของเสพมากมีความสุขอยู่ที่การเสพวัตถุมันก็ใช้ความสามารถนี้ไปสนองความต้องการไม่ตรงความจริงที่แท้ผลที่สุดก็กลับมาเป็นโทษกับชีวิตมันก็เลยเป็นปัญหากับชีวิตสังคมมนุษย์กันอยู่ไม่รู้จักสิ้นสุดเนี่ยเพราะว่าไอ้ตัวธรรมะเนี่ยมันเข้าไม่ถึงสักทีแม้แต่พัฒนาสังคมจัดตั้งวางวินัยเป็นระบบสังคมเศรษฐกิจการเมืองแกก็ได้แค่เป็นด้านๆอย่างแกอยากจะคิดว่าโอ้มนุษย์จะมีความสุขเมื่อมีวัตถุเสพมากที่สุดใช่ไหมแกก็วางระบบเศรษฐกิจขึ้นมาทีนี้ระบบเศรษฐกิจนี่มาจากฐานคือทฤษฎีที่มีความเข้าใจเป็นว่าเนี่ยความสุขอยู่ที่มีวัตถุเสพพรั่งพร้อมแค่นี้นะแกก็คิดแค่จำกัดอันเนี้ยแกก็ไม่มองไปทั่วถึงว่าไอ้ชีวิตที่แท้มันต้องการอะไรแล้วสังคมมนุษย์จะอยู่ดีกันได้ยังไงมันทำไปแล้วมันจะมีผลกระทบไปอย่างอื่นแค่ไหนอะไรเนี่ยแกก็เป็นผู้ชำนาญเฉพาะทางเลยเป็นเรื่องของอารยธรรมมนุษย์ยุคที่เจริญมากของตะวันตกที่ว่าชำนาญไปเฉพาะเรื่องก็พยายามหาความรู้ความจริงกันให้เจาะลึกที่สุดในด้านของตนเองดิ่งลงไปพอเป็นความรู้ดิ่งเฉพาะด้านกลับไปมีผลกระทบด้านอื่นแต่ด้านตัวนี้พยายามไปให้สุดแล้วกลับมาแก้ปัญหามนุษย์ไม่ได้เช่นว่าทฤษฎีเศรษฐกิจทำให้มนุษย์คิดวางระบบในการต่อสู้แย่งชิงหาผลประโยชน์ให้ได้มากใช่ไหมแต่เสร็จแล้วไอ้การที่ได้วัตถุเสพมากมันก็ไม่ได้เกิดเป็นความสุขที่แท้จริงแก่มนุษย์เกิดเป็นปัญหาชีวิตจิตใจเช่นความเครียดเกิดปัญหาความแข่งแย่งเดือดร้อนข่มเหงกันในสังคมทำลายทรัพยากรธรรมชาติอีกต่อมาก็จึงรู้สำนึกว่าผิดกว่าจะรู้ผิดสังคมก็ต้องเดินทางมาในทิศทางนี้ต้องเป็นหลายร้อยปีหรือเป็นพันปีอารยธรรมมนุษย์มันก็เลยวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนี่ทำไงจะให้เป็นการรู้เข้าใจตัวความจริงแท้นะที่มันเป็นระบบความสัมพันธ์ของทุกสิ่งหมดนะให้รู้เข้าใจชีวิตของตัวเองธรรมชาตินะชีวิตของตัวเองคืออะไรเป็นอย่างไรมันควรจะต้องการอะไรมันจึงจะเป็นชีวิตที่ดีเลยเนี่ยนะนี่แหละมันเป็นเรื่องที่มนุษย์ไปกันไม่ค่อยถึงนะนี่ในทางพุทธศาสนาเราเนี่ยเราถือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้อันนี้ตรัสรู้ความจริงที่เห็นระบบความสัมพันธ์ของสิ่งทั้งหลายทั่วถึงนะทั้งชีวิตของเราและธรรมชาติแวดล้อมทั้งหมดจากความรู้เข้าใจระบบความสัมพันธ์อย่างทั่วถึงนี้ให้เห็นในความเป็นไปเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาที่มีผลกระทบต่อกันนะส่งผลดีผลร้ายอย่างไงนะมองอย่างทั่วถึงอันนี้จึงจะมาจัดการกับชีวิตและสังคมได้ถูกต้องนะจึงจะมาสร้างสรรค์ทำให้เกิดผลดีแท้จริงได้นะนี่เราก็ย้อนกลับไปดูการดิ้นรนของมนุษย์ที่พยายามที่จะเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนานะเกิดปัญญารู้วิชาการต่างๆสร้างอารยธรรมวัฒนธรรมมนุษย์เนี่ยมนุษย์เกิดขึ้นมาในโลกเป็นอยู่ด้านหนึ่งก็คือเกิดความจำเป็นต้องเรียนรู้แต่ตัวเองก็เรียนรู้เพื่อสนองความต้องการเฉพาะหน้าหลักการก็มีว่ามนุษย์เกิดมาแล้วถ้ามองเป็นชีวิตบุคคลนะก็จะเห็นเป็นการที่พยายามเอาชีวิตรอดแล้วก็มนุษย์ก็มีการเรียนรู้ฝึกตัวขึ้นมาเพื่อดำเนินชีวิตตั้งแต่กินดื่มพูดจาเดินอะไรเป็นต้นนี่นะแต่นี่ว่าพื้นฐานก็ต้องอาศัยผู้อื่นคือพ่อแม่นะทีนี้มองไปในแง่สังคมเพราะการที่มนุษย์ต้องอาศัยกันเนี่ยไม่สามารถอยู่รอดลำพัง
มันก็มีการที่มายึดเป็นกลุ่มเป็นพวกนะช่วยกันบ้างแต่พร้อมกันนั้นอีกด้านหนึ่งก็ยังมีความเห็นแก่ตัวก็แย่งชิงกันอยู่มนุษย์ก็เรียนรู้เป็นสังคมชีวิตแต่ละคนนี่ก็ถูกคุกคามด้วยภัยคือความที่จะอยู่รอดหรือไม่รอดสังคมก็เช่นเดียวกันมองไปที่สังคมมนุษย์มองเป็นประวัติศาสตร์ความเป็นมาของสังคมเราก็จะเห็นเรื่องอย่างนี้นะมีภัยอันตรายคุกคามเราก็ใช้คำว่าเนี่ยหมู่มนุษย์เนี่ยถูกทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามเมื่อมนุษย์ถูกทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามแกก็ดิ้นรนนะดิ้นรนขนขวายเพื่อจะอยู่รอดนะการที่จะดิ้นรนอยู่รอดนี่ก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้นะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้การฝึกฝนตนเองนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์อย่างที่ว่าไปแล้วมนุษย์จะมีชีวิตอยู่แม้แต่อยู่รอดได้นี่ต้องเรียนรู้ต้องศึกษาแต่ว่าไอ้ที่แกเรียนรู้ศึกษาก็เพราะภัยมันคุกคามทุกบีบคั้นมันเกิดความจำเป็นแกก็เรียนรู้ตามความจำเป็นนี้จากการที่ถูกทุกบีบคั้นภัยคุกคามความเป็นอยู่ของมนุษย์สังคมมนุษย์ก็ดิ้นรนขนขวายนะการเรียนรู้อะไรต่างๆเกิดปัญญาขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวทำสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้แก้ปัญหาได้ก็เจริญงอกงามเป็นสังคมมนุษย์ขึ้นมาแต่ว่าข้อสังเกตก็คือว่ามันเป็นการที่ว่าการดิ้นรนขนขวายนั้นเกิดจากทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามทำไปตามความจำเป็นไม่ใช่เกิดจากความรู้เข้าใจมาก่อนชีวิตสังคมอะไรของตัวเองไม่ได้รู้เข้าใจใช่ไหมอันนั้นมันก็เป็นสนองความต้องการเฉพาะกรณีมันก็ไม่เป็นระบบทีนี้ก็แล้วแต่วิถีทางสภาพแวดล้อมเหตุจำเป็นภัยที่คุกคามทุกข์ที่บีบคั้นนั้นมันจะมาด้านไหนตัวเองก็คิดหาทางออกไปคิดเท่าที่ได้อารยธรรมก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาพร้อมกับการที่ใช้กิเลสเดิมนั่นแหละคือการที่ตัวเองจะต้องหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองนะและการที่จะต้องต่อสู้คนอื่นแย่งชิงบีบคั้นกันนะต่อสู้กับภัยข้างนอกธรรมชาติบ้างภัยจากมนุษย์ด้วยการภัยจากมนุษย์นี่แหละมากมายเหลือเกินแต่ละฝ่ายก็จะดิ้นรนเพื่ออยู่รอดจะให้ตัวอยู่ดีไอ้อีกฝ่ายก็เช่นเดียวกันก็มาเข้ามาต่อสู้กันนะห่มเหงกันครอบงำซึ่งกันและกันก็เป็นอย่างเงี้ยนะสังคมมนุษย์ก็เป็นแบบว่าเจริญแบบสุ่ม4สุ่ม5ถ้าว่าไปตามนะรูปภาพรวมสังคมมนุษย์คล้ายๆว่าบอกได้ว่ามีแผนก็เป็นเพียงเพื่อตัวเองเนี่ยจะให้พวกตัวหรือกลุ่มตัวอยู่ดีเท่านั้นไม่จะเป็นแผนที่รู้เข้าใจความจริงของธรรมชาติของชีวิตจริงหรอกมันไม่ใช่แผนที่สอดคล้องกับความจริงทั้งหมดมันเป็นแผนเพื่อความสำเร็จเฉพาะหน้าของตัวเองฉะนั้นความเจริญแบบนี้ก็เป็นความเจริญแบบที่ว่าเป็นไปตามความจำเป็นบีบคั้นคือทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามนะนี่อันหนึ่งแหละนี้ในกระบวนการที่มนุษย์ได้พยายามเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวก็คือการศึกษาด้านหนึ่งระดับหนึ่งนะเพื่อให้ตัวอยู่รอดได้มีชีวิตที่เป็นสุขตามประสาที่ตัวเข้าใจเนี่ยนะก็เจริญกันขึ้นมาดิ้นรนกันไปขนขวายกันไปเนี่ยพร้อมกันนั้นมนุษย์ก็แสวงหาที่พึ่งนะในการแสวงหาที่พึ่งนี้ก็จะเกิดมีความรู้สึกที่ว่าสิ่งมีอำนาจอะไรนะที่มันเป็นตัวบันดาลให้เกิดผลหรือว่ามันเป็นตัวอยู่เบื้องหลังภัยอันตรายแล้วก็อยู่เบื้องหลังผลสำเร็จที่ตัวต้องการใช่ไหมไอ้ตอนนี้ก็มีอันหนึ่งก็คือสภาพที่มนุษย์ไม่รู้เข้าใจโลกและชีวิตตัวเองมายังไงชีวิตตัวเองจะเป็นยังไงข้างหน้าในธรรมชาติมีอะไรก็ไม่รู้นี่ในการที่อยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์เองมนุษย์ก็เห็นอยู่คนที่มีอำนาจกว่าเราก็ต้องเชื่อต้องฟังต้องยอมแล้วเขาสามารถบันดาลผลให้แก่เราได้เรากลัวถ้าเขายอมเขาชอบเราเขายอมหยุดไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายเราเราก็สามารถอยู่รอดได้ปลอดภัยได้หรือเราต้องการถ้าเขาจะบันดาลผลสำเร็จให้เราก็ทำได้เราก็จะได้ผลประโยชน์นั้นนี่มนุษย์ก็คิดไปคิดมาก็ไปเห็นว่าในธรรมชาตินี่ที่มีอะไรเป็นไปยังไงมีภัยอันตรายบ้างมี
สิ่งที่ตัวเองพอใจสมปรารถนาบ้างเนี่ยมันต้องมีอำนาจอยู่เบื้องหลังนะฮะก็เลยเกิดมีความเชื่อในเรื่องของอำนาจเร้นลับเป็นเทพเจ้าคือพวกเทวดาต่างๆอะไรขึ้นมาศาสนาก็เกิดมีขึ้นเป็นศาสนาแบบโบราณอันนี้ศาสนาก็เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามของมนุษย์อีกแล้วนะก็คือว่าทำให้เกิดความรู้สึกได้ที่พึ่งพอได้ที่พึ่งมันก็สบายใจขึ้นนะเพราะนั้นเรื่องที่เกิดมาจากทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามตอนนี้เราจะเห็นว่าออกไปสองด้านหนึ่งก็คือมนุษย์จะต้องเกิดความจำเป็นในการดิ้นรนขนขวายเพื่อให้ตัวอยู่รอดและได้สิ่งที่ปรารถนานะนี่ก็เป็นการสร้างสรรค์ความเจริญอีกด้านหนึ่งก็คือได้เกิดมีความหวังในสิ่งที่เป็นที่พึ่งที่จะช่วยให้ตนอยู่รอดปลอดภัยโดยเฉพาะในกรณีที่เป็นภัยอันตรายที่ตัวมองไม่เห็นพ้นอำนาจพ้นวิสัยของตัวเองอันนี้ด้านที่หนึ่งนี้ก็ทำให้มนุษย์สร้างสรรค์ความเจริญขึ้นมาอย่างที่เราเห็นกันแต่อีกด้านหนึ่งก็คือศาสนาเข้ามาศาสนานี่ก็จะมีความหมายอย่างที่เรามาพูดกันทีหลังพวกนักปราชญ์ทางศาสนาก็จะบอกนี่เห็นไหมศาสนาก็คือที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์ใช่ไหมเพราะว่ามีทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามก็ได้มีที่หวังที่พึ่งว่าเราเนี่ยอยู่ใต้อำนาจเทพเจ้าสิ่งเร้นลับนะหรือพระผู้เป็นเจ้าผู้สร้างสรรค์โลกถ้าหากว่าเราทำให้ท่านชอบใจได้ท่านมีอำนาจท่านก็จะช่วยเราพ้นภัยอันตรายแล้วถ้าท่านโปรดปรานท่านจะนำผลที่เราต้องการมาให้ด้วยใช่ไหมอย่างน้อยความคิดนึกความหวังอย่างนี้ก็ทำให้ใจสบายขึ้นแล้วก็เลยประดิษฐ์ประดอยหาวิธีเอาอกเอาใจเทพเจ้านะในศาสนาโบราณทุกถิ่นไปหมดทั่วโลกจะมีเรื่องอย่างนี้แต่ในประเทศอินเดียก็จะมีการพัฒนาในลักษณะพิเศษคือหมายความว่าโดยทั่วไปก็จะเหมือนกันแบบเดียวกันคือว่าจะหวังพึ่งอำนาจเร้นลับเหนือธรรมชาติแล้วก็เกิดความสัมพันธ์ในการอ้อนวอนแต่ว่าวิธีการอ้อนวอนบวงสรวงของแต่ละถิ่นนี่แต่ละวัฒนธรรมก็จะต่างกันไปนี่สำหรับอินเดียนี่ก็พัฒนามากจนกระทั่งเป็นพิธีบูชายันอย่างที่เราพูดกันไปแล้วนี่เทพเจ้าของอินเดียนั้นมันไม่ใช่แค่ว่ามาบันดาลผลที่ต้องการให้ยังเอื้อมเข้ามาจัดการสังคมมนุษย์อีกว่ามนุษย์นี่ถูกสร้างมาเสร็จโดยจัดให้มาอยู่ในชนชั้นระดับต่างๆในสังคมนะตั้งแต่เกิดจนตายก็ต้องอยู่อย่างนั้นซึ่งความเชื่อเนี่ยมันได้กลายเป็นตัวที่กำหนดสภาพสังคมอินเดียไปจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะทำให้แก้ไขได้ยากนะแล้วก็เลยอยู่ที่ลักษณะความสัมพันธ์กับไอ้อำนาจเร้นลับเนี่ยจะสัมพันธ์กันแบบไหนคล้ายๆจับพลัดจับผลูถ้าสัมพันธ์ในลักษณะที่เอื้อกลายเป็นเครื่องกระตือรือร้นบีบบังคับกระตุ้นให้คนยิ่งเพียรพยายามก็ได้แต่กระตุ้นไม่ดีหรือว่ากำหนดไม่ดีเชื่อไม่ดีเชื่อพลาดทำให้กลายเป็นว่าทำให้คนนี้ยึดติดอยู่ขยับขยื่นไม่ได้เลยใช่ไหมอย่างสังคมอินเดียนี่ความเชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าเทพเจ้าบันดาลอยู่เบื้องหลังโลกมนุษย์ได้มากำหนดมนุษย์ให้เกิดมาเป็นวรรณะไหนอยู่อย่างนั้นจนตายห้ามเปลี่ยนแปลงก็เลยเป็นอันว่าทำให้มนุษย์ต้องหยุดอยู่กับที่ก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ใช่ไหมอันนี้เป็นตัวอย่างแต่ละสังคมก็อาจจะมีข้อดีข้อเสียต่างๆกันแต่หลักการในเรื่องนี้ก็คือว่าทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามหาที่พึ่งและศาสนาก็เข้ามาให้ที่พึ่งก็เลยคนก็มองว่าศาสนาเนี่ยเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจปลอบประโลมใจหายทุกข์หายกลัวนะอย่างน้อยก็มีความหวังขึ้นมาแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมนุษย์นั้นนะเอาละด้านหนึ่งทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามดิ้นรนขนขวายทำการสร้างสรรค์อะไรต่างๆหาทางอยู่รอดก็เกิดความเจริญขึ้นมาด้านนี้นะพอเจริญดีแล้วสบายแล้วทีนี้เอาแล้วตัวเองมีอำนาจมีความสำเร็จมีความสุขมนุษย์ก็จะมีความโน้มเอียงไปในทางที่จะ
เพลิดเพลินมัวเมากับความสุขนั้นและหยุดดิ้นรนขนขวายนะตอนนี้แหละสังคมก็เสื่อมอีกด้านนี้ก็ปรากฏว่าอารยธรรมมนุษย์นี่ได้ตกอยู่ในวงเวียนของความเสื่อมความเจริญเรื่อยมาพอทุกบีบคั้นภัยคุกคามมนุษย์รุ่นเก่าก็ดิ้นรนขนขวายอยู่นิ่งไม่ได้มาตายเนี่ยพอว่าสร้างสรรค์เจริญขึ้นมาได้มีวัตถุเสพพรั่งพร้อมเป็นต้นสังคมตัวเองมีอำนาจไม่กลัวใครจะมาบีบคั้นตอนนี้ก็จะมัวเมาเสพสุขก็เสื่อมใช่ไหมอันนี้ในด้านหนึ่งทีนี้ไอ้ด้านที่มีที่หวังพึ่งอำนาจเร้นลับเอาอีกพอมีอำนาจเร้นลับมาให้พึ่งได้ที่พึ่งแล้วมีเครื่องปลอบประโลมใจตอนนี้แทนที่จะดิ้นก็ไม่ดิ้นด้วยซ้ำนะเพราะว่าเดี๋ยวเทพเจ้าจะช่วยมีความหวังแล้วเราก็นอนรอคอยความช่วยเหลือของเทพเจ้านะมันก็ไม่เจริญก้าวหน้าอีกนะอันนี้มันก็กลายเป็นว่าสยบมนุษย์ให้อยู่กับที่เหมือนกันก็เป็นจุดอ่อนอีกเราอาจจะเรียกว่านี่คือที่สุดสองอย่างในสังคมมนุษย์นะคือด้านหนึ่งก็คือว่าดิ้นรนขนขวายไปนะเมื่อทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามดิ้นรนขนขวายไปแล้วก็เจริญขึ้นมามัวเมาก็เสื่อมนะทีนี้อีกด้านหนึ่งก็คือว่าบางทีแทบไม่ต้องดิ้นรนดิ้นรนบางด้านเท่าที่จำเป็นนะแต่ว่าการดิ้นรนกลายไปมีขอบเขตเพราะใจสบายขึ้นมาหรือมีความหวังจากเทพเจ้าจะมาช่วยเป็นต้นก็เลยไม่ดิ้นรนขนขวายอันนี้เราจึงมาถึงจุดของพุทธศาสนาว่าแล้วพุทธศาสนาเกิดขึ้นมาทำไมเรามองในสายตาพุทธศาสนาก็ว่าสองอย่างเนี่ยเป็นสุดโต่งนะหมายความว่าด้านหนึ่งก็ดิ้นรนไปตามทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามว่าได้มีความรู้ความเข้าใจในความจริงของโลกชีวิตอะไรเราก็เป็นดิ้นเพราะมันจำเป็นใช่ไหมแล้วก็เกิดความเจริญสนองความต้องการตัวเองแล้วก็เพลิดเพลินมัวเมาก็เสื่อมนะซึ่งสังคมแม้แต่ประเทศตะวันตกปัจจุบันนี้ก็กำลังจะอยู่ในสภาพนั้นใช่ไหมเจริญขึ้นมาแล้วก็ถึงจุดก็เพลิดเพลินมัวเมาแล้วก็จะเสื่อมทีนี้อีกด้านหนึ่งก็คือว่าจากการที่มีความหวังในความช่วยเหลือจากอำนาจเร้นลับอะไรต่างๆนี่เนี่ยเมื่อถูกทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามก็ได้ที่พึ่งความหวังนี้ก็มาปลอบประโลมใจก็ทำให้ตัวเองผ่อนเบาคลายทุกข์ก็เลยไม่ค่อยดิ้นรนนะอันนี้ก็ทำให้อยู่กับที่นะศาสนาก็กลายเป็นมีความหมายเป็นเพียงสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์แล้วก็ปลอบประโลมขวัญทำให้สุขสบายใจได้อันนี้พุทธศาสนาไม่ได้เห็นด้วยกับวิถีทั้งสองอย่างอันนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญอันหนึ่งที่จะต้องแยกเพราะว่ามีคนไม่น้อยแม้แต่นักวิชาการก็เข้าใจแค่ว่าศาสนาก็คือที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนแล้วก็เสร็จแล้วก็จะได้ปลอบประโลมใจสบายนึกว่าศาสนาคือแค่นี้ก็เคยพูดไปแล้วบอกว่าถ้าศาสนามีความหมายแค่นี้พุทธศาสนาก็ไม่ต้องเกิดขึ้นเพราะว่าอินเดียนั้นเขามีอยู่แล้วเขามีเทพเจ้าให้หวังพึ่งมันเป็นแสนเทพเจ้าของอินเดียนั้นมีตั้งแต่พระพรหมลงมาไม่รู้ว่าเทพยดามีเท่าไหร่ใช่ไหมอันนั้นเขามีที่พึ่งอยู่แล้วที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพุทธศาสนาจะต้องไปเกิดทำไมพุทธศาสนาไม่ได้มีความหมายแค่นั้นใช่ไหมพุทธศาสนาก็มองไปถึงเนี่ยธรรมชาติของมนุษย์ว่าเป็นสัตว์ที่ต้องฝึกจึงจะมีชีวิตที่ดีงามได้นะเพราะนั้นมนุษย์อยากจะมีชีวิตที่ดีงามเนี่ยจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนเองแต่พวกหนึ่งมันไปรอเหตุจำเป็นบีบคั้นมันจึงดิ้นรนมันจึงเรียนรู้ฝึกตนใช่ไหมและอีกพวกหนึ่งก็สบายซะเลยก็เลยมาเลิกเรียนรู้ฝึกตนซะเนี่ยทำไงจะให้มนุษย์เนี่ยอยู่กับความเป็นจริงนะทำการด้วยความรู้เข้าใจธรรมชาตินะแล้วก็ปฏิบัติในเรื่องการเรียนรู้ฝึกฝนตนนี้ให้มันถูกต้องนะนั้นเราก็เลยสอนว่าเนี่ยนะที่แท้มันก็คือธรรมชาติของมนุษย์อย่างนั้นเองเราจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนแล้วจึงจะมีชีวิตที่ดีงามได้
แล้วถ้าเราได้เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนไปเนี่ยมันจะสามารถมีชีวิตที่ดีงามประเสริฐเป็นมนุษย์ที่เลิศจะถ้าเป็นบุคคลก็เป็นพุทธะเลยตั้งไว้เป็นแบบให้เห็นว่ามนุษย์นี่ดีงามประเสริฐเลิศมีความสุขมีความสมบูรณ์ในตัวอย่างไรนะแล้วก็ถ้าหากว่าเราพัฒนาคนอย่างนี้ขึ้นมานะซึ่งเป็นการพัฒนาถูกต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงกฎธรรมชาติโดยเอาความรู้ในความจริงของธรรมชาติมาใช้ประโยชน์อย่างเนี้ยมนุษย์ที่พัฒนาดีขึ้นมาเนี่ยจะมาสร้างสรรค์สังคมที่ดีนะซึ่งเป็นสังคมมนุษย์ที่มีการพัฒนาที่แต่ละคนมีคุณธรรมมีความดีแล้วก็มาช่วยเหลือกันเองจะเป็นสังคมที่ดีงามได้สังคมอย่างนี้เป็นสังคมที่พึงปรารถนาเป็นสภาพที่เอื้อสังคมนี้จะมีสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ความสัมพันธ์ที่เอื้อต่อการที่แต่ละคนอีกแหละก็จะมีชีวิตที่ดีงามมีความสุขทั้งชีวิตคนก็ดีคือชีวิตคนที่ดีพัฒนาแล้วประเสริฐก็จะมาเอื้อต่อสังคมและสังคมที่มีคนที่พัฒนาอย่างนี้ก็จะเอื้อต่อการพัฒนาตัวของแต่ละคนเพราะนั้นในแง่บุคคลก็พัฒนาได้สูงสุดจนเป็นพุทธะแล้วก็ในแง่สังคมที่ดีก็คือสังคมคนที่พัฒนาแล้วอย่างเนี้ยนะเราเรียกว่าสังฆะนะอันนี้ทางพุทธะและสังฆะนี่เราก็เห็นได้ว่าจะเกิดขึ้นมาจะมีแต่ละคนนี่แหละจะพัฒนาตนเองจนเป็นพุทธะนะหรือเข้าในทางไปเป็นพุทธะได้เนี่ยก็เพราะดำเนินชีวิตได้ถูกต้องตามความจริงของกฎธรรมชาตินะทำการต่างๆถูกต้องตามกฎธรรมชาตินั้นตามเหตุปัจจัยนะรู้จักเอาความจริงในกฎธรรมชาติมาใช้ประโยชน์แล้วก็เข้าถึงตัวความจริงนั้นจนกระทั่งวางใจจิตใจต่อโลกและชีวิตได้ถูกต้องดังนั้นทั้งหมดเนี่ยการที่จะเป็นพุทธะก็ตามสร้างสรรค์สังคมที่ดีงามได้ก็ตามเนี่ยต้องโยงเข้าหาตัวธรรมะตัวความจริงในกฎธรรมชาติซึ่งจะเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์จากมันได้ด้วยปัญญานะนั้นมนุษย์ก็จะไปต้องพัฒนาปัญญาแล้วจะพัฒนาปัญญาได้ก็ต้องอาศัยพฤติกรรมจิตใจมาเกื้อหนุนต้องไปด้วยกันทั้งหมดแล้วเสร็จแล้วมนุษย์ก็ทำการได้ถูกต้องตามกฎธรรมชาติรู้ความจริงของธรรมชาติเอาความจริงในธรรมชาติมาใช้ประโยชน์แล้วจิตใจที่รู้ความจริงนั้นก็จะปรับตัวเองเป็นจิตใจที่วางท่าทีต่อสิ่งต่างๆได้ถูกต้องเป็นชีวิตที่ดีงามก็เลยเราก็ได้หลักขึ้นมาว่าเป็นพระรัตนตรัยที่ว่าจากธรรมชาติของมนุษย์ที่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ต้องฝึกเนี่ยสามารถพัฒนาขึ้นไปจนสูงสุดเป็นพุทธะเราก็ได้บุคคลไว้เป็นแบบอย่างพุทธะนี่เป็นตัวตั้งเป็นสุดยอดของความเป็นมนุษย์ได้พุทธะเป็นสุดยอดของมนุษย์มนุษย์พัฒนาไปเป็นพุทธะที่มนุษย์จะพัฒนาไปเป็นพุทธะได้ก็เพราะรู้เข้าใจทำได้ถูกต้องสอดคล้องกับตัวความจริงที่เรียกว่าธรรมะเอาธรรมะมาใช้ประโยชน์จนถึงที่สุดก็ต้องธรรมะก็หมายความว่าไอ้นี่ก็คือตัวความจริงในธรรมชาตินี่เองใช่ไหมก็ต้องหนึ่งได้หลักพุทธะเป็นสุดยอดของมนุษย์พัฒนาสองธรรมะเป็นตัวที่จะทำให้มนุษย์พัฒนามาเป็นพุทธะได้ธรรมะนี้ก็อยู่ในธรรมชาตินี่เองเป็นแก่นเป็นเนื้อหาเป็นสาระของธรรมชาติต้องเข้าถึงตัวนี้แล้วก็เมื่อแต่ละคนได้มาดำเนินชีวิตปฏิบัติตามหลักความจริงของธรรมชาติคือธรรมะนี้เอาธรรมะมาใช้ประโยชน์ชีวิตแต่ละคนก็พัฒนาขึ้นมามนุษย์ที่พัฒนาอย่างนี้จะมารวมกันเป็นสังคมที่ดีงามเรียกว่าสังฆะนี่คือหลักของพุทธศาสนา3อย่างถ้าเรายึดถือหลัก3อย่างนี้ไว้แล้วเราจะโยงไปหาความเข้าใจพุทธศาสนาได้หมดนะอันนี้ก็เท่ากับว่ามาเป็นหลักสำหรับให้เราเป็นจุดเริ่มต้นจะเข้าสู่พุทธศาสนาจะเข้าสู่หลักการปฏิบัติอะไรต่างๆนี่มองอันเนี้ยเป็นหลักไว้นะมองพุทธธรรมสังฆะเป็นหลักเป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดเชื่อมโยงไปหาหลักการข้อปฏิบัติอื่นไปหมดเลยนะก็เป็นอันว่าพุทธศาสนาได้สร้างความเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะ
ที่ว่าศาสนานั้นไม่ได้เป็นแค่ที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่จะทำให้คนนี้ได้ปลอบประโลมใจปลอบประโลมขวัญแล้วก็มีความหวังในการที่จะเป็นอยู่นะโดยที่คิดว่าจะมีสิ่งที่มีอำนาจเร้นลับมาช่วยเหลือนะไม่ไปมัวรอคอยอย่างนั้นแล้วมันเปลี่ยนท่าทีใหม่นะก็คือว่าพระพุทธเจ้าก็เอาสิ่งยึดเหนี่ยวอันใหม่เข้ามาให้แทนแต่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวชนิดที่ว่าไม่ใช่พอยึดเหนี่ยวแล้วก็เลยไปรอคอยหวังพึ่งแล้วตัวเองก็เลยไม่ต้องทำอะไรแต่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวเป็นยึดเหนี่ยวในแง่ว่าจะได้มีหลักที่จะโยงไปหาหลักการใหญ่ๆสำคัญที่เกี่ยวกับการฝึกฝนพัฒนามนุษย์เพราะนั้นหลักยึดเหนี่ยวในพุทธศาสนาก็จะต่างจากศาสนาเดิมในที่นี้ก็เกิดขึ้นในอินเดียก็ศาสนาพราหมณ์ว่าเดิมนั้นเขามีสิ่งที่ให้ยึดเหนี่ยวจิตใจจะได้หวังพึ่งก็รอคอยความช่วยเหลือก็ไปอ้อนวอนด้วยการบูชายันเป็นต้นศาสนาก็ให้สิ่งยึดเหนี่ยวขึ้นมาก็คือพระรัตนตรัยว่าพุทธธรรมสังฆะพอมายึดเหนี่ยวพระรัตนตรัยแล้วจะโยงไปหาสิกขาทันทีใช่ไหมว่าพุทธะมนุษย์นี่มีชีวิตที่ดีงามได้พัฒนาได้จนสุดยอดไปพุทธะนั้นตัวเราก็เหมือนกันเราก็สามารถจะเป็นพุทธะอย่างนี้จะมีชีวิตที่ดีงามก็ทำไงล่ะก็ต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรียนรู้ยังไงก็ต้องเข้าถึงธรรมะเนี่ยหลักที่สองใช่ไหมแล้วเราก็จะได้มารวมกันนะจากคนที่พัฒนาอย่างนี้ก็จะเป็นสังฆะเป็นสังคมที่เป็นอุดมคติเราตั้งอันนี้ไว้แล้วก็โยงไปหาการฝึกฝนพัฒนามนุษย์เพราะนั้นศาสนาก็ไม่ใช่เป็นเพียงที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็ปลอบประโลมใจแล้วก็สบายหายทุกข์หายร้อนแล้วไปอ้อนวอนนอนรอคอยความช่วยเหลือแต่กลายไปว่าเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นหลักให้พอไปมองดูพอไประลึกถึงแล้วก็มากระตุ้นเตือนตัวเองให้ระลึกถึงหน้าที่ความสามารถที่ตัวมีว่าเราจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองเพราะนั้นจึงได้พูดว่าศาสนานั้นถ้าเราจะใช้คำว่าที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวก็ต้องแยกเป็นสองแบบคือเอาสำนวนเก่าเข้ามาใช้แล้วก็แยกซะศาสนาในความหมายหนึ่งเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแต่ดึงเหนี่ยวแล้วเหนี่ยวลงดึงลมให้จมให้วนเวียนอย่างนั้นนะวนเวียนอยู่ในความหวังนะโดยการปลอบประโลมใจตัวเองแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรรอคอยความช่วยเหลืออันนี้เรียกว่าเหนี่ยวแล้วดึงลงทีนี้พุทธศาสนานี่ให้ที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจจะได้ดึงขึ้นนะพอมายึดเหนี่ยวพระรัตนตรัยปั๊บได้สรณะเป็นที่พึ่งก็คือเตือนใจให้นึกถึงธรรมชาติของตัวเองให้นึกถึงหลักการของธรรมชาตินึกถึงการที่จะต้องพัฒนาปัญญาว่าจะต้องทำการเช่นดำเนินชีวิตนี้ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงให้ถูกต้องและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปทั้งพฤติกรรมจิตใจและปัญญาจนเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐสร้างสังคมที่ดีขึ้นมาด้วยการรู้เข้าถึงธรรมใช้ธรรมมาให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมอันนั้นเราเรียกว่าเหนี่ยวและดึงขึ้นอาศัยเป็นที่เกาะเพราะจะเดิมนี่ไม่รู้จะไปทางไหนเคว้งคว้างเลื่อนลอยยังไม่มีหลักพอได้พระรัตนตรัยมาปั๊บก็ได้หลักนี้ก็จะชี้นำตัวเองโยงไปหาสิ่งที่ตัวจะต้องปฏิบัติต่อไปให้ถูกต้องนั่นเราเรียกว่ายึดเหนี่ยวแล้วดึงขึ้นนะเหนี่ยวขึ้นมาไม่ใช่เหนี่ยวแล้วดึงลงใช่ไหมเราก็ใช้สำนวนเก่าแปลว่าศาสนาที่เรียกว่าพุทธศาสนานั้นถ้าจะใช้คำว่าศาสนาเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็ต้องมีในความหมายว่าเหนี่ยวแล้วดึงขึ้นพอเหนี่ยวปั๊บแล้วท่านจะได้ช่วยชี้ทางให้ต่อไปว่าตัวเองจะต้องทำอะไรใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องเหมือนกับการสรุปสิ่งที่พูดมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งที่จริงก็พูดไปแล้วนะพูดไปพูดมาก็กลับมาสรุปกันอีกนะอันนี้ก็เลยโยงเข้าหาคาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสพระพุทธเจ้าตรัสไว้คาถานี้มีในพระธรรมบทนะซึ่งทำให้เรามองเห็นภาพของศาสนาต่างๆรวมทั้งพุทธศาสนาด้วยพระพุทธเจ้าตรัสว่าพหุงเวสรนังยันติปัพพตานิวนานิจะเป็นต้นนะคาถานี้ก็แปลได้ความว่ามนุษย์ทั้งหลายถูกภัยคุกคามแล้วนี่แหละที่ว่าถูกทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามก็พากัน
ยึดเอาเจ้าป่าเจ้าเขาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นเป็นที่พึ่งแต่อันนั้นไม่ใช่สรณะอันเกษมมนุษย์ทั้งหลายยึดเอาสิ่งเหล่านี้เป็นสรณะหรือที่พึ่งแล้วจะพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงหาได้ไหมส่วนผู้ใดมาถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วรู้ทุกข์รู้เหตุของให้เกิดทุกข์รู้จุดหมายสภาวะเป็นที่ดับไปแห่งทุกข์และมันคาหรือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ด้วยปัญญาอันชอบนั่นแหละจึงจะเป็นสรณะอันเกษมเมื่อถึงสรณะนี้แล้วก็จะสามารถพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้นะนี่เห็นไหมฮะนี่คือการแยกระหว่างศาสนาโบราณเช่นศาสนาพราหมณ์กับพุทธศาสนาใช่ไหมอันเก่านั้นก็ทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามแกก็มายึดเอาเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งแกก็ได้ความหวังปลอบประโลมใจอย่างน้อยก็ใจก็สบายไปหลบทุกข์ไปได้ชั่วพักชั่วยามก็ยังดีใช่ไหมเนี่ยเรียกว่าปลอบประโลมบำรุงขวัญก็สบายใจไปแต่มันก็เลยจมอยู่นั่นเองก็รอคอยความช่วยเหลือทีนี้มายึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะมันไม่หยุดอยู่แล้วพระพุทธเจ้าจะบอกอ้าวนี่เห็นไหมในท่านนะมีความสามารถท่านเป็นสัตว์ที่ฝึกได้เช่นเดียวกับเรานี่เราต้องพัฒนาตัวมาจึงเป็นพุทธะท่านก็พัฒนาตัวได้นะเอาสิท่านก็เรียนรู้พัฒนาปัญญารู้เข้าใจความจริงในธรรมชาตินะคือตัวธรรมะแล้วท่านก็จะปฏิบัติสิ่งทั้งหลายทำการต่างๆให้สำเร็จผลได้สอดคล้องกับความเป็นจริงตามเหตุปัจจัยนะท่านทำการสำเร็จท่านพัฒนาชีวิตของตนเองเจริญยิ่งขึ้นจนเป็นพุทธะได้แล้วแต่ละท่านทำอย่างนี้ขึ้นมาสังคมของท่านก็จะดีงามเป็นสังฆะใช่ไหมนี่คือพอยึดแล้วมันต้องมีอะไรทำต่อไปเดินหน้าจึงว่ายึดเหนี่ยวแล้วดึงขึ้นก็เนี่ยเพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยนี่ก็เลยโยงไปหาอริยสัจอริยสัจก็คือความจริงของความเป็นเหตุเป็นผลในกฎธรรมชาติที่มาเกี่ยวข้องกับมนุษย์คือความจริงในธรรมชาติก็คือกฎความเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นต้นมันมีเข้ามาอยู่งั้นแต่ในแง่ที่มาเกี่ยวข้องกับมนุษย์ที่มนุษย์จะใช้ประโยชน์ความจริงในส่วนที่จะมาใช้ประโยชน์กับมนุษย์นี้เรียกว่าอริยสัจเป็นความจริงที่มนุษย์จะต้องรู้เพื่อจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องต่อสิ่งทั้งหลายต่อธรรมชาติแล้วมันจะเกิดผลกับชีวิตของตนเองในการแก้ปัญหาในการสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีงามพอตกลงตอนนี้ก็เข้าว่าพอไประลึกถึงพระรัตนตรัยยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะพระรัตนตรัยนั้นก็จะโยงตัวเราเข้ามาหาหลักความจริงของธรรมชาติในส่วนที่จะมาใช้ประโยชน์แก่มนุษย์เรียกว่าอริยสัจนะเพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยก็โยงมาหาอริยสัจนะพอถึงอริยสัจก็คือการที่มนุษย์เอาความจริงในธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ได้นะแล้วก็มนุษย์ปฏิบัติได้โดยสอดคล้องกับความเป็นจริงของกฎธรรมชาติจนกระทั่งเข้าใจรู้เข้าถึงความจริงของกฎธรรมชาติจนกระทั่งมีจิตใจที่เป็นอิสระได้นะจนกระทั่งว่าสภาวะในธรรมชาติที่เราเรียกว่ามันเป็นกฎธรรมชาติเป็นสภาวะลักษณะของมันที่ว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นทุกข์ตั้งอยู่ไม่ได้นะมันไม่เป็นตัวตนของมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งปรากฏแก่มนุษย์ในลักษณะที่ว่ามันไม่เป็นไปตามปรารถนาของเราเลยคือโลกนี้ทั้งโลกเนี่ยมันไม่เป็นไปตามปรารถนาของมนุษย์นะมันเป็นไปตามทางของมันเพราะมันมีกฎธรรมชาติอยู่เบื้องหลังภาวะที่มันมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์เนี่ยปรากฏในอาการที่ไม่เป็นไปตามปรารถนาก็เราเรียกว่าทุกข์ใช่ไหมทีนี้มันการที่มันไม่เป็นตามปรารถนาก็เพราะว่ามันธรรมชาติของมันเองมันเป็นอย่างนั้นคือการที่มันไม่เที่ยงมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเมื่อมนุษย์รู้เข้าถึงมันก็จะใช้ประโยชน์จากมันได้ในการที่ว่าหนึ่งก็คือรู้ความจริงที่มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยแล้ว
ก็รู้ว่ามันไม่เป็นไปตามปรารถนาของเราหรอกมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเองเพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้สิ่งทั้งหลายเป็นยังไงตามที่เราต้องการเราต้องไปศึกษาไปเรียนรู้ทำให้เกิดปัญญารู้ความจริงของมันแล้วปฏิบัติให้ถูกต้องตามความเป็นจริงนั้นผลมันจึงจะเกิดขึ้นตามต้องการถูกไหมฮะนี่อันที่หนึ่งแล้วสองเมื่อรู้ความจริงอันนั้นก็คือว่าไอ้ความเป็นไปของสิ่งทั้งหลายที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสภาวะในธรรมชาติมันไม่ใช่เรื่องของเราที่จะต้องไปหวังไปปรารถนาเอาจะให้เป็นยังไงตามที่เราต้องการนะเพียงแต่วางใจให้ถูกด้วยปัญญาปฏิบัติตามมันด้วยปัญญานะก็อย่างที่ว่าข้อต้นก็คือว่าเราก็รู้ความจริงแล้วปฏิบัติตามมันด้วยปัญญาทำให้มันเกิดผลจัดการกับเหตุปัจจัยมันก็เป็นไปตามนั้นแล้วเสร็จแล้วไอ้ที่มันเป็นไปต่างๆที่ว่ามันเป็นทุกข์ฝืนความปรารถนานั้นมันเป็นเรื่องของธรรมดาในธรรมชาติเป็นภาวะที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนแปลงไปมันอยู่ในภาวะเดิมไม่ได้เป็นทุกข์ในธรรมชาติเมื่อเรารู้ถึงที่สุดแล้วทุกข์ในธรรมชาติก็เป็นทุกข์อยู่ในธรรมชาติไม่มาเป็นทุกข์ในตัวเรานะแยกออกไปได้แปลว่าทุกข์ก็จะเป็นภาวะตามกฎธรรมชาติเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไตรลักษณ์เป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นสังคตธรรมทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นของมันเองอ่ะนะเราไปแก้มันไม่ได้แต่ว่าเราไปใช้ประโยชน์จากมันได้จากไอ้ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราไปใช้ประโยชน์จากการรู้ตัวธรรมคือความจริงของมันแล้วปฏิบัติด้วยปัญญาแต่ว่าเราจะไปแก้มันให้มันเปลี่ยนกฎธรรมชาติเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่าทำไงจะไม่ให้ไอ้ทุกข์ในธรรมชาติความเป็นไปนั้นเข้ามาครอบงำจิตให้เรากลายเป็นทุกข์เมื่อเรารู้ความจริงถึงที่สุดแล้วทุกข์ในธรรมชาติก็อยู่ในธรรมชาติไม่มาเป็นทุกข์ในตัวคนเพราะฉะนั้นคนก็หลุดพ้นนะได้สองขั้นคือหนึ่งสามารถปฏิบัติต่อสิ่งทั้งหลายด้วยปัญญาทำให้เกิดผลสำเร็จตามที่ต้องการเท่าที่เป็นไปได้ตามเหตุปัจจัยและวิสัยแห่งปัญญาของตนสองพร้อมกันนั้นก็ทิ้งให้ทุกข์นั้นเป็นทุกข์ในธรรมชาติไม่มาเป็นทุกข์ในตัวเราเราก็เป็นอิสระอันนี้มนุษย์นี่ปัญหาสุดท้ายมันเป็นอย่างเนี้ยเพราะมันวางตัววางใจปฏิบัติต่อสิ่งทั้งหลายแม้แต่ชีวิตของตนเองไม่ถูกมันถึงได้เกิดวุ่นวายไปหมดเนี่ยขั้นสุดท้ายก็มาอยู่ที่นี่นะพระศาสนาก็ให้หลักการกว้างๆอย่างนี้เมื่อให้หลักการกว้างนี้แล้วมนุษย์ก็มาดำเนินชีวิตปฏิบัติกิจการพัฒนาชีวิตของตนเองสร้างสรรค์สังคมจัดวางระบบอะไรให้มันตั้งอยู่บนฐานความรู้เข้าใจความจริงนี้กันแล้วกันและมันจะแก้ปัญหาได้นะทีนี้ว่าก็อยู่ที่ว่าเราจะเน้นจุดไหนแล้วจะแก้แค่ไหนให้มันอยู่ที่มีความเข้าใจมีปัญญานะก็จากจุดที่ว่ามนุษย์เกิดมาต้องอยู่รอดถูกทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามนะแง่หนึ่งก็คือว่าเพราะมันถูกทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามก็เลยจำเป็นต้องดิ้นรนขนขวายก็ทำโน่นทำนี่คือไปแบบว่าเป็นความเจริญตามที่ตนเรียกไม่รู้ว่าเจริญหรือเสื่อมแน่ก็รู้มันก็มีการสร้างสรรค์อะไรต่ออะไรที่เราเรียกว่าพัฒนาขึ้นมานานๆก็มารู้ทีว่าพัฒนาผิดแล้วพัฒนาไม่ยั่งยืนแล้วเนี่ยนะอันนี้ก็ทำกันไปนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งเนี่ยนี่ก็เป็นความเจริญงอกงามของมนุษย์ซึ่งอาจจะเรียกว่าผิดก็ได้นะเพราะว่ามันไม่รู้ความจริงอย่างท่องแท้นี่ด้านหนึ่งแล้วก็สองก็คือการที่เกิดมีศาสนาซึ่งให้ที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจปลอบประโลมขวัญนะทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่ามาจากทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามเพราะฉะนั้นจากจุดเนี้ยทำไงมนุษย์จะเข้าสู่ทางที่ถูกต้องพุทธศาสนาก็โยงเข้าสู่ธรรมชาติมนุษย์ให้เห็นว่าที่แท้แล้วมันอยู่ที่นี่นะก็เป็นแต่เพียงว่าพุทธศาสนาก็มาให้หนึ่งมาชี้ความจริงให้สองให้เครื่องบำรุงขวัญในแง่เกิดกำลังใจที่จะทำสู้ต่อไปวันนี้ก็เท่ากับว่าเราก็มาโยงเรื่องเกี่ยวกับศาสนาให้เห็นว่ามันมาจากเรื่องความเป็นไปในชีวิตสังคมมนุษย์นั่นแหละแล้วก็พุทธศาสนาเกิดขึ้นมีความแตกต่างจากศาสนาอย่างอื่นอย่างไรและปฏิบัติต่อเรื่องทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามที่เป็นสิ่งประจำในโลกมนุษย์นี่อย่างไรนะ
ก็พุทธศาสนาก็โยงไปสู่เรื่องของการฝึกฝนเรียนรู้พัฒนามนุษย์นะตามความเป็นจริงกฎธรรมชาติซึ่งสอดคล้องกับธรรมชาติของตัวมนุษย์เองทำให้เกิดหลักสิกขาขึ้นมาใช่ไหมสิกขาก็จะทำให้เราเอาความรู้ความจริงหรือตัวธรรมะในกฎธรรมชาติมาใช้ได้แล้วก็พัฒนาปัญญาที่จะรู้ถึงความจริงนั้นนะมันก็บนอยู่แค่นี้แหละนะเรื่องของมนุษย์ก็ไม่ไปไหนตอนนี้เราได้หลักพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ก็มาสรุปความหมายของพระรัตนตรัยกันนิดหนึ่งว่าก็การที่ว่ามนุษย์ดิ้นรนขนขวายอยู่ไม่มีหลักไม่มีแนวทางนะก็หาทางรอดดิ้นรนทำโน่นทำนี่สร้างความเจริญขึ้นมาอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างหนึ่งแล้วก็มีศาสนาให้สิ่งที่เข้าใจว่ามีอำนาจเร้นลับโดนบันดาลมาสำหรับให้มนุษย์ได้อ้อนวอนรอคอยความช่วยเหลือมีความหวังปลอบประโลมใจไปสายหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าก็มาค้นพบความจริงนะแล้วก็บอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกฝนพัฒนาได้ต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองจึงจะมีชีวิตที่ดีงามก็เลยเป็นบุคคลที่มาเป็นตัวอย่างให้แก่ผู้อื่นนะในขณะที่คนทั้งหลายไม่มีหลักนะก็ได้พระพุทธเจ้ามาเป็นหลักให้นะจะได้มาเป็นตัวอย่างสำหรับระลึกถึงแล้วก็จะได้โยงเข้าหาตัวหลักความจริงที่ว่ามาทั้งหมดเพราะนั้นพระพุทธเจ้าก็คือท่านผู้ที่ได้พัฒนาชีวิตตนเองพัฒนาตนเองจนกระทั่งบรรลุความสำเร็จเกิดปัญญารู้ความจริงของธรรมะใช้ประโยชน์จากธรรมะได้เต็มที่เราก็เรียกว่าเป็นผู้ตรัสรู้แล้วเป็นพุทธะนะเมื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็จะได้ประโยชน์อะไรบ้างหนึ่งก็คือทำให้เกิดความมั่นใจในศักยภาพของมนุษย์เพราะว่าพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นมนุษย์นี่นะเห็นไหมมนุษย์นี่มีความสามารถพัฒนาตนเองได้จนกระทั่งมีปัญญารู้ธรรมะเป็นผู้ประเสริฐมีคุณสมบัติเลิศนะมีคุณความดีมีความสุขมีความเป็นอิสระมีความพรั่งพร้อมบริบูรณ์ในตัวอย่างเงี้ยนะนี่เห็นว่ามนุษย์พัฒนาได้ก็ทำให้เกิดมนุษย์ให้เกิดความมั่นใจแก่ตนเองของมนุษย์ทั้งหลายที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็เกิดความมั่นใจในศักยภาพของความเป็นมนุษย์ว่าโอ้เราก็เป็นมนุษย์อย่างพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นพัฒนาตัวเองได้เราจะเป็นได้อย่างพระองค์ถ้าเราพัฒนาตัวเองนะเกิดกำลังเกิดความมั่นใจนี้เรียกว่าศรัทธาเป็นศรัทธาพื้นฐานเมื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็เกิดศรัทธาพื้นฐานอันนี้ขึ้นมานะศรัทธานี้ก็จะเรียกได้ว่าตถาคตโพธิศรัทธาศรัทธาความเชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคตก็แปลเอาความว่าเชื่อมั่นในปัญญาที่ทำให้มนุษย์ตรัสรู้ไปเป็นพุทธะได้เนี่ยมนุษย์ธรรมดาเนี่ยพัฒนาปัญญานี้ขึ้นมากลายเป็นพุทธะได้ใช่ไหมเราพัฒนาปัญญานี้ขึ้นมาเราก็เปลี่ยนเป็นพุทธะเหมือนกันเกิดความเชื่อมั่นอันนี้เป็นศรัทธาที่หนึ่งนะเนี่ยพอระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็ได้อันนี้แหละสองอะไรสองก็ทำให้ตระหนักในหน้าที่ของมนุษย์ว่าก็เราต้องการชีวิตที่ดีงามนะเราจะมีชีวิตที่ดีงามได้ไงเราก็ต้องฝึกฝนต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาตัวเองต้องศึกษาหน้าที่ของมนุษย์ก็คือการเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตนเองนี่คือหน้าที่ที่แท้จริงก็เกิดความรู้ตระหนักในหน้าที่สำนึกในหน้าที่นี้อยู่เสมอว่าจะเป็นคนที่เลื่อยเฉยปล่อยปละละเลยไม่ได้นะจะมีชีวิตที่ดีงามต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองเรียนรู้เตือนให้ถึงหน้าที่ของตัวเองนะสามอะไรอีกระลึกถึงพระพุทธเจ้านะสามก็ได้กำลังใจถ้าเกิดรู้ว่ามนุษย์จะต้องฝึกตัวเองถ้าฝึกไปแล้วมันได้แค่ไหนนะมันจะสำเร็จหรือเปล่าหรือแม้แต่ว่ามั่นใจว่าสำเร็จแต่ว่าพอไปเจออุปสรรคเขามันยากถอยชักท้ออะไรอย่างนี้อันนี้พอมีพระพุทธเจ้าไว้เป็นหลักระลึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ระลึกเปล่าท่านก็ให้ประวัติการพัฒนาตนเองประวัติการค้น
แสวงธรรมะของพระพุทธเจ้าประวัติการที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีพระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีแสนจะยากลำบากนะแม้แต่สละชีวิตก็ทำได้มีเรื่องราวมากมายเหลือเกินอุปสรรคในการที่จะพัฒนาตนพอเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงประวัติการบำเพ็ญบารมีของพระองค์ถ้าเราจะเกิดเป็นท้อใจนะเราเกิดอ่อนแอขึ้นมาเราไปเจออุปสรรคชักจะท้อพอระลึกถึงประวัติพระพุทธเจ้าเราได้เห็นว่าโอ้พระพุทธเจ้าเจอมาหนักกับเราเยอะแยะแค่นี้จะไปกลัวทำไมก็ฮึดสู้ต่อนี่เกิดกำลังใจขึ้นมานะเพราะนั้นระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็ได้กำลังใจนะแล้วก็4ได้อะไร4ก็คือพระพุทธเจ้านี่แม้ต้องลำบากพระองค์นี่เป็นคนแรกบุกเบิกต้องลองผิดลองถูกกว่าจะสำเร็จนี่ยากมากทีนี้พอสำเร็จแล้วพระองค์ก็เอาประสบการณ์ของพระองค์มาเล่าทำให้รู้อันไหนผิดอันไหนถูกการที่จะปฏิบัติถูกทำยังไงก็เลยพัฒนาวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องขึ้นมาทำให้ง่ายแก่เราไม่ต้องไปเรียนผิดเรียนถูกลองผิดลองถูกอย่างพระพุทธเจ้าเราได้ประสบการณ์ของพระพุทธเจ้ามาใช้ประโยชน์ได้วิธีปฏิบัติลัดสั้นเลยเพราะนั้นก็ตกลงว่า4เราก็คือได้ประโยชน์จากประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าเป็นวิธีปฏิบัติที่ง่ายขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นว่าระลึกถึงพระพุทธเจ้านี่ได้ประโยชน์4ประการนะเราเรียกว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งที่ระลึกเป็นเครื่องเตือนใจทวนอีกทีหนึ่งก็ทำให้เราเกิดความมั่นใจเกิดศรัทธาพื้นฐานคือเชื่อในปัญญาของมนุษย์ที่พัฒนาได้ซึ่งจะทำให้สามารถทำให้มนุษย์กลายเป็นผู้ประเสริฐเป็นพุทธะได้นี้ซึ่งเราก็เป็นมนุษย์ผู้หนึ่งที่จะพัฒนาได้อย่างนี้2ก็ทำให้เกิดความรู้ตระหนักในหน้าที่ของตนว่าเป็นมนุษย์แล้วจะมีชีวิตดีๆได้ต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนต้องศึกษา3ก็ทำให้เกิดกำลังใจว่าจากประวัติการเพียรพยายามบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้าพระองค์ลำบากกับเราเราจะไปท้อในที่สุดพระองค์ก็สำเร็จเราทำเราสู้เราก็จะสำเร็จแล้วก็4ก็ได้ประโยชน์จากประสบการณ์ของพระองค์ที่ทำให้เราได้วิธีปฏิบัติที่สะดวกและง่ายขึ้นไม่ต้องลองผิดลองปฏิบัติสอดคล้องถูกต้องตามความเป็นจริงกฎธรรมชาติแล้วก็เลยสามารถเอาความรู้ในความจริงของกฎธรรมชาติมาใช้ประโยชน์แก่ชีวิตตลอดจนมาสร้างสรรค์มาตั้งสังฆะมาตั้งชุมชนอะไรต่างๆขึ้นมาเราก็เหมือนกันเราก็จะต้องใช้ธรรมะเป็นหลักเอาธรรมะคือตัวความจริงในกฎธรรมชาตินี่แหละมาเป็นหลักในการที่จะดำเนินชีวิตในการที่จะสร้างสรรค์ทำการในสังคมต่างๆและจะให้มีชีวิตที่ดีสังคมที่ดีต้องรู้เข้าใจตัวความจริงในกฎธรรมชาติเราต้องทำให้สอดคล้องเพราะฉะนั้นธรรมะจะต้องเป็นหลักสำคัญจากพุทธะก็โยงมาธรรมะแล้วเราก็จะสามารถพัฒนามนุษย์พวกเราด้วยกันเนี่ยมาสร้างเป็นชุมชนที่เอื้อต่อกันเป็นชุมชนของคนที่พัฒนาในระดับต่างๆแล้วมีความสัมพันธ์มีความเป็นอยู่ซึ่งจะเอื้อต่อกันให้แต่ละคนนี้พัฒนาตัวเองได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นสังคมที่ดีงามร่มเย็นเป็นสุขมีสันติสุขเป็นสังฆะเป็นสังคมแห่งกัลยาณมิตรนี่แหละชีวิตสังคมมนุษย์ที่ดีในที่สุดก็ต้องอย่างเงี้ยอย่าไปมัวหวัง1ก็คือถูกทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามก็ดิ้นรนขนขวายต่อสู้สุ่ม4สุ่ม5ไปเจริญไปมีความสุขสบายกับมัวเมากลับเสื่อมลงไปหรือไม่งั้นก็ไปมุ่งหวังอำนาจเด่นลับภายนอกมาคอยช่วยแล้วก็เลยไม่พัฒนาตัวเองก็อยู่อย่างนั้นหมกอยู่จมอยู่วนเวียนอยู่ในเรื่องของความงมงายความหวังการรอคอยความช่วยเหลือการปลอบใจตัวเองอยู่อย่างนั้นก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกันนั้นพุทธศาสนามองในแง่นี้ก็เป็นทางสายกลางทางสายกลางระหว่าง2สาย1ถูกทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามดิ้นรนขนขวายสุ่ม4สุ่ม5ที่ว่าแล้วก็เจริญดีแล้วก็เสื่อมสักทีมัวเมาแล้วอีกพวกหนึ่งก็ศาสนาที่ให้ความหวังรอคอยก็ไม่ต้องทำอะไรจมก็เป็นเรื่องการที่ถูกทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามชี้ไปสู่ความจริงของธรรมชาติมนุษย์และความจริงในธรรมชาติจ
จะต้องรู้เข้าใจพัฒนาตัวเองให้มีปัญญาปฏิบัติไปตามความจริงนั้นด้วยปัญญานั้นพัฒนาชีวิตและสังคมที่ดีขึ้นมาช่วยกันเองในหมู่มนุษย์ไม่ต้องไปรอเทพเจ้าช่วยกันดีในหมู่มนุษย์ช่วยกันนี่แหละดีที่สุดกว่าอะไรช่วยอีกนะพัฒนาตัวเราพวกเราให้มันช่วยกันสินะแล้วก็เอาความรู้ในความจริงนะมาจัดสรรสังคมนะมาจัดวางระบบชีวิตให้มันเอื้อต่อชีวิตของแต่ละคนนะจัดระบบสังคมให้เอื้อต่อชีวิตแต่ละคนจะอยู่ดีพัฒนาตนเองได้ก็เป็นวินัยนะจากธรรมะก็มาเป็นวินัยก็มาสร้างสังฆะขึ้นมาก็โยงมาสัมพันธ์กับชีวิตแต่ละคนชีวิตแต่ละคนก็พัฒนาไปตามใจสิกขาโดยอาศัยสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์มาเป็นตัวเอื้อก็พัฒนาไปได้ดีๆใช่ไหมก็เกิดความสัมพันธ์ระหว่างธรรมะกับวินัยอย่างที่พูดไปแล้ววันนี้เป้าหมายที่สำคัญพูดมาทั้งหมดก็เพื่อเห็นความหมายของคำว่าพระรัตนตรัยนะแต่ว่าโยงไปหาเรื่องอื่นทั้งหมดก็พูดมายืนยาวนานแล้วนะฮะมีอะไรสงสัยไหมฮะแต่ว่าจะชัดเจนพอหรือเปล่าชัดไหมฮะนี่ถ้าเราโยงเรื่องที่พระเดชพระคุณสรุปว่าความรู้ทางด้านปัญญา2 ข้อที่ว่าในขั้นแรกต้องรู้ความจริงให้เป็นไปที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยนะครับแล้วก็ข้อที่2ที่ว่าพัฒนาแล้วก็เอาความรู้นั้นพัฒนาแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกฝนตัวเองจนกระทั่งสามารถบรรลุสู่พระพุทธะแล้วไปโยงเข้าปฏิสัมภิทาเมื่อคืนนี้นะครับข้อ 1ก็คล้ายๆกับข้อ 1-2เนี่ยปฏิสัมภิทาปฏิสัมภิทานั่นคล้ายๆเป็นความรู้ปลีกย่อยในระบบใหญ่เนี่ยที่มาใช้ประโยชน์เป็นเรื่องๆไปอย่างน้อยว่าเราไปเรียนรู้อะไรใช่ไหมเราจะมาได้ปัญญารู้ธรรมะเราก็ต้องมีพัฒนาอัตถปฏิสัมภิทาใช่ไหมเมื่อเราไปเรียนรู้อะไรเกี่ยวข้องกับอะไรเราก็พยายามให้เข้าใจถึงเนื้อหาสาระความจริงก็มาให้ท่องแท้ใช่ไหมมันก็มาเอื้อต่อการรู้ธรรมะนั่นแหละโยงเราเข้าหาตัวธรรมะพอเรารู้เนื้อหารายละเอียดเราจับหลักได้เลยนั่นคือตัวธรรมแล้วใช่ไหมตัวกฎธรรมชาตินี่ตัวธรรมะเป็นตัวกฎเลยอย่างนักวิทยาศาสตร์แกตอนแรกแกก็ไปเรียนรายละเอียดมี observation ใช่ไหมสังเกตหาความเข้าใจในความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆความเป็นเหตุเป็นผลกันระหว่างสิ่งโน้นสิ่งนี้แกก็ไปดูไปศึกษาเป็นรายละเอียดแต่ละข้อแต่ละอย่างแต่ละเรื่องต่อมาแกก็วางกฎได้เป็น general principle นี่คือธรรมะเลยใช่ไหมเป็นข้อสรุปเป็นประเด็นหลักถูกไหมนักวิทยาศาสตร์ที่แกค้นหาความจริงในธรรมชาติเนี่ยก็ต้องการในตัวนี้นะฮะแกต้องการในตัวธรรมะเนี่ยตัว general principle เนี่ยตัวกฎทั่วไปเนี่ยสุดยอดปรารถนาของนักวิทยาศาสตร์อยู่ที่นี่ไอน์สไตน์เตยค้นหาไปศึกษาเรื่องนี้เป็นยังไงเรื่องนี้เป็นยังไงใช่ไหมนี่ตอนนี้หาอรรถะแล้วได้รายละเอียดได้เนื้อหาความจริงศึกษาให้มันท่องแท้มันโยงมันสัมพันธ์กันยังไงต่อไปพอชัดเจนนะมันวางกฎใหญ่ได้เลยใช่ไหมพอได้กฎตัวนี้ปั๊บมันคลุมหมดเลยใช่ไหมมันเข้าใจจากตัวกฎเดียวเนี่ยหมายถึงเข้าใจอะไรหมดเลยถูกไหมฮะแล้วทีนี้แกพยายามหา general principle กฎทั่วไปเนี่ยแต่กฎทั่วไปที่แกได้มามันเป็นกฎทั่วไปเพียงในระดับที่ยังไม่สูงสุดใช่ไหมมันกลายเป็นกฎทั่วไปหลายกฎเนี่ยยังอยู่ระดับรองๆไม่ถึงไอ้กฎสูงสุดสักทีเนี่ยแกใฝ่ฝันนักจะได้ตัว general principle อันใหญ่ที่สุดเนี่ยไม่ได้สักทีถ้าได้อันนี้ปั๊บเนี่ยมันเข้าใจทั้งโลกทั้งจักรวาลเลยใช่ไหมแต่ขนาดนิวตันได้กฎความโน้มถ่วงนั้นก็เข้าใจจักรวาลในด้านหนึ่งไปหมดเลยใช่ไหมแต่ว่าไอน์สไตน์มาบอกยังไม่ถูกเป็นกฎแห่งสัมพัทธภาพเนี่ยมันก็ทำให้เข้าใจชัดเจนลึกซึ้งลงไปอีกเนี่ยอันนี้พุทธศาสนานี่ก็มาให้เรามีอัฏฐปฏิสัมภิทาเรียนรู้เข้าใจเนื้อหารายละเอียดสิ่งต่างๆให้มันชัดเจนท่องแท้มองอะไรต่ออะไรให้ชัดแต่ละอย่างเสร็จแล้วเราก็จะมาได้ตัวธรรมะตัวกฎใหญ่ที่มันเป็นตัวแทนความจริงของสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเลยใช่ไหมอันนี้ตัวธรรมะมันก็อย่างว่ามีหลายระดับนะเป็นกฎทั่วไปที่คลุมถึงความจริงระดับนี้เนี่ยในขอบเขตเท่านี้นะดื้อด้านนี้ใช่ไหมไอ้ตัวธรรมะกฎธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็นกฎในขอบเขตนี้บ้างในด้านนี้บ้างอะไรอย่างนี้นะจ
นกระทั่งถึงกฎใหญ่ที่สุดนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นหลักการที่ย่อยๆลงมาธรรมะก็คือหลักการหรือกฎจากกฎใหญ่สุดพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้กฎความจริงธรรมะที่เราใช้แทนเป็นตัวคำเดียวกฎใหญ่คลุมความจริงทั้งหมดแล้วสามารถแยกย่อยไปเลยเล็กๆลงไปทีนี้ตัวความจริงในกฎธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยในแง่ที่มาสัมพันธ์กับการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ก็เรียกว่าอริยสัจนะอริยสัจก็คือธรรมะความจริงในธรรมชาติเมื่อมาสัมพันธ์กับมนุษย์ที่มนุษย์จะเอาประโยชน์จากกฎธรรมชาตินะที่นาคนในสังคมนั้นเป็นเขาครับเพราะมนุษย์เนี่ยพยายามจะปล่อยฟ้าเรียนรู้สิ่งภายนอกเยอะแยะแต่เรื่องที่กลับมาสู่ตัวเองเรื่องในจิตใจของตัวเองเรื่องค่าของชีวิตของตัวเองมันกลับร้าวอะไรกันครับเป็นส่วนใหญ่ก็ใช่สิเพราะว่ามันเอาตามความจำเป็นทุกบีบคั้นภัยคุกคามทำให้ดิ้นรนแสวงหาใช่ไหมมันก็แสวงหาดิ้นรนไปตามให้ความต้องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นเรื่องก็สุ่มสี่สุ่มห้าแล้วเลยสร้างเป็นความเจริญของอารยธรรมขึ้นมาถูกไหมมันไม่ได้เกิดจากปัญญาเข้าใจความจริงนี่มันเกิดจากเหตุภายนอกบังคับตัวเองให้ดิ้นแล้วก็จำเป็นต้องเรียนรู้ก็เรียนรู้ในขอบเขตสนองความต้องการนั้นๆถูกไหมนะซึ่งเป็นความต้องการที่มันไม่เอื้อต่อการเห็นความจริงเพราะเช่นว่าเป็นความต้องการในแง่สนองผลประโยชน์ของตัวเองที่ต้องการเป็นโลภะหรือสนองความต้องการในการที่จะไปกำจัดศัตรูได้อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมไอ้ความต้องการแบบนี้มันไม่เป็นความต้องการที่จะทำให้เข้าใจถึงความจริงในกฎธรรมชาติมันได้แก้สนองความต้องการเฉพาะกรณีแต่มันก็ทำให้เกิดความเจริญแบบที่ว่าเนี่ยมันก็ไปเจริญเป็นด้านๆแง่ๆไปบางทีต้องใช้เวลาต้องเป็นหลายร้อยปีจึงรู้ว่ามันผิดก็เหมือนอย่างฝรั่งที่ว่านึกว่าตัวเองเอาชนะธรรมชาติได้ก็คือความสำเร็จถูกไหมความสุขสมบูรณ์ของมนุษย์นี่อยู่ที่เนี่ยชนะธรรมชาติได้จะได้จัดการธรรมชาติได้ตามเจ้าใจซึ่งมันก็เป็นความจริงระดับหนึ่งแต่ทำไมแกเกิดอันนี้ขึ้นมาก็ผมเคยยกตัวอย่างที่ว่าฝรั่งอาจารย์เยอรมันที่มาสอนที่มหิดลใช่ไหมไปที่ภูเขาแล้วก็คุยกันว่าฝรั่งเขาว่าเองหนังสือของเขาว่าอารยธรรมเขาเนี่ยตั้งอยู่บนทิฏฐิความเชื่อความคิดหลักการยึดถือว่ามนุษย์จะต้องเอาชนะธรรมชาติพิชิตธรรมชาติแล้วจึงจะมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์อันนี้ก็บอกว่าเนี่ยฝรั่งเป็นอย่างเงี้ยเขาก็อึ้งไปแล้วเขาก็สักครู่เขาก็ผายมือไปข้างนอกซึ่งอยู่บนเขาก็คือไปที่ธรรมชาติเขาก็บอกอ้าวก็ประเทศท่านนี่ธรรมชาติมันเป็นเฟรนลี่เนี่ยธรรมชาติมันเป็นมิตรนะก็เนี่ยก็ว่าไปตามไอ้สภาพชีวิตที่ถูกทุกบีบคั้นภัยคุกคามใช่ไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่ามันเป็นเรื่องของความจำเป็นในการดำรงชีวิตแล้วเป็นไปตามความรู้สึกที่เป็นกิเลสธรรมดาของปุถุชนเท่านั้นเองว่าเพราะอยู่เมืองฝรั่งธรรมชาติมันบีบคั้นมันมีความหนาวเย็นเป็นต้นมันรู้สึกต่อธรรมชาติเป็นศัตรูธรรมชาติเหมือนศัตรูเนี่ยมันมาแล้วมันทำให้เราเดือดร้อนมีความทุกข์เราจะต้องสู้กับมันตลอดเวลาทำไงจะผ่านฤดูหนาวนี่ไปได้ ในแง่ความหนาวเย็นทำไงจะมีอาหารกินให้อยู่รอดไปได้เพราะว่าฤดูหนาวแล้วไม่มีอะไรจะกินอะไรเงี้ยนะต้องต่อสู้อยู่ตลอดเวลาในความคิดความรู้สึกต่อธรรมชาติก็เป็นศัตรูเป็นปรปักษ์จะต้องชนะจะต้องพิชิตก็มนุษย์ก็เกิดกำลังใจในการต่อสู้ดิ้นรนขนขวายว่าจะต้องเอาชนะมันให้ได้นะซึ่งก็ทำให้เขาพัฒนาได้แต่มันเป็นความเจริญได้เป้าหมายที่ผิดนะก็คิดว่าถ้าชนะธรรมชาติได้เราก็จะเป็นนายธรรมชาติเอาธรรมชาติมาจัดการตามชอบใจต่อมาก็สนองความประสงค์นี้พอมันมีความรู้ในตัวธรรมคือกฎธรรมชาติมันก็จัดการกับธรรมชาติด้วยความรู้ด้วยปัญญานั้นใช่ไหมเอามาสนองความต้องการของตัวเองกลายเป็นทำลายธรรมชาติพอทำลายธรรมชาติเสร็จแล้วไอ้ตัวเองต้องอาศัยธรรมชาติตัวเองเลยเดือดร้อนอีกก็เลยมาสำนึกผิดเมื่อเวลาผ่านไป 2,000 ปีเราคิดดูสิอารยธรรมผ่านไปตั้ง 2,000 ปีมนุษย์จึงสำนึกว่าที่ยึดถือมานั้นแม้ขนาดเป็นรากฐานของอารยธรรมยังพลาดได้นะแ
แต่ก็เจริญถึงขนาดนี้นะด้านหนึ่งมันก็เป็นความเจริญเหลือหลายแต่อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นความพินาศของมนุษย์ด้วยก็เลยจะต้องปรับทิฏฐิปรับความเห็นเราปรับเปลี่ยนหลักการกันใหม่ใช่ไหมบอกการพัฒนาที่ผ่านมานี่เป็นการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืนซะแล้วนะต้องหาทางออกใหม่ก็ยังดิ้นยังหาช่องกันอยู่ยังไม่ทะลุปลุกโปร่งยังไม่รู้ว่าไอ้การพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยมันหลักการที่แท้มันคืออะไรแน่มันก็ได้แค่ว่าเช่นว่าต้องให้เศรษฐกิจก็ไปได้สิ่งแวดล้อมก็อยู่ดีแล้วก็จะมาพัฒนาวิธีการจะทำยังไงเพื่อให้ได้ผลตามนี้ยุ่งไปหมดอยู่กันแค่นี้มันไม่มีอะไรนะเรื่องของมนุษย์อารยธรรมทั้งหมดที่ท่านจะสารหนทางในเรื่องศึกษาเรื่องต่างการนี่ก็ยิ่งบางครั้งมันอยู่กับทุกข์ขั้นภัยทุกทางนะครับอันนั้นพอต่อมามันก็จะมีไอ้ตัวความปรารถนาซับซ้อนขึ้นมาเช่นว่าเมื่อตัวเองชักเก่งขึ้นก็มีความปรารถนาจะครอบงำต้องการยิ่งใหญ่อะไรเป็นต้นนะฮะหรือต้องการความฟุ่มเฟือยความพรั่งพร้อมซึ่งเกิดจำเป็นอะไรต่างๆนี่ความโอ้อาอะไรพวกนี้นะมันก็ตามมาอีกนะแต่ว่าจุดแรกเนี่ยมันตัวบีบคั้นก็คือทุกบีบคั้นภัยคุกคามนะเอานะงั้นก็วันนี้เท่านี้ก่อนซีดีธรรมบรรยายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรหมคุณาภรณ์ปอ.ประยุตโตวัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา 2539 ตอนที่ 39 เรื่องถ้านับถือพระรัตนตรัยไม่ต้องมีใครมาเคี่ยวเข็นก็สำนึกถึงความจำเป็นที่จะต้องฝึกตนยิ่งขึ้นไปในเรื่องพระรัตนตรัยก็อยากจะมาทวนซะอีกครั้งหนึ่งคราวที่แล้วก็ไม่ได้ย้ำให้ครบทั้ง3อย่างไปย้ำแต่พระพุทธเจ้าพระรัตนตรัยนั้นก็มี3อย่างด้วยกันคำว่ารัตนะก็แปลว่าดวงแก้วคือสิ่งที่มีค่าแต่เดิมมานี้ก็เรียกสิ่งที่มีค่าว่าแก้วนะสมัยนี้ก็มาให้ความสำคัญเรื่องเงินทองเพชรถือว่าเพชรนี่มีค่ามากความจริงเพชรนั่นก็อยู่ในแก้วเนี่ยอยู่ในรัตนะนะในรัตนะหรือแก้วเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดแต่ไม่ใช่แก้วน้ำนะแต่เป็นพวกดวงแก้วสมัยก่อนนี้เราพูดถึงอะไรที่ดีมีค่าแล้วก็แก้วแหวนเงินทองหรือคนดีก็เป็นแก้วลูกดีก็เป็นลูกแก้วพ่อดีก็เป็นพ่อแก้วแม่ดีก็เป็นแม่แก้วคนภายหลังก็มาพูดเป็นเล่นไปพ่อแก้วแม่แก้วหมายความพ่อก็แก้วหนึ่งแม่ก็แก้วหนึ่งหมายความว่าเหล้าคนละแก้วอันนี้มันเป็นเรื่องของคนแผลงๆนะแต่ว่าเอาความว่าคำว่าแก้วก็คือรัตนะสิ่งที่มีค่าสูงสุดอันนี้สำหรับคนทั่วไปก็ไปมองวัตถุว่าเป็นสิ่งมีค่าก็เป็นเรื่องของการตกลงกันในสังคมมนุษย์ลองอยู่คนเดียวสิชีวิตของตนแท้ๆสิ่งที่เรียกว่าแก้วทางวัตถุเนี่ยแม้แต่เพชรเนี่ยจะมีค่าแก่ชีวิตจริงหรือเปล่ามันจะมีค่าในแง่ของความนิยมเอามาอวดกันมาแสดงฐานะมีความเชื่อมโยงไปที่เรื่องของการวัดสถานะเป็นต้นแต่ว่าคุณค่าที่แท้จริงต่อชีวิตเนี่ยโดยตรงเนี่ยมันไม่มีกินก็ไม่ได้ใช่ไหมอย่างที่เคยยกตัวอย่างว่าถ้าหากว่าเราไปติดอยู่บนเกาะไม่มีอาหารจะกิน
มีเพชรสักกระสอบหนึ่งก็ไม่มีประโยชน์นะสู้มีข้าวถังเดียวก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นแก้วภายนอกนี่มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีค่าแท้จริงในตัวของมันเองเป็นค่าที่คนใส่ให้แก่มันตามแต่ตกลงตามแต่กำหนดตามแต่นิยมวัตถุบางอย่างมีค่าในสมัยนี้พอไปอีกสมัยหนึ่งก็เปลี่ยนไปอีกสมัยหนึ่งไม่นิยมบางทีก็ขึ้นต่อความหายากของมันถ้าเกิดหาง่ายขึ้นมาก็หมดค่าบางทีก็ขึ้นต่อความสวยงามนะซึ่งสวยงามก็เป็นเรื่องภายนอกไม่เข้าไปในเนื้อในตัวชีวิตของเราแก้วเหล่านี้หรือสิ่งมีค่าเงินทองเพชรอะไรก็ไม่สามารถทำให้ชีวิตคนนี้ดีงามประเสริฐขึ้นมาได้ไม่ช่วยให้คนนี้ดำเนินชีวิตได้รู้เข้าใจเกิดปัญญาเข้าถึงความจริงของสิ่งต่างๆได้นะแต่ว่าเรามาเรียกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นรัตนะเป็นแก้วนี้ก็เป็นการเตือนสติคนให้เห็นว่าโอ้สิ่งที่มีค่าที่แท้จริงเนี่ยนะคืออย่างนี้คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งให้คุณค่าที่แท้จริงแก่ชีวิตสามารถที่จะทำให้เราเกิดปัญญารู้เข้าใจความจริงของสิ่งทั้งหลายเมื่อเราไปยึดถือไปเกี่ยวข้องไปอาศัยท่านเราก็จะได้รับการชักนำแนะนำสั่งสอนหรือให้หลักให้แนวทางที่ทำให้เรานี่เกิดปัญญาแล้วสามารถดำเนินชีวิตพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นมาทำชีวิตที่เป็นปุถุชนที่เป็นคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความดีไม่มีปัญญาไม่มีคุณธรรมเนี่ยให้เป็นชีวิตที่ดีงามประเสริฐขึ้นมาได้ดำเนินชีวิตถูกต้องแล้วเรารู้คำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีค่านี้เราจะไปสร้างสรรค์อะไรต่างๆภายนอกตัวก็ได้สร้างสรรค์ในตัวแล้วไม่พอสร้างสรรค์ภายนอกสร้างสรรค์ทรัพย์สินเงินทองแม้แต่ที่เรียกว่ารัตนะภายนอกอย่างที่เขานิยมกันมันก็สามารถสร้างได้ในการที่ว่ามีรัตนะอยู่ภายในก็คือพระธรรมะนี่แหละหรืออย่างคนที่มีรัตนะภายนอกไม่มีรัตนะภายในเช่นความดีงามไม่มีปัญญาก็รักษารัตนะภายนอกไม่อยู่อย่าว่าแต่คนธรรมดาเลยแม้แต่พระเจ้าจักรพรรดิผู้ปกครองชั้นยอดมีรัตนะ7ประการมีจักรรัตนะเป็นต้นก็จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมะถ้าไม่ปฏิบัติตามต่อไปรัตนะเหล่านั้นก็ไม่อยู่อย่างจักรรัตนะเป็นเครื่องหมายของอำนาจถ้าไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไปก็พระราชอำนาจก็เสื่อมได้ดังนั้นตัวรัตนะที่แท้ก็อยู่ที่สิ่งที่จะนำมาใช้ปฏิบัติใช้ดำเนินชีวิตใช้ฝึกฝนพัฒนาตนเองนี่แหละถ้าเรามีพระรัตนะที่แท้จริงแล้วก็จะทำให้ชีวิตของเราประเสริฐจนกระทั่งสามารถเข้าถึงความดีงามสูงสุดบรรลุจุดหมายของชีวิตได้เพราะฉะนั้นจึงถือว่าควรจะมาสนใจรัตนะที่แท้ก่อนรัตนะที่ตกลงสมมติกันนิยมกันก็เป็นเรื่องรองลงไปนะซึ่งบางคนอาจจะไม่เห็นความสำคัญเลยบางคนนี่เห็นเป็นเกะกะเลยอย่างบางคนนี่เห็นรัตนะภายนอกนี่เกะกะมันเป็นภาระในการเก็บรักษาเป็นห่วงกังวลแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับตัวเองจะไม่ยึดถือสักอย่างหนึ่งนะก็เอาไว้สำหรับว่าหาเงินหาทองเป็นเครื่องยังชีพก็มีประโยชน์โดยอ้อมในแง่นั้นนะก็เรื่องความประเสริฐที่แท้ของรัตนะนี่ก็เป็นเพียงผู้ที่เห็นเขานะเราสามารถบรรยายไปได้เรื่อยๆแต่ว่ารัตนะสิ่งมีค่าที่แท้นี่ก็ในทางพุทธศาสนานี่ก็มี3ประการก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ในแง่ที่มีค่าเปรียบประดุจดวงแก้วก็เรียกว่ารัตนะ
ทีนี้ในการที่ว่าจะให้เป็นสิ่งมีค่านั้นก็โดยโยงมาหาตัวเองโดยที่เราเอามาใช้ประโยชน์การที่เรานำมาใช้ประโยชน์นี้ก็คือมาใช้เป็นหลักของชีวิตเป็นเครื่องเตือนใจเป็นเครื่องระลึกนะในแง่ที่เอามาใช้ประโยชน์มาสัมพันธ์กับตัวเรานี้เราเรียกว่าเป็นสรณะนะเพราะฉะนั้นก็เลยมีชื่อเรียกสองอย่างโดยสภาวะที่มีค่าสูงสุดก็เรียกว่าเป็นรัตนะโดยแง่ที่เราเอามาใช้ประโยชน์ก็เป็นสรณะนะคือเป็นหลักเตือนระลึกนะสรณะแปลว่าเป็นเครื่องระลึกก็คือเตือนใจให้ระลึกถึงหรือระลึกถึงแล้วก็เตือนใจเราให้เราเนี่ยได้ปฏิบัติตามหลักนั้นนะโดยยึดท่านเป็นหลักอย่างที่ว่าไปแล้วอย่างพระพุทธเจ้าพอระลึกถึงแล้วก็ทำให้เราเกิดความสำนึกในหน้าที่ที่จะต้องฝึกตนแล้วก็เกิดความมั่นใจมีศรัทธาในศักยภาพของมนุษย์ที่เป็นสัตว์ที่ประเสริฐได้ในการฝึกฝนพัฒนาหรือเป็นสัตว์ที่พัฒนาได้จะมีชีวิตประเสริฐได้ในการฝึกฝนพัฒนานั้นอย่างที่ว่าไปแล้วก็4อย่างแต่ว่าโดยหลักการทั่วไปที่ว่ารัตนะ3ที่มาเป็นสรณะหลักยึดเหนี่ยวเตือนใจเนี่ยนะเราก็เป็นศัพท์ที่ไปเทียบกับเรื่องของการยึดถือของมนุษย์ที่มีมาแต่เดิมในศาสนาเก่าๆที่เขาก็มีสรณะเป็นที่พึ่งทีนี้ลักษณะการถือสรณะหรือที่พึ่งของศาสนาเก่าๆที่มีมาเดิมก่อนพุทธศาสนาเกิดขึ้นกับที่พุทธศาสนามาสอนใหม่เนี่ยต่างกันอย่างไรนะลักษณะการถือสรณะจะเห็นว่าการถือสรณะแบบเดิมนั้นนะสิ่งที่เป็นสรณะก็ได้แก่พวกเทพเจ้าอำนาจเร้นลับที่มองไม่เห็นที่เรียกว่าเหนือธรรมชาติซึ่งในพุทธศาสนานี่เราไม่ยอมรับเราบอกไม่มีอะไรเหนือธรรมชาติหรอกก็เป็นธรรมชาติทั้งนั้นแหละเรายังไม่รู้เราก็นึกว่าเหนือธรรมชาติความจริงก็เป็นสภาวะที่มีอยู่ตามธรรมดาสิ่งที่มีอยู่โดยธรรมดาตามสภาวะของมันเนี่ยเรียกว่าเป็นธรรมชาติทั้งนั้นแหละไม่มีอะไรเหนือธรรมชาติแต่คนแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีความเชื่อในเรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติอยู่นี่เขาเชื่อในอำนาจเหนือธรรมชาติเขาก็ยึดเอาสิ่งที่มีอำนาจเหล่านี้นะซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเทพเจ้าเป็นต้นนะมาเป็นที่พึ่งความเป็นที่พึ่งของเขาก็คือเขาต้องไปอาศัยชีวิตต้องเขาเนี่ยต้องขึ้นต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจโดนบันดาลเหล่านั้นเชื่อว่าชีวิตตนเองจะเป็นอย่างไรสังคมตนเองจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่การโดนบันดาลของท่านการโดนบันดาลของท่านก็ขึ้นต่อความพอใจไม่ชอบใจของท่านถ้าท่านโปรดปรานชอบใจท่านก็โดนบันดาลผลดีให้ท่านไม่พอใจท่านโกรธขึ้นมาท่านก็บันดาลผลร้ายเกิดภัยพิบัติเกิดน้ำท่วมไฟไหม้ฟ้าผ่าแผ่นดินไหวขึ้นมานะฉะนั้นก็ต้องเอาอกเอาใจให้ท่านพอใจการยึดถือเป็นที่พึ่งก็คือการหวังความช่วยเหลือจากท่านนั่นเองนี่นะหนึ่งแล้วนะหวังความช่วยเหลือจากท่านนี่ในพุทธศาสนานี่การยึดถือเป็นที่พึ่งนี่มันไม่ใช่การที่ไปรอคอยหวังพึ่งท่านนะยกให้ท่านหรือว่ามอบชีวิตจิตใจให้ท่านแล้วแต่ท่านแต่กลายเป็นว่าพอระลึกถึงสรณะในพุทธศาสนาคือพระรัตนตรัยนี้แล้วเนี่ยมันกลับมาเตือนถึงตัวเองนะสรณะในพุทธศาสนานั้นโยงมาที่ตัวเองกลายไปว่าพอระลึกถึงพระรัตนตรัยก็กลายเป็นมาเตือนถึงสิ่งที่เราจะต้องทำนะต่างจากที่ยึดถือในศาสนาโบราณว่าเมื่อถือสรณะก็คือท่านเป็นที่พึ่งให้เราจะไปขอความช่วยเหลือก็เป็นเรื่องของท่านแหละเราก็มอบจิตมอบใจให้ท่านแล้วแต่ท่านนะขึ้นต่อท่านโดยสิ้นเชิงของพุทธศาสนานี่กลายเป็นเรื่องโยงเข้ามาหาตัวหมดว่าเราจะต้องทำอะไรนะเพราะในการเป็นสรณะนี่ต่างกันเลยต่างกันโดยขั้นพื้นฐานทีนี้สองก็ต่อไปก็เคยพูดไปแล้วพอไปยึดถือสรณะภายนอกอย่างนั้นแล้วก็
บอกว่าเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวแล้วดึงลงหมายความดึงให้จมวนเวียนอยู่นั้นอยู่ในความหลงความหมกมุ่นการที่ฝากจิตฝากใจไว้กับท่านตัวเองก็ไม่รู้จะทำไงในพุทธศาสนานี่พอยึดเหนี่ยวแล้วดึงขึ้นพอไปเกาะไปจับก็ได้หลักแล้วก็ท่านก็จะชี้ทางแนะนำทางให้เราเดินหน้าจนกระทั่งเราเป็นอิสระนะนั้นพระพุทธเจ้ามาเป็นสรณะนี่พระองค์ให้เราอาศัยเพื่อเราจะได้เรียนรู้สิ่งที่พระองค์ได้ผ่านมาแล้วเราก็จะได้มาปฏิบัติได้ตนเองจนกระทั่งเราก็เป็นอิสระนะถ้าเป็นศาสนาโบราณเนี่ยเขาจะกลายเป็นขึ้นต่อสิ่งที่เป็นที่พึ่งนั้นตลอดไปเลยจะมีคำสอนในศาสนาแบบนี้เช่นบอกให้มอบจิตมอบใจให้สุดชีวิตเลยใช่ไหมไปอ่านว่าไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องไปอะไรนะให้ขึ้นต่อท่านตลอดไปของเรานี่ไปอาศัยเพื่อได้เป็นกัลยาณมิตรท่านจะได้แนะนำแล้วปฏิบัติเราก็จะเป็นอิสระหลุดพ้นด้วยตนเองนะจุดหมายเป็นอิสระไม่ใช่ไปขึ้นต่อแล้วก็เลยยังมันก็เนื่องมาจากที่บอกว่าพอไปยึดเหนี่ยวแล้วดึงขึ้นเนี่ยพอชี้ทางไปสู่อิสรภาพของแต่ละบุคคลเพราะนั้นลักษณะการยึดถือสรณะก็เลยต่างกันมากทีนี้สรณะในพุทธศาสนาที่ว่ามี3เนี่ยที่ว่าแต่ละอย่างนี่โยงมาหาตัวเองทั้งนั้นเลยนะ1พระพุทธเจ้าก็โยงมาหาตัวเราอย่างที่ว่าไปแล้วโยงมาหาตัวเราบอกพระองค์ก็เป็นมนุษย์มาก่อนนี่บำเพ็ญบารมีพัฒนาพระองค์จนกระทั่งเป็นผู้ประเสริฐเป็นพุทธะถ้าเราก็เป็นมนุษย์มีศักยภาพอันนี้พอระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็โยงมาหาตัวเองว่าให้เชื่อมั่นในศักยภาพนี้แล้วก็เกิดความรู้ตระหนักในหน้าที่ต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะพอระลึกถึงธรรมะโยงมาหาตัวเองอีกโยงยังไงล่ะขอทวนเรื่องพระพุทธเจ้าก่อนเมื่อวานนี้ได้พูดเมื่อวานสื่อเมื่อวานนี่แหละได้พูดถึงเรื่องของประโยชน์ในการระลึกถึงพระพุทธเจ้า4อย่างใช่ไหมว่า1ทำให้เกิดศรัทธาความมั่นใจในศักยภาพของความเป็นมนุษย์ที่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้2ก็ทำให้เกิดความรู้ตระหนักในหน้าที่ของสัตว์ที่ฝึกได้คือมนุษย์นี้ว่าจะต้องเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตนขึ้นไปนะถือเป็นหน้าที่ที่จะต้องเรียนรู้ต้องศึกษาแล้วก็3ก็เกิดกำลังใจว่าพระองค์ได้ปฏิบัติมาแสนยากเย็นยังไงก็ประสบความสำเร็จเราก็มีตัวอย่างนี้สำหรับไว้ปลุกปลอบใจตัวเองให้เกิดความแกล้วกล้ามีความเข้มแข็งที่จะปฏิบัติต่อไปแล้วก็4ก็คือว่าได้วิธีปฏิบัติที่ประสบการณ์ของพระองค์มาช่วยให้เรานี่ทำได้ง่ายขึ้นไม่ต้องลำบากลองผิดลองถูกอย่างพระองค์เนี่ยทุกอย่างทุกข้อก็น้อมมาที่ตัวเองทีนี้พระพุทธเจ้าก็โยงไปหาธรรมะว่าที่พระพุทธเจ้าได้เป็นพุทธะทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าพระองค์ได้เข้าถึงตัวธรรมะได้รู้เข้าใจตัวความจริงในธรรมชาติแล้วปฏิบัติให้สอดคล้องทำการโดยสอดคล้องกับกฎธรรมชาตินั้นก็สำเร็จผลขึ้นมาเป็นการสามารถใช้ประโยชน์จากธรรมะคือความจริงในธรรมชาติได้และในการเข้าถึงความจริงของธรรมชาติที่ทั่วตลอดแม้แต่ชีวิตของตนเองเนี่ยก็เลยทำให้พระองค์เนี่ยมีจิตใจเป็นอิสระหลุดพ้นอันนี้ก็ชี้มาที่ตัวเราว่าเราเองนี่ชีวิตของเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติจะต้องเป็นไปตามกฎธรรมชาตินี้เป็นไปตามธรรมเราจะทำการอะไรดำเนินชีวิตอย่างไรจะให้ได้ผลดีก็ต้องปฏิบัติให้สอดคล้องถูกต้องตามตัวธรรมะตามกฎธรรมชาตินี้ดังนั้นจะปฏิบัติให้ถูกต้องเราก็ต้องเรียนรู้ต้องรู้ความจริงอันนี้นะเรื่องธรรมะนี่ก็โยงมาหาตัวเราแน่นอนนี่ถึงตัวแท้ๆเลยพอถึงธรรมะพระพุทธเจ้านี่ยังชี้มาให้ถึงธรรมะแต่พอมาถึงธรรมะนี่คือตัวจริงที่จะต้องทำแหละนะเราจะต้องใช้ธรรมะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตเลยนะเพราะนั้นเราลึกถึงธรรมะนี่
ก็เป็นข้อที่สำคัญอย่างยิ่งท้ายกลายเป็นแกนในพระรัตนตรัยเลยอันนี้พอเรารู้ธรรมะปฏิบัติตามธรรมะใช้ธรรมะให้เป็นประโยชน์ได้เราก็จะพัฒนาตัวเองของเราแต่ละคนละคนขึ้นมาแต่ละคนละคนที่พัฒนาตัวดีขึ้นมาแล้วในแนวทางที่สอดคล้องถูกต้องตามธรรมะซึ่งเป็นปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญไปแล้วและแนะนำเราเนี่ยเราแต่ละคนก็จะมาเป็นส่วนร่วมสร้างสรรค์ก่อขึ้นมาเป็นสังคมที่ดีงามประเสริฐเป็นชุมชนแห่งอริยบุคคลหรืออารยชนที่แท้จริงชุมชนแห่งอารยชนที่แท้จริงที่ดีงามประเสริฐมนุษย์ที่พัฒนาแล้วเนี่ยเราก็ให้ศัพท์พิเศษเรียกว่าสังฆะอย่างที่ว่าไปแล้วดังนั้นสังฆะก็เป็นจุดเป้าหมายเป็นส่วนร่วมเป็นส่วนรวมที่เราจะต้องไปเป็นส่วนร่วมเมื่อระลึกถึงสังฆะก็โยงมาหาตัวเราอีกใช่ไหมว่าด้วยการปฏิบัติตามธรรมะนี่แหละเราเนี่ยจะได้มาร่วมกันสร้างสังคมที่ดีงามที่ประเสริฐซึ่งไม่มีการเดือดร้อนเบียดเบียนกันอย่างมนุษย์ปุถุชนทั้งหลายนะถ้าหากว่าพัฒนาเป็นอารยชนแล้วเป็นอันว่าชุมชนหมู่ชนหรือสังคมเนี่ยเลิกไม่มีการเบียดเบียนแล้วนะแต่เวลานี้มันยังไม่สามารถสร้างได้ใช่ไหมมันก็ยังเป็นสังคมกันอยู่เมื่อไรจะเปลี่ยนสังคมเป็นสังฆะได้ที่จริงคำว่าสังคมนี้มันเป็นศัพท์สมัยใหม่สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีความหมายอย่างปัจจุบันสังคมสมัยก่อนก็แปลว่าการที่คนมาเจอกันไปด้วยกันเท่านั้นเองนะคำว่าสังคมนี่เป็นรากศัพท์เดียวกับคำว่าสงครามนะเพราะบาลีนี่สังคมะแปลว่าไปด้วยกันหรือไปเจอกันสังคามะก็หมายถึงที่ที่คนไปเจอกันแต่ไปเจอกันแบบเป็นศัตรูนะแทนที่ไปเจอกันดีนี่เป็นเจอแล้วไปสู้กันนะไปฆ่ากันไปทำร้ายกันนะสังคามะก็แปลว่าที่คนไปเจอกันนะเพราะฉะนั้นคำว่าสงครามเนี่ยมาจากสันสกฤตที่จริงบาลีเป็นสังคามะสังคมกับสงครามนี่เป็นศัพท์มาจากรากศัพท์เดียวกันเลยนะมาจากสังกับคมะไปเจอกันไปร่วมกันทีนี้สังคมปัจจุบันนี่ดีไม่ดีจะเป็นสงครามเข้าไปทุกทีใช่ไหมศัพท์เดียวกันนะศัพท์เดียวกันเพราะว่ามนุษย์นี่ปลุกยุกระตุ้นเราให้มีความโลภเห็นแก่ตัวจะเอาประโยชน์ให้กับตัวเองก็ต้องไปมองเพื่อนมนุษย์เป็นศัตรูเป็นคู่แข่งเป็นปรปักษ์จะไปแย่งไปชิงไปหาผลประโยชน์จากเขาเพราะฉะนั้นถ้าให้ไม่พัฒนาคนให้ดีให้ถูกหลักก็จะทำให้สังคมมนุษย์กลายเป็นสงครามนะซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็เป็นมากแล้วคนที่อยู่ในสังคมอย่างนี้มีสงครามภายในจิตใจอยู่ตลอดเวลาไม่มีความสุขที่แท้จริงจึงมีปัญหาชีวิตจิตใจไม่มีความสุขมีความเครียดนะไม่ค่อยมีไมตรีจิตมิตรภาพนะมีปัญหาสังคมมากมายเอาเพื่อนมนุษย์เป็นเหยื่อกันเนี่ยหาผลประโยชน์จากเพื่อนมนุษย์กันไม่รู้ว่ากี่อย่างโสเภณีเด็กนี่ก็มาจากเรื่องมนุษย์เอาผลประโยชน์จากกันใช่ไหมชัดเจนเอามนุษย์เป็นเหยื่อค้าทาสนั่นเองเป็นทาสสมัยใหม่คือการค้ามนุษย์ชนิดหนึ่งหรืออย่างยาเสพติดนี่ก็ชัดใช่ไหมก็คือว่ามนุษย์เนี่ยเอามนุษย์ด้วยกันเป็นเหยื่อหาเงินหาทองจากเพื่อนมนุษย์ให้เขาต้องมาเสพให้เขามาติดแล้วตัวเองก็จะได้เงินอันนี้ก็คือมนุษย์ไม่ได้มีเจตนาดีต่อกันเพราะฉะนั้นสังคมแบบนี้ก็เป็นสังคมแบบสงครามแบบในยุคที่ผ่านมาเขาเรียกว่าสงครามจิตวิทยาใช่ไหมไม่ได้มาออกรบกันด้วยการใช้อาวุธชัดเจนเป็นสงครามจิตวิทยาเวลานี้มนุษย์ก็อยู่ในสงครามจิตวิทยาตลอดเวลานั้นสังคมอย่างนี้จะมีความสุขได้ยังไงก็ต้องหาทางเปลี่ยนสังคมนี้แทนที่จะไปให้เป็นสังคามะหรือสงครามก็ให้มาเปลี่ยนเป็นสังฆะนะถ้าพัฒนาคนให้ดีดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามธรรมะแล้วมันก็เกิดสังฆะก็จะเป็นชุมชนของคนที่พัฒนาตัวดีแล้วมีการศึกษาเอาธรรมะมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งแก่ชีวิตตนและแก่สังคมสามารถอยู่ร่วมกันได้ดีก็จะมีสันติสุขนะเป็นชุมชนของอารยชนที่แท้จริงท
ทีนี้การที่จะสร้างสังฆานี่ก็เป็นหลักการใหญ่ของพุทธศาสนานะคล้ายๆว่าเรามีสังฆาเป็นรัตนะแล้วเป็นเครื่องเตือนใจว่าเป็นหน้าที่ของชาวพุทธจะต้องพยายามสร้างสังฆาให้เกิดขึ้นโดยเอาตัวเข้าไปเป็นส่วนร่วมโดยพัฒนาตัวเองขึ้นไปเมื่อตัวเองเราพัฒนาตัวเองขึ้นไปเนี่ยเราก็ไปเป็นส่วนร่วมในสังฆานี้นะเช่นเดียวกับคนอื่นที่พัฒนาขึ้นไปนั้นการระลึกถึงสังฆาก็เป็นว่าโยงมาถึงตัวเราโยงทั้งในแง่ที่ว่าเตือนใจเห็นว่าอ้อนอกจากพระพุทธเจ้าที่เป็นบุคคลต้นแบบเป็นตัวอย่างแล้วนะก็มีคนอื่นที่ท่านพัฒนาตัวเองได้ตามอย่างพระพุทธเจ้าโดยใช้ประโยชน์จากธรรมะเนี่ยแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นหมู่ชนซึ่งทำให้เราเห็นว่าเราก็สามารถที่จะเข้าไปเป็นส่วนร่วมในสังคมชนิดนี้ได้เราก็จะทำได้เช่นเดียวกันเพราะมีประจักษ์พยานนอกเหนือจากพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพระพุทธเจ้าอาจจะเป็นคนพิเศษองค์เดียวละมั้งที่ทำได้อย่างนี้แล้วก็เหลือก็เลยท้อเนี่ยตอนนี้มีตัวอย่างมีคนอื่นที่เป็นหลักฐานว่าทำได้เราก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้นจากสังฆะนี้ด้วยนี่เป็นอันว่าเมื่อระลึกถึงสังฆะก็โยงมาหาตนเองทั้งในแง่ที่ว่าให้เกิดความมั่นใจว่านอกจากพระพุทธเจ้าที่เป็นต้นแบบแล้วก็มีมนุษย์อื่นที่ได้ปฏิบัติตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้ชี้ให้แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จพัฒนากันไปในระดับต่างๆแสดงให้เห็นว่าเรานี้ก็เป็นคนหนึ่งที่จะพัฒนาอย่างนี้ได้แล้วก็ต่อไปก็เตือนใจว่าเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องมาร่วมสร้างสรรค์สังคมแห่งอารยชนหรือคนที่พัฒนาแล้วอย่างนี้ด้วยให้ไปเป็นส่วนร่วมในสังฆะนี้สังฆะนี้เราจะต้องสร้างสรรค์ขึ้นมานี่ก็เป็นหลักพระรัตนตรัยในพุทธศาสนานะก็เป็นอันว่า1พระพุทธเจ้า2พระธรรมแล้วก็3พระสงฆ์ชี้มาที่ตัวเองเท่านั้นพระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบธรรมแล้วก็เป็นผู้ค้นพบทางธรรมก็คือตัวความจริงและทางก็คือวิธีปฏิบัติเพื่อเข้าถึงตัวธรรมหรือเอาธรรมะมาใช้ประโยชน์แต่ถ้าจะใช้สั้นๆก็บอกว่าค้นพบธรรมก็พอมันโยงไปถึงทางเองแต่บางทีเราก็ใช้เป็นสำนวนพูดซะนะให้เห็นความหมายเชิงปฏิบัติไปด้วยก็บอกพระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบธรรมและเป็นผู้ค้นพบทางนะนี่ไม่ได้ค้นพบเปล่าๆมาสัมพันธ์กับเราตรงที่ว่าพระองค์ชี้ธรรมและชี้ทางให้เรานะชี้ธรรมและชี้ทางให้เรานะก็คือตัวที่สองเนี่ยนะพระรัตนตรัยข้อที่สองคือธรรมะพอพระองค์ชี้ให้แล้วเราหรือหมู่มนุษย์ทั้งหลายก็ได้อาศัยธรรมหรือและทางนั้นนะอาศัยความรู้ธรรมและปฏิบัติตามทางนั้นก็มาสร้างมาร่วมกันก่อเป็นสังฆะขึ้นนะหรือเป็นชุมชนอันประเสริฐขึ้นนะก็ครบ3รัตนะนะนี่ก็เป็นวิธีพูดอย่างหนึ่งที่ว่าจะให้ครบพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าค้นพบธรรมและทางและชี้ธรรมและทางให้เราก็อาศัยธรรมและทางที่พระองค์ชี้นั้นมารู้และปฏิบัติให้เกิดมีสังฆะชุมชนของอารยชนผู้ประเสริฐขึ้นมานะอันนี้การที่เราได้ปฏิบัติด้วยการที่ถือหลักพระรัตนตรัยเป็นสรณะนี้นะก็เป็นคนที่ประเสริฐสามารถที่ดำเนินชีวิตที่ดีงามได้ด้วยปัญญาไม่ต้องรอการบีบคั้นของปัจจัยภายนอกมนุษย์ทั่วไปนั้นจะต้องรอให้ทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามจึงจะฝึกตัวด้วยความจำใจนะแต่ว่ามนุษย์ที่เป็นอริยชนหรือเรียกว่าเป็นอริยสาวกนี้รู้จักเอาปัจจัยภายนอกมาใช้เป็นเครื่องพัฒนาตัวเองฝึกตัวเองโดยไม่ต้องรอปัจจัยภายนอกบีบคั้นซะก่อนใช่ไหมอันนี้ก็เป็นลักษณะแตกต่างอันหนึ่งที่สำคัญนะเนี่ยที่เราพูดกันมาเมื่อวานนี่ก็พูดถึงเรื่องมนุษย์ทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นต้องรอปัจจัยภายนอกมาบีบคั้นบังคับนะคือทุกบีบคั้นภัยคุกคามความจำเป็นในการอยู่รอดจึงได้ฝึกได้หัดตัวเองขึ้นมานะก็ทำให้มีความเก่งกล้าสามารถทำโน่นทำนี่ได้
ดังนั้นสำหรับหมู่มนุษย์ทั่วไปนี่ถ้าหมู่มนุษย์พวกไหนมีภัยคุกคามมีทุกข์บีบคั้นมากบ่อยก็มีแนวโน้มว่าจะมีความเจริญได้ดีนะนอกเสียจากว่าไปโดนศาสนาให้ที่พึ่งมาสยบพอสยบให้ที่พึ่งก็สบายปลอบใจกล่อมใจตัวเองก็เลยเลิกดิ้นเนี่ยพวกนี้ก็จะหยุดนี่ถ้าหากว่าถูกทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามเช่นธรรมชาติไม่เอื้อนี่บ่อยๆมากๆแล้วก็ไม่มีตัวมาสยบทำให้กล่อมสบายซะแกก็จะดิ้นก็จะสร้างสรรค์ความเจริญได้มากนะทีนี้ในพุทธศาสนาเรานี่ต้องการให้คนเนี่ยมีความรู้ตระหนักถึงธรรมชาติตัวเองเลยใช้สติปัญญามาสร้างจิตสำนึกในการที่จะฝึกฝนตนเองโดยไม่ต้องรอทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามนะเพราะนั้นเราก็เลยใช้ประโยชน์จากปัจจัยภายนอกแทนที่จะรอให้ปัจจัยภายนอกบังคับเราให้ฝึกให้ดิ้นเราไปใช้มันเลยใช้ปัจจัยภายนอกให้เป็นประโยชน์ในการเป็นเครื่องฝึกตัวเราอันนี้คือจุดพิเศษของพุทธศาสนาถ้าเราไม่ทำตามนี้ก็เรียกว่าเป็นคนประมาทใช่ไหมฉะนั้นชาวพุทธนี่น่ากลัวปัจจุบันเนี่ยจะเสียหลักนี้นะก็ไปตกอยู่ในความประมาทถ้าไปรอแบบธรรมชาติเอาแบบว่าทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามนะมนุษย์ที่อยู่ในภาวะที่มีทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามจากธรรมชาติหรือจากหมู่มนุษย์ด้วยกันเองคุกคามกันบ่อยๆคือภัยคุกคามเนี่ยมันก็มีหนึ่งภัยธรรมชาติที่ไม่เอื้อดินฟ้าอากาศที่ทรมานหนาวเย็นอะไรเป็นต้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคอยบุกรุกเบียดเบียนกันอยู่เรื่อยอันเนี้ยพวกนี้ก็จะมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะสร้างสรรค์ความเจริญแบบของชาวโลกได้มากส่วนมนุษย์ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยเป็นปัจจัยภายนอกที่ไม่บีบคั้นไม่คุกคามพวกนี้ก็อยู่สบายๆก็อยู่กันไปอย่างธรรมชาตินั้นไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะอันนี้ก็แบบว่ามนุษย์สามัญแต่ว่าถ้าเป็นในพุทธศาสนาก็เป็นอันว่าให้พ้นจากภาวะนี้เสียไม่ใช่ว่าถูกทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามก็ดิ้นรนทำไปฝึกตัวเองด้วยความจำใจในการฝึกนั้นก็เป็นทุกข์นะหรือไม่งั้นก็ไม่ถูกทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามก็เลยประมาทเสวยความสุขอยู่ก็ไม่ไปไหนอีกพุทธศาสนาก็มาเป็นทางสายกลางว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะจะมีชีวิตที่ดีต้องฝึกฝนพัฒนาตนเองไม่ต้องรอให้ทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามให้รู้จักฝึกฝนพัฒนาตนเองโดยเอาปัจจัยภายนอกมาใช้เป็นเครื่องมือฝึกตนให้เป็นประโยชน์การฝึกนี้ก็จะเป็นไปได้เต็มใจเพราะออกมาจากจิตใจของตัวเองสมัครใจและมีความสุขในการฝึกนะอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นทางสายกลางใช่ไหมเป็นทางสายกลางทางของสติปัญญาสอดคล้องกับความเป็นจริงของกฎธรรมชาตินะเวลาพูดอย่างนี้ก็ทำให้นึกในใจถึงว่าสังคมฝรั่งที่ถูกทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามโดยธรรมชาติและในหมู่มนุษย์เบียดเบียนกันเนี่ยทำให้เขาดิ้นรนขวนขวายสร้างความเจริญแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะคือแบบที่ว่าไม่มีหลักที่เป็นปัญญาแท้จริงเป็นปัญญาเฉพาะเรื่องไม่เป็นปัญญาที่เข้าใจความจริงของชีวิตและโลกก็เป็นความเจริญแบบลุ่มๆดอนๆเป็นประโยชน์แท้จริงบ้างไม่เป็นประโยชน์บ้างแล้วก็มานึกถึงสังคมอย่างของไทยเราที่ธรรมชาติเอื้ออำนวยทุกบีบคั้นภัยคุกคามน้อยก็เลยเรื่อยเปื่อยสบายไปโน้มไปในทางที่จะอยู่ในความประมาทนะทำไงเราจะให้เกิดความพอดีอันนี้นะเพราะนั้นเราจึงต้องมีพระรัตนตรัยไว้เป็นสรณะต้องหมั่นเตือนกันเพราะเราไม่ใช้พระรัตนตรัยมาเป็นสรณะให้เป็นประโยชน์ทั้งที่พูดถึงพระรัตนตรัยก็พูดกันไปอย่างนั้นใช่ไหมดีไม่ดีก็ไปนึกแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาเก่าสำหรับว่าจะได้ไปพึ่งขอร้องขอความช่วยเหลือนะให้ท่านทำให้เราแล้วก็เราก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ได้เตือนจิตเตือนใจมาให้นึกถึงสิ่งที่ตัวเองจะต้องมาทำและช่วยกันทำเนี่ย
แม้แต่หลักแรกในพุทธศาสนาเนี่ยถ้าใช้ถูกต้องมันก็เดินหน้าไปริ้วเลยเพราะมันโยงไปหาหลักการพุทธศาสนาทั้งหมดนะในยุคปัจจุบันนี้ก็เป็นปัญหาที่ชาวพุทธนี้แม้แต่หลักแรกคือพระรัตนตรัยและไตรสรณะนี่ก็เข้าใจไม่ค่อยถูกต้องแล้วเมื่อไม่เข้าใจถูกต้องก็ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทำให้ถ้าใช้ถูกก็จะดำเนินชีวิตเข้าแนวทางของพุทธศาสนาเข้าสู่ไตรสิกขาแล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทความไม่ประมาทก็จะเกิดขึ้นแต่ทั้งหมดเนี่ยจะคลุมไปหาจุดเบื้องต้นก็เริ่มมาจากการที่ว่าพระรัตนตรัยนั้นโยงเราเข้าหาตัวธรรมะความจริงในกฎธรรมชาติที่ว่าและเมื่อวานนี้ก็พูดให้เห็นว่าธรรมะความจริงในกฎธรรมชาติในความเป็นจริงของธรรมชาติรอบตัวเนี่ยเข้ามาสัมพันธ์กับชีวิตของเราเมื่อมนุษย์จะมาใช้ประโยชน์นั้นจะออกรูปเป็นหลักการที่เรียกว่าอริยสัจเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเมื่อระลึกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะเป็นที่พึ่งแล้วก็จะโยงเราเข้าสู่ธรรมะในหลักที่เรียกว่าอริยสัจเพื่อมนุษย์จะได้ใช้ประโยชน์จากธรรมะได้ตอนต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องอริยสัจกันคิดว่าเช้านี้เอาแค่นี้ก่อนเป็นการทบทวนเรื่องพระรัตนตรัยและไตรสรณะนะฮะรัตนตรัยก็คือการที่ยึดถือเอาว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สามอย่างนี้เป็นสิ่งที่มีค่าแท้จริงทำให้ชีวิตของเราดีงามประเสริฐเลิศได้แล้วก็มีสามประการคำว่าไตรก็แปลว่าสามนะรัตนตรัยก็แปลว่าดวงแก้วสามดวงแล้วก็เรียกว่าเป็นสรณะเพราะเรามาใช้ประโยชน์ในแง่เป็นเครื่องเตือนใจระลึกสรณะแปลว่าเครื่องระลึกที่ระลึกเราแปลกันง่ายๆว่าที่พึ่งนะก็คือเตือนใจให้โยงไปหาสิ่งที่เราจะต้องทำแล้วเพราะมีสามอย่างก็เรียกว่าไตรสรณะนะแล้วเมื่อไปยึดเอาพระรัตนตรัยนั้นเป็นสรณะเป็นที่พึ่งที่ระลึกเตือนใจอย่างนี้ก็เรียกว่าไตรสรณาคมหรือไตรสรณคมตัวคมนะหรือคมหรืออาคมนะอาคมแปลว่าถึงนะตัวคมนะนั่นเองแปลว่าถึงก็คือไปนะถึงไปกับถึงนี่ภาษาบาลีใช้ศัพท์เดียวกันได้แล้วอาเติมก็แปลว่ามาก็คมนะก็ไปถึงอาคมนะก็มาถึงถ้าเติมคมนะเข้าไปข้างหลังการันตัวนอซะก็เป็นคมก็มาต่อท้ายไตรสรณะก็เป็นไตรสรณคมแปลว่าการไปถึงพระรัตนการไปถึงไตรสรณะคือถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือรัตนสามนั้นเป็นสรณะถ้าเป็นไตรสรณาคมก็มาถึงก็หมายความว่ามายึดถือเอาพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะมีสามประการอย่างที่ว่ามาการจะหลักได้นี่อย่างหนึ่งก็คือการรู้ภูมิหลังว่าพุทธศาสนาเกิดอย่างไรแล้วการยึดถือสรณะที่พึ่งแต่ก่อนเขายึดถือกันอย่างไรเราก็จะเห็นชัดว่าเขายึดถือกันอย่างไรใช่ไหมหวังพึ่งรอคอยความช่วยเหลือให้ท่านบันดาลให้มันก็อยู่อย่างเงี้ยนะมันก็เรื่องที่พึ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ยทีนี้มามองพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งดีไม่ดีก็ไปแยกไม่เป็นก็เลยนึกแบบเดียวกันใช่ไหมก็ให้พระพุทธเจ้าบันดาลให้ตัวเองก็ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมแทนที่จะนึกว่าพุทธศาสนาเปลี่ยนความหมายให้แล้วพึ่งโดยไปอาศัยท่านเพื่อท่านจะได้นำทางให้เราเป็นอิสระโยงมาหาตัวเราต้องทำแล้วก็ยกขึ้นไปเพราะนั้นลักษณะสามอันก็หนึ่งชี้มาที่ตัวเราโยงมาหาตัวเราที่เราจะต้องทำสองอาศัยเพื่อให้เรานี้ไปสู่ความเป็นอิสระไม่ใช่ไปอาศัยขึ้นต่อท่านตลอดไปสามมายึดแล้วต้องดึงขึ้นไม่ใช่ว่าให้จมวนเวียนอยู่เก่านะตรงนี้พวกขี้เกียจทำมาหากินเนี่ยใช้บนลงทุนทูตเทียนนั่นเอง แล้วเราพระเองต้องปฏิบัติให้ถูกคือพระต้องรู้แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับญาติโยมประชาชนด้วยความเมตตากรุณาอย่างน้อยคนเขายังไม่พร้อมก็ต้องให้เขาได้อาศัยบ้างถ้าเรารู้อยู่ว่าเขาต้องการสิ่งที่มาปลอบประโลมใจก็ให้เขาได้บ้าง
แต่ว่าอย่าให้เขาตันอยู่ที่นั่นจุดสำคัญคืออย่าให้ตันให้จมให้บ่นว่าทำยังไงจะให้เขาได้ส่วนนี้แล้วก้าวต่อไปส่วนที่เดินหน้าจึงบอกว่าให้ยึดเหนี่ยวได้แต่ต้องดึงขึ้นนี่คือจุดสำคัญน่ะทีนี้มันสำคัญว่าพอไปยึดเหนี่ยวแล้วก็จมอยู่ที่นั่นแล้วตัวเองพาเขาจมหนักเข้าไปนี่จุดนี้ที่สำคัญเอาละเขาจะมาพึ่งก็ให้เขาปลอบประโลมใจเนี่ยเขามีทุกข์มีเดือดร้อนแล้วเขามาหาพระมาไหว้มาอะไรก็ยังดีกว่าเขาไปทำชั่วทำร้ายใช่ไหมเกิดเขาไม่มาอย่างนี้ล่ะเขาอาจจะไปกินเหล้าเมายาทำลายตัวเองหนักเข้าไปก็ได้ใช่ไหมเพื่อจะหนีทุกข์หรือเขาอาจจะเกิดความเครียดแค้นอะไรต่ออะไรอาละวาดใช่ไหมดีไม่ดีสติเสียไปเที่ยวอาละวาดยิงฟันคนเหมือนเมืองฝรั่งตอนนี้มันไม่มีหลักยึดศาสนาเก่าตัวเองก็ไม่เชื่อไม่เอาแล้วศาสนาพระเจ้าพระเจ้าเป็นจริงจังเลยฝรั่งไม่เอาทีนี้ไอ้สังคมปัจจุบันก็บีบรัดมีทุกข์มากก็ทำไงล่ะไม่มีไอ้เครื่องที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจนะคือศาสนาโบราณไม่ใช่ไม่มีประโยชน์เลยมีนะอันนี้ตัวเองไม่รู้จะไปไหนวันนี้ก็ฟุ้งซ่านว้าวุ่นใจออกกลายเป็นโรคประสาทเสียสติใช่ไหมนี่ถ้าได้สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจแม้แต่กล่อมมันก็ทำให้เพลินสบายมันก็ไม่เสียสติพอเสียสติมันก็อาละวาดทีนี้ไปเอาปืนมาเอาแล้วขึ้นหลังคากราดมันเลยไม่รู้ใครมาใช่ไหมนี่เมืองฝรั่งเป็นอย่างนี้เลยอเมริกานั่นนี่ก็เป็นเครื่องหมายเห็นว่าแม้แต่ศาสนาอย่างบุพการก็ยังเป็นประโยชน์เพราะมนุษย์เหล่านี้มีทุกข์มีภัยบีบคั้นมันต้องการให้ใจสงบอย่างน้อยมันก็ได้มีที่อย่างที่ว่ายึดเหนี่ยวเนี่ยใจมันจะได้อยู่บ้างปลอบประโลมไว้มีความหวังมันก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ทำให้จิตสงบแต่ว่าพระพุทธศาสนาก็เล็งเห็นว่ามันยังมีโทษอยู่เพราะมาจมอยู่นี่ต่อไปมันเพลินประมาทใช่ไหมดังนั้นการแก้ปัญหาที่แท้จริงไม่สำเร็จพระพุทธเจ้าได้บอกนี่ไม่ใช่สรณะอันเกษมคุณได้แก่ความสบายใจเพลินอยู่มันไม่ไปไหนมันไม่ได้แก้ปัญหาที่แท้จริงจะแก้ปัญหาที่แท้จริงคุณต้องใช้ปัญญาคุณต้องรู้ความจริงคุณต้องเข้าถึงตัวความจริงในกฎธรรมชาติความเป็นเหตุเป็นผลเป็นปัจจัยแล้วแก้ปัญหาที่เหตุปัจจัยสิใช่ไหมเพราะฉะนั้นใจสงบเอาละได้ขั้นหนึ่งแต่ว่าต่อไปนี้ใช้ปัญญาเรียนรู้ศึกษาปฏิบัติให้ถูกต้องนั้นพระก็เขามาหาหลวงพ่อโสธรเอาละได้ประโยชน์ขั้นหนึ่งแล้วใจเขาจะได้สงบดีกว่าที่จะออกไปกินเหล้าเมายาไปกล่อมด้วยสิ่งเสพติดที่เสียหายไปกินยาบ้านี่ไม่ดีหรือเสียสติไปอาละวาดไปทำร้ายคนอื่นไม่ดีเท่านั้นเอาละได้ส่วนหนึ่งแต่ทำไงจะให้เขาได้หลักการได้ปัญญาต่อเนี่ยตรงเนี้ยพระต้องคิดให้มากใช่ไหมจึงจะนำเข้าสู่พุทธศาสนาจุดต่อตรงนี้เราไม่ได้เราได้แค่เอาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มาให้เขายึดถือแล้วก็จมอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมมีประโยชน์อยู่แต่ว่าทำไงจะให้พระใช้เป็นแต่ไม่เฉพาะพระเท่านั้นแม้แต่ชาวพุทธทั่วไปก็ต้องใช้ให้เป็นบันไดซะแล้วก้าวต่อไปเกี่ยวได้ลาภทีนี้ถ้าพระไปมีเจตนามุ่งลาภซะก็จบกันก็เอาชาวบ้านเป็นเหยื่อสิทีนี้ใช่ไหมมันก็เป็นมองในระบบผลประโยชน์เพราะคนที่หาลาภก็คือมีความโน้มเอียงที่จะเอาเพื่อนมนุษย์เป็นเหยื่อถ้าไม่แย่งก็เอาเป็นเหยื่อคืออย่างหนึ่งก็คือว่าต้องแย่งกันแต่ละคนก็ต่างก็มีความสามารถต่างคนต่างจะเอาก็แย่งกันทีนี้ถ้าตัวมีอุบายวิธีมีปัญญาคิดขึ้นมาได้เปลี่ยนจากการแย่งไปเอาเขาเป็นเหยื่อเลยเพราะฉะนั้นมนุษย์ที่แสวงหาลาภโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันระบบผลประโยชน์เนี่ยก็จะมีแนวความคิดทัศนคติสภาพจิตแบบนี้สภาพจิตที่แย่งกับเหยื่อที่หลวงตาว่าคงไงพิพิธภัณฑ์ที่ปัจจุบันเป็นก็นั่นแหละก็มันก็ลักษณะการหาเหยื่อชนิดหนึ่งใช่ปะใช่ไหมฮะแต่ว่าอาจจะพูดรุนแรงไปหน่อยไม่รุนแรงถือว่าตรงมากเพราะนั้นก็ต้องระวังว่าพระทำไงจะมีจิตที่ปรารถนาดีต่อประชาชนด้วยจริงใจอยากจะให้เขาได้ประโยชน์กับชีวิตมีชีวิตที่ดีงามยิ่งขึ้น
หน้าที่ในทิศหกหมวดสุดท้ายสมณพราหมณ์พึงอนุเคราะห์กุลบุตรโดยสถานหกก็มีอยู่ข้อ4บ้างว่าอนุเคราะห์ด้วยจิตปรารถนาดีใช่ไหมคือหมายความไม่ได้คิดหวังร้ายไม่ได้คิดหาประโยชน์จากเขาคิดแต่ว่าทำไงจะให้เขาเจริญงอกงามในชีวิตที่ดีอย่างที่พระเถรอาจารย์ท่านยกตัวอย่างพระท่านก็คิดหวังดีแต่ญาติโยมมาวัดญาติโยมที่เกี่ยวข้องญาติโยมที่เราจะได้ไปปฏิบัติศาสนกิจที่จะรู้จะถึงจะสัมพันธ์ได้ทำไงจะให้เขามีชีวิตดีงามยิ่งขึ้นไปมีแม้แต่ท่านบอกว่ามีพระที่อื่นที่ท่านเป็นผู้รู้ทรงคุณธรรมตัวเองเราไม่สามารถแนะนำเขาได้เกินกว่านี้ก็บอกเขาว่ามีท่านผู้รู้ที่นั่นนะลองไปหาท่านให้เป็นท่านไปถามปัญหาไปฟังคำสอนอย่างนี้ถือว่าอนุเคราะห์ด้วยจิตปรารถนาอย่างสมัยปัจจุบันก็สามารถแนะนำญาติโยมว่ามีหนังสือดีๆนั่นนะจะได้รู้เข้าใจแก้ปัญหาชีวิตได้ได้รู้ธรรมะได้หลักได้เกณฑ์จะได้เอามาปฏิบัติได้ใช่ไหมนี่ก็เป็นการอนุเคราะห์ด้วยจิตปรารถนาดีทำหน้าที่กัลยาณมิตรก็เอานะเดี๋ยวจะพูดเลยไปอีกเนี่ยซีดีธรรมบรรยายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรหมคุณาภรณ์ปอ.ประยุตโตวัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา 2539 ตอนที่ 40 เรื่องญาติโยมก็รักษาอุโบสถพระสงฆ์ก็ลงอุโบสถเป็นมาเป็นไปและแตกต่างกันอย่างไรคุยกันเรื่องวันอุโบสถซะหน่อยเพราะว่าบางทีเราไปแล้วเราก็ไปร่วมโดยไม่ได้เข้าใจชัดเจนว่าไปทำอะไรก็อุโบสถเรามักจะหมายถึงตัวโรงอุโบสถที่เรียกกันว่าโบสถ์ที่จริงอันนั้นเป็นคำที่ใช้กันมาในภาษาไทยไม่ได้ถูกต้องอะไรนักอุโบสถเรียกสั้นๆว่าโบสถ์นะเป็นชื่อของกิจกรรมไม่ใช่ชื่อของสถานที่อันนี้สถานที่ที่เราทำกิจกรรมนั้นเนี่ยเลขเต็มๆว่าโรงอุโบสถเป็นภาษาบาลีว่าอุโปสถัคคะนะหรืออุโปสถาคารนะหรือเอาคำว่าอุโบสถหรืออุโปสถาเนี่ยไปบวกคำว่าอัคคะแปลว่าโรงหรืออาคารก็โรงเพราะนั้นต้องพูดเต็มตามบาลีต้องเป็นอุโปสถัคคะนะหรืออุโปสถาคารนี่มาภาษาไทยเราก็ใช้เพื่อให้สะดวกลิ้นของเราก็เรียกกันว่าอุโบสถพระอุโบสถตัดสั้นๆว่าโบสถ์อันนี้เป็นการทำความเข้าใจเรื่องศัพท์ทีนี้กิจกรรมที่เรียกว่าอุโบสถนั้นคืออะไรก็เป็นคำเก่าแก่ซึ่งมีมาก่อนพุทธกาลในศาสนาที่มีมาแต่เดิมนั้นเขาก็มีกิจกรรมเหมือนกันนี่กิจกรรมอย่างหนึ่งที่ปรากฏว่ามีในศาสนาทั้งในอินเดียและในดินแดนอื่นๆอย่างทางพวกตะวันตกรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมีการติดต่อมีการเผยแพร่กันไปยังไงเนี่ยมีประเพณีอย่างหนึ่งเขาเรียกการถือศีลอดนะหรือจำศีลการอดอาหารอดมากอดน้อยเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ในบางศาสนาเนี่ยอย่างศาสนาอิสลามซึ่งเป็นศาสนาที่เกิดยุคหลังมากนะก็มีการถือศีลอดอาหารเนี่ยนานเป็นเดือนเลยนะแล้วก็อดตลอดตั้งแต่พระอาทิตย์จนขึ้นจนพระอาทิตย์ตกนะอดจนกระทั่งว่าไม่กลืนแม้แต่น้ำลายในช่วงเดือนนั้นที่เรียกเป็นภาษาไทยว่าเดือนรอมฎอน
นี่ในศาสนาอื่นก็มีการถือศีลอดเป็นเรื่องของสาระสำคัญก็คือการอดอาหารซึ่งอาจจะไม่ได้อดมากเป็นทั้งวันอย่างนั้นนะอย่างในพุทธศาสนาของเรานี่พระของเราก็ฉันอาหารในเวลาเช้าถึงเที่ยงอันนี้สำหรับพระภิกษุก็เป็นเรื่องธรรมดานี้สำหรับชาวบ้านก็มีการถืออย่างนี้แต่เป็นการถือพิเศษในเฉพาะบางวันนะก็คือถือในวันขึ้น8ค่ำแรม8ค่ำแล้วก็ขึ้น15ค่ำแล้วก็แรม15ค่ำในกรณีที่เดือนเต็มหรือแรม14ค่ำในกรณีเดือนขาดมีการถืออดอาหารเฉพาะแค่หลังเที่ยงไปแล้วใช่ไหมก็อยู่ในหลักการที่เป็นการอดอาหารอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ถือหนักหนาถึงขนาดอดทั้งวันนี่ในลัทธิศาสนาทั่วๆไปเราก็จะเห็นว่ามีเรื่องเหล่านี้อุโบสถของเรามีเรื่องของการถือเรื่องอดอาหารหรืองดเว้นอาหารอยู่ด้วยเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไปมีความสัมพันธ์กับประเพณีแต่เก่าก่อนในศาสนาแต่โบราณก็ได้เวลาฝรั่งแปลคำว่าอุโบสถของเราเนี่ยก็แปลว่า fasting แปลว่าการอดอาหารเพราะเขาก็เอาไปสัมพันธ์กันโยงกันก็ตามที่พูดมานี้ก็เห็นว่าคำว่าอุโบสถเนี่ยมันไปเกี่ยวโยงกับประเพณีในศาสนาเก่าๆเรื่องของการอดอาหารแต่ตัวอุโบสถเองนี่แปลว่าการอยู่จำหรือเข้าไปอยู่ก็อุปะแล้วก็วัสถะแปลว่าเข้าไปอยู่ก็อย่างที่เราแปลเป็นไทยเราก็แปลว่าเช่นว่าเข้าไปอยู่ในวัดไปอยู่ประจำที่ใดที่หนึ่งก็เราเรียกกันว่าจำศีลจำอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมถือข้อปฏิบัติในทางศาสนาทีนี้ในตอนต้นพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประกาศพระศาสนาใหม่ๆตั้งคณะสงฆ์พระไปประกาศพระศาสนาตอนแรกก็เป็นระยะที่พระต้องออกไปสั่งสอนประชาชนขยายไปเรื่อยๆกิจกรรมต่างๆก็ค่อยๆเริ่มมีไม่ได้ลงตัวครบถ้วนอันนี้ในระยะแรกๆก็มีเรื่องราวปรากฏขึ้นมาถึงเหตุที่จะทำให้มีการบัญญัติเรื่องอุโบสถว่านี่เท่าที่ผมจำได้นะว่าตอนแรกๆเนี่ยในวันที่บอกเมื่อกี้ว่าขึ้น8ค่ำแรม8ค่ำขึ้น15ค่ำแรม15หรือแรม14ค่ำนักบวชในศาสนาอื่นๆเขาก็มีการมาประชุมกันแล้วก็